นชวนให้คิดอนิจจังทุกสิ่งไม่ยั่งยืนจีรังย่อมผุพังตามกาลเวลาจะฝืนให้ยั่งยืนจนสิ้นโลกาอย่าได้หวังดังปรารถนาองค์พระพุทธาท่านตรัสสอนไว้เกิดแล้วคงไม่แคล้วต้องชราแก่อาคราวแก่สมปัญญาทั่วภารามีโถมไปเจ็บทุกข์ย่อมเวียนวนมีพ้นใครๆสัตว์โลกล้วนรู้แน่แก่ใจเกิดแก่เจ็บตายหลีกไปไม่พ้นใครหลงคิดหลงผิดอัตตาว่าใจแจ้งกมลแม้นใครปลงได้คงสุขล้นชีวิตมีมองมนเกิดมาเป็นคนสมบูรณ์ดับหายเพียงร่างกายไว้ชีวาแต่กุศลผลกรรมธรรมาย่อมแปลงค่ากลายเป็นทุนส่งผลให้ทุกคนเวียนวนไม่สูญสุขและทุกข์เป็นไปตามทุนที่พวกคุณได้ก่อทำมาปิดอัตตาว่าใจแจ้งกมลแม้นใครปลงได้คงสุขล้นชีวิตมีมองมนเกิดมาเป็นคนสมบูรณ์ดับหายเพียงร่างกายไว้ชีวาแต่กุศลผลกรรมธรรมาย่อมแปลงค่ากลายเป็นทุนส่งผลให้ทุกคนเวียนวนไม่สูญสุขและทุกข์เป็นไปตามทุนที่พวกคุณได้ก่อทำมาตำนาน1,300 กว่าปีแม่จามเทวีสร้างพระเจดีย์ที่วัดดอยน้อยพร้อมเจดีย์โค้งอีกองค์เคียงคู่อยู่ดอยสลับก้อนหินใหญ่น้อยร้อยเรียงน่าอัศจรรย์พระธาตุสีทองแงนมองฝูงพึ่งทำรังช่างมีมนต์ขลังพลังศักดิ์สิทธิ์บนนั้นกล่าวคำไหว้สากราบสักการะคนลุกคนชันสัมผั
ผัดถึงสายสัมพันธ์คงเป็นลูกหลานเคยร่วมสร้างบุญวัดดอยน้อยอยู่กลางยอดดอยโรยต่ออำเภอดอยเหล่าเขตติดต่อป่าสางลำพูนเดินทางปลอดภัยจากเชียงใหม่หรือสายลำพูนยินดีต้อนรับนักบุญมาร่วมสร้างทานบารมีตีสามตีสี่เปิดสถานีฟังตุลุงยองนักเทศเสียงทองชื่อเสียงดังก้องทั่วฟ้าธานีตัวจริงเสียงจริงวัดดอยน้อยแม่ตามเทวีต้อนรับญาติโยมที่มีจิตศรัทธามาร่วมสร้างบุญวัดดอยน้อยอยู่กลางยอดดอยโรยต่ออำเภอดอยเหล่าเขตติดต่อป่าสางลำพูนเดินทางปลอดภัยจากเชียงใหม่หรือสายลำพูนยินดีต้อนรับนักบุญมาร่วมสร้างทานบารมีตีสามตีสี่เปิดสถานีฟังตุลุงยองนักเทศเสียงทองชื่อเสียงดังก้องทั่วฟ้าธานีตัวจริงเสียงจริงวัดดอยน้อยแม่ตามเทวีต้อนรับญาติโยมที่มีจิตศรัทธามาร่วมสร้างบุญสมทบพัฒนาสร้างพุทธมณฑลจังหวัดเชียงใหม่พื้นที่190ไร่คณะสงฆ์อำเภอดอยหล่อส่วนราชการกำนันผู้ใหญ่บ้านองค์กรปกครองส่วนท้องถิ่นและศรัทธาประชาชนทุกหมู่เหล่าณสำนักพุทธมณฑลจังหวัดเชียงใหม่ชั่วคราวบ้านโคกเสือหมู่ที่18ตำบลดอยหล่ออำเภอดอยหล่อจังหวัดเชียงใหม่วันจันทร์ที่1 มกราคม 2567 เวลา 14 นาฬิกาสุขาสังคัสสะสามัคคีความสามัคคีนำมาซึ่งความสุข
กำยองล้านนามีมาแต่ไทยลูกหลานอย่าได้ลืมลาถ้าเฮาบ่หักลืมลืมจาแล้วไผในจ้าจักมาสื่อถอยตื่นเจ้าขึ้นมายิ้มแย้มแจ่มใสทุกโศกโรคภัยหายไปหมดสิ้นก็ขอความนอบน้อมแด่พระรัตนตรัยอันมีพระพุทธพระธรรมพระสงฆ์เป็นสรณะที่พึ่งขอกราบแนบไต่ไหวสาถวายความเคารพมายังครูบาอาจารย์พระมหาเถรานุเถระตันเจ้าคณะพระสังฆาธิการพระภิกษุสามเณรเจ้าจุโตนจุองค์กูวัดวาอารามพร้อมตึงสำนักติพักทรงตัวยเจริญปอนมายังบรรดาปออกแม่ออกศรัทธาตันสาธุชนนักศีลนักบุญคนดีต่างหลายเนาะตื่นจื้นขึ้นมาก็มางุมๆซามเนาะสอหาเครื่องหับสอหาวิทยุก็มาเปิดฟังรายการสัพเพเหระปกิณณกะขอนลุงไก่แจงรายการเสียงธรรมแสงทองรายการเสียงธรรมเสียงทองนี่ก็ดำเนินรายการบริหารเวลาหับผิดชอบโดยต้นตัวแห่งอาตมาภาพเก่ากระผมตุลุงนันชัยวัฒนาคเสโนแห่งวัดพระธาตุดอยน้อยตำบลดอยหล่ออำเภอดอยหล่อจังหวัดเชียงใหม่มาพบมาปะกันในยามค่ำคืนในเวลาตี3 ถึง 5 โมงเนาะก็ได้สองหาทำกันบ้านคุณคว้านำเอานั้นหน่อยอันนี้หน่อยมาเล่าสู่จังกันฟังนะลงเด้อจะว่ามาสั่งมาสอนน่ะมาเป็นกูเป็นเกียมกับคนเฒ่าคนแก่เฮาตื่นนอนบัดลับหรือบ่ตื่นมาจับก็ดีก็ฟังกันไปเนาะติดน้ำติดธรรมมรดกธรรมพองธรรมะบรรยายพองแล้วก็เล่านิทานชาดกปองไก่น่ะเข้าห้ำกำคือก็ล้วนแล้วแต่ที่จะมีสาระพองบ่มีสาระพองเนาะเอามาเล่าสู่จู้กันฟังนะก่อนอื่นที่จะได้ไปตั้งสถานีวิทยุคืนบุญต่างๆตัวลุงก็จะนำไหวพระให้เกินเลิศเปิดความเป็นสิริเป็นมังกรเป็นมงคลกับตนกับตัวกับขอบกับครัวให้ได้อยู่ดีมีสุขเนาะพร้อมแล้วก็กราบหนึ่งกราบสองกราบสามอิมินาสกาเลนะพุทธังอภิปูชยามะอิมินาสกาเลนะธัมมังอภิปูชยามะอิมินาสกาเลนะสังฆังอภิปูชยามะอะระหังสัมมาสัมพุทโธภะคะวาพุทธังภะคะวันตังอภิวาเทเม สวากขาโต ภะคะวะตาธัมโมธัมมังนามัสสามิ
สุปฏิปันโนภะคะวะโตสาวกสังโฆสังฆังนะมามินะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะนะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะนะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะอิติปิโสภะคะวะอะระหังสัมมาสัมพุทโธวิจาจารณะสัมปันโนสุขโตโลกวิโตอนุตตะ อนุตตโลปุริสตัมมาสาลาธิสัทธาเทวมนุสสานัง พุทโธภะคะวะติสวากขาโตภะคะวะตาธัมโมสันติติโกอากาลิโกเอหิปัสสิโกโอปันนะยิโกปัจจตังเวทิตาโปวินโยเหติสุปฏิปันโนภะคะวะโตสาวกสังโฆอุจจุปฏิปันโนภะคะวะโตสาวกสังโฆยายะปฏิปันโนภะคะวะโตสาวกสังโฆสาเมจิปฏิปันโนภะคะวะโตสาวกสังโฆญาติตังจัตตาลิปุริสยุคาเนอัฏฐปุริสปุคลาเอสะภะคะวะโตสาวกสังโฆอะหุนายโยปะหุนายโยตักขินายโยอัญจัลลิกาลนิโยอนุตตลังปุญญเขตังโลกัสสติจะยันโตโปธิยามุเลสักกายานังนันทิวัตโนเอวังตวังวิจัยโยโหหิจัยยัสสุจัยยะมังคะเล อัปปลาจิตตปันลังเกสีเสปทาวิปุคันเลอาภิเสเก สัพพพุทธานังอากาปโตปโมทาติสุนักตังสุมังกาลังสุปภาตังสุโหติตังสุขันโนสุโมโหโตจะสุยิทังพรหมจาริสุปทักขินังกายกัมมังวาจากัมมังปทักขินังปทักขินังมโนกัมมังปณิทิเตปทักขินาปทักขินานิกาตวานะละพันตเถปทักขิเนสัพพิติโยวิวัจจันตุสัพพะโลกวินาศตุมาเตภวัตวันตัลลายโยสุขิติกายุโกภวะอภิวาทานาสีลิสันนิจังวุตตาปัจจายโนจัตตารโอธัมมาวาทันติอายุวันโนสุขังปะลัง
เอาแล้วเนาะศรัทธาญาติโยมต่างหลายตุลุงก็ปิ้นเก้าปิ้นโหนำสวดมนต์ไปปิ้นตีเรียบร้อยก็ขอกุณพาติตะไหลลัตนะผ่านแผ่วตั้งพระแก้วเจ้าสามประการจุงได้ดลบันดาลมาปกป้องคุ้มครองรักษาวัดวาอารามขวงแก้วทั้งสามตลอดถึงครูบาอาจารย์พระสงฆ์องค์สามบาเนนเจ้าอยู่กับวัดกับวาเนาะมีสง่าราศีงอกงามไพบูรณ์ในพระศาสนา ได้เป็นเนิ่นนาบุญเนาะศรัทธาได้มาไหวมาสาสักการะปูชากราบไหวนะได้มาเผยแผ่สัจธรรมคำสอนขององค์บวรสัมมาสัมพุทธเจ้าแล้วก็เมตตาพาลุ่มไปอยู่เป็นเก้าเป็นการดำเนินการก่อสร้างแล้วก็เป็นตีนำสินน้ำตาลเป็นผู้ตีหือสินหือปอนกับศรัทธาญาติโยมเนาะพอออกศรัทธาก็เหมือนกันเนอะขอให้มีสุขภาพพลานามัยสมบูรณ์แข็งแรงอยู่เป็นลมโพลมใสของลูกของหลานไปหือกำลังจิตกำลังใจไปเขาเยะบัดใจใส่บัตถุเกาะแหน่น้ำเขาไปนะอุโมนเจ้าวันพิยวาจากับลูกกับหลานเนอตุลุงก็ขอปิ้นกำลังอกกำลังใจอีปออีแม่ตีเดินเหินไปไหนมาไหนบ้าใดเนาะก็เอาวิทยุเนี่ยเนอปิ้นกูปิ้นกีมไปแล้วก็ปอบ้านแม่บ้านก็ดีเนาะจะไปจ่ายกาดจ่ายลีก็จะสัตตัดรถออกคู่มาโหก็มีสติก่อนสตาร์ทเนอไปดีมาดีรถมันหลายระวังถึงรถเฮาระวังถึงรถเปิ้นนะยิงมาเดี๋ยวนี้ปวดรถ7 วันอันตรายนะถ้าเมาแล้วขับโดนจับปรับทันที 2,000 บาทนะพี่นี่ดูซะนะ7 วันอันตรายเนาะเอาตอนนี้ไปตัวลุงก็จะได้เอ่ยไปตั้งสถานีขึ้นบุญต่างๆแต่ละคืนเนาะ ที่เปิ้นมีบุญต่อโสตประสาทหูเฮากันมีเปิ้นเฮาก็ได้ยินดักแซบเนอะอันนี้เปิ้นได้เกาะกล้องสัญญาณนำรายการเสียงตุลุงไปถึงบ้านถึงจองอยู่ที่ไหนก็ฟังได้นะในเครือข่ายสถานีที่เปิ้นรับรายการธรรมะช่วงเวลาตั้งแต่ตี 3 ถึง 5 โมงดังต่อไปนี้ได้ขอบคุณสถานีวิทยุคลื่นพระพุทธศาสนาการศึกษาและวัฒนธรรมของวัดไฟหินตำบลสุดเตบอำเภอเมืองเชียงใหม่ FM 104.50 เมกะเฮิรตซ์เนอ โดยเมตตาบารมีธรรมอาจารย์พระครูสมุวิศวัตวรกิจโจนะองค์ขลงในเมืองก็ฟังกันแต่เจ้าตั้งแต่เพ่งบักเก่ามาแล้วนะขอบคุณสถานีวิทยุคณะสงฆ์อำเภอฝางตั้งอยู่ที่วัดพระบาทอุดมน้ำบ่อเศร้าวาสำนักวิปัสสนา FM 100.25 เมกะเฮิรตซ์เนอร์โดยพระเดชพระคุณหลวงปู่ท่านพระครูสุจิตานุรักษ์หลวงปู่ใหญ่เจ้าคณะอำเภอฝางและขอบคุณตุปีจำเริญโชติธรรมโมตุปีสุเทพเลยนะเป็นเกาะกล้องสัญญาณไปตั้งเมืองฝังไม่อายใส่ประการก็ฟังกันหลงหลายขอบคุณสถานีวิทยุแดนดินถิ่นล้านนาตั้งอยู่ที่บ้านฮงโงตำบลนำบ่อหลงอำเภอแสนปัดตองเชียงใหม่ FM 103.50 เมกะเฮิรตซ์โดยคุณรุจิสมบัติเงาคำเนอขอบคุณสถานีวิทยุคืนธรรมะของชุมชนวัดห้วยตองซักตำบลคงเป้าอำเภอจอมทอง FM 98.75 เมกะเฮิรตซ์โดยเมตตาบารมีธรรมอาจารย์พระครูวาปีวรมณิตเนอโซนไต่สายไต่ก็ฟังกันไปขอบคุณสถานีวิทยุมนเสียงธรรมมนเสียงธรรมในอำเภอแม่แจ่ม วัดบุผารามเนอ FM 106.25 เมกะเฮิรตซ์โดยเมตตาบารมีธรรมหลวงปู่พระครูมงคลวิสิทธิ์หลวงปู่ใหญ่เจ้าคณะ
อำเภอแม่แจ่มเนื้อขอบคุณท่านปลัดอุทัยตึงสองอุทัยตุยขอบคุณสถานีวิทยุเน็กเนวเรดิโอ FM 96.75 เมกะเฮิรตซ์ตั้งอยู่ที่บ้านจงตำบลทุ่งกวาวห้างหุ้นส่วนจำกัดอนุสรณ์เรดิโออำเภอเมืองปานจังหวัดลำปางขอบคุณสถานีวิทยุชุมชนคนเหนือเขื่อนตั้งอยู่ที่บ้านดงดำอำเภอฮอดจังหวัดเชียงใหม่ FM 90.75 เมกะเฮิรตซ์ขอบคุณสถานีวิทยุเพื่อการศึกษาและพัฒนาอาชีพอาร์เรดิโอเน็ตเวิร์ก FM 103.00 เมกะเฮิรตซ์อำเภอเมืองจังหวัดลำปางนะขอบคุณสถานีวิทยุอาร์เรดิโอเน็ตเวิร์ก FM 99.50 เมกะเฮิรตซ์วิทยาลัยเทคโนโลยีเพื่อการจัดการกฟผ.แม่เมาะลำปางนะ แล้วก็ขอบคุณสถานีวิทยุวิทยาลัยสงฆ์นครลำปางมจร.วิทยาลัยตั้งอยู่ที่วัดบุญญาวาสเนาะบุญญาวาสวิหาร FM 106.50 เมกะเฮิรตซ์มจร.ลำปางขอบคุณท่านดร.จิรศักดิ์ปันลำผู้อำนวยการสถานีเฮาแล้วก็อาจารย์โดยก็กล้องสัญญาณนำรายการนี้ไปนะแล้วก็สีคำเรดิโอนี่ก็อยู่บ้านนาเหลืองนอกอำเภอเวียงสาจังหวัดน่าน FM 92.50 เมกะเฮิรตซ์น่านฟ้าเรดิโอ FM 100.25 คุณลุงนิรันดร์ปันดอนตองดูเมื่อเจ้านี่เสียงบ่ค่อยดีเฮาจามไอนี่ อดฟังกันนะลงนะอดฟังเอามาปะกันวันนี้ไปตั้งสถานีคืนบุญต่างๆแล้วก็เจริญปอนขอบคุณมาณโอกาสที่นี้โดยทางเจ้าหน้าที่ดีเจผู้ที่รับผิดชอบตื่นเจ้าลุกเจ้าเนาะเปิ้นตื่นก็เฮาตื่นเนาะอีนะก็กล้องสัญญาณนำรายการอันนี้ไปถึงบ้านถึงจองฟังกันไหนฟังกันไปหลงนอนรับอยู่ก็ฟังกันไปนะตื่นมาก็ฟังแถมใครรับก็รับต่อแถมมันเจ้าลำไปพร้อมก็รับไปตื่นมาก็ฟังแถมไม่กันเนาะฟังตั้งแต่เพลงมาแล้วนะเพลงบ่เก่ามาแล้วเนาะฉะนั้นเฮาก็บางท่านบางคนเป็นก็ยังอยู่ในห้วงแห่งความนิทรายังรับอยู่นะคุณรับนี่มีสติเนศธาเปิ้นจะหามจะอุ่มไปวางไว้ที่แน่มันก็บ่ฮู้คิงยุงครบเนาะก็บ่ฮู้คิง ว่าเปิ้นว่าตัวเนาะฉะนั้นนะเฮาตื่นเจ้ามันยามเนาะคุณเฒ่าสวอย่างเฮาก็ตื่นมาก็เป็นว่านอนบ่หลับว่านะเหมือนกับตุลุงตื่นมาก็ตื่นนอนบ่หลับว่าเนาะมาปบมาปักกันวันนี้ก็ตรงกับวันเสาร์ที่30วันนี้นะพุทธศักราชของเดือนธันวาคม2566เหลือวันผูกทันวันเดียวที่เปิ้นจะสูงใต้ปีเก่าตอนรับขวัญวันปีใหม่นะปี2566นี่ก็จะเสี่งไปมะปิงมาแถมซ้ำ66ไป67มาเฮาก็จะได้แก่กันน้ำปีนั่นก็กล้าเนาะ อย่างละอ่อนเขาดีกะแก่ขึ้นโดยเจริญวัยใหญ่หนากะบ้านขึ้นมาหมู่เฮาตันหลายเนี่ยแต่ปิ้นตะวันก่อนนับว่าปิ้นบ่าย3บนละค่ำสังหนินะจะได้นับถอยหลังเข้าดาว ก็อยู่ไปกินไปตันไปนะลูกเนาะขอรักษาถาดขันดีๆไปเหือได้เจ็บได้ป่วยนะนะอยู่กันเป็นกำลังจิตกำลังใจกันไปเป็นโดยความเป็นห่วงเป็นใยเนาะรักษารักษาตัวดีๆไปเจ็บไข้ได้พยาธิอยู่กินมวนตันหวานกินหวานตันตอมกันไปนะ
ในเมื่อว่าศรัทธาญาติโยมอยู่ดีสบายมันป่วยไข้ก็ลูกหลานก็สบายตุยนะไม่ได้เป็นห่วงกังวลนะเวลาคุณบ้านในเฮือนเฮาคุณบ้านคุณเฮือนเฮาป่วยคุณน่ะมันจะป่วยหลายคุณน่ะเอาไปหงยุกหงยาก้าเนาะไปเฝ้ากันฉะนั้นก็ในวาระดิถีขึ้นปีใหม่หมู่เฮาเจ้าขาดทั้งหลายก็ขอให้อยู่ดีมีสุขเด้อปราศจากทุกโศกโรคภัยขอเจ็บไปให้มาไก่ขอไข้ใจไปให้มากายได้อยู่ดีมีสุขกันต่อไปนะเอาแล้ววันนี้มาปะกันในวันเสาร์ก็ตัวลุงก็จะมีกิจกรรมเนาะกิจกรรมอย่างตัวลุงยกวัดมาบ้านยกคนเดียวก่อนเป๊ะยกหลายๆคนกำเดียวเฮาก็จะมีการฝึกซ้อมแต่เอาแต่นะฝึกซ้อมแต่เอาแต่ก็คือเฮาจะมีการโยงเข่าบาทโยงเข่าพระเจ้าใส่บาตรญาติปกแล้วก็จะได้แผ่เมตตาสวดคุณลมอิตังยังกินจิวันตาหน่อยวันตาหลงเป็นลำดับต่อไปเองเนาะเปิดโทนความจำอีปอยแม่มได้ไปวัดไปวาดแต่หึงมันนะแก่นะก็ตัวลุงก็จะเป็นตัวแทนเนาะปุจจานก็ไม่เนี่ยนายกก็ไม่เนี่ยตุ๊ดเจ้าก็ไม่เนี่ยตัวลุงท่าก็ไม่เนี่ยสมมุตินะลุงนะจำลองว่าเราไปวัดเนี่ยสร้างจินตนาการเนาะเปิดโทนกรรมต่างๆก็มันลืมไปของบักกินหูเนาของบ้านเราหูลืมเนอะจบจากกิจกรรมแล้วนะตัวลุงก็จะมาเตะน้ำเตะธรรมวันนี้ก็ตั้งคณะสัทธาปุ้นดอยสะเก็ดบันป่าค่าเนาะตั้งคณะลูกหลานแล้วก็ตลอดถึงญาติโยมเป็นมาเล่งเพลนวันนั้นนะเล่งเพลนที่หลวงพ่อด้วย แล้วก็ได้มอบซองมาตุลุงก็จะประกาศแล้วก็จะเตดน้ำเตดธรรมให้เป็นตัวเนาะซึ่งก็มีหลายท่านอยู่นะมีแม่แสงจันทร์สมรูปนี่เป็นทำบุญวันเกิดตานข้าวใหม่โดนสีปิ้งตัวหลายอย่างเนาะกับลูกหลานบริวารญาติมิตรก็เดี๋ยวจะเตดธรรมหมดในแม่แสงเนอะจะเทศทำแฮปปี้เบิร์ธเดย์วันเกิด แต่ความจริงวันเกิดเป็นในวันที่23แล้วนะธันวาผ่านมาแต่ย้อนหลังได้เนาะย้อนหลังได้ก็เดี๋ยวกันเนอะทำกิจกรรมแล้วก่อนนะเป็นตานหลายอย่างด้วยตานไปหาญาติกาวงศาด้วยก็เดี๋ยวก่อนเมื่อว่าเฮาพร้อมแล้วเฮาก็จะโยงเข้าบาทโยงอันนี้กันเด้อโยงขันเกี่ยวทั้ง3แต่ว่าพร้อมแล้วว่ากันไปเลยเพื่อว่าแห้งนะลงเด้อว่าในจิตในใจกลัวลูกหลานเขาตื่นเนาะพร้อมแล้วว่าพร้อมกันไปเลยนะมาเมปุถังกุณาสากาลันตังนะมาเมธัมมังมุนเนเลลาจาเตสิตังนะมาเมสังฆังมุนเนลาจาสาวกังอาจายโยโนปันเตอาจากัมมายาถาปัลเลยาถามุลลาเหยาถาอากุสเลเยมายังพุทธธรรมสังฆาเตสุติลาตเนสุอาติเตวะปัจจุปันเนวะอาวิวายติวะลาโหวากาเยนะวาวาจายาวามานัสวะปะมะตังวาอากาลวังวาอากาสิมหาติสวายาธาธัมมังปฏิกัลโลมาเตสังโนปันเตพุทธติรัตนัตยังอนุกัมปังอุปาทายะอาจายังอาจายาโตปฏิกันหาตุคัมมันตุสัพพังโตสังอายาติงสังวาริสามัญนะปุเนวังกาลิสามะ
สันจิจโตสังอสันจิจโตสังสัพพังโตสังคามันตุโนเอาเลี้ยวไปอย่างหนึ่งสระเอ้ยต่อไปก็ปูจาเข่าภิกขาหารเด้อสุมาเข่าภิกขาหารว่าพร้อมกันไปเลยนะมาเมตุปาบุภาลาจาตันเนโอตานาภิกขาหาลาตันเนสหปาลิวาลาตันเนวัลาตาคินาเยกายตัวเลวจิตัวเลมโนตัวเลสันจิจาปมาเตนาวาอสันจิจาปมาเตนาวากายกัมเมนาวาวจิกัมเมนาวามโนกัมเมนาวาอาติตาโตสังปัจจุปันนโตสังสัพพังโตสังขมันตุโนตุติยัมปิตติยัมปินะมาเมตุปะบุภาลาจตาเนโอตานาภิกขาหาลาตาเนสหปาลิวาลาตาเนวัลตาคินาเยกายตัวเลวจิตัวเลมโนตัวเลสันจิจาปมาเตนาวาอาสันจิจาปมาเตนาวากายกัมเมนาวาวจีกัมเมนาวามโนกัมเมนาวาอาติตาโตสังปัจจุปันนโตสังสัพพังโตสังคามันตุโนเอาเลี้ยวไปเทมอย่างหนึ่งเลี้ยวไปปิ้นอย่างจำได้ก็ลงว่าตัวเต้นผู้จานใครว่าโวยไปนี่เอาจ้าเท่าไหร่ผู้จานเวฟ้าวอย่างนั้นเอาว่าไปพร้อมกันเลยปูจ้าเข่าพระเจ้าเนอะโยงเข่าพระเจ้าพร้อมกันไปเลยอิมังโอตานาปินดาตานังติลาตานานังสักกะจังเตมาปูเจมาตุติยัมปิอิมังโอตานาปินดาตานังติลาตานานังสักกะจังเตมาปูเจมาตาติยัมปิอิมังโอตานาปินดาตานังติลาตานานังสักกะจังเตมาปูเจมาติลาตาติขัลลตังหิตายาสุขายายาวันนิปปานายาสังวัตันตุโนสลัมไปเป็นกรรมนะปุจจานนี่นะใครเท่าไปก็แฮะปุจจานสำรองมีอ่ะเอาปุจจานปุรามวายก็ละปุรามช้าๆเขาจังหลายจังหลุมบุญอ่ะจะไปอู่กันดังกะฟังจ้าช่วยปุจจานอ่ะปุจจานมาขี่ลุงอ่ะปุรามโยงเข้าบาทพร้อมกันเลยสาธุนาปัจจโยโหตุโนนิจังเอาแล้วสัทธาญาติโยมทั้งหลาย การทำพิธีกรรมต่างๆโยงเข้าบาตรโยงเข้าพระเจ้ายังก่อนแล้วกันพุ่นแล้วเนาะสัทธาตอนนี้ไปก็ไปย้ายแถวนึไปย้ายแถวเขาจะไม่ไปอาจจะไปตักบาตรกันนะปอจายก็อยู่แถวหน้าเทวดาแม่ยิงก็อยู่แถวหลังนี่ก็ถอดแคบถอดกูเป๋เนาะใส่บาตรก็กอยยกก็ยองจะไปเอามือเลนถูกบาตรเด้อน่ะจะไปอู่กันจะไปอันอู่กันเนาะก็ไปนิมนต์สวาตุเจ้ามาเด้อเอาละเน้อขายโยมปากันสอหากาละมังทางเปกระสอบก็ดีซามูไลเก่าสารมาถ่ายเข่าออกบาทเข่ารุ่นบาทเด้อขายโยมช่วยกันตุลุงทาเดินแล้วเอาใส่บาทเลยนะสุขโหมะไปใจเน้อสุขโหมะยอใส่เก่าใส่โหลำเปิงว่าข้าวของข้าพระเจ้าข้าวดังดอกบัวยกขึ้นเหนือหัวถวายแด่พระสงฆ์จิตใจจำนงตรงต่อพระนิพพาน
อให้ถึงเมืองแก้วขอให้แคล้วบ่วงมารขอให้ทันพระศาสนาของพระศรีอานในอนาคตกาลโน้นเทินสาธุสุขโขโหมะไปจ่าเจ้าเข้ารุ่นบาทค้ำม้ามจูเขามานั้นน่ะโอ้เข้ารุ่นบาทติดตุลุงทาไปอ่ะพันกูละหนก็บอกเนาะหลังจากที่ว่าเพิ่นใส่เข้าบาทกันไปเรียบร้อยลงปีลายน้องนักวันนี้มาจุ่มนุมกันไม่ใช่จุ่มนุมไปโหไก่กันเด้อนางระยะห่างต่างสังคมจะลืมยังลืมได้จะไปลืมแมทเนอะปิดปากปิดจมูกผ้าเอาผ้าปิดปากปิดจมูกก็จะไปเก่าไก่กันจะไปประมาทกาจะไปตกเนาะมานั่งกันเรียบร้อยครูบาอาจารย์นางหยุดอาจสงแตนสังเรียบร้อยเนาะเอาขันดอกเข้ามาเด้อปุรามเอาขันดอกเข้ามาต่อไปก็จะได้เริ่มพิธีแล้วเนอะเริ่มพิธีละนะพระครูโอนวันนี้มาสักกะหมอกูเจอพระครูโอนจะนางอยู่นี่นะแต่ละติดธุระไปกินไปตานดังใดจ๊ะอายานก่อนปียังต่อไปก็จะได้เรียนเชิญปอหลวงบันเฮาไว้ครับเนาะเอาปอหลวงได้ปิ้นประธานในการจิเตนปูจาพระรัตนตรัยเนาะปุลามตั้งจิเตนฉนนตั้งมันไว้ก่อนเด้อนะตอนนี้ก็ปอหลวงบ้านเฮาผู้นำชุมชนผู้นำหมู่บ้านเฮาจะปิ้นประธานในการจุดเตียนปูจาพระรัตนตรัยศรัทธาญาติโยมทั้งหลายตั้งอยู่อาการอันสงบเน้อจะไปอู่การหลังงับหาปากดังต่อไปนี้เน้อหลังจากที่ปอหลวงจิตีนไปปิ้นตีเรียบร้อยก็จะได้หลับศีลเพราะผู้ช่วยเกณฑ์ขันศีลครับเกณฑ์ขันศีลเหือนตุลุงทาครับนะ เมื่อว่าเกณฑ์ขันศีลการไปปิ้นตีเรียบร้อยแต่เจ้าเขาก็ไหวพระกันแล้วเนาะเอาศีลเลยเนาะเบนหน้าไปตั้งตุลุงทาว่าพร้อมก็ปูจานเอาเลยปูจานมันลาแล้วต้มเต้นเมื่อขาไฟใหม่ร้องเข่าแล้วเพื่อจะไปการกันอยู่พ้องก็จะไปใส่บ่ลำไยพ้องก็จะไปมัดหอม เอาว่าเลยปูจานว่าเลย มายังพันเตติสลเนนะสหปัญจศีลานิยาจามะตุติยัมปิมายังพันเตติสลเนนะสหปัญจศีลานิยาจามะตาติยัมปิมะยังพันเตติสลเนนะสหปัญจศีลานิยาจามะนะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะนะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะนะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะพุทธังสรณังกัจฉามิธัมมังสรณังกัจฉามิสังฆังสรณังกัจฉามิตุติยัมปิพุทธังสรณังกัจฉามิตุติยัมปิธัมมังสรณังกัจฉามิตุติยัมปิสังฆังสรณังกัจฉามิตติยัมปิพุทธังสรณังกัจฉามิตติยัมปิธัมมังสรณังกัจฉามิตติยัมปิสังฆังสรณังกัจฉามิติสรณะขมานังนิธิตัง
ปานาติปาตาเวละมณีสิกขาปะตังสมาธิยามิอาทินนาทานาเวละมณีสิกขาปะตังสมาธิยามิกาเมสุมิจฉาจาลาเวละมณีสิกขาปะตังสมาธิยามิมุสาวาตาเวละมณีสิกขาปะตังสมาธิยามิสุราเมรยะมัชฌะปมาตฐานาเวละมณีสิกขาปะตังสมาธิยามิอิมานิปัญจสิกขาปทานิสีเลนะสุขติงยันติสีเลนะโปกสัมปตาสีเลนะนิพุติงยันติตัสสมาสีลังวิโสทะเยสาธุสาธุสาธุเอาแล้วศรัทธาญาติโยมทั้งหลายตุลุงก็ปั้นศีลหาไปปิ้นตีเรียบร้อยหาขอมได้เนอะลงเนอะเก็บไว้ดีๆไปเสียมันหายขอสองขอกอมเป็นยังศีลหนาเสาหนาตุลุงก็มาปั้นแถมเนาะเตยปล่อยเมเขาได้ไปวัดไปวาก็ถือว่าวันนี้เขาไปวัดได้เนอะลงเนาะไปวัดไปวาแต่ก่อนอ้อนมาก็คุณไปวัดก็รุ่นวัดรุ่นวิหารกันนะประเดี๋ยวนี้ไม่ได้ไปสักตัวใจนี่ติดอยู่วัดปุ่นไหนน่ะโธ่กันมีรายการธรรมะครูบาอาจารย์ถึงวันน่ะนักแก่เนอะไอ้ดอกเปิ้นว่าน่ะซ้ำไปได้ไปไหนนะก็ตู้เอาทำน้ำทำคำสอนเนี่ยมาคัดเกลาจิตใจตื่นเจ้าก็มาก็ได้ยินแล้วจนถึงเขาตีนอนพวกน่ะทำมีวันคำไม่น่ะก็มันก็พักบันเทิงเพราะก็ฟังเพลงไปพองไอ้โลเนอะฟังเพลงฟังโซไปพองเนาะโอ้ยสมัยแต่ก่อนอ้อนมานี่โซก้ามยังก้าในรายการตีกลางตุงกลางหน้าน่ะผมก่อนนี่ฟังโซเราคณะอย่างดาวลุ่ง คณะดาวลุ่งของแม่ครูแสงสุริยมนเขานะคณะดาวลุ่งยาสตรีกามาป้านะฟังก็ขนาดคณะของปครูอำนวยกับลำพัดแถมเนาะแล้วก็คณะของแม่จันสมคณะสายธาราเนาะแม่จันสมสายธาราอันมีประกอบไปด้วยอุดมรังสีนี่บุญมีรัตนคำแปลงเทพธาราปัญญามานะอย่างมันโมนก่อนนะได้ฟังก่อนมันโมนปิ้นขติตื่นอกตื่นใจปิ้นละครก็มีปิ้นซอละครละครซอโยมเนาะเอาละตอนนี้ไปมันยังแถมตุก็เดียวกันกะเอาสินแล้วเดี๋ยวตุลุงจะสวดพญานกยูงทองก่อนเนาะสวดพญานกยูงทองแล้วตุลุงก็จะมาโยงคุณไหวคุณโลมนะสวดพญานกยูงทองนี่ก็คือว่าในสมัยหนึ่งเนี่ยพระโพธิสัตว์เจ้าของห้ามมาเสวยพระชาติเป็นพญานกยูงทองนะแต่ปรากฏเขี้ยวขาดนะโดยบทสวดบทเนี่ยนะเขี้ยวขาดในพรานดักแก้วดักยั้งปิ้นบ่งปิ้นยั้งก็ตามเขี้ยวขาดปลอดภัยโดยบทนี่เนอะเพราะนั้นเขาจะไปกินไปตานหรือว่าจะไปไต่ไปเนื้อไปวันตกวันออกขอกไต่โหเนื้อก็ดีกันเขาสวดบทนี่นะก็เขี้ยวขาดปลอดภัยทุกตารางกิโลเมตรของการเดินทางทั้งขาไปและขากลับเนอะ อุเตตยัญจะกุมาเอกาลาชาหาลิสวันโนปัทวิปาภาโสตังนามัสสามิหาลิสวันนังปัทวิปาภาสังตยาสากุตาวิหาเลมุติวาสังเยพระมานาเวตากุสัพพะธัมเมเตเมนะโมเตจามังปะลายันตุนามาตุพุทธานังนามาตุโพธิยานะโมวิมุตตานังนะโมวิมุตติยาอิมังโสปาลิตังกัตวะโมโลจัลลติเอสนา
อเปตยัญจคุมาเอกาลาชาลิสวันโนปาตาวิปาปาโสตังตังนามาสาเมหาลิสวันนังปาตาวิปาปาสังตายาสากุตาวิหาเลมูลติงเยปรมานาเวตากุสปะตเมเตเมนะโมเตจามังปะลายันตุนามาตุพุทธานังนามาตุโพธิญาณโมวิมุตตานังนาโมวิมุตติยาอิมังโสปาลิตังกัตวะโมโลวาสัมมาคปายติโมลปาลิตังเอาแล้วเขี้ยวขาดปลอดภัยเขี้ยวขาดปลอดภัยเขี้ยวขาดปลอดภัยเนอะไปเนื้อไปไต่ไปไก่ไปไกลนะไปกับรถลายโยดยานพาหนะก็ขอให้แข็งขาดปลอดภัยนะแล้วก็ขออำนวยโอโจกปันป้อนให้หน่อยเนี่ยว่าขอให้ท่านมีความสุขมีความเจริญก้าวหน้าในชีวิตธุรกิจการงานเนอะสุขสำราญโดยลาภโชคโภคทรัพย์ทั้งหลายอันมีสุขภาพร่างกายสมบูรณ์แข็งแรงสมปรารถนาดังใจอธิษฐานในสิ่งที่อันเป็นกุศลจงปรากฏผลโดยเร็วพลันทุกทิพาราตรีการทุกท่านเทินสาธุอันใดดีก็ว่าไปนะลุงเนาะนะเป็นการหือกำลังจิตกำลังใจกันมันจะกำจุ่มกำเสียมมันจะกำจุ่มกำสามเป็นกำปอนเนอะเอาละตอนนี้ไปเจ้าไหวกุลโลมกันเนอสถาเนอไหวกุลโลมก่อนสาธุสาธุสาธุข้าขอยกมือ10 นิ้วขึ้นตั้งวางกิ้วไก่เก่าเกษาขอนำมาสาการไหวคุณปริตา21คุณพระมันดา12คุณพระแม่โพศพ39คุณพระพุทธเจ้า56คุณพระธรรมเจ้า38คุณพระสังฆเจ้า14คุณอาจารย์มี10คุณแม่น้ำคงคา12คุณอักขัลละ33คุณศีล5มี11คุณศีล8มี12คุณ10มีคุณศีล10มี21คุณจตุปาริสุทธศีลมี27คุณอรหันตาคือมรรค4ผล4นิพพาน1รวมเป็น9กุณอาสาสะปัสสาสะนิวานิสาวาอัสสะกุณพระวิหาร84,000ปันหลังกุณพระมหาเจติยเจ้า84,000ปันดวงผู้ข้าขออาราธนายังพระคุณเจ้าต่างหลายเหล่านี้จงได้มาเป็นสร้อยประดับสำหรับกายอันพระเสริฐเมื่อผู้ข้าต่างหลายได้ดับจิตเสียงชีวิตสังขารในปีใดเดือนใดวันใดยามใดคืนใดดังอันก็ดีผู้ข้าขออาราธนาคุณพระเจ้าทั้งหลายจงมาเปิดประตูพระนิพพานคือเวียงแก้วแก่ผู้ข้าทั้งหลายแด่เดินนิพพานาปัจจโยโหตุโนนิจังนิพพานังปาละมังสุขังเอาแล้วคุณโลมแบบยอนเนอะแบบยอมผู้ก็ค่อยฟังก็เอากุลโลมติ๋มของพระครูวรธรรมนาถนะผู้นี้เปิดเอากุลโลมติ๋มตอนนี้ไปเขาก็จะได้แผ่เมตตานะลงเนอะแผ่เมตตาก่อนเนาะแล้วก็ค่อยว่าอีตังอย่างกินจีวันตาหน่อยวันตาลงกันเป็นลำดับต่อไปก่อนที่เขาจะแผ่เมตตาภัยตั้งหลายสัพเพสัตตาตั้งหลายแผ่เหตุโตเก่าก็เกิดนะลงเนอะแผ่หืดตัวเองก่อนนะว่าพร้อมกันไปเลยอาหังสุขิโตโหเมขอให้ข้าพระเจ้ามีความสุขนิทุกโขโหเมปราศจากความทุกข์อเวโรโหเมปราศจากเวรอภยาปัชโชโหเมปราศจากอุปสรรคอันตรายทั้งปวงอนิโคโหเมปราศจากความทุกข์กายทุกข์ใจสุขีอัตตานังปริหาราเมมีความสุขกายสุขใจรักษาตนให้พ้นจากทุกภัยทั้งสิ้นเถิดเอาแล้วอันนี้แผ่เมตตาตัวเก่านะลูกนะ
ต่อไปก็แผ่ให้สัมภสัตทั้งหลายนะว่าพร้อมกันไปเลยสัพเพสัตตาสัตว์ทั้งหลายที่เป็นเพื่อนทุกข์เกิดแก่เจ็บตายด้วยกันทั้งหมดทั้งสิ้นอเวราโหนตุจงเป็นสุขเถิดอย่าได้มีเวรแก่กันและกันเลยอภัยยาปัชโชอภัยยาปัชชาโหนตุจงมีความสุขจงเป็นสุขเถิดอย่าได้เบียดเบียนซึ่งกันและกันเลยอนิกาโหนตุจงเป็นสุขเถิดอย่าได้มีความทุกข์กายทุกข์ใจเลยสุขีอัตตานังปริหารันตุจงมีความสุขกายสุขใจรักษาตนให้พ้นจากทุกภัยทั้งสิ้นเถิดสาธุก็สลัมไม่พอเนี่ยสลัมไม่พอนะสลัมแล้วก็คืนได้นะสลัมกำนะดอกต่อไปหาว่าปิ้นอะไรทำไมกันเนาะลูกเนาะปิ้นแผ่เมตตาแบบไทยกำหนึ่งข้าพระเจ้าขอตั้งจิตอุทิศผลบุญกุศลนี้ไปให้ไพศาลถึงบิดามารดาครูอาจารย์ทั้งลูกหลานญาติมิตรสนิทกันคนเคยรักเคยชังแต่ครั้งไหนขอให้ได้ในกุศลผลของฉันทั้งเจ้ากรรมนายเวรและเทวันขอให้ท่านได้กุศลผลนี้เทินสัมภสัตทุกท่วนหน้าเทพารักษ์จงประจักษ์ในกุศลผลนี้นะขอให้ท่านประสบสุขทุกเวลาสมดังข้าอุทิศให้ด้วยใจเทิน เอาละเนาะสาธุจบไปปิ้นอย่างเอาโอกาสสุดท้ายนะโอกาสสุดท้ายเขาก็จะมาอีตั้งอย่างกินจิวันตาน้อยวันตาหลงเป็นลำดับต่อไปในหลงเด้อนะอีตั้งอย่างกินจิวันตาน้อยวันตาหลงศรัทธาก็ตั้งอกตั้งใจนะตั้งอกตั้งใจที่จะได้ทำกิจกรรมรวมกันเนาะต่อไปก็อยากน้ำเด้อแผ่เมตตาแบบพื้นเมืองเด้อผู้ลามอื่นเอาละเนี่ยอิตังตานากัมมังนิปานาปัจจายโยโหนตุโนนิจังอิตังศีละกัมมังนิปานาปัจจายโยโหนตุโนนิจังอิตังภาวันนากัมมังนิปานาปัจจายโยโหนตุโนนิจังยังกินจิกุสาลังกาตาปังกัมมังสัพเพหิกาเตหิกาตังปุญญังโนอนุโมตันตุสุนันตุพนโตเยเตวะอัสสัมมิงฐานเนอาติกาตาติกายุกาสัตตาหนตุสัพพสัตตาสุขีอัตตานังปาลิหาลันตุมาตาปิตาสุขิตาหนตุตุขะปะมุนจันตุสัพเพยาติกาสุขิตาหนตุตุขะปะมุนจันตุสัพเพอัญญาติกาสุขิตาหนตุตุขะปะมุนจันตุสัพเพปิสาสัพเพยาขาสัพเพเปตาสุขิตาหนตุตุขะปะมุนจันตุสัพเพนาคาตาสุขิตาหนตุตุขะปะมุนจันตุสัพเพเทวาสุขิตาหนตุตุขะปะมุนจันตุสัพเพอาจาริยุปัจจยาสุขิตาหนตุตุขะปะมุนจันตุสัพพสัมปติโยสัมมิชันตุโวต่อไปก็จะได้วันตาหลงสุมาพระประธานหลงเน้อบินหน้าไปตั้งพระเจ้าเน้อนะวันตาหลงพร้อมกันไปเลย
วันตาเมปุตังสัพพังเมโตสังกัมมาธัมเมปันเตวันตาเมธัมมังสัพพังเมโตสังกัมมาธัมเมปันเตวันตามิสังฆังสัพพังเมโตสังกัมมาธัมเมปันเตวันตาเมกาลูอุปัชฌายาจาลิเยสัพพังเมโตสังกัมมาธัมเมปันเตวันตามิกัมมัฏฐานังสัพพังเมโตสังกัมมาธัมเมปันเตวันตามิอัลลัมเมปัตตสิมยังสัพพังเมโตสังกัมมาธัมเมปันเตวันตามิเจติยังสัพพังสัพพทานเนสุปฏิติตาสลิลาธาตุมมหาโพธิงพุทธาโลปังสักกลังสัตตัมนาคโลเกเทวะโลเกพรหมโลเกจมปูติเปลังกาติเปสาลิลาธาตุโยเกสาตาตุโยอัลลหันตาตาตุโยเจติยังกันตะกุติงจตุรสีติสาหาเสตัมมักกันเตสัพเพตังปาตาเจติยังอหังวันตามิสาปาโสต่อไปบินนาไปตั้งครูบาอาจารย์เนอสุมากาลาวาประสงค์องค์สังฆเจ้าว่าวันตาหน่อยพร้อมกันไปเลยวันตาเมพันเตสัพพังอาปาลาตัง กัมมาตัมเมพันเตมายากาตังปุญญังสามินากาตังอะสามินาอนุโมติตาปังสามินากาตังปุญญังไมหังตาตาปังสาธุสาธุอนุโมทามิจัตตาโลธรรมาวัฏันติอายุวันโนสุขังปะลังสาธุสาธุสาธุ เอาแล้วศรัทธาญาติโยมทั้งหลายกิจกรรมก็จบลงไปนะในชั่วโมงที่สองก็มาต่อกันแถมสุดท้ายชั่วโมงที่สองนี่ตุลุงก็จะได้ทำนาทีเทศนำเทศทำอานิสงส์การทำบุญวันเกิดเนาะวันนั้นไปมาเล่งเพลถวายเพลพี่น้องตั้งดอยสะเก็ดเนอะมาทำบุญวันเกิดโดยแม่แสงจันทร์สมรูปนะซึ่งก็เป็นวันเกิดตั้งแต่วันที่23ธันวาเป็นวันเสาร์ด้วยแล้วก็เปิ้นก็ทำบุญย้อนหลังมาเนาะอายุอันนั้นเป็น73ปีวะนะ73ปีเต็มวันที่23เป็นก็ทำบุญอุทิศไปหาพอเกิดแม่เกิดเจ้ากรรมในเวรก็เดียวก็อ่านจือก็มีหลายทันอยู่เนาะมีหลายทันอยู่พี่น้องแม่กาในคายทั้งดอยสะเก็ดด้วยแม่เนี่ยแม่คำปันเขาค่ายนะแม่สีสำเร็จรูปเสร็จธุระนะธุระเสร็จหลายๆฐานเดี๋ยวก็มาอ่านแล้วจือเนอะตุลุงจะว่าทำก่อนเนอะว่าทำอานิสงส์วันเกิดก่อนเนาะเป็นจะภาพกันตึงลงตึงลายนะสถาเดี๋ยวก็มาว่ากันเนาะเดี๋ยวมาปั่นปอนกัน
ตุลุงจัดเตทำก่อนพระอาจารย์นานอ้ายแพระโปร่งมารัตนาธรรมกรรมนิพพานังเยนะกะลังลัมมังเยนะกะสายังปันดิโตตังโนมากังอุติสิตุงธัมมามุตตะมังปัจจังอาลาธานังกะโลมา ฟังธรรมกันนะหลวงเด้อ นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะโยจะพุทธันจะธัมมันจะสังฆันจะลัตตันนังกะโตจะตัลลิอริยสัจจเนปัสสติสัพพทุกขาปมุญจติติสัทธโวดุลาสัพบุริสัตทั้งหลายตั้งยิ่งใจหนุ่มเท่าอันเมสาตาเก้าเป็นปาทานต่างเมใจบานจมจื่นปีติตื่นยินดีมาอันจุลีขับไว้ย้อนว่าเป็นวันครบไข่แห่งวันเกิดเพื่อจะเฮพระเสดเจยบานะจึงกระทำบุญทานหยาดน้ำฟังธรรมพร่ำตวยไปย่อมเป็นปัจจัยผ่องแผ้วเป็นดังแก้วลัตตนามันเนได้สวัสดีไปนาบ่อได้ตุกตำจะเครื่องกาขอสัทธาจูผู้อันเป็นเก้าเจ้าภาพอันเป็นอันยอมมือขาบก้มกล่าวตั้งหนุ่มเท่ายิ่งใจอันอยู่ยายมวลหมัวอุทธาอยู่ฟังไปแปลงใจใส่ตั้งมันตั้งต่อตามบาทบุตรขอกรรมธรรมบาทนี้แด่เตอสัทธาอันว่าสัพพัญญูปาพุทธาเจ้าตนเป็นปิ่นเก่าติโลกาจารน้ำสัตว์จะสงสารมวลมากเฮอได้ปุ้นจากเครื่องกาได้เตสานากล่าวไว้ว่าสัตว์โลกใดสงสารมีพามานหลายแหล่นับบ่แปสังขยามีหลายภาษาเจือเผ่าที่แต่นั้นเล่าก็หากเหมือนกันคือว่าในปัจจุบันก็เอากำเนิดอันนานได้มาเกิดเป็นคนนะมีตัวตนสาลีลากายย่อมมีเกิดแก่เจ็บตายปัดภาคบ่พ้นจากเสียนายบ่เมไผจักมาหลีกเป็นเว้นไปได้จากเส้นอันตาอนัตตาคือกายยาแห่งเหล่านี้พระเก่าจี้ว่าบ่ใจของเราและบ่ใจของเขาสักกากอันผู้เห่ออื่นหากมายื่นปัญหากว่าเหมือนกันจู้ผู้บ่เว้นกู้ยิ่งใจท่านต่างหลายมวลหมู่จงพรำรู้ตามธรรมดังพระท่านลงธรรมบอกกล่าวว่าคนเรานี้เราเมื่อเกิดมาหัวตีกายยามีก็เป็นเด็กขาอ่อนน้อยป้งอ่อนอ้อยยาววัยเมินนานไปขึ้นใหญ่ย่างเตียวได้ไปมาต่อเต้าเมกายยาเป็นหนุ่มเป็นสาวป้องก็เป็นคนขาวป้องก็เป็นคนดำแดงตามเผ่าพันธุ์แปลงตุกแต่งกำเนิดแห่งภัยมาละเมื่ออายุพันยำหนุ่มมีเนื้อหนังจุ่มดีงามกันกาลตามล่วงไปนาอายุ45เลยไป
เนื้อหนังใส่ล้ำล้นก็มาเหี่ยวยนยานย่อนบ่เหมือนแต่ก่อนหน้าไปหลังย้อนอันนี้จังบ่มันบ่เตียงลูกความเงียงไปมาเนื้อหนังมังสะมันก็มาย่นยอบ่เป็นดีพอก็แยงกายแข็งแรงแต่ก่อนบัดนี้ดูมาอิดอ่อนหิวหอดกันว่าอายุลอด60-70 ปีโลคาเมลายแหล่ปันดำปันแดงแผ่เต็มตัวผมยังหัวก็มางอกเขียวฟันลุดหลุนหลอนถอนออกตุกกระแสมาสอนมากลำกินเขากินน้ำอาหารของข้าวหวานก็มายุดมาหย่อนยามเมื่อแต่ก่อนก็ดูว่าลำบัดนี้แม่นจักต้มยำลาบซาออมมาเหลือเป็นของจอมของดองซับปะของผักไม่จำเป็นต้องใส่ต้องเลือกของเป็นเปลือกบะเขือพลอยตังบะหอยและกิมปูตั้งแคบหมูแคบมันของครบฉันบอกว่าเมไล่กินบอดใดหลายอันย้อนเขียวฟันมันลุดมันหล่อนกินอันใดก็มายุดหย่อนพอประมาณกินอาหารเกี่ยวยากกันตำเตาหากและตำบะเขือเผาปอบรรเทากืนง่ายกินจนพอใกล้ถึงวันตุกหลายอันมาบ่อผ่อนตุกซ้ำซ้อนปามมากันว่ากินอาหารก็บ่อนนาเลือกใส่ไฟต้องมันจ้างไม่บ่ตานะต้องอาศัยมันก็มาบ่จักสู่ตุกมาสู่ล้ำมอกจ้างไหลออกตังลุ่มตังบนนะตุกเววนยามเมื่อแก่เท่าจันลาตาสามาเหตุนั้นเราคนหนุ่มเท่ายิ่งใจอ่านนั่งยายมวลหมู่พร้อมหน้าอยู่ฟังธรรมปะกันจำจื่อไว้เอาเป็นไม่ใต้สอนตนว่าเราเกิดมาเป็นคนนึ่งจาดยาใดพระมาทลาสามันพิจารณาข้ามเจ้าว่าตัวเราเนี่ยเราเกิดมาเป็นคนก็ย้อนว่าบุญกุศลแต่ก่อนอันสั่งไว้บ่อนปางลางมาป้าปังคืนข้อบุญใช้หยองตอบเล่าลาเมลักขันล้วนทวนตีนมือก็บอดด้วนขางอหูตาคอดีพร้อมควายนับเป็นบุญใหญ่ล่วงหลายดังพระมุนีนายโตนโยดได้ผายโพธเทศนาว่าเป็นกาถากิจโฉปฏิลาโพดังเนไขเก่าจี้เป็นไตว่าปุกกะละผู้ใดได้เกิดเอากำเนิดเป็นคนเมลักขันนาโตนล้วนทวนเอาก็ว่าเป็นบุญมากล้นผาเสดเป็นบุญอันล้ำเลิศนักหนาและนาในกาลวันนี้นะก็เป็นวันดีอันผาเสดเป็นวันครบไข้วันเกิดเวียนมาเติงได้ลำเปิงถึงสังขารได้กาตำบุญตานหยาดนำฟังธรรมพร่ำตัวยตามหากเป็นประเพณีนีงามบ่สาวาอันนักปราชญ์เจ้าสักเสริญว่าเป็นตังจำเลินไปนาคือว่ายามเมื่ออยู่ลูกลาเมืองโคนจักป่าเอาตนเฮือใดพ้นจากต่างตุกยากจูปาการใดสุขใจบานค่ำเจ้าบ่มีโศกเศร้าเครื่องขี
กันว่าตายเนลาพรากดับจิตจากเมืองคนย่อมเอาตนไปเกิดจันฟ้าเลิศเมืองสวรรค์ได้สุขคืนวันบ่ขาดในอาวาสวิมานคำมีสัมปาตินำหลายหลากเป็นติบหากจุอันและนาบาดนี้นะจงตั้งใจเราปั้มเป็นกุศลเพื่อนใจยกเอาตนขึ้นสู่ได้อยู่เจยบานได้สุขสำลานบ่ขาดต่อเต้าชาติปัจจุบันเฮเมอายุผันมันเตียงตาวร้อยสาวขวบเขาว่าสาพัญญาที่โลกาก็อย่ามาไกลเจ็บป่วยเมื่อยใครก็อย่ามาปานขอตัวหานอุบาทจงก้อยกาดนี้หายจนมาหลายถอยไล่ก็อย่ามาได้เกวียนขีจุมมาอักขีแลลมไล่จุงโคดขายนีไก่แม่นจักอยู่ไปแม่นจักไปเหนือไตตกออกไตควายกูติสาตังสปาพายาใหญ่น้อยจุงกากาดก้อยนี้หายโจกลาบหลายหลังเขามุนมั่งเต้าเป็นดียศสักเมยศสักเสียเมเลืองลาบใจยาภาพจมปูหมูสัตรูกไหลเข้ามาขับไว้ขอเป็นข้าใจอาสาแม่นจักหิก่อเฮือปันมาแม่นจักหาก่อเฮือปันใดแม่นจักไฟมักไฟอันใดก็ขอเฮือสมใจกู้เจือดังไฟเอื้อจูประการเดชเตอสิทธิกิจจังสิทธิกรรมังสิทธิลาโภจโยนิจังสัทธาโสติภวันตุเตนิทิตังขิยาสังวันนาวิเศษจาห้องเหตุทำอานิสงส์ทำบุญวันเกิดแฮปปี้เบิร์ธเดย์ก็บางโกมสมเรสเด็จเลี้ยวเต้านี้ก่อนแลสาธุสาธุสาธุจบไปเน้อศรัทธาญาติโยมทั้งหลายเป็นธรรมวันเกิดเน้อเป็นธรรมวันเกิดนะได้มาเทศนาให้ศรัทธาได้ฟังกันก็อ่านและจือก่อนเนาะอ่านและจือก่อนอันนี้ก็เลขที่65/2บ้านอามูซีเนอะบ้านป่าค่าตำบลเชิงดอยอำเภอดอยสะเก็ดจังหวัดเชียงใหม่ได้ทำบุญวันเกิดนะของแม่แสงจันทร์สมรูปนะถวายต้านไหวภัยพักหนาเกิดพศ2493ปีเสือปีขานนี่นะปัจจุบันนี่ก็เพิ่งเกิดวันที่23ธันวาเนี่ย2493วันเสาร์ที่23ธันวา2566นี่เป็นวันเกิดครบ73ปีเต็มแน่ย้อนยุคไปหน่อยเนาะเลยมาหน่อยนึงก่อนไปยังนะทำบุญวันเกิดย้อนหลังเพราะว่ามันจับวันที่ตุลุงออกรายการแล้วก็ตันไปหาเทวบุตรเทวดาเจ้ากรรมและเวรตัวนู้นะแล้วทำซองหนึ่งนะนี่ก็แม่แสงจันทร์สมรูปเพิ่นก็โลดว่าส่งใต้ปีเก่า66ตอนรับปีใหม่ปี67ตัวนี่แหละส่งใต้ปีเก่าตอนรับขวัญวันปีใหม่แม่แสงจันทร์สวัสดีปี67นะขอให้มีสุขภาพสมบูรณ์แข็งแรงปราศจากโรคภัยไข้เจ็บนี่นะขออาราธนาสิ่งศักดิ์สิทธิ์ทั้งหลายปกป้องคุ้มครองดลบันดาลประทานพรปนอวยพรตุลุงด้วยนะวันเกิดตุลุงวันนี้20ผ่านมาแล้ว ประสบแต่ความสุขความเจริญเน้อนะอยู่กับพระพุทธศาสนาตลอดไปนานเท่านานแล้วก็แหมฉบับหนึ่งแหมซองหนึ่งอันนี้นี่ก็หมายมีนายมาลุดนายมาลุดสุดาคำ
ก็ครอบครัวของแม่แสงจันทร์สมรูปเนาะนายมารุตสุดาคำและก็นางสาวพัทรวดีสุดาคำวงเล็บน้องการนี่นะเพิ่นทำบุญตานไปหาผู้ลงหลับดับขันไปสู่ปาลาโลปนาแล้วก็ถวายต้านข้าวใหม่ด้วยนะ4 ปิ้งนะที่จะมาถึงเนี่ยนะก็ต้านไปหาปออุ้ยขุนพดุงดอยแดนเนี่ยแล้วก็แม่อุ้ยเกี่ยวเจริญทรัพย์แม่บัวกีเจริญทรัพย์ปออุ้ยจูแม่อุ้ยฟองเนอเจริญทรัพย์เทวบุตรเทวดาธรณีเจ้าตีเจ้ากรรมนายเวรตำบลเชิงดอยอำเภอดอยสะเก็ดนะแล้วก็ปออุ้ยคำแม่อุ้ยติบโดยสมรูปปอทาแม่นาคสมรูปนางไพศาลเพิ่มบุญเพิ่มพูนนะจังหวัดเชียงใหม่ตานไปหาปออุ้ยพินแม่อุ้ยยวงนะเศรษฐยะในสาวัยสมรูปนางสาวไพศลสมรูปนางจันสว่างสมรูปและตันไปหาป้ออินสนเจริญทรัพย์ตันไปหานางจันยาสุดาคำวงเล็บนะเทวบุตรเทวดาปเกิดไม่เกิดเจ้ากรรมนายเวรแถม1 ซองเนออันนี้ไม่มีนะสถานี่มึนแล้วเนาะนี่เป็นโต๊ะข้างมึนแล้วสมพิษสมบูรณ์ถวายต้านไหวไปนะไปหาปเกิดไม่เกิดสัมภาสัตทั้งหลายตัวต่อไปอันนี้ไม่มีแม่คำหลูเนอะกันนะแม่คำหลูกันนะนี่เป็นก่อทำบุญตัวจากตลาดดอยสะเก็ดที่นั่นเนาะไม่กล้าเนี่ยเนาะเปิ้นเอาของมาตานด้วยและตานคำใหม่ว่าโดย4 ปิ้งโดยลูกหลานเหลนคุณพ่อเฉลิมชัยนะตานเข้าใหม่โดย4 ปิ้งเนี่ยนะคุณลูกหลานเหลนของคุณพ่อเฉลิมชัยแล้วก็แม่ลำจวนคุณแม่ลำจวนชัยมงคลทุกคนเด้อถวายต้านไหวภายภาคหน้าหมู่3ตลาดดอยสะเก็ดนี่แถมซองหนึ่งมีตานคำใหม่ด้วย4 ปิ้งแถมลูกหลานเหลนคุณพ่อเฉลิมชัยคุณแม่ลำจวนชัยมงคลทุกคนตันไหวภายภาคหน้าเด้อตันไปให้ตันไปหาปอหม่อนขุนพดุงดอยแดนเนี่ยแล้วก็แม่หม่อนคำเกี้ยวเจริญทรัพย์ปออุ้ยสิงแก้วตัวเนอเจริญทรัพย์แล้วก็แม่อุ้ยบัวชุมเจริญทรัพย์ตัวเนอหมู่3ตลาดดอยสะเก็ดเดมซองหนึ่งอันนี้ก็ป้าบัวพวงสะอาดบ้านดวงดีตำบลป่าป้องอำเภอดอยสะเก็ดเนอทำบุญกันเตตุลุงนะแล้วก็อันนี้ตานข้าวใหม่เหมือนกันเนอโดน4 ปิ้งนี่ก็ลูกหลานเหลนของคุณพ่อเฉลิมชัยคุณแม่ลำจวนชัยมงคลทุกคนถวายต้านไหวไปให้ต้านไปหือเนอะคุณพ่อเฉลิมชัยชัยมงคลแม่ลำจวนชัยมงคลน้องหนูเด็กหญิงชดาลัตน์ชัยมงคลผู้ล่วงลับไปแล้วนะแล้วก็มีแถมซองหนึ่งต้านเข้าใหม่เหมือนกันเนอะโดน4 ปิ้งนี่ก่อนนางสาวอัมพวันเจริญทรัพย์ตันไปให้นะปอจึงแท้จึงเนี่ยแล้วก่อนแม่นายสุนไหลเจริญทรัพย์ผู้ล่วงลับไปแถม1 ซองเนอะหมู่3ตำบลเชิงดอยสะเก็ดแถมซองนี่ก็มีตานเข้าใหม่โดย4 ปิ้งทั้งหมดนะตานไปหน้าโดยมีหมายแม่นายนำสินทราทานกุลวัฒนาเนอะนางสายหยุดแล้วก็นางสาวสลินยาไปตันไปหาเต้มพุทธวดาเจ้ากรรมนายเวรตัวนะจบแล้วเหลิมซองอันนี้เปิ้นนั้นไปปะงานศพงานศพที่วัดกูไล่มือวันว่าก็ไปช่วยงานเปิ้นก็ว่าฟังตุลุงอยู่ไหนนะนางทัศนีเตวิยะนำบันกูไล่มือเนอะอุทิศบุญกุศลตานไปหานายดวงเรศและก่อนนายสุทธิพงษ์นายยุทธพงษ์เตวิยะโดยเนอแถม1 ซองนะแล้วก็มีแม่บุญหลอดเนอแถวถาธรรมบ้านดอนชัยนะ
ลมปิ้นกันเตด100 บาทนี่หรอแม่อ้วนแถวถาธรรมบ้านดอนชัยโดยแล้วก็นายสวัสดิ์นางลัดดาหลุยจำวันการนำกับไฟ100 บาทจบบอดีอันนี้เป็นรายการที่เป็นหอมมาเด้อสถาญาโยมเนาะตานเข้าใหม่พังกาพี่น้องจากดอยสะเก็ดโดยการนำของคุณแม่แสงจันทร์สมรูปนะเป็นมาตั้งเมื่อวันนั้นนะเป็นมาถวายเพลที่หลวงพ่อด้วยเป็นมาตานเพลวันนั้นเอาปอนเนี่ยก็เน้อแม่แสงเน้อศรัทธาตั้งหลายหยาดน้ำโดยการเน้อเอาปอนนี้ก่อนยะถาวาลิวาหาปุลาปาลิปุเรนติสากัลลังเอวเมวะอิโตตินังเปตานังอุปกปปติอิสิตังปฏิตังตุมหังคิปะเมวะสมิสตุสเปปุเรนตุสังกปะจันโทปนารโสยถามณิโจติรโสยถาภวะสัพพิติโยวิวัจจันตุสัพพะโลโกวินาศตุมาเตภวัตวันตะลายโยสุขิติขายุโกภวะอภิวาทานาสีลิสานิจังวุธาปัจจายโนจัตตาโลธรรมาวัฏันติอายุวันโนสุขังปะลังเอาแล้วศรัทธาพี่น้องดอยสะเก็ดแม่แสงจันทร์สมรูปพร้อมลูกพร้อมหลานวันนั้นมาแม่คำปันเขากาเนี่ยแม่สีทุลเสร็จเขาก็เนี่ยเนาะมากินมาตานถวายเพลวันนี้ก่อนดอยสะเก็ดเหมือนกันนะแม่เอ๋ยก็แม่เอ๋ยก็จะมาตานเพลในหลวงพ่อเหมือนกันแม่เอ๋ยนี่เป็นหับแปลงอันอย่างเงี้ยแปลงดาวแปลงอย่างใหม่เป็นภาษาลาไม่ดูหลวงพ่อก็เอาเก้าอี้ลุยก็เอาไปห่มเตียนบ้านเปิ้นบุญนะเพื่อจะเอาอันเก้าอี้มาสูงด้วยละรถเล่งเพลนด้วยกันตัวลุงเนี่ยไม่ได้สันไปช่วยงานศพปกกูไล่มือวันในเปิ้นจะลากพระศาสตร์ตัวลุงตุนแก้วจะได้ประชุมเพลิงวันนี้นะต่อไปนี่สถานตัวลุงจะขออนุญาตประกาศข่าวสารงานบุญให้ก่อนเด้อประกาศข่าวสารงานบุญสักหน่อยนะก็คณะสงฆ์ตำบุญแม่แรงเด้อตำบุญแม่แรงทุกวัดแล้วก็คณะศรัทธาตำบุญแม่แรงเพิ่นก็จะมีกำหนดการเข้ากรรมปฏิบัติธรรมเด้อระหว่างวันที่2 ถึง 10 มกราคมนะปีหน้าเนี่ยนะ2 ถึง 10 มกราคมที่โคงแก้วอารามทั้ง3วัดป่าเฮงเด้อวัดป่าเหงนี่ก็มีความผูกพันกันหลายเป็นบ้านเกิดของครูบาตันเจ้าโดยครูบาวัดปุ่นอินทจักรวัดน้ำบ่อหลงครูบาพรหมมาวัดพระพุทธบาทตากผ้าครูบาคำพีละวัดพัทธาโดยน้อยที่ตุลุงอยู่นี่นะหุ่นภาพสมณะหล่อเหมือนของเปิ้นมีเนี่ยเปิ้นมาไหวมาซากันแล้วก็ครูบาปอเปงโพธิโกวัดหนองเจดีเนี่ยนี่นะโดยเมตตาบารมีธรรมอาจารย์พระครูพิราชธรรมวินิจรองเจ้าคณะอำเภอป่าซางพร้อมกับคณะสงฆ์เนี่ยเปิดจะเข้ากรรมเป็นแปลงตูบมีเป็น50ตูบพุ่นเนอะตั้งคณะสงฆ์นั่นแม่แรงนี่นะ2 ถึง 10ท่านกุมมกราเนี่ยปีหน้าเนาะที่ป่าเหงกองงามแล้วก็วันที่31 ธันวาคม 1 มกราอันนี้ก็จะมีการสวดมนต์ข้ามปีเนอะณที่วัดเกตการลามเนอะในกลางเวียงเชียงใหม่บุนะโดยเมตตาบารมีธรรมหลวงพ่อพระครูสันติเจติยากรเปิ้นก็มีสวดกุปีอันนะสวดมนต์ข้ามปีก็เจิญเนอะปฏิวัติเกตการลามเนอะแล้ววัดสันเมืองด้วยนะเนาะเน้นหลักเขาเนี่ยสันมาเน้นเอาหลักเขาไปก็จะจัดหลายตีด้วยนะแล้ววันที่5 ถึง 11 มกราก็มีงานเข้ากรรมปฏิบัติธรรมที่โคงแก้วอารามทั้ง3ของวัดห้วยอ้อตำบลน้ำดิบอำเภอป่าซางเด้อซึ่งก็คณะสงฆ์ตำบลน้ำดิบโดยการนำของท่านพระอาจารย์เจ้าอธิการพิเชษฐ์สิริพัทโทนะเจ้าคณะตำบลเปิดจะเข้ากรรมกันถึงคณะสงฆ์ที่โคงแก้วอารามทั้ง3วัดห้วยอ้อ5 ถึง 11 มกราวันที่
วันที่23 24 25กุมภาพันธ์งานปล่อยหลวงที่วัดตาตุมหลวงเนอะปล่อยหลวงถาดปล่อยหลวงซุ่มประตูหลายอย่างนะพระครูอาจารย์วัดพิสุทธิ์เจ้าอาวาสฝากประกาศมาวันที่3 4 5กุมภานะ3 4 5กุมภานี่6 7นี่เปิ้นจะมีงานปล่อยหลวงวิหารหลวงนะวัดม่อนห้วยแก้วตำบลดอยหล่ออำเภอดอยหล่องานบุญใหญ่เนอะสำหรับวันที่3 กุมภานั้นเปิ้นก็จะมีการอบรมสมโภชนะพุทธาภิเษกแล้วก็มีการสวดมนต์ตันด้วยอบรมสมโภชพระเจ้าหลวงในวิหารหลวงบ่นะจะมีเต็ดนำเต็ดธรรมมรดกตามปืนเมืองทำ4ผูกสวดเบิกกันเองกวนขอติบกันเบิกเนตรกันเนอะวันที่3นั่นนะที่วัดม่อนห้วยแก้ววันที่4ที่5แถมนะขวดตานเข่าแล้วก็ถวายตานกันเป็นลำดับต่อไปพระครูกัลยาณปราโมทย์อาจารย์สมหวังเนาะเปิ้นจะได้ปล่อยหลวงวันที่14วันที่13 14กุมภาพันธ์ก็งานส่งน้ำพระธาตุแล้วก็งานไหว้สาบารมีธรรมหลวงพ่อทันใจที่วัดป่าต้องคันธารามเนอะวัดป่าต้องคันธารามซึ่งก็เปิ้นจะมีกุฏินะในเมตตาธรรมอาจารย์พระครูสุคนทศีลวิมลเจ้าคณะตำบลเปิ้นก็มีกุฏิเนอะวันที่13 14วาเลนไทน์พอดีนะแล้ววันพุธนี่เนาะวันที่31บ่ายวันที่32มีกะเนาะวันที่1กูไม่ลงใครรับเลยก็เปิ้นจะมีงานเนอะมีงานส่งน้ำพระธาตุเจดีย์ศรีดงหลวงเนี่ยวัดดงหลวงเนอะวัดดงหลวงเปิ้นก็มีงานนะในเมตตาธรรมอาจารย์พระครูสุตตะกัลยาณกิจอาจารย์มหาจำลองดุงหลงในกาบันเปิ้นก็ต้องหยุดประลำอยู่แล้วคุณหลาย แล้ววัดหนองโยงด้วยนู่วัดหนองโยงโดยเมตตาบารมีธรรมอาจารย์พระครูเมธานันทกิจด็อกเตอร์นะเปิ้นก็ตามกุฏิมันมีแข่งของหลวงกันนะ2วัดเนี่ยเปิ้นคู่กันนะวัดหนองโยงตำบลหนองโยงเวียงหนองหล่องแล้วก็วัดดุงหลงตำบลวังผางเวียงหนองหล่องเนาะเอาต่อไปวัดปล่อยหลวงทำกันนะปล่อยหลวงที่วัดบ้านวัดใหม่พัฒนาตำบลยางครามเนี่ยเพิ่นจะปล่อยหลวงถาดแล้วก็เสนาสนะหลายอย่างที่วัดใหม่พัฒนาตำบลยางครามในเมตตาบารมีธรรมอาจารย์พระครูสถาพรพัฒนารังสีเจ้าคณะตำบลเนอะวัดของเพิ่นนะ13 14 15เนอะ13นั่นก็จะมีการอบรมสมโภชสวดมนต์ตันนะแล้วก็14นั้นก็วางอยู่15นะขวดตาลเข่า16ก็เป็นวันตาลเนอะที่วัดใหม่พัฒนาตำบลยางครามแล้วทั้งวัดในก็วัดตุนพึงเวงหนองหลองเนอะวัดตุนพึงเวงหนองหลองนี่เพิ่นจะมีงานบุญใหญ่เททองหล่อพระพุทธรูปเจ้านะพระปฏิมากรในวันที่13 มกราเนอะ13 มกราคมเปิ้นจะเททองหล่อพระพุทธรูปเจ้านะที่วัดตุนพึงตำบลหนองหลองอำเภอเวียงหนองหลองในเมตตาบารมีธรรมอาจารย์ท่านพระมหาธีรพันธ์ธีรกิติปริญธรรม9ประโยคเจ้าคณะตำบลหนองหลองเจ้าอาวาสวัดตุนพึงนะงานนี้ตุลุงก็ได้ไปอยู่นะแล้วก็วัดเจดีย์3 ยอดในตำบลบ้านเลินเนี่ยเปิ้นจะเข้ากรรมเนอะเข้ากรรมที่ป่าเหี่ยวป่าจ้าพุ่นนะวันเนี้ยวันเสาร์เนี่ยนะแรงบุญเปิ้นจะจุโคละ30 ธันวาถึงวันที่4 มกรานะ30 ธันวาคมถึงวันที่4 มกราคม6 7ดูนะเปิ้นเอา2 ปีซ้อน เอาโขบกันนะนี่ปกำนันกับปบุญตันเนี่ยเปิ้นมานิมนต์ตุลุงเหมือนกันนะมแรงบุญก็จะไปตานตูปตานปางกันเนาะก็ไปซ่าเข้าจังหันกันเนอะเปิ้นก็จะแปลงตั้งงานถาวรวัตถุหลายอย่างด้วยนี่ก็ท่านพระครูรัตนะอย่างศิลวัฒน์ตุปีนะเจ้าคณะตำบลนะปอบุญตันเขาไปจะเข้ากรรมในวันที่30 ธันวาคมก็ถึง4 มกราคมเอางานต่อไปเลยสถาญาติโยมเนาะ
วันที่5 ถึง 10 มกราก่องานเข้ากรรมปฏิบัติธรรมของคณะสงฆ์ตำบลดอยหล่อเขต 1 เขต 2ณวังวัดวังขำป้อมนะคงแก้วอารามวัดวังขำป้อมเนอะ5 ถึง 10 มกรานะก็เข้ากันที่วัดวังขำและมูลศรัทธาผู้การตั้งหลายในกาละบัดนี้ยามนี้แต่ดิลีด้วยเตจะบุญตานตั้งหลายมวลฝูงนี้ขอจุงให้เกิดเป็นปรโมปกตุอุปนิสัยเป็นปัจจัยกำจูแก่ผู้คานตั้งหลายตั้งภาวะชาตินี้ตลาบต่อไปถึงรอดเวียงแก้วมหาเนระปานนั้นจุงจักมีตามดังผู้ข้าจักได้วางเวรเกณฑ์ถวายตามคาถาภาษาบาลีว่าสาธุโอกาสะมยังพันเตอิมานิเอกูณปัญญาสะปินดานิสะพยัญชนะนินรัสสะสัมปันนานิสะโหทะกานิสหะภูปะบุปาสาขาทิวัตถุกานิอนันตาทิคุณาลังกาปฏิบันดิตัสสะตินังรัตนานังสัมมาสัมพุทธัสสะธัมมัสสะสังฆสมหาชินาทัตโตปะทะเจติยังมหาโพธิลูกังสกัจจังเตมะปุเจมะทุติยัมปิสาธุโอกาสะมะยังพันเตอิมานิเอกูณปัญญาสะปินดานิสะพยัญชนะนินารัสสะสัมปันนานิสะโหทะกานิสหตุปะปุภาลาจาทิวัตถุกานิอนันตาทิคุณาลังการะปฏิมันดิตัสสะตินังรัตนานังสัมมาสัมพุทธัสสะธัมมัสสะสังคัสสะมหาจินธาตุปาทะเจติยังมหาโพธิลูกขังสักกัจจังเตมะปุเจมาตติยัมปิสาธุโอกาสะมยังพันเตอิมานิเอกูปัญญาสะปินดานิสะพยัญชนะนินารัสสะสัมปันนานิสะโหทกานิสหตุปปุภาลาจาทิวัตถุกานิอนันตาทิคุณาลังการปฏิมันดิตัสสะตินังรัตนานังสัมมาสัมพุทธัสสะธัมมัสสะสังฆสมหาจินธาตุปาทะเจติยังมหาโพธิลูกขังสักกัจจังเตมะปุเจมะวาปนะบยังพันเตอิมานิเอกูณปัญญาสะปินดานิสะพยัญชนะนินารัสสะสัมปันนานิสะโหทกานิสหทุปะปุภาราจาทิวัตถุกานิอนันตาทิคุณาลังการะปฏิมันดิตัสสะต
ตินังรัตนานังสัมมาสัมพุทธัสสะธัมมัสสะสังฆัสสะมหาจินธาตุปาทเจติยังมหาโพธิลุกขังอัมหากังอนุกัมปังอุปาทายะทีฆรตังอัฏฐายะหิตายะสุขายะยาวะนิพพานายะอธิคัมมาอิทังโนเอกูณปัญญาสะปินดานิสัพพะพยัญชนะนินารัสสะสัมปันนานิสะโหทกันเนสหตุภะปุภาลาจาตานังอภิจาอะสาธารณะโลกิญะโรกุตตรสัมปัตสัมปตินังมัคคะพละตินังนิพพานาปัจจโยโหตุโนนิจจังอิมินาปุญญาทานเนนะโดยบุญตานตั้งหลายอันได้มาตั้งธรรมมหาจารย์พร้อมโดยการกระทำสะเดาะนพเคราะห์และก็สวดมนต์ข้ามปีส่งท้ายปีเก่าต้อนรับปีใหม่และการทำพิธีสืบโหราจาตานินาถภายแผ่จงไปรอดแก่แดนสุดไปรอดแก่เทวบุตรตนยศโยธกับตังพญาอินตาเจ้าฟ้าโพธิ์สองสวรรค์ตังพญาเวสสุวรรณกับตั้งเท้าจตุโลกปานทั้งสี่คือพญาทัตตรสปุริมาทิสาโสดสวัสดีพญาวิรุณละหกทักษิณสีราชาองค์อาจพญาวิรูปักขะปัจฉิมทิสาราชราชาพระยากุเวราอุตราธิสาราชาพับไว้โดยเตจะบุญน้อยใหญ่พละพลาโพนขอจงโดนไปรอดแก่เทวดาตัวต้องกลมเสือวัดเสือวามตลอดจนถึงจตุทิสาพรหมเป็นขนาดได้เงียงน้ำหยาดปัทวีถึงแก่นางธรณีชื่อเต้าลือโลกนางน้อยโสดกัมมัทลวงภริยาปวงทุลีทั้งบุตตาบุตรีนาถน้อยบ่คือกิ่งห้อยดับหายขอเทวดาต่างหลายได้มาเป็นสักขีพยานเตียงมานคือว่าพระอาทิตย์จันทร์อังคารพุธพฤหัสศุกร์เสาร์ราหูเกตุหลักแห่งหันนักขัตตาจุงเฮอกุศลนินาภายแผ่ไปรอดไปไกลฮือได้มาอนุโมทนาตั้งเวหาปลายบนหนต่ำไตผู้ขาได้แล้วจักฝากไปหายังปิตามารดาผู้โมยมิ่งมิดอันเสี่ยงชีวิตหากสูญหายต้องปู่ย่าตายายครูบาอุปัชฌายอาจาริยายน้อยใหญ่ขอกุศลนี้ไต่ตามตาน
ตั้งสามิกาภริยาลูกเต่าเหล่าลานวานพงพันฝูงตายไปอันนันอันเด็กขอจุงใดมาปรากฏเป็นอดิเรกเป็นเครื่องติบเตบในทันทีหลอนว่าได้ตายเป็นเพศเป็นผีตุกกะเก่าเจนขกุลเป็นแดนแสนเจนขกุลเป็นขนาดอย่าได้กาดได้กาสัพเพสัตตาขนันนามีน้อยใหญ่ถึงสัตติอยู่ในน้ำและสัตติเตียวไตเนื้อดินสัตว์สี่ตีนสองตีนสัตว์มีปีกบินหลายจาดถึงสัตว์ที่อยู่ในอากาศกลางหาวสัตว์ตัวยาวตัวสันตั้งปอกเกิดแม่เกิดนะจุงมาอนุโมทนากับจิมสมณะและมูลศรัทธาผู้ขาดตลอดไปทงเติงแก่เสือวัดเสือวาเตวบุตรเทวดาปัปปตารุขจาตที่ปกปักยังเกหาอาวาสวัดวาอารามจ้างอาจางกำแห่งนี้เป็นตนเป็นประธานพญาโยมบานตนสัตสือที่มาจดเอาลายไม้เอาชื่อของสมณะและมูลศรัทธาพญานาคาต่ำต้อยพังนางนาคไทยธรณีนุชชนาตนจื่อจำบุญและจำบาปตนจื่อจอมน้ำหยาดอันหมายตานตลอดไปถึงแก่พญาอัฏฐป่าปะเคาะเจ้าทั้งแปดอันพัดเตียวเวทไปมาในตวาทศ12 ราศีมีต้นว่าติจันการพุทธปัสสุขเสาราหูเกจตุโลกตั้งสีนพคาตตั้งเก่าตั้งนักขัตตะเริกเจ้าสาวเจตตัวใดได้เสด็จมาถูกปองรักขันนาจตาจันต้นจันกลางจันปลายถูกลักและลักถูกจันและจันตัวใดเป็นป่าปะเคาะจงเฮอโคตรหายขายเป็นโสมะกลายเป็นโสมะตัวใดแล้วจงนำมายังโจกปีโจกเดือนโจกยามโจกวันไปใจอย่าได้กาดได้กาอายุปีอายุเดือนอายุวันอายุยามไปไกลๆตลอดจนถึงเจ้ากรรมนายเวรที่ได้ล่วงล้ำกรรมหึกนาขออย่าได้เป็นกรรมเป็นเวรถึงชาตินี้และชาติหน้าตลาดจนถึงเมืองฟ้ามาตามหาเนรปานนั้นจุงจักมี
เตียงเตดิลีอัจจโยโนพันเตอัจจกัมมายะถาภาเลยะถามูละเหยะถาอากุสเลเยมะยังพุทธธรรมสังฆาเตสุรัตเนสุอติเตวาปัญจุปันเนวาอวิวายะทิวาระโอวากาเยนวาวาจายวมนัสสาวาพุทธปูจามหาเตจะวันโตธรรมปูจามหาปัญญวันโตสังฆปูจามหาโภควะโหติโลกเศรษฐังอภิปูชยามิสุทินังสัพพะสัพพังโตสังฆมานตุโนไหวสารัตนาท่านอาจารย์พระมหาประสิทธิ์ธรรมพินันโทได้น้อมถวายเข้ามัทุปายาต49โกฏากเนอกับขณะนี้นะครับเราได้ทำการสุมา5โกฏากโดยท่านอาจารย์พระมหาประสิทธิ์ธรรมพินันโทเจ้าอาวาสวัดจังกัมเวรุขามป่าสร้างแล้วก็ถวายเข้ามัทุปายาต49โกฏากที่เราได้ทำกันเมื่อตะคืนนี่นะครับได้โกนกันได้ช่วยกันแปลงเป็นที่เรียบร้อยได้นำน้อมมาถวายกับตอนนี้จากนี้ไปก็จะได้รอพระสงฆ์ข้าเจ้านะครับโอ้ตอนนี้พร้อมแล้วนะครับอานิสงส์เวสสันดรนะครับเมตตาธรรมในท่านอาจารย์พระมหาประสิทธิ์ธรรมาภินันโทเจ้าอาวาสนะครับจะได้เทศก่อนเนาะอานิสงส์เวสสันดรเนอะพี่น้องศรัทธาที่อยู่ต่างบ้านตอนนี้ท่านอาจารย์พระมหาประสิทธิ์ธรรมาภินันโทจะได้เมตตาจุดธูปเทียนนะครับบูชาพระรัตนตรัยและจะได้ไหว้พระสมทานเบญจศีลไปในตัวเลยนะครับแล้วก็จะได้อาราธนาธรรมครับเวสสันดรอานิสงส์เวสสันดรรวมนะครับพี่น้องศรัทธาที่อยู่ต่างบ้านก็ยกมือไหว้ไปมือสาเนอนะครับฟังธรรมถือว่ากันนี้เป็นกันแรกเลยนะครับเป็นกันแรกเป็นอานิสงส์กับเวสสันดรนะครับยกมือไว้เนี่ยพี่น้องเนอนะครับบางคนก็อาจจะหันตึงภาพนะครับบางคนอาจจะได้ยินเสียงครับขอไหว้สาบารมีเมตตาบารมีธรรมในท่านอาจารย์พระครูสมุวิสุวัตรวรกิจโจเจ้าอาวาสวัดฝ่ายหินเจ้าผู้อำนวยการกับสถานีFM 104.50 เมกะเฮิรตซ์นะครับที่ได้ทำการไลฟ์สดถ่ายทอดถึงคนทั้งหลายได้หูได้ทราบได้ยกมือไหว้ไปมือสากันนะครับอยู่ที่วัดนี้ก็ดีอยู่ตั้งบ้านก็ดีเนอะจะได้อานิสงส์เหมือนกันทุกตนทุกองค์ทุกผู้ทุกคนนะครับขณะนี้นี่ท่านอาจารย์พระมหาประสิทธิ์ได้จุดเทียนที่เครื่องสัตพันธ์ตัวนะครับเครื่องสัตพันธ์7 เล่มนะครับเป็นสิริมงคลทั้งวันนะครับพี่น้องขอยกมือไหว้เอาเนอคนใดตื่นแล้วก็ถือว่าเป็นความโชคดีนะครับวันนี้จะมาได้ตอบไลน์จะมาได้อย่างสักกับใดเนอนะครับเพราะว่าจะอยู่ที่วัดช้างกำนี้นะครับเพราะแล้วบันไดก็จะได้ปิกมาอันนะครับ13 กันเป็น14 กันตึงของท่านอาจารย์พระมหาประสิทธิ์อันนี้สองเวสสันดรนะครับ
ที่จุดเครื่องเทียน7 เล่มที่เครื่องสัตพันธ์นะครับเป็นตัวแทนของพ่อแม่พี่น้องเราทุกคนทุกท่านเนอะกับได้ยกมือไหว้ไปมือสาขอเอาอานิสงส์ของการได้ฟังธรรมครับเวทสันดรในครั้งนี้จงมาปกห่มรักษานะครับพ่อแม่พี่น้องเพิ่นบอกว่าอานิสงส์ของการฟังนั้นฟังธรรมนั้นมี4 อย่างได้ฟังเรื่องเก่าได้เล่าเรื่องใหม่หายข้อข้องใจนะครับเห็นได้ถูกต้องแล้วก็จิตพุทธผ่องใสนะครับอัศสุตังสุนาตินะครับได้ฟังอย่างสิ่งที่บ่เคยฟังเนี่ยได้หูอย่างสิ่งที่บ่เคยได้เรียนหูและสุตังปริโยทเปติสิ่งใดเคยฟังแล้วได้มาฟังซ้ำแหมก็เกิดความเข้าใจโอ้ครูบาเคแม่เจ้าเฮ้ยนะครับนี่รอสักพูกก่อนนะเอาเสียงให้มันเข้าตี้เข้าต่างเด้อกินน้ำค้างแล้วกันนะครับ ท่านอาจารย์เคเอากันทศพรเลยท่านพระครูนะครับสังฆรักษ์กฤษนิธิทัศน์นะครับกิติโสพณเมธีนะครับเสียงดีของสปุ่งน้อยเฮาเนอะพี่น้องเนอะแต่ว่าวันศุกร์นี้เพื่อนก็ฉลองวันเกิดไปนะที่บัติดเนี่ยคือท่านอาจารย์เคตามต่อเนอะมีเล่มเดียวนะที่บัติดเนี่ยเล่มเดียวครับนักแกเนื้อเตียนเลยมีแน่ขณะนี้องค์ธรรมกถึกประธานสงฆ์นะครับได้ขึ้นธรรมาสแก้วเป็นที่เรียบร้อยจะได้เทศธรรมอานิสงส์เวทสันดรนะครับเวทสันตระนิสังโสขอนิมนต์ลูกศิษย์พระพุทธโธตนผ่านแผ่วท่านพระมหาประสิทธิ์ธรรมาพินันโทขึ้นธรรมาสแก้วแล้วเตสัตนาธรรมขอลูกศิษย์พระองค์คำโตปิ่นเกล้าได้คุณแน่หมู่ข้าเจ้าเตศอานิสงส์เวทสันดรด้วยหมู่ศรัทธาผู้ข้าตั้งหลายตั้งยิ่งใจใหญ่น้อยมีใจไฟห้อยอยู่ได้ฟังธรรมังอนุกัมปิมังปะจังอาราธนังกะโรมาต่อไปฮับศีลกันเนอะเอาอาราธนาธรรมไว้ก่อนละนะครับ
มะยังพันเตวิสุงวิสุงรักขณทายาติสรเนนะสหปัญจศีลานิยาจามาทุติยัมปีมะยังพันเตวิสุงวิสุงรักขณทายาติสรเนนะสหปัญจศีลานิยาจามาตติยัมปีมะยังพันเตวิสุงวิสุงรักขณทายาติสรเนนะสหปัญจศีลานิยาจามานะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะนะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะนะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะนะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะนะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะนะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะพุทธังสรณังคัจฉามิพุทธังสรณังคัจฉามิธัมมังสรณังคัจฉามิธัมมังสรณังคัจฉามิสังฆังสรณังคัจฉามิสังฆังสรณังคัจฉามิทุติยัมปิพุทธังสรณังคัจฉามิทุติยัมปิพุทธังสรณังคัจฉามิทุติยัมปิธัมมังสรณังคัจฉามิทุติยัมปิธัมมังสรณังคัจฉามิทุติยัมปิสังฆังสรณังคัจฉามิทุติยัมปิสังฆังสรณังคัจฉามิตติยัมปิพุทธังสรณังคัจฉามิตติยัมปิพุทธังสรณังคัจฉามิตติยัมปิธัมมังสรณังคัจฉามิตติยัมปิธัมมังสรณังคัจฉามิตติยัมปิสังฆังสรณังคัจฉามิตติยัมปิสังฆังสรณังคัจฉามิปานาติปาตาเวระมณีสิกขาปะทังสมาธิยามิปานาติปาตาเวระมณีสิกขาปัตตังสมาธิยามิอะทินนาทานาเวระมณีสิกขาปะทังสมาธิยามิอะทินนาทานาเวระมณีสิกขาปัตตังสมาธิยามิกาเมสุมิจฉาจาราเวระมณีสิกขาปะทังสมาธิยามิกาเมสุมิจฉาจาราเวระมณีสิกขาปะทังสมาธิยามิมุสาวาตาเวระมณีสิกขาปะทังสมาธิยามิมุสาวาทาเวระมณีสิกขาปะทังสมาธิยามิสุราเมระยะมัจจะปะมาทฐานาเวระมณีสิกขาปะทังสมาธิยามิสุราเมระยะมัจจปมาทัฏฐานาเวระมณีสิกขาปะทังสมาธิยามิอิมานิปัญจสิกขาปตานิสีเลนะสุขติงยันติสาธุสีเลนะโภคะสัมปตาสาธุสีเลนะนิพุติงยันติตัสมาสีลังวิโสทะเยสาธุตะกี้ลงมาได้เนอะนี่นะลัทนาแต่ละคำนี้เวสันตระนิสังโสขอนิมนต์ลูกศิษย์พระพุทโธตนผ่านแผ้วเมตต
กาขึ้นนั่งบนธรรมาสแก้วแล้วเตสนาธรรมธรรมังอนุกัมปิมังปะจังอาราธนังกะโรมาสุภมัสสดุพระพุทธศาสนายุการจำเดิมแต่การปรินิพพานแห่งองค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้าพระองค์นั้นบัดนี้ล่วงแล้วได้ 2,566 พรรษาปัจจุบันสมัยวันนี้เป็นวันเสาร์ที่30เดือนธันวาคมพุทธศักราช2566หมายมีเจ้าสมณะศรัทธาและมูรศรัทธาทั้งหลายในทิศทั้งสี่ที่ฟังรายการวิทยุคลื่น 104.50 ก็ดีวิทยุต่างๆนานาที่ได้ถ่ายทอดก็สัญญาณลิงก์สัญญาณฟังทาง Facebook ไลฟ์ก็ตามโดยว่าวัดจังกำได้จัดให้มีการตั้งธรรมเทศนามหาเวสสันตรชาดกเป็นลำดับมาจุจอดรอดถึงปีที่16วันนี้ก็เป็นวันเสาร์ที่เฮาท่านทั้งหลายอาจจะหยุดการหยุดงานได้เปิดวิทยุก็ดีฟังไลฟ์สดก็ดีวันนี้วัดจังคำในนามของหน่วยอบรมประชาชนประจำตำบลมะกอกหน่วยเผยแผ่ศีลธรรมของกรมการศาสนากระทรวงวัฒนธรรมซึ่งมีเก้ากับผมอาตมาภาพเป็นต้นเป็นประธานได้จัดกิจกรรมเหล่านี้มาเพื่อการคณะสงฆ์เพื่อเผยแผ่เพื่อเป็นการสืบต่ออายุพระพุทธศาสนาตามภูมิปัญญาและความเป็นไปได้การจัดกิจกรรมเผยแผ่ธรรมตั้งธรรมมหาชาติเป็นกิจกรรมที่ต่อเนื่องกันมาเป็นปีที่16ได้รับเมตตาจากครูบาอาจารย์ตั้งอายุนักอายุกลางและอายุสูงเป็นลำดับมาวันนี้ก็เช่นเดียวกันจะได้เริ่มธรรมเทศนาตั้งแต่เช้ามืดตั้งมีการโยขันแก้ว5โกถากโยขันตลอดจนถวายเข้ามัทุปายาตที่เขาได้กระทำบำเพ็ญกันมาทุกบาททุกสตางค์ทุกความคิดและทุกกำลังใจที่ท่านทั้งหลายส่งเป็นกำลังใจหรือคอมเมนต์กันเข้ามาก็ขอให้เป็นผลสะท้อนย้อนให้ท่านทั้งหลายที่อยู่เบื้องหลังแห่งความสำเร็จในกิจกรรมเหล่านี้ทั้งคณะสงฆ์และคณะคฤหัสถ์ญาติโยมต่างคนก็ต่างให้กำลังใจซึ่งกันและกันทั้งกำลังใจและกำลังทรัพย์วันนี้ก็ติดตามกันไปตามลำดับอาตมาภาพได้รับหน้าที่แสดงพระธรรมเทศนาอานิสังสผลแห่งมหาเวสสันตรชาดกครูบาอาจารย์และท่านทั้งหลายได้ยินได้ฟังอยู่ทางบ้านตั้งใจน้อมจิตน้อมใจทำแบบสบายอาจจะได้เกิดเป็นพระผลกุศลบุญญาราศีส่วนธรรมสวนานิสงฆ์ของเฮาท่านทั้งหลายเป็นลำดับไปฟังตั้งอกตั้งใจฟังพระธรรมเทศนาณโอกาสบัดนี้ นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะสาธโวสุขกามะอริยเมตตังสัพพสิตุกามะเวสันตละจาตกังสุนาธาเยจะสุขธรรมังจาริตวเตปัญเยนะโลเกรัมมันติสาทโวดุลาโสตุจนาสะปุริสะทั้งหลายทั้งขหัสและอุปาสกอุปาสิกาทั้งหลายตั้งยิ่งใจละลามแล้วแถวเท่าอันปากันเข้าสู่การฟังพระธรรมเทศนามหาชาติเวสสันตรชาดกในนามของหน่วยอบรมประชาชนประจำตำบลมะกอกหน่วยเผยแพร่ศีลธรรมกรมการศาสนาณวัดจังกำแห่งนี้การฟังพระธรรมเทศนา มหาเวสสันตรชาดกอันอาจารย์เจ้ายกออกมาแต่มุขทวารโดยกรรมมีตนว่าเยจะนาอันว่าคนทั้งหลาย
ผู้ใดมักใฝ่ผาฐานาได้สุขสามประการฮือเป็นสุขสำราญแก่ตนไปนาและเพื่อฮือหันพระเจ้าฟ้าชื่อว่าอริยาเมตไตรก็พึงพากันใส่ใจแต่งห้างตกแต่งสร้างเครื่องสักการะปูจาแล้วฟังพระธรรมเทศนามหาเวสสันตราชาดกโดยคำคบยำวิเศษก็จะกล้าแก้วคาดจะมาบังเกิดในสถานห้องเลิศเมืองคนวัตถุอันใดแห่งตนก็มีจุสิ่งจุอานจักเป็นบุญจักเป็นผู้มีบุญยิ่งกว่าคนทั้งหลายจะแลนาเยเกจิอันว่าปุกาละผู้ใดมาปูชาธรรมดวงใสชื่อว่ามหาเวสสันตราชาตกะแล้วก็จักได้กล้าแกล้วจากพยาคันทุจิตายคือมรณาก็บ่ได้เมื่อเกิดทุกขติบ่พาเสดสักอันจักมีสัมปติอันทันจมชื่นคนหุมอื่นวันตาเหตุใดปูจาธรรมมหาเวสสันตราชาตกะ จึงบ่ได้กล้าจากทางบุญและนาถ้าสวระกันดังระพิตวเยปูเจนทิเยจนาอันว่าคนทั้งหลายผู้ใดได้ปูจาเอากันทศพรอันบวรน้ำยิ่งฟังแล้วจริงคบยำก็จักฮือสมดังคำไฟอ้างตามที่ได้สร้างป่าล้มก็จักได้สมปรารถนาทั้งมวลบ่ได้แผ่พวนก้อยกราดก็จักได้ภาษาทยัวยานมีจอฟ้าอนตราการประจิตอันริศนาโดยแก้วงามเลิศแล้วบัวระมวลของสมควรจ้างมาและทรัพย์สิ่งสุขรำยิ่งด้วยทัศวราอันขุนอินทราเชื่องเจ้าว่าคือแก่นางน้องเนาพุทธดีสมปาละมีช่วยกำฮืออันและนาหิมะวันตังละพิตัวเยปูเจนตีอันว่าคนทั้งหลายผู้ใดได้ปูจากันทดกันหิมะปานดวงวิเศษพละอานิสงส์เหตุก็มีหลายก็จักฮืออยู่สุขสบายล่ำยิ่งจำเลินทุกสิ่งด้วยเข้าของเงินคำกองลูกเมียมากบ่ทุกข์บ่ยากประการใดแม่นจักไปไกลและไกลคนทั้งหลายนบน้อมไว้ยินดีสุขหากมีทุกเมื่อฮือสุขเผื่ออานิสงส์ตามใจจงก็ทำไว้ฮือได้สุขเหลือพระมารและนาตานากันดังละพิตัวปูเจนติคนทั้งหลายผู้ใดและใดมาปูจายังตาหน้าการดวงวิเศษอันกล่าวเหตุโดยสัตตมหาทานก็จักมีบริวารบ่น้อยคายิงใจ700เพิงเปล่าตั้งหนุ่มสาวน้อยใหญ่จุคนไข่ยิงใจอยู่สุขสบายเรือขนาดวันนาพิราชผิวงามสมดังฤทธีตามไฟอ้างอันตนได้สร้างทำตาหน้าคันนั่นแหละนาวันนาปะเวสนังละพิตัวปูเชนติอันว่าคนทั้งหลายผู้ใดได้ปูจาดวงธรรมดวงวิเศษชื่อว่าวันนาปะเวสดวงงามจักมีปัญญาหลายหลามหลากสะเวยแคว้นมากจุมปูฟูงสัทธลูกาบไว้สมบัติใหญ่มีมาฝูงเทวดาอยู่แวดเฝ้าทุกค่ำเจ้าชื่นชมบานมีบ่มีทุกภัยมารอุบาทบ่มีพญาเตรียมตันเนตรใดปูจาธรรมกันวันนาประเวทแม้นเกิดในประเทศแดนใดเป็นปิยะมโนในไฟอ้างเหตุใดสร้างทำวันนาประเวทเป็นตาลนั่นแหละนาปูจูจักะปะพังละพิตัวเยปูเจนติอันว่าคนทั้งหลายฟูงได้ปูจากันจูจักะว่าจูจกดีลี
อันคนทั้งหลายฝูงนั้นก็จักได้ผละบุญดีวิเศษสมบัติเทศเมืองโคนเกิดกับตนหลายสิ่งทุกของขิงอันชักทุกของขิงสักอันมีผิวพรรณใสส่องเป็นที่ยกย่องวันตาเป็นที่ไวที่สาสิเนหาแก่คนทั้งหลายจะได้ค่ายิ่งขาใจทุกเมื่อคนฮักถูกเนื้อเปิงใจแม่นจักพาฐานาอันใดก็จักสมไฟใจไฟอ้างแม่นมีคู่ข้างภริยาสามิกามีพุทธิพุทธาก็ฟังคำสอนสั่งเป็นดังนางอมิตตาปันนานางฟังคำสามิกาผู้เท่านั้นอาแลนาเยจุราวันนังราพิตัวเยปูเจนตีอันว่าคนทั้งหลายฝูงได้ปูจายังทำจุรพลมีกุศลอันมากบ่ลำบากโดยการได้ยักสมใจฝ่ายอ้างบุรมวลส่วนด้วยส่วนอุยยานดอกไม้มีพร้อมไขว้สะโบกรณีประดับประดาดีโดยเงาบัวบานบัวปานป่าไม้นั่นก็มีปริพุนนังห่มเงาใบบังทุกเมื่อควรถูกเนื้อเพิงใจพญาที่โพยไฟบ่ได้มาไกลเข้าของมีบ่ไรนานน้ำมีเงินคำทุกยากมีเงินคำบ่ทุกยากเพราะอานิสงส์หากได้ไว้ปูจากันจุลปนนั่นแลมหาวันนังละพิตัวปูเชนติอันว่าคนดังหลายฝูงใดได้ปูจายังกันมหาพลจะได้บุญกับตนแก่กรามีพร้อมนามากนำนามีให้นาคามาเขตพร้อมทุกเทศนาประดับประดาโดยฆราวาสยาวเรือนแสนสิ่งช้างม้ามิ่งงัวควายสมบัติหลายมีมากโดยพละบุญหากมากรักษาเหตุใดปูจาและไวยังทำมหาปนนั่นแหละนาหมู่มาลาปฟังลาพิตัวปูเจนที่อันว่าคนทั้งหลายฝูงได้มาปูจายังกันกุมารกันใหญ่จักได้สมบัติไต่ตามมายศสะ สมบัตินานาแก้วกวางเป็นเจ้าจ้างปราบจุมปูจักมีคนอินดูสังเวชสุดเสียงเขตเทิงสะวันจักได้หันพระอริยเมตไตรบอกกว้างสมบัติอาจอ้างเมืองคนจะได้ถึงนิพพานจนสุดเขตก็เพราะว่าเหตุปูจา ยังกันกุมาลบันนั่นแหละนามาทีปัปังละพิตัวปูเจนติคนทั้งหลายฝูงได้ปูจายังกันมัดทีก็จักมีสมบัติดีมวลมากอายุหากมียืนยาววันหน้าขาวผิวผ่องยามเตียวต้องไปหนใดไกลเหนือใต้ลาภาสการใหญ่ไหลมาสู่แม้นไปอยู่แดนใดจักสมใจใฝ่อ้างบอกกล้าดกว้างจุปการยศสะบริวารก็ฟังเจือบ่มีไผเบื่อหน่ายกินแหนงมีลูกเต่าเบาแบงก็ได้เปิ้งยามเมื่อถึงจะลาเหตุใดปูจากันมัททีและนาสักกะปะปังละพิตัวปูเจนที่อันว่าบุคละผู้ใดได้ปูจายังสักกะบันสมบัติตันบ่ไรอยู่ตั้งใดเทศนาเหมือนดังใดเต้ามัคควานเลิศแล้วเปล่าปันป้อนแก้ว8ประการหน่อโพธิญาณตั้นเจ้าจะได้มูลมั่งเต้าด้วยสมปฏิจักได้ถึงความสดสดีล้ำเลิศเป็นที่บังเกิดปิญญาเป็นที่ฮักแก่คนและเทวดาทั้งหลายมีแก้วสหายคำก็มาสู่กำจูจ้างมากูสิเนหาคนนาทั้งหลายชื่นสู่จักได้อยู่สุขทุกเมื่อดีลีแม่นเข้าของมีน้อยมากอันนั้นหากหายไปก็จะคืนมาไวบ่จ้าเหตุว่าได้ปูจายังกันสักกะบันนั่นแหละนา
มหาราชปปังระพิตัวปูเจนติคนใดได้ปูชายังกันมหาราชก็จักได้มีพละหาสนาบุญก็จักได้กุศลหนุนตั้นโลกตั้งเครื่องอาโภคบริโภจามีเสนาสีจำพวกเป็นบริวารยศสักการไหลมาสู่เรียนย่อมได้อยู่สมาคมกับหมู่ญาติกาพี่น้องคาทาสแถมนางนาฏสนมทั้งหลายงัวควายและจ้างม้าทุกทวนนาบ่ขาดคนขับฟ้อนดุริยะดนตรีพิณพาทก็จักมีทั้ง7เหล่ามีเสียงม่วนอยู่เฝ้าทุกกาละเวลาก็เพราะได้ไวสาและปูจายังกันมหาราชใหญ่กว้างนั่นแหละนาชักกติยาปปังพระพิตัวปูเจนติอันว่าคนทั้งหลายผู้ใดได้ปูจากันสักกตินั่นเล่าทุกหนุ่มเทายิงใจก็จะได้สัมปติลายม้วนมากผู้คาศึกหากเกรงขามไผบ่มาตามเด่งหนีบจักได้พันรีบเสวยสุขหายความทุกข์โศกเศร้าถ้าหลาบเขารอดเวียงแก้วยอดเนรปานและนานักกาละกันดังละพิตัวปูเจนติอันว่าภุคละผู้ใดได้มีใจผ่องแผ้วปูจาแล้วยังดวงแก้วชื่อวรรณกรกันพัลนาบุญตันกับเกิดจะได้เสวยอานิสงส์เลิศนานาจะได้เป็นพญาตนใหญ่มีหมู่ไพ่มนตรีเสนาดีสี่เหล่าแหนอยู่เฝ้ายำแยงเสนาตังแต่งม้าจ้างม้าเสนาโลบกราแล่นตามดินเสนาเตียวตีนต่อแผ่นทุกแล้วแล่นไปพรันก็จักมีอนันต์บ่อน้อยเหมือนดังพระยอดซอยเวสสันตลาเสวยเมืองนครนั่นแล้วฝนแก้วก็ตกลงอินทาผงจุสิ่งตกวางวิ่งลงมาเป็นรัตนาล่ำเลิศแก้วเกิดเป็นแต่ฟ้าเมืองบนก็รวยกุศลปูจากันนครและนาปูจาละปาเกตาจาเตจะยันติทุกขติเตนะปุญญาสะปาเกอันว่าพระสังฆนายาจารย์ในอดีตการล่วงปางก่อนเสเทศนาไว้ว่าดังนี้อันว่าภุคละทั้งหลายผู้ใดยิ่งใจใหญ่น้อยได้ปูจายังมหาเวสสันตละจาตกะผู้นั้นบ่หอนจักตกต่ำไตก็จักได้เป็นเจ้าพญามหากษัตริย์ใหญ่กว้างในเมืองโคนมียศบริวารบ่อับบ่จนมีมากจ้างมาหากเนืองนั้นมีกองนันทเพรีเก่าปันลูกเปียพินทะเปียพินถูกเก่าปันเสียงสัทธะสำเนียงจมชื่นสนุกต้องตื่นทุกประวายตรีทุกสะตัวสาตาสีก็มีมากพร้อมอยู่แวดล้อมบัวริบัตเป็นเต้าจักรพรรดิลำเลิศสัมปติเลิศเกิดมีมาตัวตามเล่มเงินเล่มข้ามงามและเสื้อผ้าตั้งจ้างมาและเข้าเปลือกเข้าสารบ่มีทุกพานทุกเสือจำเลินเชื่อมังกลายาธามีกาละเมื่อใดตากาละยามนั้นปัญญาสลีอริยเมตไตรเลิศแล้วมาถลัดปัญญาแก้วสัพพัญโยเป็นบรมครูทวนนาบุญแก่กล้าก็จะได้อ่านนาตันบ่สงสัยเหตุได้เป็นปาไทยกับมหาเวสสันตราชาดกอันสังคายนาจารย์หากยกมานี้แล้วก็จะได้ถึงเวียงแก้วยอดมหาเนรปานบ่ยาจะเลนาเทศนาปริโยสาเนสาธิกาธรรมเทศนาโสตาปฏิปราตินิปาปุนิงสุปาหุจนาในเมื่อแล้วธรรมเทศนาอันว่าคนทั้งหลายก็ได้ถึงธรรมวิเศษมีประเภทว่าโสดา
สกิตากาอนากาอะละหันตาตามบุญสมภารอันตนได้กตาที่ก่อนมาก็มีวันนั้นแลมหาเวสสันตละอานิสังสานิธิตาขีญาอันเตสนายังอานิสงส์มหาเวสสันตละจาตกะเอาก็บังกรมสมเลสเสด็จเสียเต้าอีก่อนแลสาธุสาธุสาธุเมตตาบารมีธรรมในท่านอาจารย์พระมหาประสิทธิ์ธรรมวินันโทได้เทศธรรมอานิสงส์เวสสันดรร่วมนะเป็นที่เรียบร้อยแล้วนิมนต์ทุกพี่เคนะถวายกันเทศที่กรรมเราจะได้เอาปอนอันนี้ใหญ่ขนาดทุกปีเคท่านพระครูสังฆรัตน์นะครับกิตติทัตกิตติโสภณเมธีได้ประเคนไปและนิมนต์อาจารย์ปันปอนนะครับอิจิตังปฏิตังตุมหังคิปะเมวะสมิจจตุสเปปุเรนตุสังคปาจันโทปนะระโสยะถามณิโจติระโสยะถาอิตังโวมตุปุภาราจะตานังกัปปิยะพันธะทานังพุทธัญจะธรรมัญจะสังฆัญจะศาสนะธรรมังนิพพานปัจจโยโหตุโนนี่จังโดยว่าวันนี้ก็หาเป็นวันดีที่ถีอันวิเศษเหตุว่าเป็นวันเสาร์ที่30เดือนธันวาพุทธศักราช2566หมายมีเจ้าสมณสัทธาทายกทายิกาผู้ฟังรายการเสียงธรรมก่อนรับตาเมื่อค่ำยามคืนก็ดีเสียงธรรมมาในชีวิตประจำวันวิทยุ96ก็ดีและเข้าวิทยุหลายๆสถานีถึงเจ้าถึงขายถึงบ่ายถึงค่ำพร้อมพ่ำเพื่อจะได้ฟังพระธรรมเทศนาคือเป็นประทีปส่องเดินทางในการดำเนินชีวิตบ่คือพลาดพิษในการดำเนินชีวิตมีพระพุทธเจ้าเป็นผู้นำมีพระสัทธรรมมีเป็นแผนที่มีพระอริยสงฆ์เป็นผู้ชี้ผู้เฮาเหล่าเจ้าข้าเป็นพุทธบริษัทพุทธศาสนิกเมธีพุทธอุปาสกอุปาสิกาต่างคนก็ต่างฮือตานเป็นการชำระความโลภความเพ็ญสมาธิเป็นการชำระความโกรธเจริญจิตภาวนาเป็นการชำระความหลงไหลข้างใคร่ในสิ่งอันบ่เป็นมงคลบุญกุศลที่ท่านทั้งหลายสละจตุปัจจัยเป็นเจ้าภาพพระธรรมเทศนาน้อยนักตามภูมิปัญญาทำแล้วบ่เกิดความเดือดร้อนร้อนใจแก่ตัวตนทำแล้วบ่เกิดความเดือดร้อนแก่คู่ข้างผู้อยู่หิมทำแล้วบ่เกิดความเดือดร้อนแก่สถานที่อยู่ที่อาศัยอันเป็นบุญอันเป็นบารมีที่หมู่เฮาเหล่าเจ้าข้ากระทำปั้มเพ่งกันมาวันนี้วัดยังคำได้จัดธรรมเทศนามหาเวสสันตรจาดกตนตัวแห่งเฮาอันเป็นลูกศิษย์พระพุทธเจ้าได้เทศนาธรรมอานิสังสผลมหาเวสสันตรจาดกจบลงแล้วบุญขินบุญทานที่เจ้าศรัทธาที่ได้ตั้งตนตั้งใจเพื่อเจ้าพายแผ่หน้าบุญอันเป็นทักษิณานุปทานกตัญญูกตเวทิตาต่อพ่อต่อแม่ต่อพี่ต่อน้องและญาติโกโหติกาที่ได้อยู่ร่วมกันไก่ทำกระทำกสิกรรมเกษตรกรรมพาณิชยกรรมทั้งหลายขึ้นขายรายล่องคือสำเร็จคือสำลิดจะได้ติดจะได้คัดจะได้มีอุปทวะกังวลอนตรายคือรุ่งเรืองคือรุ่งโรจน์ตามที่ตนปรารถนาเหมือนพุทธบัญญัติที่พระพุทธเจ้าเทศนาเป็นลำดับมาว่าสิทธิพุทธังคิจจังมะมะผู้คนไหลมานาชาดิติสิทธิธรรมังคิจจังมะมะเข้าของไหลมานาชาดิติสิทธิสังฆังคิจจังมะมะเงินทองไหลมานาชาลิติอมปุโธโยแข้วคาดพระพุทธเจ้าย้ายบาทอิติปิโสภควาอมธัมโมโยแข้วคาดพระพุทธเจ้าย้ายบาทอิติปิโสภควาอมสังโฆโยแข้วคาดพระพุทธเจ้าย้ายบาทอิติปิโสภควา
อภิวาทานาสีลิสนิจังพุทธาปจายโนพุทโธบังซ้ายธัมโมบังขวาสังโฆบังกายาอะระหังบังเกสาอะระหังพุทโธนะโมพุทธายะอายุวันโนสุขังปะลา สาธุสาธุสาธุวันตามิพันเตสัพพังอาปะระทังคัมมาทะเมพันเตมยากะตังปุญญังสามินาอนุโมติตัพพังสามินากะตังปุญญังไมหังตาตัพพังสาธุสาธุอนุโมทามิ สุขีทีคายุโกอายุวันโนสุขังปะลา สาธุสาธุสาธุกราบนมัสการขอบพระคุณในเมตตาปรมีธรรมของท่านอาจารย์พระมหาประสิทธิธรรมาภินันโทเนอร์นะครับอานิสงส์เวสสันดรครับจากนี้ไปจะได้ฟังธรรมกันแรกเนื่อการทศพรเริ่มเข้าสู่ธรรมมหาจารย์12ราศีนะครับ12ราศีเรื่องมีแต่เก้าคนแก่คนเฒ่านะเปิ้นเล่าไขจาปีเกิดเฮานั้นสัมพันธ์นักหนาจุธาตุใดจาไกลกะว่าไกลเจิญท่านติดตามของดีแต่ไสปีใจเปิ้งหนูปูจาสาตุปจุธาตุเจ้านันนาสรีตีคาเดิมมาก่อนกี้ขนาดนามาบอกว่าจะอี้สรีธาตุเจ้าจอมตองสถานที่นี้บ่มีมนมองอำเภอจอมตองเจียงใหม่แก้วกว้างเจียงใหม่แก้วกว้างเมตตาปรมีธรรมในท่านพระครูสังฆรักษ์นะครับกฤษนิธิทัศน์กิติโสพนเมธีเจ้าอาวาสวัดสปุงน้อยประธานหน่วยอบรมประชาชนประจำตำบลม่วงน้อยอำเภอป่าสางจังหวัดลำพูนพระเสียงดีนะครับได้ขึ้นแต่นธรรมาสเป็นที่เรียบร้อยคนใดเป็นเกิดปีนูปีใจปีชวดเนาะกันทศพร19พระคาถาจะได้เริ่มณบัดนี้อาสาวรกันทังการลำดับทศพรกันเก้าปางเมื่อพระแม่เจ้าเวสสันดรมาถือเอาปอน10สิ่งอินตาเจ้าฟ้าจิงปงปานจึงลงมาหอมยับเอามักกะยานลุ่มฟ้าทวนแน่จือพุทธดีใน4 ปีแหล่งลาลูกน้อยลูกงาน้อยมิ่งฟ้าก็มาเกิดกับตนเพื่อกุศล10 สิ่งสมฤทธิยิ่งดีลีกาถามีบทเศร้านับได้19 บาทบาลีขอลูกศิษย์พระมุนีโตองค์อาจคืนนั่ง
แม่แก้วแล้วเตเตสเนธรรมธรรมังอนุกัมปิมังปะจังอาราธนังกะโรมาโยโตโสอะหังวันตาผู้ข้าก็มาขอนอบน้อมไว้ยังพระแก้วแก่นไทยสิ่งสามองค์ลอนว่าผู้ข้าได้ล้างโลกเตสนาธรรมโลกบทแจ้งนับว่าเส้งกล่าวไปโลกตันพระพุทโธตันก็ได้อนุญาตนาไว้สายไหนธรรมโพคามอนทาก็มาโกว่าเป็นวจีกามโนกามจากว่าได้พิจากตำนองของธรรมพัดเจ้าอ่านตานกล่าวไว้แล้วว่าโซนา
บาดนี้นาขอพระพุทธเฮยตั้นจงมาภายโพธและขอขับมาลดโตตันอ่านว่าผู้ข้าบอดใจนับมาแกรงเก่ากูมาเมาเพชรพวนแผกเส้นห้องเล่นนอนนาทำข้าก็มากูจากวัดใดเป็นบาปและเป็นกรรมกล่าวเล่นในธรรมพระเจ้ากลัวว่าจักมาเสียบาทเขาอันปอกอาจารย์นั้นเจ็ดสิเจ้าหรือว่าอาจารย์อินสมได้อาราธนามาลอนว่าได้ผิดปาดปังออกจากจิวหาออกมากลัวบ่ถูกต้องกรรมบ่มีหลอนว่าได้ย่องลวงล้ำเขตตัวอ่านว่าสามตัวเลี้ยวเจ็ดตัวเดียวบาทหลังและบาทหน้าคารุละโหทีฆะรักษาหลอนว่าบ่ถูกงากเงินเดิมมาได้ออกปากผู้ข้าไปแล้วโอโล
วงปนนอชิวหาบอกว่าตัวบ่ถูกต้องกลัวพิษแต่ต้องหมู่บ้านลีแม้นว่าพินด้วยวัจิกามโนกรรมมีแห่งผู้ฆ่าขอพระเจ้ายอดฟ้าจุงได้โปรดเมตตาผู้ฆ่าก่อนวันนั้นแลนะนะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะโพสันติวันนาเมติตังกปิลาวัฏังโอมปานิสัญญานิโครนหาราเมวิหารันโตโปคาราวาสังอารามภากเทศิสันทาวาโหนายโกภาควาอันว่าพระพุทธเจ้าแห่งเฮาตนเป็นนายนำโมนำสันเข้าโสอมตะมหาเนรปานเมื่อพระยังสันหินสำราญใส่ยังเมืองกาปิลวันทุราชตานีอันเป็นติโคจรกามจารอนเดินปินบาทยังอริยาบนตั้งสีเป็นไปในนิโครนหาลาบแล้วอุกอมมาภากนเสริงกิริยาอันว่าต้องลองมาแห่งหาฝนโปกคารวานเฮอเป็นเหตุแก่ญาณปัญญาแล้วจริงพระวันติเตสานามหาเวสันดรจาตังกาอันนี้อันมีกันหาตอนว่าโพสันติวาระวันนาเพอุปันติตินาตานังอิตานันเหตุการณ์อันพระปุณณเจ้าจังใดเตสนาภูมิปัญญา
เปิงรู้ดังนี้ตามพระพุทธเจ้าแห่งเฮากันว่าได้ทารันพัญญาสัมปัญโยเป็นครูแก่ลูกแล้วพระบานเพวก็ไปเตสนายังธรรมมาจังกัมปาวัตนาโสในป่าอินทรีปัตนามิ่งการทายาวันนั้นมีในเมืองปานานาสีแห่งห้องอันว่าวานนั้นออกวัดสาก็เข้าไปสู่เมืองราชจังกานครยังอยู่เสียงฤดูหนาวเจ้าการุณาญิก็ขออาราธนาพระสันธามิโมขินาสวัสจัดอรหันตา10,000 ตนแวดล้อมเป็นปริวารพระก็เข้ามาสู่เมืองกาปิลวันโหเพื่อสังฆาญาติปีน้องด้วยกาญาลุตานีเฮลาวันนั้นแลในกาลยามนอนอันว่าเต้าปราญญาเจ้าสากัญญราชก็ปากันลีลาจุ่มนุมกันว่าเฮาจังได้หันเจ้าสินทานอันเป็นลุงหลานญาติอันพาเสริญแห่งเฮาแล้วเขาก็เป็นจานันนาหาตินโยอันกวนกูติสำราญแห่งพระพุทธเจ้าก็แขวนกฎหมายว่าส่วนอุนทญาณแห่งพระญาตนปอชื่อว่านิโครธาสังกากวนหงเนื้อเปิงใจว่าอันแล้วก็ความเหวประดำประนามีมื่นหือการหามาลาดอกไม้จังไปตอนไปหามพระพุทธเจ้าจริงใจเด็กน้อยเจ้าเมืองประดำประนาด้วยเครื่องตั้งหลายตั้งมวลฮือไปก่อนแล้วก็ใจกุมารากุมารีหนุ่มน้อยประดำประดาเจอนาโจอีนอดีงามมันเฮไปตอนไปรำยังพระปุณณเจ้าท่านเองน้อยเจ้าเมืองหลวงส่วนตัวเต้าปราญญาตั้งหลายไปเมื่อไปโน่นปูจาด้วยคันดามันนาดอกไม้แล้วลวดนำพระพุทธเจ้าสุนิโครธารามวันนั้นแลพระพุทธเจ้ามีหมู่อรหันตาแวดล้อมเป็นปริวารก่อนนั่งเนื้ออาสนะอันเต้าปราญญาปูไว้ในนิโครธารามที่นั่นแลปราญญาสากัยราชมีมานะแข่งด้วยเจือจานมหาสามัญตลาดลงมาจากกันว่าเจ้าสิ้นทานนินานหนุ่มน้อยทานเป็นหลานน้อยแห่งเฮาจริงจากรรมบุตรีลูกเจ้าวาโสเจ้าจงไว้พระพุทธเจ้าเต้นนาส่วนตัวข้า
ก็จังนั่งโยไปหลังว่าอันแล้วเขาก็บอกไว้พระพุทธเจ้านั่งโยวันนั้นแลพระปนเจ้าก็เล็งดูอันชาใส่ใจแห่งเต้าพระญาตั้งหลายจึงรำเพิงในใจว่าญาติพี่น้องบ่ไว้กูกวนทาขันตาญาตั้งหลายมาไว้กวนจันแลว่าอันต้นตนแก้วก็เข้าสู่จตุราชานั้นเป็นเหตุแห่งอภิญญาแล้วก็ออกจากฌานสัญญองขึ้นสู่ปืนประตูอากาศเนี่ยลายภายลงยังหงอันตีนแผ่นประบาทตั้งกูตรงลงสู่หัวเต้าพระญาตั้งหลายแล้วก็ภายสำแดงอัญญริญาณเป็นลำน้ำลำไฟเป็นกู้กันไปเหมือนปางเมื่อประใดกระตำในเมืองสาวันเหติไกรต้นไม้ม่วงจือว่าขันธามารุกหาวันนั้นแลในกาลยามนั้นปรัญญาสีสุนโตตนาตนปอเล็งพอหันอันสาจันนั้นจริงกล่าวว่าข้าแห่งเจ้ากูในเมืองแม่นมอุ้มเจ้ากูไปปอจังเฮือไว้ป่าดาเจ้านาสีชื่อว่าข้าปีลาวในวันเจ้ากูเกิดปอก็หันพระบาทตั้งกูปอขึ้นขี่อยู่เหนือหัวเจ้านาสีปอก็ไว้พระบาทเจ้ากุนตีหนึ่งแล้วกิริญาณปอไว้เจ้าแก้วเป็นตุติญาวันตาในวันปลูกเขาปอก็เอาเจ้าไปนอนอยู่เหนือเสอันอาสันนาอันมีสีสวัสดีไต่ห่มไม้จุมโปเสียงวันคำห่มไม้อันนั้นก็บ่พัดผ่านนี่ไปปอหันอาสาจันใจเหลือขนาดปอจริงไว้พระบาทเจ้ากูเป็นตติญวานทวนสามเมื่อปรัญญาสารีสุนโตตันนาไว้ปาดาแห่งพระพุทธเจ้าตนวินลาเต้าปรัญญาสากยราตั้งหลายขอบบอสามัญทานอยู่ในจริงไว้พระพุทธเจ้าเสียงจุตนและพระตสะปนยังญาติพี่น้องท่องแถวเลือดอันเดียวมาจุ่มนุมกันในนิโครนารามบ่อนน้อยเป็นยอดสุนจอมซอยญาตั้งมวลส่วนว่าปาริสานมวลหมู่อันมาอยู่ที่นั้นก่อนตั้งอยู่ในอารมณ์นิ้วกันเพื่อจังฟังธรรมวันนั้นแลในกาลนั้นหาฝนชนลาเมฆาตาราก็มาลายหลังหังตกมาเป็นฝนโปคารพันอยู่ปนอาสาจันน้ำฝนมันมีวันนาอันแดงเหมือนดังน้ำครั้งมีเสียงอ่อน
ห้องข้างแล้วก็ไหลหลังตรงแผ่นดินคนตั้งหลายฝุ่งใดบ่มีใจใครจุมใครรำดังอ่านมาแต่ว่าต่อมน้ำหนึ่งก็บ่ตั้งอยู่ในตอนเหมือนดังต่อมน้ำบ่ตั้งอยู่ในเนื้อใบบัวเหตุดังอันฝนนั้นชื่อว่าโป่งคารพันปาริสันตั้งหลายอาสาจันนั้นเกิดเป็นอันเกิดมากนักหนาเพโคตั้งใดก็บังเกิดยังคำจาในธรรมสาปากาสานาวาสันนิวดุราอาวุโสหาฝนโป่งคารพันต้องลงมาในตีจุมนุมญาติกาแห่งพระพุทธเจ้าก็โดยอนุภาวะบุญแห่งพระพุทธเจ้าตนนั้นแลนะควรเงิดอาสาจันใจมากนังแลตีนันพระพุทธเจ้าได้ยินคำจาแห่งเจ้าภิกขุทั้งหลายด้วยติปปาโสดวิญญาณแห่งตนมั่งพงลงยังหาฝนแก้วคืนธรรมเทศนาตามจริงลีลากาออกจากพระกันหากุติปรากลงมาด้วยพุทธาลีลาองค์อาจเหมือนใครสอนราชออกจากกุหานั่งเหนืออาสนาอันงามองอาจแนวจริงประการห้ามภิกขุทั้งหลายภิกขเวดุราภิกขุต่างหลายตั้งหลายมาจุ่มนุมกันด้วยกันหาอันใดไปตันแล้วบัวละมวลประทาการตามมาจวนตันตั้งหลายนั้นจะเหมือนนั้นเจ้าภิกขุตั้งหลายจริงขานว่าข้าแด่พระพุทธเจ้าผู้ข้าตั้งหลายมาจุ่มนุมกันโดยคำจาเรื่องนี้แล้วพระตนแก้วสัมปันโยกล่าวว่าดูแลภิกขุตั้งหลายอันว่าหาฝนโปคารพันต้องลงมาในที่จุ่มนุมญาติกาพระตันทาคตาในจาดเดียวนี้บ่มีเลยแม้ในจาดก่อนหาฝนโปคารบันก็ต้องลงมาในที่จุ่มนุมภิกขุตั้งหลายจริงย่ออันจุลีไว้พันเตข้าแด่พระพุทธเจ้าหาฝนโปงคารบันต้องลงมาในตีจุ่มนุมญาติแห่งเจ้ากูบ่อ่อนผากรแก่ผู้ข้าตั้งหลายขอเจ้ากูจงภายโพเตสนาแจ้งโสดแก่ผู้ข้าตั้งหลายแด่เตอข้าแต่พระมหาราชเจ้าผู้ข้าเป็นใหญ่แก่เทวดาสองสวรรค์พระราชเจ้าฮือปอนแก่ข้าดังอันสาริสาสดีจงมีแก่พระราชเจ้าเตอกันขตายพระจากพระเจ้าไปแล้วขอฮือข้าได้เมื่อเกิดในขังโกลอันน้ำเลิศคือว่าตระกูลพระญามันธราราชมีรูปโฉมอันองค์อาจสิมหงความเขาวาสาข
ขอคือได้มาเกิดเป็นอากามาเหสีลำเลิศแห่งปรัญญาสีวิลาศในภาษาสนา ก็เกิดมาเป็นคนขอให้มีตาและคิ้วอันเขียวกองงามดุดดังตาลูกเนื้อและขอให้ข้ามีชื่อว่าพุทธดีอันหนึ่งก็มาขอให้มีลูกใจตนพาเสริญอันกวนเลิศในตั้งตานเป็นตีเข้าไปสู่แห่งวันนิพพขนคอเป็นตีจุมนุมปูจาเต้าปรัญญาและลือจาภากรตารงยศมากนังนั้นเหนือนาแผ่นดินภาการหนึ่งนาเมื่อข้าตะลงกำปานลูกน้อยแห่งข้าตามกลางตองแห่งข้าอย่าหืนได้สวดปอนพามานเหมือนดังขานดันนวลจังหูจันลานห่างเหล่าฮึกรมและเกรียงงามอันหนึ่งทานานมแห่งข้ายาหืนยาลงปนแป้งอันหนึ่งขอหือผมแห่งข้ามันเงางามโมลิสนเป็นมันงามดนดังที่ปีกมันแรงตับคำอันหนึ่งขอหือข้ามีเนื้อเกียงอ่อนสุขุมมานเป็นประดนดังสีกำงามผ่องแผ้วบ่มีเศร้าโศกและมองใจอันหนึ่งคนมีต่อตนจะเล่นกำนันตันลงลาตันดาเข็นคากขอให้เขาได้ปล่อยปนจากอันตันลายอันปอนมวลละมวลตั้งลายสิมประการฟงนี้จงมีแด่ข้าเติมรัญญาอินเจ้าฟ้าจริงกล่าวว่าเยเตตังสาวราตินนามัญญาสัมปังกาโสพันนาดังนี้เป็นต้นวานุราราชพุนสันนิตนตารงลักษณะงามล้วนทวนงามโด่งทวนโจมประการปอนเบาวรสิมประการฝงนั้นนางผาทันนาเอาดังอันกูปีจังเฮปอนฝงนั้นแก่มึงนางจังได้ปอนสิมภาการในมานุนสานโลกเมืองคนจันแลว่าอ่านวันนั้นแลตามมัดทางปากาเซนโตสันหาอาหาวาตานามังคาวาเทวาราชาสุจัมปติบุสาติญาวารังทัตตวาอนุโมทันติวาสาโหติดังนี้ภิกขเวดุราภิกขุทั้งหลายอันว่าปรัญญาอินสุรินตาเจ้าฟ้าใดชื่อว่ามังควาด้วยปุมภาโวหารตนเป็นผัวนางสุจาดางามสะอาดได้ฮืออาวาสเป็นตามกันว่าฮือปอนสิบภาการแก่นางพลสาดีเลิศแล้วตนแก้วก็เจือนจมมาพิรมยินดีก่อนอยู่นายเวใจยนต์ภาษาอันงามวิลาศแห่งตนวันนั้นแลก็มีด้วยนิยมพากัน
กล่าวมานี้และนาฟ้าจงฟังลาโมลาสาธาตังลาตังยิงใจหนุ่มเท้าตังสามนาสันทานและมูลาสัทธาตันเจ้าภาพงากาโออันว่ามีตานมหาประสิทธิ์ธรรมาภินันโหเป็นนักโอตันก็ได้ปาสันธาหนุ่มเท้ามานั่งนอนฟังบ้านเดียวนี้ก็มาปอสมควรแก่เวลาแล้วอาตมามอนทายขอเลิกไปขอกราบอำลาตามพระพุทธรูปเจ้าปิมปาองค์งามแต่สายขอเลิกลาไปดังอันข้าก็ขอไว้สามลาตั้งลูกศิษย์พระพุทธาสินใสดังอันผู้ข้าจักว่าได้กล่าวอำลาไปขอลาศรัทธาตังลาตังยิ่งใจหลวงลายใหญ่น
ขอลาตังป้อนนานอินสมพ่อครูตอนใหญ่บอนตุเจ้าสะปงน้อยขอลวดลาไปขออัญเชิญต่างหาริพุนใจมหาธาตุเจ้าเจดีขออัญเชิญโกนปาละมีของอันเรื่องรองขององค์แม่เจ้าจามเทวีขออัญเชิญครูบาเจ้าสลีวิจัยองค์นั้นจงได้มาปกหอมก้าวสามนาสันหารและมูลาสันหาตั้งหลายหนุ่มเท่าขอตั้นเจ้าได้อยู่สาบดีขอตั้นได้อยู่สุขาและสุขีได้โชคดีปีกใหม่อันว่าเป็นปีมังกรทองนาขอจำเริญอายุวัฒนาไปใจใจนั่นละร้อยสาวขวบข้าวจุโคคนก็มีโดยภาการดังกล่าวมาและนาตาสาวาลากทานเนตังขิญา
อันว่ากล่าวในตาสาปอนธรรมหาจัดเวสันดรประดำประดานด้วยการหาวันใด19ประกาศก็บังกมสมเลสเดอันทะมยังสาธุกรังกะโรมะเสสาธุสาธุสาธุวันนี้เด็ดเฮ้ยเสียงบัดตกเนอะท่านพระครูสังฆรักษ์กิตติทัตนะครับกิติโสภณเมธีสปุงน้อยเมตตาเตศธรรมทัศปรหว่างเมื่อนางพุทธดีจะลงมาเกิดขอปอนจากพระอินทร์10ประการได้ไปแล้วนะครับก็จากนี้ไปกราบไหว้สาราธนาท่านอาจารย์พระมหาประสิทธิ์ธรรมาภินันโทเนอะได้ถวายกันแรกก่อนนะครับกราบไหว้สาราธนาครับต่อไปฮับปอนเนอร์ขอกราบอนุโมทนายังเมตตาธรรมท่านพระมหาประสิทธิ์ ธรรมาภินันโทเจ้าวาดวัดจังกรรมประธานหน่วยอบรมประชาชนประจำตำบลมะกอกประธานผู้ดำเนินงานตั้งธรรมหลวงเวชสันดรจาดกปีที่16ในวันนี้จัดที่วัดจังกรรมตำบลมะกอกอำเภอป่าซางจังหวัดลำพูนซึ่งเป็นสถานที่ที่เป็นเซ็นเตอร์หรือเป็นศูนย์กลางของบรรดาพุทธบริษัทเหล่าพุทธศาสนิกเมธีญาติโยมผู้มากด้วยบารมีทั้งหลายในวันนี้ได้เทศนาธรรมกันแรกชื่อว่าทศพร19ประกาถาบุรมนต์จบเสร็จสิ้นไปขออนุโมทนาจัดโยมสาธุชนท่านเจ้าภาพเก่าและเจ้าภาพร่วมอันมีที่นั่งอยู่ที่นี้และที่ได้สดับรับฟังและรับชมผ่านการถ่ายทอดสดทางภาพและเสียงคลื่นวิทยุ 104.50 วัดฝ่ายหินญาติโยมผู้ร่วมเป็นเจ้าภาพอันมีคลื่นวิทยุต่างๆของท่านพระมหาประสิทธิ์ที่ได้ดำเนินกิจในการจัดอันเป็นต้นว่าคลื่นวิทยุ96วัดพระธาตุดอยสุเทพคลื่นวิทยุ 104.50 วัดฝ่ายหินคลื่นวิทยุดีนาวอำเภอเวียงหนองล่องจังหวัดลำพูนคลื่นวิทยุลูกทุ่งเจียงใหม่อำเภอป่าซางจังหวัดลำพูนคลื่นวิทยุดีเจสัมพันธ์จังหวัดลำพูนตลอดจนถึงการถ่ายทอดสดใน Facebook อันเป็นการไลฟ์สดทั้งภาพและเสียงชื่อเฟซว่าปริญญาเอกวัดราชดังนี้เป็นต้นและพุทธศาสนิกเมธีผู้มากด้วยบารมีต่างหลายก็ขอบุญกินบุญตาลบุญศีลธรรมกรรมฐานบุญเมตตาภาวนาบุญฟังธรรมจงได้เป็นปฏิพรสะท้อนย้อนไปปกปักรักษาบาอาจารย์ทุกรูปและศรัทธาญาติโยมทุกท่านอยู่เย็นเป็นสุขอายุมั่นขวัญยืนสวัสดีปีใหม่ปีมังกรทองปนทุกข์ให้นามปนโศกโรคภัยแป้ผีไปบนแป้คนไปลุ่มคนไล่อย่าหนีผีไล่อย่าไปพาธนาเงินขอให้ไหลมากองพาธนาทองขอให้ไหลมาหาอยู่กำจูยังศาสนาแห่งพระสัมมาสัมพุทธเจ้าไปใจนั้นจุงจังมีเต้งแท้ดีหลีแด่เตอยะถาวาริวหาปุราปริปุเรนติสาครังเอวเมวะอิโตทินังเปตานังอุปกัปปติอิชิตังปัฏฐิตังตุมหังคิปะเมวะสมิจโต
สัพเพปุเรนตุสังกปาจันโทปันนรโสยถามณิโชติระโสยถาสัพปีติโยวิวัชชันตุสัพพโรโควินัสสตุมาเตภวตวันตรโยสุขีทีคายุโกภวะอภิวาทนาสีลิสะนิจจังวุธาปจายโนจัตตารโอธรรมาวัฏันติอายุวันโนสุขังพลังธรรมเตสนาตานังอุติสตานังจตุปัจจยตานังยาวันนิพพานังปะระมังสุขังสาธุสาธุสาธุวันตามิพันเตสัพพังอปะระทังคัมมาทะเมพันเตมะยากะตังปุญญังสามินาอนุโมติตัพพังสามินากะตังปุญญังไมหังตาตัพพังสาธุสาธุอนุโมตามิพุทโธพุทธังรักษาธัมโมธัมมังรักษาสังโฆสังฆังรักษาอายุวันโนสุขังพลังสาธุสาธุสาธุกราบนมัสการขอบพระคุณในเมตตาปรมีธรรมของท่านพระครูสังฆรักษ์กิตนิติทัศน์กิติโสพณเมธีเนอกับเจ้าวัดสปุงน้อยประธานอบต.เมืองน้อยป่าซางทศพรจบลงไปแล้วนะครับถวายการต้อนรับท่านพระคุณเจ้านะครับท่านพระครูปลัดกิติพงศ์กิติโสพโนด็อกเตอร์แก่นนะครับรองเจ้าวาดวัดสันขยอมเลขานุการเจ้าคณะตำบลสันทรายน้อยอำเภอสันทรายจังหวัดเชียงใหม่ได้เมตตามาถึงเป็นที่เรียบร้อยจะได้ขึ้นกันที่สองหิมปานจากนั้นจะได้ไปฉันพระทหารเจ้าแล้วจ้ะเนาะนะครับก็หิมปานนี่ก็นะครับปีเป้าปึ่งงัวบุญตัวได้สร้างจุธาตุลำปางใหญ่นักอำเภอเกาะคาไข่จ่าจีจักนครเขตห้องเขลางอันนี้คนที่เกิดปีเป้าปีฉลูปีงัวนะครับได้ก็คาถาก็นักพอสมควรเนอะกับหิมปานนี่134คาถากับเมตตาปรมีธรรมของท่านพระครูปรัตกิติพงศ์กิติโสพโนจะได้ขึ้นทำบาทแก้วแล้วจะได้ใส่กาบเก้าเนาะนะครับหัวเป็นจะได้พ่องเสียงนะครับเพื่อเป็นวัดถวายสมุนไพรชุนชิวนี่นะครับคือท่านพระคุณเจ้าไปละนะครับไผได้ฉันนี่ก็3 วันหายเนอะนะครับกับเป็นยาวิเศษเพราะว่าพระนาน7 สีนี่นะครับได้ประสบกับตัวเก่านะนี่บอกเล่าต่อนะครับแล้วก็ถวายต่อครับอันนี้ก็หิมปานเนอคนใดที่เกิดปีเป้าปีฉลูหรือว่าปีงัวจุธาตุหลวงลำปางใกล้ๆเนี่ยเนอครับตอนนี้ท่านพระคุณเจ้าท่านพระครูปลัดกิติพงศ์กิติโสพโนนะครับได้ขึ้นทำบาตรเป็นที่เรียบร้อยละจะนี้ถ่ายทอดสดเนอท่านอาจารย์แกนเนอร์ครับตอนนี้จะได้อาราธนาธรรมหิมปาน134คาถาเนอทัสสะวรกันตังนิติตังสุดเสียงบทเศษบัดนี้ก็มาถึงห้องเหตุหิมปานแคว้นกวางปางมือเต้าก็มาฮือแจ้งเผือกแก้วเป็นตานเจ้าเมืองกอติโตดทานร้ายลวดยกย้ายโสสรีโสนว่าลูกองค์โตนจิตราชเจ้าจักล้ม
หล่อเมืองเสียสองผัวเมียพี่น้องก็บ่สุขต้องรำเรรนแสงกุศลแถมใจตกแต่งได้มหาตานกาแทบ้านทวนที่นับได้134 ลีลาขอลูกศิษย์พระพุทธาโตเลิศแล้วขึ้นนั่งธรรมะแก้วเตสนาธรรมธรรมังอนุกัมปิมังปัจจังอาราธนังกะโรมาสุนันตุโพนาโตเตวะสังฆโยฟังลาเทวดาตังลามวลโมอันตั้งนาอยู่กุวิมานบนรักษาจันฟ้าแห่งห้องพายโสนักษาเมืองบนและเมืองโคนมนุษย์แห่งห้องรักษายังเมืองนครนลิปุนใจป่าสางแก้วกว้างเตตองแห่งวัดจังกัมอำเภอป่าสางเมืองลำพูนอันเป็นติ่งแห่งห้องอารามขอจุกมาลุวมาหอกอมติดตามกุศลบุญตานศรัทธาได้สร้างตานทำเวสสันดรเจ้าจ้ามหาจาตานามากันลายลามตึงยิงตึงใจนำนามานั่งฟังธรร
มหาจาตุแก้วมงคลฟังถึงคลื่นวิทยุ104.50วัดฝ่ายเห็นและที่ได้ฟังอยู่ทุกคนอันคือเป็นที่แล้วกุศลบุญตานมาร่วมมาก่อสร้างบุญตั้งหนุ่มตั้งน้อยพ้องก่อป่าลูกหลานมารวมกันสองมาย่อมือทำฟังธรรมองค์สะเลสัมมาสัมพุทธเจ้าน้อร่วมสืบชะตานั้นเราตามปีเกิดของบุญศรัทธาอันเป็นไปเป้านั้นเรามาเตเนนายเนมาร่วมสร้างทำหิมมาปานกันที่สองอันมีประกาศธรรมว่าได้134 กาถามลศรัทธาได้ปั๊มเป่งจุผู้จุคนจุใหญ่น้อยใจเย็นเพื่อจะได้พ้นจากเปียทิโลกาจักกากาดกอยอย่างน้ำตกจากใบบัวใบบอนขอมลศรัทธาฟังแล้วบ่ต้องได้กลัวบ่ต้องมองมัวจักหนุ่มมาปอดน้อยจักเหมือนเบาจีสาวน้อยอายุก็จักมังโมนตุ้นเต่ามันยืนยาวผู้ใดฟังแล้วก็มีใจเป็นหนุ่มสาวอายุก็มา130 ขวบเขามั่งโมนตุ้นเต้าอยู่นอเจยบานก็มีด้วยประกาศดังกล่าวมานี่แหละนะนะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะอิติสาวะเลกะหันตวะตะโตจุนตามัตลัญโยอากัมมาเหสิยากุลสิมเหนิปันติสาพุทธสติเตลำดับธรรมเทศนามาส่วนดังลาเจโพสันติเทวิกัญญา
การรับเอาภาละผาพรสัทธานาสิบประการในสำนักแห่งอินตาแล้วก็มาจุติกาดแก้วจากทวติงสาก็ลงมาเอาปฏิสนธิกำเนิดเกิดในต้องแห่งอัคคมเหสีแห่งพระยามัตตลาดาพุทธสัตเดลาจักกุมารเลนานเกิดมามีวันนาใสส่องผิวงามนักประดุจดังแผ่พายไปด้วยจวนจานและดอกไม้เหตุดังอัญญาติทั้งหลายจึงใส่ชื่อว่านางพุทธสัตเดราชธิดาก็เบลแลนะก็มาจับเลินขึ้นใหญ่มันด้วยสัพพลิวานอันมากเทิงเป็นอายุได้16 ปีความเก่านางเน่ากอดนัดลงรูปอันงามยิ่งนักปราชญาศิวิลาตนเป็นเจ้าแก่แผ่นดินจตุรนครก็ใจเอาอย่างอามาตย์ตั้งหลายเลิกไปขอเอาอย่างนางพุทธสัตเดลาจธิดาเธอมาเป็นอากรรมาเอสีแก่พระญาสนใจยะลาดกุมารอันเป็นนั้นลูกใจสายสิแดงห่างแห่งตนแล้วก็พบกลางเศษศาสตร์อุสาระเบเสกเธอสัตย์ใจอยากเธอเป็นพระญาแล้วก็อภิเษกพุทธสัตติราชธิดาเธอเป็นอากมเหสีเธอเป็นใหญ่แก่กว่านางราชกัญญาตั้งหลาย60,000 ปันนางแต่นาโบตังเหตุดังอันพระพุทธเจ้าเตสัตนาพันธนาคัตหาแก่ธรรมเสนาสะเนมุตวาตโตจุตตาสาพุทธันเตกันติเยดังเอโนกาลาสาเลพุทธส่วนพุทธสัตเดลาจัตถิดาก็ลงมาเกิดในข้ากุลมัทธันลาก็จับเลินขึ้นใหญ่ได้16 ปีก็ได้มาเป็นอากมเหสีแห่งสุนทรใจทิราชในเวียงจตุรัสนากรก็เป็นตีหักทำเลินใจแก่สนใจติราชวันนั้นในกาลยามนั้นอินตาดิลาชก็จับเลินล่ำเปิงเถิงราชาพุทธสัตดีโดยติปาจักสุญาณอันแห่งตนกรรมาปาทนาแห่งนางมี10 ประการส่วนว่ากรรมกรรมปาทนา9 ประการนั้นจากสำเร็จเองแห่งนางยังปอนดวน1 อัน 1นางปาทนาให้ได้ลูกชายผู้พาเสริฐนั้นก็จูงสำเร็จที่เตตัตตาในกาลยามนานโพธิสัตว์เจ้าตนวิเศษยังอยู่สเวยติปะสัมปันติในตาวัติงสาสวานเตวันโลกอดหึงเซิงอันจักเสียงแล้วอินตาธิราชลูกเหตุจักเสียงแห่งอายุจึงเข้าไปสู่สำนักแล้วก็อาราธนา
ว่าดูกาลาเจ้ากูทนหาทุกงามบอดใดบัดนี้เจ้ากูกวนลงเมื่อเอาปฏิสนธิกับเนิดเกิดในต้องนางราชโพสัตเดตนเป็นอากาบาเหสีเตเวแห่งสีวิราชในเมืองคนพุทธกวนจะแลโสมหาสัตโตสวดอันวามหาสัตเจ้าตนเป็นนอพุทธังโกนก็รับอาราธนานิมนต์แห่งพระญาอินตาวานิเดวะอันพระญาอินตาก็ไปเอาปฏิญาณแห่งเทวมูเทวดาได้60,000 ตนอันเป็นอายุจากจุตินั้นแล้วก็เมื่อสู่ที่อยู่แห่งตนก็มีวันนั้นแหละนาส่วนมหาสัตว์เจ้าหนอพุทธังโกนก็จุติจากสวรรค์เทวโลกแล้วก็ลงมาเอาปฏิสนธิกำเนิดเกิดในต้องแห่งนางราชพุทธสัตเดเสสาส่วนอันวา60,000 ตนก็เอากัดลงมาปฏิสนธิกำเนิดเกิดในต้องแห่งพระนิญญามาตั้งหลายได้60,000 ตนก็มีวันนั้นแหละนาในเมื่อมหาสัจเจ้ามาในตองแห่งนางพุทธสัตเดตนเป็นแม่นั้นนางก็บังเกิดไข่พระสูตรด้วยสวัสสัตเดอันหนึ่งก็มังไข่คนตั้งหลายสร้างแปลงศาลากวนการนกงานหลังในที่6 แห่งเกวาที่จิมไก่ประตูเวียงตั้ง4และกับกลางเวียงแห่งนั้น1ที่จิมไก่ประตูคุมน้อยหลัง1แล้วก็สละจ่ายเข้าของเป็นตานวันละ600,000 คำนางก็ใจคุณอามาตไปไวบอกความอันนั้นแก่สนใจยะลาในงูจุประการส่วนสุดจะใจยะลาได้ยินความมัก2 ประการสัตว์นั้นก็พรามทั้งหลายมาถวายแล้วถามดูก็รู้ยังเหตุความมัก2 ประการว่าตนมิบูรณ์เตียนย่อมมักงานคือทานก็มาบังเกิดในตองแห่งนางพุทธสัตเทวีกุมารผู้นั้นก็อิ่มในอันตางสักขามว่าอันเต้าก็มีใจจมชื่นยินดีมากนักลวดแต่งแปลงตามดังนางขอจุประการนางโพสัตเดเตเวทันลงกับว่าใน10 เดือนบรมวนก็มีใจบักไก่หัดเวียงตั้งบวนจึงบอกสนใจจะละลาดเต้าก็อามาตประดับผัดดาเวียงตั้งบวนงามดุจจัดดังเวียงเต้าวะติงสาสวรรค์เทวันโลกแล้วก็อาลาธนาอย่างนางพุทธสัตเดก็สู่มังกันละลดเล็บมันผ่าเสดในตักหินนาเวียงในเมื่อนางพุทธสัตเดไปถึงกลางต่างปอกกาต่างหลายนานลมอันเกิดแผ่กรรมสวาสอันความเกือเกี่ยวในต้องยามนั้นสนใจยะลาด
ก็แต่งแปลงเรือนอันนาจักพาสูตรที่ไกลหนทางปอกกาคนตั้งหลายรักษาหลอดจุกับจุไปนางพุทธศาสนีก็พาสูตรในลูกใจผู้หนึ่งในเรือนที่นั้นมหาสัจเจ้าออกมาจากท้องแม่มีต้นอันมีต้นอันบริสุทธิ์หาบนทินทั้งมวลบทใดก็มืนตาทั้งสองออกมาจากท้องแม่แล้วก็มายื่นมือไปว่าดูกาลาแม่เฮยเป็นเจ้าข้าใครตานักเข้าของแห่งแม่ยังมีสักเล็กสักน้อยอาจารย์เมื่อนั้นดังละจับมาเตพุทธสัตเดตนแม่จึงตั้งไว้ยังทงคำปันนึ่งอันมีจิมไกมือตนแก่กุมารอันยื่นมือมาขอนัดว่าเจ้ากูจงตานาตามอันมักเตอะมาหาสัจเจ้าก็ออกมาจากท้องแม่ลูกปากดานจันจามีสามจาติคือว่าจาติอันเป็นเจ้ามโหสถจาติอันเป็นบวรญาเวสันทลาลาดและจาติอันเป็นเจ้าเศรษฐธาตุนั่นแหละในการละจักใส่ชื่อกุมารญาติกาตั้งหลายก็ลวดใส่เจอว่าเวสันตละเหตุว่าเกิดในตั้มกลางหนต่างปอกข้าต่างหลายนั่นแลนะเบยหังมาติกังนะมังดูลาสานิโมดจึงแห่งบรัตถาคตาบางเมื่อเป็นเวสันตะละบอนิดนาเนื่องโดยชื่อแห่งบ่แม่และข้าคนสร้างอันเหตุเกิดในหนทางปอกกานั่นแลในเมื่อปรัชญาเวสันทัลละกุมารเกิดมานั้นยังมีแม่จ้างตัวหนึ่งเตียนย่อมเดินในอากาศก่อนนำเอามายังจ้างน้อยตัวหนึ่งมีตนนาข่าวเผือกดังมวลกวนเป็นจ้างมักราลาดีนาแต่คราคนจ้างสัทธละมาตั้งไว้ในที่ไกลก่อนแล้วก็ลวดดีไปคนตั้งหลายจึงใส่จือว่าจากแก้วปัจจัยยะนาเกณฑ์เหตุเกิดมาเป็นปัจจัยกับโจยักมหาสัจเจ้าพญาสนใจทิลาดก็มาแต่งแม่นมต่างหลาย69 คนมีน้ำนมอันหวานและมีนมบอดยานผาธนาจากโลกทั้งหลายอันมีตนว่าบ่สูงเป็นประมาณบ่ต่ำบ่ขาวบ่ดำบ่พอมบ่มีผลประมาณแก่มหาสัจเจ้าพญาเวทสัตตละเจ้าก็มาจับเลินขึ้นใหญ่มาโดยสัพพะริวารสนใจนรินตนปอกบปงอาจารยาแห่งจังคำผู้จัดลาดมาแต่งแปลงเครื่องประดับปานดาควรค่าได้แสนคำก่อประดับอย่างเวสันตละเจ้าในเมื่อเจ้าขึ้นใหญ่มาใน6 ขวบเจ้าก็ถอดอย่างเครื่องประดับผูกนานแก่แม่นมตั้งหลายบายลุ่นมาแม่นมตั้งหลายก็ถวายคืนแก่เจ้า
พระยาสนใจดันลาดรู้อย่างกรรมอันนั้นก็กล่าวว่าเครื่องประดับอันนั้นลูกกูหากเธอนั้นจงเป็นเครื่องประดับแห่งนางทั้งหลายแล้วเต้าก็เธอแต่งแบ่งเครื่องประดับอันใหม่แก่มหาสัจเจ้าแลมหาสัจเจ้ากุมารน้อยยังเครื่องประดับตนแก่แม่นมทั้งหลายและเก่าตี้ก็มีแลเมื่อยามเจ้าอายุได้8 ปีก็คันนิ่งใจว่ากูได้ตานวัดถูกภายนอกตัวยังบ่ยินดีเถิงเสิงอันเต็มใจกูมักไข่วัตถุอันมีภายในตนพิวาอย่าจบคนใดมาขอเนื้อตนอันหัวใจอันเป็นกูดังอันกูก็จักภายยังหัวอกจบเอายังหัวใจจืดหัวใจออกคือเป็นตาแก่คนงงนั้นแม่นพูดใดเอาเข้าตาตั้งสองกูก็จักจับเนื้อสอนตนรู้แล้วก็จักไปเป็นข้าจายแก่ผู้มาขอนั่นแหละนาในเมื่อพระยาเวสสันตระกุมารคณิงใจมักใครตาโดยสภาวะอันบ่ปิดแผงอันนางอันแผ่นดินลวงลายดาดใน240,000 โยกันนาก็ล้อมกองไหววันไปมาดดดังจ้างสานตัวลงน้ำมันและล่องเล่นสะเทียนเอาเขาสิโนปัปปตาก็อ่อนน้อมก้มไปมาดุดดังยอดไหวอันตานหามากรนนั้นก็สะเพราอันนาเสงเวียงเทตรุณนาราชนกรราชธานีแล้วก็ตั้งอยู่สาขาโลน้ำสมุทรสาครก็คำเขือกอยากที่ฟองมาหาเมโคหาฝนก็ถูกต้องพัดพากัดแล้วก็ตกลงมาเป็นหาฝนกับตัวเสียงแผ่นดินและสายฟ้าบอดใจการละอันเมื่อแม่ก็มาแม่มะเมืองเรืองละโลจุกรำจุใจพระญาอินตายินดีนักตบตนแขนพูดจาเสียงสาธุการนันนานันเนืองเป็นอันหนึ่งอันเดียวแต่ปัทหาวีขึ้นไปทัดลาบเถิงอากาดิษฐาพรหมโลกก็มีวันนั้นแหละนาในการละเวสสันตลาเจ้าอายุได้16 ปีเต้าสนใจยะลาเจ้าฟ้ามักไข่เงอลูกลาตนเสวยลาจะสัมปันติจึงจะกับโดยลาจาพุทธสันนิตนแม่แล้วก็นำเอาอย่างลาจะธิดาตนหนึ่งชื่อว่านางลาจะบัดทีอันเป็นสายสะเลแห่งลงแต่มัทหลาคะกุลอันเป็นอากาละมาเอสีแห่งเวสสันตละเป็นใหญ่แก่นางเบิดทุกบันแล้วก็อาภิเษกอย่างมหาสัจเจ้าก็สละเข้าของและวันและ600,000 คำเป็นมหาตาจุวันปลายนาแดดเดินลาจะบัดนี้ก็พาสูตรได้ลูกยายผู้หนึ่งนางตั้งหลายก็เอาไข่แก้วไข่คำมารับเหตุดังอ่าน
เจิงเบิกสะเลใจจึงว่าเจ้าจะเลราชกุมารวานในเมื่อเจ้าจารีย่างเตียวไปมาได้ดังอันลาจะบัดนี้ก็พาสูตรโลกอีกใจพูดนึ่งนางตั้งหลายก็เอานางสัตว์ผืนดำมารับเอานางทิดาเหตุดังอันจึงเบิกบายใส่เจวากันหาจิตนาส่วนมหาสัจเจ้ามีปกติขึ้นทะลงจ้างตัวประเสริฐอันประดับประดา ไปด้วยนักใดเล็งดูศาลากว้างตาล6 พระหลังอันก่อนใดพกขาบแห่งเดือนในกันละในเมืองกะลิกะลาดฝนบ่ตกเกิดแห่งงานแล้งไล่นาเก่ากว่าบ่บัวละมวนภัยยะตกอยากไหลด้วยเขาอยากนักคนตั้งหลายก็อาจจักเลี้ยงชีวิตด้วยอันจอบทำลวดเป็นโจรลักคุมยิงกันบอดจันราคาบ้านนอกขอบเมืองตุกขาผีภัยอยากไหลมาเบียนเขาก็มาชุมนุมกันตีไก่คุมหลวงพระญาแล้วก็ร้องเอิญกล่าวแก่กระยากะลิงการัตพระญาจึงกล่าวตานตั้งหลายเฮ้ยเจ้าก็จักอธิษฐานฝนตกว่าอันแล้วก็เต้าก็สมาทานรักศักดิ์สิทธิ์พ้น7 วันก็บ่อาจฝนตกใดจึงจุมนุมมายังเสนาบาทวดูกาลาต้านตั้งหลายเราอยู่จำเริญรักษาศีลแล้วฝนบ่ตกบัดนี้เจ้าตั้งหลายจะควรกระทำสันได้จาขุนเมืองตั้งหลายจึงไว้ว่าขาดแด่มหาราชเจ้ายังมีปัญญาเวสันตละอันเป็นโลกแห่งปรัชญาสนใจติลาดอยู่ในเมืองเจตดุรนครอันเป็นราชนาเนเตียนย่อมตานมักนาก่อเต้าตนหนึ่งมีจ้างมักกันละตัวข่าวเปลือกเป็นจ้างตัวพาเสดแห่งปรัชญาเวสสันตลาจ้างตัวนั้นอยู่ในไปตีใดฝนก็มาตกลงตีนานเหตุดังอันพันลาจะเจ้าควรใจพรามตั้งหลายไปขอแล้วนำมาสู่เราควรจัดแลปรัญญากะเล่งกาดลัดก่อนรับเอากรรมคุณตั้งหลายแล้วก็มาจบตุ่มมายังพราม8 คนมีชื่อตนนั้นดังนี้ว่าชื่อลาโมพูดว่าชื่อทัจจะพูดหนึ่งว่าโจติพูดหนึ่งว่าโกทัญญะพูดหนึ่งชื่อว่ายาณโยพูดหนึ่งชื่อว่าสุจัตตาพูดหนึ่งชื่อว่าสุยามาพูดหนึ่งชื่อว่าลามะหากเป็นประธานแกรบพรามทั้งหลายพระยาก็ใจเข้าไปขอเยายังจ้างเพื่อแข่งปรัชญาเวสสันตละเตอะเขาก็ไปด้วยหนต่างบ้านน้อยเมืองใหญ่ตั้งหลายก็ไปลอดถึงเวียงเจตรุณนครเข้าไปสู่ศาลากว้างตานกระตามอย่างตนตัวคือกลัวเก่าอันด้วยปุณณหงทุนีในยามเจ้าละวายทีก็ไปสู่ประตูเวียงกับวันออกในกาลยามนั้นนาเวส
สัตตละนักขึ้นเล่นสเวยโปทัญชะอาหารแล้วก็ขึ้นขี่เหนือขอจากแก้วปัจจัยด้วยพระเสริฐดันสัตว์เด็ดไปสู่ประตูเวียงคนตะวันออกเล่งโดสันลากว้างตาลเป็นแห่งตนคณะยามนานพาตั้งหลายกอบบัดใดโอกาสจะขอจากเหตุคนตั้งหลายอากัดกลางมากนักจึงไปสู่ประตูเวียงหนไตอันหนไตยืนอยู่ตีสมควรแก่ตนพญาเวสสันดรลอละลาดเสด็จไปสู่ศาลาหนไตเล่าแลพรามทั้งหลายก็โอกาสย่อมือขึ้นไว้ว่าเทวกาแด่พระสมเด็จธรรมิกราชเก้าจูจุกงาประจนแพ้อยากขาดสักอันเป็นในตนตั้งมวลเตว่าอันพระญาเวสสันตละเจ้าจึงใส่จ้างเข้าไปสู่ที่อยู่พรามทั้งหลายก็กล่าวว่าดุลาอามาตย์พรามทั้งหลายพวกนี้มีคนเก้าแขนและเล็บมืออันยาวมีฟันอันขาวมีตัวตั้งมวลอันกวนเก่าด้วยฝนผงทุดีแล้วยกมือคืนขอเอาเข้าของอันใดกับเรานั้นจะยามนั้นภาพทั้งหลายจึงไว้ว่ารัตนาเทวายาจะมีเทวะคาแด่พระราชเจ้าผู้ข้าต่างหลายมาขออย่างจ้าเหือกแก้วปัจจดาลาเกณฑ์ปราเสริฐเตียนย่อมเฮือบังเกิดสุขศาสดีถูกบทที่จำเลินแก่บ้านเมืองตั้งหลายเสริงบรรลาจะเจ้าอันดีลีขอพระราชเจ้าจงปกคุณนาคือตาดอย่างรัตตานาเกียรติเบือกแก้วปัญจตัวพาเสริฐนั้นแก่ผู้ข้าตั้งหลายแด่เตอมหาลาเวสันดลลาดเจ้าก่อนทันลัดรู้แล้วยังกำจากแห่งพระตั้งหลายจึงจำเลินรับเบิกว่ากูมักให้หือองค์กะอันมีในตนตั้งมวลเป็นตาลบัดนี้พรามตั้งหลายปุ่งนี้ปล่อยมาขอเอาอย่างจ้างแก้วอันมีฝ่ายนอกตนสันนี้ก่อนจุงปั้นเป็นกำบาดนาแห่งพรามตั้งหลายก็เป็นตีม้วนลำมวนก็กล่าวคาถาวัฒมนาวิกัมปามิอย่างจันติปรามานาดุลาเสนาอามาตย์บัดนี้พรามตั้งหลายขอเอาจ้างแก้วอันผาเสริฐนี้อุดมยิ่งกว่าจ้างตั้งมวลเราก็บอกเคยหวั่นไหวด้วยโลกมัเทนธรรมอันสักอันเราจักคือตาแก่พระผู้เอ่ยแล้วก่อนจักเอาสัตว์เด็ดลงมาจากขอจ้างปัทักขินาเวทสามลอบเพื่อฮือเล็งดูอันควรระดับเกาะบอกหันตีอันจักลางประดับแถมสักแห่งเต้าจึงถือเอาน้ำตนกันตีคำมาแล้วก็กล่าวว่าดูกันลาตามาตานตั้งหลายจงเข้ามาสู่ที่นี้แล้วเจ้าก็วางไว้ยังวางจ้างอันเจ้าข่าวบริสุทธิ์ดุดดังลวดเงินเหนือมือพรามแล้วก็เหยียงน้ำตนเหนือมืออันเป็นมามือตานั้นแล้วก็จ้างแก้วตัวพาเสริฐอันประดับด้วยเครื่อง
ตั้งมวลเป็นตาลแก่พรามทั้งหลายวันนั้นแลเครื่องประดับติดดังสีแห่งช้างมีกาดใน400,000 คำมาผ้ากับปัลละอันประดับทองจางกวนกาดใน100,000 คำขาย3 ผืนประดับโดยมุกคำและแก้วต่างๆขาย3 ผืนประดับดันอยู่เหนือหลังจ้างกวนกาวันใด300,000 คำเครื่องประดับแถมจ้างตั้งนา2 กวนก้า200,000 คำนาแสนเครื่องงานประดับภูมิมาพองจ้างงากวนกาได้100,000 คำอันว่าเครื่องประดับจากมัจจะต่างหลายอันเป็นปัจจัยตั้งมวลนับว่ากาบอนใดเครื่องประดับหูตั้ง2กวนกาว่าได้สอนแข่งคำประดับกวนจ้างกวนกาได้100,000 คำเครื่องประดับประดางาตั้งหลายกวนกาได้200,000 คำเครื่องประดับตั้งมวลกวนกาได้2,200,000 คำขันใดกายขึ้นจ้างกวนว่าได้100,000 คำอ่างใส่เขาว่าคือจ้างกินกวนกาว่าได้100,000 คำเข้าของประบาทสัตว์นี้ล้อมกับกันเป็น2,400,000 คำว่าส่วนว่าประดับกระดาคุ้มชัดแล้วแก้วประดับอันชื่อว่ายอดจิกชัดอันแล้วก็แก้วมุกบ้านอันเป็นสร้อยสังวานประดับคอจ้างแก้วประดับพุ่มห่วงจ้างกับตังตัวจ้างเป็นตัว7วัตถุผูกนี้มีก้าอ่านนับบอดใดเวสสันตละลาดก็คือเครื่องประดับตั้งมวลเป็นการแก่พรามเจ้าเมืองกาลิงกาลัดตั้งหลายตั้งมวลด้วยบุญจะเจตนาตาสิ่งเดียวประกาศ1 เต้าก็คือ200 ครั้งมูลอันลับเปิงทักษาจ้างกับตังกวาดจ้างและหมอปอหมอจ้างคือเป็นตาลแก่พรามตั้งหลายก็มีวันนั้นแหลกนายามนั้นแผ่นดินไหวเกิดกองด้วยเตชะตาอัตุมาแห่งปรัญญาเวสสันตัลละธรรมวิกาลาเจ้าก็มีแลตาบัดถักบังกะเศรษโธสัทธาอังคะสัทธาสัพพัญโยพระพุทธเจ้าจักสำแดงอย่างอัตถะอันนั้นแจ้งพระจึงแสงเทสันดาตถาสิยังภิกษณะกังตถาสิโลกหังสนาหัตตินาเกปฏิดาดับบิดาดังอีภิกขเวกดุลาภิกขุตั้งหลายในเมื่อจ้าแก้ววัจจะตัวพาเสดอันละประเวสัตตละตนบุญใหญ่สละเป็นตาลแก่พรามกะลิงการัต8 คนก็บังเกิดแผ่นดินอันนาใน240,000 โยกันนาก็ล้อมกองสนั่นหวั่นไหวไปมาอัศจรรย์นันดาผิดสะเปิงกวนดังหัวปองเย้าเยือกความเจียคนกิ่งบานก็มีได้การละบัดนี้และนาบุญละศรัทธาอันว่าเทวะคาแต่มหาราชเจ้ากำที่ควรกล่าวอย่างแต่ดีลีเจ้ามีเหตุสัตว์แล้วถึงกล่าวข้าขอลูกข่าวกับเครื่องนั้นละแต่เดอะมัญญาเวสันดรก็โอกาสกำจา
ว่าดูลานางบัดเทนางน้องลาได้ลูกฟ้าบอกมีในเจ้าสิปีในนอกตั้งของสีมาเข้าโกดทางเกียงเกียรติเหตุกูพี่จักเอาจ้างแก้วเป็นตาลเขาบันดาลทุกตีขับปีดีไก่ปากเมืองไปอยู่ป่าเอาพวกนี้พี่จักกว่านมดานมหาตาสิ่งละร้อยก่อนข้าก้อยจักผากไปเมืองดูแลนางใส่ใจน้องแก้วอันบุกดินแล้วพี่พูดหนึ่งพูดเดียวจักเท่านมเขียวป่าไม้ตกยากไล่เปิงกลัวตัวคนเดียวเป่าป่าแล้วก่อนเนื้อล่าไปมากูปีนี่นาจักลำบากเป็นไตด้วยกับสังจาบ่อนลางจักใดหันนาโสภาน้องปีลอยจักไตเสียตีในนมและนาบัดนี้บุลาสัทธาเจ้าข้าตั้งหลายในน้อฟังพระธรรมเทศนาอันพาเสดเจอว่าหิมมาปานในดิกากาละวันดียามดีอันว่าพระยาไม่สนใจทิลาดอันก่อนใดฟังคำว่าเจ้าเมืองทุกขันทุกคนเพื่อจักการไล่ครับยังพระเจ้าตนดอพูดทางคูณพระยาเวสันดรอันมหาราชเจ้าจักในหันยากไม่มีดอกบานงามได้หันดอกบัวบานตั้งหลายอันมีกาบานหล่นละตกเหนือในใบบัวในละนาวในกาละอันใดมหาสัจเจ้าบ่อละนึกเกิดเถิงยังลาจะสัมปติเมืองในกาละนั้นจัดแลนางราชบัดเดสเลสุพลังคันดาตนงามกาววันนะนาป่าไม้หิมมาบานเหมือนดังตนได้หันแต่ก่อนก็มีโดยประกาศดังกล่าวมานี่แหละนานิดหิตังกิญญาสังวันนาจากองเหตุหิมมวันตาอาจประดับพระดาไปโดยกะว่าได้134พระคาถาเกาะมังโกมโสมเลสะเดอันทะมยังสาธุกรังกะโรมะเสสาธุสาธุสาธุกับเมตตาธรรมในท่านพระครูประหลัดกิติพงศ์กิติโสพโนด็อกเตอร์อาจารย์แก่นนะครับจากวัดสันขยอมสันทรายเตธรรมหิมปาน134คาถาสำหรับคนที่มีชะตาเกิดปีเป้าปีฉลูหรือว่าปีงัวจุพระธาตุเจ้าหลวงลำปางจบลงไปแล้วจากนี้ไปเรียนเชิญอีแม่ที่อยู่เสมิงแม่สาบเข้ามาถวายกันเตศเนอะถวายกันเตศคือท่านอาจารย์แก่นกับวันนี้ลูกเสมิงมาเนอะแม่สาบพูดเนอะอาจารย์เนอะไม่ขาน ไม่ขานจะไม่สาบไม่ขานมาไปยังเอาอีแม่ก่อนอันนี้เพิ่นมาตัวกันอีแม่เขาถวายแล้วจะได้รับปอนจะได้มนต์ท่านพระครูปรกิติพงศ์ไปฉันภัตตาหารเจ้าแล้วก็ท่านพระครูสังฆลักษณ์โดยนิมนต์พระสงฆ์เจ้าทุกลูกนะครับฉันภัตตาหารเจ้าก่อนนะครับแม่เขาไปถวายเลยแม่เอาเพิ่นเอาทำจีไอ้แม่ลุกเลยแม่ลุกเลยไม่ต้องนั่งเดี๋ยวมันล็อกครอบแคบนะครับลำบากสาธุอีแม่ปิ๊กไปนั่งที่เก่าเนอะแม่เนอะไปฮับปอนจากอาจารย์แก่นที่นั่งเก้าอี้เลยแม่
พออาจารย์อ้วนมีงานปิกไปละแต่คืนตั้งแต่6 โมงปลายละงอนท่านพระครูไวสารัตนาได้ปั่นปอนครับ ก็ถือโอกาสกับบรรดาท่านสาธุชนท่านผู้มีเกียรติทุกท่านก็ขอกราบไหว้สายังเมตตาบารมีธรรมของท่านเจ้าพระมหาประสิทธิ์ธรรมาภินันโทประธานหน่วยอบรมประชาชนประจำตำบลมะกอกเจ้าวาดวัดจังกำอำเภอปะซางจังหวัดลำพูนท่านอาจารย์พระครูสังฆลักษณ์กิจนิธิทัศน์กิตติโสภณเมธีเจ้าวาดวัดสปุงน้อยประธานหน่วยอบรมประชาชนประจำตำบลม่วงน้อยได้มาเป็นต้นเป็นประธานช่วยด้านพิธีกรรมและก็ไหว้สาครูบาอาจารย์จากวัดดงฤาษีครูบาอาจารย์เจ้าหลวงได้เดินทางมาถึงแล้วเศรษฐีเมืองบ้านฮงเป็นว่าอันในโอกาสวันนี้ก็ขอสุมาภัยกับบรรดาคณะสัตยาญาติโยมที่ฟังจากคลื่น104.50ในเฟซบุ๊กการที่ชื่อว่ารายการขึ้น104.50และตลอดถึงขึ้นประเรียนธรรมวัดลาดของท่านพระมหาประสิทธิ์เนื่องจากว่าอากาศเปลี่ยนแปลงเดี๋ยวก็ร้อนเดี๋ยวก็หนาวก็เลยทำให้เป็นวัดเป็นไอก็โดบยามาตั้งเป็นติดหลักกระตุ้มหายพ่ออาจารย์ป้อนานเศรษฐี7 สีก็ได้เอายาให้เดี๋ยวจะลองไปกินดูก็คงจะคลายหายไปได้เนาะก็ขออนุโมทนาขอบคุณกับทุกคนทุกท่านโดยเฉพาะแล้วท่านเจ้าภาพร่วมไม่มีมูลศรัทธาขึ้นวิทยุ FM 96.0 วัดพระธาตุดอยสุเทพจังหวัดเชียงใหม่ขึ้นวิทยุ FM 104.50 วัดไฟหินจังหวัดเชียงใหม่ขึ้นวิทยุดีนาวอำเภอเวียงหนองล่องจังหวัดลำพูนขึ้นวิทยุลูกทุ่งเชียงใหม่อำเภอปะซางจังหวัดลำพูนขึ้นวิทยุดีเจสัมพันธ์จังหวัดลำพูนขึ้นวิทยุออนไลน์ไลฟ์สดเฟซบุ๊กประเรียนเอกวัดลาดของท่านเจ้าพระมหาประสิทธิ์ธรรมาภินันโทซึ่งเป็นดีเจรายการทำเสียงม่วนเสียงหวานสตางค์ทั่วประเทศมากล่องที่วัดจังกำหมดในวันนี้วันนี้ก็อนุโมทนาขอบคุณกับท่านเจ้าตัวยะถาวาลิวังหาปุลาปริปุเรนติสากลังเอวะเมวะอิโตทินังเปตานังอุปกัปปติอิจิตังปฏิตังตุมหังกิปะเมวะจะมีจตุสัพเพปุเรนตุสังกปาจันโทปนะละโสยะถามณีโชติระโสกันถามแม่นกรรมักกรรมภาตนาตนตัวมุระสัทธามีด้วยประการชนใดได้ปุจจาปฐมเทศนาอันชื่อว่าหิมปานในทิกากาละวันนี้อันเป็นธรรมเนื้อมหาจาตุเวสสันดรชาดกได้เทศนาจบลงไปได้รับธรรมเมตตารับไตรจวุตานทั้งหลายจะทุกปัจจัยมวลพวกนี้แล้วก็ขอให้เป็นบุญเป็นกุศลติดตัวตนมูลศรัทธาญาติโยมคณะสงฆ์คณะศรัทธาทุกท่านทุกคนได้อยู่เย็นเป็นสุขไปในทิกากาละวันนี้ยามนี้นั้นจุงจักมีตั้งแต่รีใจยตุภวังใจยะมังกลังวินาศตุจเตสสาสพีติโยวิวัจตุสัพพะโลโกวินาศตุมาเตภวะตวันตะระโยสุขีติกายุโกภวะอภิวาทนาสีริสนิจังวุธาปจายโนจัตตารโรธรรมาวะทันติอายุวันโนสุขังปะลังสาธุสาธุสาธุวันตามิพันเตสัพพังอปะระทังคัมมะธัมเมพันเตมะยากะตังปุญญังสามินาอนุโมติตัพพังสามินากะตังปุญญังไมหังตาตัพพังสาธุ
สาธุอนุโมทามิ สาธุอายุวันโนสุขังปะลัง สาธุสาธุสาธุครับในนามของท่านอาจารย์พระมหาประสิทธิ์ธรรมพินันโทและสัทธาญาติโยมสาธุชนทุกคนทุกรูปทุกท่านนะครับกราบนมัสการขอบพระคุณในเมตตาธรรมของท่านพระครูปลัดกิติพงศ์กิติโสพโนด็อกเตอร์อาจารย์แก่นที่มาเทศธรรมในการที่สองหิมปานนะครับเอาขยมไปเอาสั่งเลยครับกับนิมนต์ไปฉันพระทหารเจ้าเนอะกับกราบถวายการต้อนรับเมตตาบารมีธรรมในท่านพระคุณเจ้าท่านพระครูปลัดชัยนรินทร์ชัยวัฒนเมธีเศรษฐีเสียงดีนะครับจำเจ้าอาวาสวัดดงฤาษีประธานหน่วยอบรมประชาชนประจำตำบลบ้านห้องเขตหนึ่งบ้านห้องนี่มีแม่อุ้ยอายุ100 กว่าปีเนอะประมาณ114 ปีนะยังสติสัพพัญญะอยู่อำเภอบ้านห้องแต่ผู้อยู่บ้านอย่างนะครับนิมนต์ท่านอาจารย์พระครูปลัดชัยนรินทร์ชัยวัฒนเมธีเนอะได้ขึ้นสู่ธรรมาสขโยมก็เอาตีน้ำมาถวายชุดใหม่เนอะเอาน้ำชุดเก่าลงแล้วเอาน้ำชุดใหม่มาถวายท่านพระครูปลัดชัยนรินทร์นะครับอันนี้เพิ่นเป็นปูจานก็ดีเนอะไปไหนนี่เสียงดีขนาดนะครับวันนี้จะได้เตะทำตาณขัน209 พระคาถาก็เนอะนะครับสำหรับคนที่เกิดนะครับปีขานปีงีเนาะปีเสือพระธาตุเจ้าเฮปุ่นเป็นที่จังที่เปิ้งเนอะเป็นตัวเปิ้งนะครับต่อไปจะได้อาราธนาธรรมเด้อนะครับสำหรับคนที่เกิดปีญีเพื่อนว่าปีญีหนาวเนิงเปิ้งเสือลากห่างขนองห้องคลางเสียงดังลั่นกองจุธาตุจ่อเฮเมืองแป้แห่งห้องฟู่ตามทำนองบอกไว้พี่น้องตั้งจิตอธิษฐานเด้อหิมะวันนานิธิตาปริปุณนาเลยสุดเสียงบ่เศษบาทนานี้ก็มาถึงห้องเหตุตานาคารกันแค้นขังป่าเมื่อ3-4 เต้าร้องให้สั่ง4 พี่เต้าก็มาสั่งตั้งมนตรีและอำมาตย์สั่งตั้งปัจจานราชจุพันนาสั่งตั้งพระมารดาตนองค์อาจสั่งตั้งพระปิตุราชโสนใจสั่งตั้งเจ้าโจรและนิคมขอบกว้างกันว่าเจ้าสั่งแล้วก็ออกจากเวียงไปกาถาใส่บ่อเศร้า209 แกนปูนฟังขอลูกศิษย์พระพุทธังตนองค์อา
ขึ้นนั่งตำแม่แก้วแล้วเตเตสนธรรมธรรมังธรรมังอนุกัมปิมังปะจังอาราธนังกะโรมาโสนันโตหอนโตฟังละจงฟังละเตวะสังฆาโยนว่าเทวดาตั้งหลายมวลหมู่อันสถิตอยู่กู้ผีบนอันรักษาแห่งห้องนอมพลายโซรักษาเมืองคนมนุษย์แห่งห้องรักษายังเมืองละปุนหาลิปุนใจเตรักษาวัดยังกรรมแห่งห้องนออาลามขอจุแม่รวมแม่ลูหอหุ้มนอติตากุศลบุญตานศรัทธาได้สร้างตานทำเวสสันดรเจ้าจ้ามหาเจ้าตามากินตาลลายยิ่งใจนานา
นังฟังธรรมมหาเจตแก้วเฮอเป็นตีแล้วกุศลบุญตานมาตังลูกน้อยพ่องก็ปาลามาโยมือตำฟังธรรมผัดเจ้ารวมสืบจาตานานนาแล้วตำปีเกิดนอนายทำตนาขันกันนี้มี209หนอผักกาหาผู้เกิดปีขานนั้นนาเปิงสือดังเปลี่ยนที่โลกาจะกล้ากลาดกลอยอย่างน้ำตกจากใบบัวคนเฒ่าคนแก่การฟังแล้วบ่ต้องได้โกบ่ต้องมองมัวจากหนุ่มแม่แถมน้อยจากเหมือนเบาจีสาวน้อยอายุจากมันหนอยืนยาวผู้ใดฟังใจเหมือนหนุ่มเหมือนสาวอายุยืนยาว120 ขวบเข้าเฮมังมูลตุนตาอยู่จืนโจบานวานและนาเลยนะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโต
สัมมาสัมพุทธัสสะโหนสันติภิกขุติวิปุณตันสะเมกันตากาสลนังอากันตังกินโนโกกันโลติอหังกันนาตวาจานิสมินติปัจจันนโยกันนินากันตวาสิลิขันนายนากัมปันตวัลเลทินตาเตสังสัลลาปังสุตวากันลุนังปาลิเตวังปาลิญญาวิติลำดับธรรมันเตสนาในเมื่อกันสัทธลาส่งพี่น้องยังดูในห้องจากกันดังอันเบื้องบันนังลาเจ้าพุทธดีเทวีจิงมีลาจาลำเปิงว่าข้าวสารนั้นแสบเนื้อนอนนาใจจากมารอดตึงกูในสันนิแล้วยังเป็นเนสันใดกวนกูไปจะแค่หืดจากหูเจงจัดเลว่าอันแล้วนั่งแก้วก็ไปโดยย้อยยานคำอ่อนแกงกันแต่ดีลีไปยืนอยู่ตีไกลประตูห้องตีนอนนั้นบวรสลีจืนนาจอยได้ยินยังหอยนอเจียนจานังกาพุตาจะใจนังก็ร้องให้มากนังนาควรคุณนามากนักเลวันนั้นแลนางรัญจาปุณสันดีตนแม่เจือเต้าเกลาจะวงอาสากันได้ยินกำจาที่ถอยจะอ่อนน้อยแห่งลูกรังตั้งสององค์นางบ่อาจทาลงตนอยู่ใดก็น้องลำให้ไปแม่แล้วก็เข้าไปหาเต้าปนมมาโปธิสนใจตนเป็นผัวแล้วนางแก้วก็ร้องไห้กล่าวว่าข้าได้มหาลัจจเจ้าบ้านเมืองแห่งมหาลัจจเจ้าจะเป็นสถานแก่เต้าพัญญาตั้งเตศเหตุมหาลัจจเจ้าก่อนจับคำลูกเต่าเล่านี่กันมหาด้านเจ้าเท่าเกศหอยดิปูนหาลูกตนจักครอบครองบ่ใดก่อนจักสมเศร้าเงาไม่ในองค์เป็นดังลาจามันมีปีกครับตั้งกูสมเศร้าอยู่เหนือเปลือกตมนั่นแหละมหาลัญจาเจ้าคำลูเต้าหายังโตดบ่ได้หืนนี้เหตุฟังกรรมเจ้าสิพีมาสนสอเต้าตนปอบ่ตันปิจารณาขอพระลัญจาเป็นเจ้าอย่าได้คำลูกเต้าเหล่านี้แดงเตอพัญญาสลีสนใจได้ยินคำดังนั้นจึงกล่าวว่าดูลานังลาเจ้าผู้สดีเต้าพัญญาตนใดปฏิบัติบัดจอบใจเจ้าเมืองคำนี้ไปตำจะดีเราก็บันวนลิดบนลานจักอนุคำตำเจ้าเมืองมาเก่าจักคำลูกเต่าเราไปบ่ใจเกิดแต่ใจกูตนพ่อกูรักหนอสายใจตนกูรักเพียงหราไทยแค่คอยลูกน้อยน้อยของเราและแนมนางลัญจาพุทธสันดีได้ยินกำมันนานยินสลดใจอยู่บ่ได้ร้องรำให้ไปแม่ว่าบัดนี้
ลุงกูจังใดสละหมู่จอน้อยนอตุงใจไว้เข้าป่าไม้ตนเดียวดังหรือนั้นจะลูกกูเกยไปโดยญาณสีวีกายคำบับแลกเกยขี่รถมาแลกซ่อนไปบัดนี้ลูกกูจักได้เตียวต่อแผ่นแดนเหนือดินดังหรือใดนั้นจะลูกกูได้เกยลงดาตาโดยจวนอาจารย์มันนั้นมีเศษเกยนุ่งผ้าตอนเตดกวนกาได้แสนคำมีนางสนมแวดล้อมทรงเศษนอมโดยตุริยานอนนตรีปูจาบอกขาดในพันศาสตร์ราชบุรีบัดนี้ลูกกูจักได้บวชเป็นจีถือเป็นเป็ดลัดนาเสนุ่งดังเสืออันตันเหือออกได้ดังเล็บจากเข็บขิงมากนักแน่อันหนึ่งจักในนุ่งผ้าอันตันกลองด้วยคาและเปลือกไม้ดังเลือลุงกูจักนุ่งใดนั้นจะปันดังน้ำตีสามให้ลาดเคยอยู่ห้องภาษาอันมีสัตลีบัดนี้นางนีไปอยู่ป่าใหญ่นุ่งผ้าเปลือกไม้นอกของข้างดังหรือนางพัญญาจักได้ยินดูสาพายแม่สายใจบัดนี้แน่ดังจักไปโดยติเปล่านางเต่าเมตินันนาปืนอ่อนสุขุมานดังหรือนางจักเตียวไปได้กังป่าไม้น้ำน้ำบัดนี้แน่ก็มาเป็นตุขานาจักเข้าป่าไม้ดอนดงเขียวสัมให้แม่ผู้เดียวดังหรือจะไปนั้นจะกูนางราชผู้สาดีบ่หันแน่ลูกเต่าเจ้าจักหันผ่านสานั้นเปล่าก่อนจังโศกเศร้าเหงาอยู่ในเมื่อร้องไห้ขอจะใจเจ้า4 ปีบอกไว้ครับลูกกูนี้ปัดปรากจาก4 ปีเมืองใหญ่ชีวิตกูจะบ่ได้เยินยาวจะเลถ้ากูมหาศาลตูในเมื่อมหาสัจเจ้าตกวันลุนลงเจ้ากินง่ายเจ้าก่อนจังคงควายอาบองค์สันลงกินเก่าเข้าเครื่องเต้าพันยาเจ้าเบยเข้าน้ำโปจันนานอ่อนมีโรนทางการต่างๆมีหมู่คนนั้นแมกหากเว้นล้อมเป็นปัลลิวานไปสู่ควันตานบัญญัมเจ้าเพื่อจังเฮือเขาของเป็นจึงปงงัดญาอานัดมัดต่างลายว่าดุรามาโนตังลายฝุ่งคนใดมีใจไฟมังใครใดเสื้อผ้าและจินปาหารตันจุงดาตันอย่าหือขาดอย่าได้ตีดาญาจุกหนอตั้งลายจุงหืออิ่มโดยข้าวน้ำหนออาหารแล้วไปตามใจเขาเตอเยพุทธานว่าคนตั้งลายเกณฑ์เฮาเขาก่อปากันร้องรำให้ไปตัวหนอตีสามว่าดุราเจ้าทั้งหลายมวลมาขี่ยานขับเจ้าพระเวสสันตันละปราดภาคจากพันลาโดยกำเจ้าเมืองมาสมสอแก่เต้าตนปอนลวดครับนี้เป็นนันบัดดีบัดจอบพังกอบโดยธรรมตันหืดตานจังมาตั้งคาถายิงใจและลดภาคลดได้สิ่งละอันละ700สันตังกามหาตานั้นมีที่สันใดจันเกิดกองเป็นต้นว่าแผ่นดินและดอยคา
ก็มีแลนามหาสัจเจ้าหือตานวันนั้นก็เป็นการละอันคำตะวันตกต่ำปนเวลาเจ้าก็ไปสู่ภาษาพังการาชมนเตียนแห่งตนแล้วตนแก้วก็รำเปิงว่ากูจักไปไว้สาสั่งอำลายังพ่อแม่เป็นเจ้าวันผูกนี้เจ้าจักออกจากเมืองไปว่าส่วนนางมันตีกองคานิ่งในใจว่าจะไปตามพญาเวสสันตลาลาจังขออนุญาตโอกาสไปดีนางเทวีกองไปกำโดยมหาสัจเจ้าหันแลกันว่ามหาลัจเจ้าเก่าอำลาภาพิตาธิราชแห่งตนแล้วตนแก้วกองไปสู่สำนักพระมันดาไว้นางปัญญาตนแม่ขออนุญาตแก่นางผู้สดีเจ้าแม่เทวีเจ้าฟ้าขออนุญาตเถิดข้าได้บวชเป็นจีบวชเป็นสีอยู่ในป่าเป็นที่เปิงใจแห่งตัวข้าปนพามานข้าได้ตานจังมาป้อว่าข้านี้ร้ายบอดดีจริงคำข้านี้ออกจากเธอปัดพลาจากเมืองไปข้าจักไปผู้เจ้าข้าจักไปสิบตุกอยู่ในปากกว้างเป็นที่อยู่แรดจ้างและเสื่อมมีบวชเป็นสีอยู่ในป่าจักได้การทำบุญใจใจจุวันและตีนันนางลาจาพุทธดีได้ยินคำเต้าตนโลกจึงตานหอยถูกกันหาว่าอนุจานามีตังปุนตาปาพาจาติสมิจจันตุดังนี้เป็นต้นโดราเจ้าลูกรังแก่แม่แม่ก็อนุญาตแก่ปูนาตาไปจำศีลภาวนาในป่าเพื่อจังศีลสังสวยบุญอันจะเป็นกุลแก่เจ้าท่านลาบต่อเต้ายาวาจีวังโดยมีแต่แลนางบัดตีงามบอดเศร้าจงอยู่กับลูกเต้านอทั้งสองนางจะป้องกันตำดังรือใดในป่าไม้หิมาปานเมื่อนั้นพญาเวสสันตลาตนบนกว้างจริงกล่าวอ้างกับพระราชบันดาว่าข้าแด่แม่เป็นเจ้าพิวานางบัดดีมีใจมักใครติดตามไต่ข้าไปจุงตามไปใจนางเป็นใหญ่พี่ว่ามักบอกใครไปตัวเองก็จงอยู่กับแม่พัญญาเป็นเจ้าและลูกเต้าตั้งสองแดนเตอตาโตละจาบัดตีเจ้าจงอยู่ก้อยเลี้ยงลานปู่ในเมืองนิเตอตีนันนางมัตติจิงไว้พระบาทให้นอปีตาว่าข้าแด่มหาลันจะเจ้ากันว่าข้าได้ปัดพลากจากลูกตาตนชื่อว่าเวสสันตลาลาดแม่นได้อยู่ภาษาอันแล้วโดยคำมินางนาสนมเวทล้อมแห่นแห่อ้อมเป็นปริวานข้าก็หากความสำราญบ่ได้ข้าจะไปสู่ป่าไม้เป็นเพื่อนพระเงาไทยราชสามีจะแลมโดรานางมัตติในกิริป่าไม้อันเป็นป่าใหญ่ดงนามีกำลังอุตสาหะยากเตียงลำบากแต่นิลีตีนั้นนางบัดตีจึงไว้พระบาทให้สนใจว่าข้าแด่พระจอมใจนอฟ้าข้าก็จักโอดภัยได้ฝูงนั้นบัญญูจังไปเป็นกูลูกพญาราชเจ้าปอสองจักปองน้ำตังไปก่อนแน่ลูกเจ้าฟ้าเตียวไปบัญญาจะแลม
ข้าแต่มหาลัญจาเจ้ากันว่าได้ปัดพาจากลูกพระเจ้านาฟ้าแม้นว่าได้เป็นใหญ่นาแน่นอแผ่นดินกินสกุลจุมปูติมีน้ำสมุทรที่เป็นแดนมีเงินคำแก้วแวนกองใหญ่ก็หาสุขบ่ได้สักอันยิ่งผู้ใดเมื่อผัวตนดีมีสุขบ่พลาดข้างยามเมื่อผัวตนร่างจากสมบัติมีใจบ่เอื้อไปเพื่อตันผู้อื่นจักเมื่อตื่นแก่ตัวข้ากลัวใจแม่ยิงฟูงนานกล้าหยาบนักหนาข้าจักมักขับตามบ่ได้จังเข้าป่าไม้ตัวผัวจัดแลมันนานเต้าสนใจตนพ่อจึงจะต่อนางบันตีบัดดูลานางลาจาบันตีพ่อจะกำดีตั้นต่อเจ้าบ่มีใจหม้อข้ามตามจักเข้าดงรามป่าไม้ปอก็ห้ามใจได้ดังอันเต้าวาสลีนงไว้ล้านปู่เจ้าจูงไว้อยู่ในภาษาดาจะมนเตียนพ่อได้หันแน่ลานกาแม่พลามันดังได้หันแน่เจ้าตั้งสองนันเตอเมื่อนั้นนางบัตตีจึงไว้พระบาทให้นอปิตาวังคาเดปนาจาเจ้าลูกเต้าข้ารักเหมือนชีวิตข้าบ่อาจจะปิดไปไว้ใดแลเพื่อข้าตั้งสองจักยินดีในป่าไม้เพราะว่าได้หันแน่ลูกรักตั้งสองและแน่เต้าปรมาโพธิสนใจจริงกำว่าดูแลนางบัตตีกุมาลันตั้งกูเคยอยู่เสวยเข้าน้ำโปจันหันนั้นมีโดดในพักกันตั้งเจือนจันโดยจินป่าและอาหารดีอันหลายสิ่งหลันกูจักดังหรือจังไปกินได้ยังลูกไม้และหัวมันพักกันหนึ่งหลันกูเคยมีนางนาสนมแวดล้อมมาอ้อมปัดวีโดยจำบาลีกวาดเก่งไปมาบัดนี้นาลันกูจักไปอยู่ป่าไม้หาคนจักพัดปีบ่ได้แลเหลือบแลยุ่งไตตอมตนจันแลมาติงเทวีส่วนวานังลาจามาติสลีสะพายไว้พ่อผัวแล้วสั่งอำลานางนาสนมเจ้าแม่นางแก้วแก่เดือนดวงตั้งลานเดียวก็เอาลูกแก้วตั้งนาสองขึ้นขี่รถก่อนรอถ้ามหาสัจเจ้าก็มีวันนั้นแลส่วนบัญญาเวสันตันลาภูตะลงโยดก่อนสเด็นขึ้นขี่รถนอดไปและตีคนได้ตั้งหลายมีแควนมากเจ้าก็เฮือสัญญาลดไปขอสั่งน้ำลาบาดูลาเท่าแก่บ่แม่ญาติกานอตั้งงานลายตูตั้งลายพ่อแม่ลูกจังเอากันไปอยู่ในป่าหิมมาปานตั้งหลายจุงเอากันอยู่หาปัญญาที่บ่ได้สาสดีจุงมีอย่าได้ยังความบ้ามาอย่าได้ขาดกันการตำบุญนั้นจะเป็นกุลเมื่อนาในฝากฟ้าเมืองสวรรค์ว่าอันแล้วก็ออกจากเมืองไปนั้นแลบังนั้นรันจะผู้สัตดีตนแม่ก็ฮือคนตั้งหลายป้อมเป็นเปลี่ยนปริมไปโดยแก้วที่พาการกอดใจไปสองทัดหลับกลางฮือลูกกูวางตานต่ำใจเตอบาอันมหาสัจเจ้าก็แม่ลาโลดพูดเครื่องผัดดับตั้งงานได้หือตานไป18 คาบก็ออกจากเวียงไป
ยามนั้นนันสาจันก็มาเกิดกองเป็นต้นว่าแผ่นดินน้องนอดอยฟังก็เกิดมีโดยคุณนาแต่ดินดูเต้าพัญญาโดนจับพรากหนีออกจากไปก่อนวันนั้นแลมาสัจเจ้าอำลาอามาตแล้วตนแก้วก็ขับรถจากกันไปจริงเก่ากับนางน้องไว้น้องเนาว่าดูราเจ้ามาตีพิว่าญาโจมฝูงใดหากมาตามเราดังนั้นนางจุงพิจารณาญาโจบฝูงนั้นปีจักหือตานว่าอันแล้วนางแก้วราชกัญญาก็หันญาจกมาจิ้มไก่จิงบอกรังเอาไทยนราชาว่าญาจกมาว่าอันเจ้าก็เอารถยังหาญาจกเข้าไปตันแล้วก็มาขอเอามาแก้วสี่ตัวมหาสัจเจ้าก็หือตานแก่พระมานาจาฝูงนั้นสันนั้นแลแน่ย้ำนานพรามผู้หนึ่งก็มาตามหลังเล่นมาตันมหาสัจเจ้าก็มาขอเขาเอายังราชรถเราเจ้าก็เฮอลูกเต่าและเมียตนเฮือลงจากราชรถแล้วก็มาไปปดเฮือเป็นตาลวันนั้นแลตาโตเวสันตันโลมานันตาเวสันตันละฮือราชโนดแล้วก็ฮือนางแก้วนางราชมาตีกำตั้งสองสดีดุปลังกาลาดก็ฮือกลอยกลาดลงดินเต้าพัญญาตั้งสี่พ่อแม่ลูกก็มาเอาการไต่เตี้ยวไปมหาสัจเจ้าจริงจากับด้วยนางเราเจ้าราชกัญญาว่าเจ้าจุงเอากันผู้น้องยังป้องว่าแควนเบาส่วนตัวเราจักเอาจาลีตนปีอันจักแควนนักมหาสัจเจ้าทั้งสองจากกันสันนันดีแล้วก็ปากันเอาลูกแก้วทั้งสองไปใจใจก็เข้าสู่ป่าไม้มาปานก็มีโดยพระกาดังกล่าวมาและน้ำตานาการนาดังนิธิตังจิญญาอันเตสนายังตานาขันนันบัดาไปโดยการหาว่าใด209พังการหาก้มบังโกมสมฤทธิ์สันนิอันทะมยังสาธุกรังกโรมะเสสาตุสาตุสาตุขับตันกัน200นะครับบาทพระคาถาสำหรับคนที่เกิดปีขานปีเสือปีญีวัดพระธาตุเจ้าจ่อแห่พระอารามหลวงเมืองแป้นะครับเมตตาปรมีธรรมในท่านพระครูประรัชชัยนรินทร์ชยวุฒิวัฒนเมธีเสียงดีเสียงดังมีสตังตลอดนะครับเจ้าวาดวัดดงฤาษีประธานอบต.บ้านห้องเขต1จบลงไปแล้วขอไหว้สารัธนาท่านพระครูนะครับสังฆรักษ์กิจนิธิทัศน์กิตติโสภณเมธีเป็นตัวแทนท่านอาจารย์พระมหาประสิทธิ์ได้เข้าน้อมถวายกันเทศกันนี้เอาสาธุสาธุได้รับพรจากท่านพระครูประหลัดชัยนรินทร์เจริญพรพระเมตศรัทธาสาธุชนทุกท่านได้ตั้งอกตั้งใจรับพรในโอกาสวาระในการที่มาฟังน้ำฟังธรรมฟังเทศน์มหาจารย์
เวสสันดรจาดกในปีที่16ของโดยอบรมประชาชนประจำตำบลมะกอกณวัดจังกำอำเภอป่าซางจังหวัดลำพูนในเมตตาบารมีธรรมของท่านอาจารย์พระมหาประสิทธิ์ธรรมาภินันโทอันเป็นประธานการจัดงานตลอดถึงศรัทธาญาติโยมสาธุชนบรรพบาตตากผ้าป่ามุ่นบันบ่อหินและศรัทธาญาติโยมสาธุชนใหญ่น้อยใจยิงที่ได้ร่วมกันเป็นเจ้าภาพในกันตานนาขันกันทวน3วันนี้ที่ท่านทั้งหลายได้สดับรับฟังที่วัดจังกำอำเภอป่าซางนี่ก็ดีที่ได้รับฟังผ่านคลื่นวิทยุ FM 96วัดพระธาตุดอยสุเทพจังหวัดเชียงใหม่คลื่นวิทยุ FM 104.50วัดไฟหินจังหวัดเชียงใหม่คลื่นวิทยุดีนาวอำเภอเวียงหนองล่องจังหวัดลำพูนคลื่นวิทยุลูกทุ่งเชียงใหม่อำเภอป่าซางจังหวัดลำพูนคลื่นวิทยุดีเจสัมพันธ์จังหวัดลำพูนคลื่นวิทยุออนไลน์ไลฟ์สดเฟซบุ๊กในของท่านอาจารย์ท่านพระมหาประสิทธิ์ธรรมาภินันโทปริญเอกวัดราชญาติโยมสาธุชนท่านทั้งหลายได้ประกอบกองบุญกาลกุศลนันดีอันนี้ก็ขอเป็นพระวะปัจจัยคือสมความมุ่งมาปรารถนาสิ่งหนึ่งสิ่งใดคือสมมโนมัยไฟอ้านจุยังจุภาการนั้นจุงจักมีเตียงแต่ดีลียะทาวาริวหาปุราปริปุเรนติสาครังเอวเมวะอิโตทินังเปตังอุปกปติสิตังปฏิตังตุมหังคิปเมวะสมิชตุสเพปุเรนตุสังกปาจันโทปนารโสยันหามณิโจติรโสยันหาเจยตุภวังเจยมังกลังเจยสุธีภวันตุเตสพีติโยวิวัชชันตุสัพพโลโคนัสตุมาเตภวตันตรโยสุขีติขายุโกภวะอภิวาตานสีริสานิจังวุธาปจายโนจัตตาโลธรรมาวัฏันติอายุวันโนสุขังปลังยาวะนิปานังปลามังสุขาสาธุสาธุสาธุวันตามิพันเตสัพพังอปะระทังทะเมพันเตมะยากะตังปุญญังสามินาอนุโมติตาพังสามินากะตังปุญญังไมหังตาตาพังสาธุสาธุอนุโมทามิพุทธังรักษาธัมโมธัมมังรักษาสังโฆสังฆังรักษาจัตตาโลธรรมาวัฏันติอายุวันโนสุขังปะลาสาธุสาธุสาธุขอบกล่าวกระผมในนามของท่านอาจารย์พระมหาประสิทธิ์ธรรมภินันโทข้าพร้อมกับนักศรัทธาญาติโยมสาธุชนนะครับกราบนมัสการขอบพระคุณในเมตตาปรมีธรรมของท่านพระครูปรัชชัยนรินทร์ชยวัฒนเมธีเจ้าวาดวัดตุ้งฤาษีประธานอบตบ้านห้องเขตหนึ่งได้เมตตาเตศธรรมตานขันนะครับกันท่วน209พระคาถาจบลงไปแล้วกราบถวายการต้อนรับนะครับท่านพระมหาเอกพลชุตินทโรนะครับรองเจ้าอาวาสวัดเสาหินสีบัวบานหัวแคร่ได้เมตตาเดินทางมาถึงแล้วจะได้ขึ้นเมตตาเทศธรรมกันที่4วันประเวทจำนวน57 บาทพระคาถาสำหรับคนที่เกิดปีเมาปีเถาะนะครับหรือว่ากระต่ายต้องตันชอบรับเมื่อวันพุทธพระธาตุแจ้แห้งอำเภอภูเพียงปุนจังหวัดน่านปุนเนอร์นะครับกับปีเมานั้นเหยเฉลยกรไกตำนานกล่าวไว้ยืนยันปึ้งสัตอยู่แปะกระต่ายต้องตันชอบรับเมื่อวันจุธาตุแจ้แห้งกับเมืองนั่นหนไกลจะใครบอกแจ้งหลักฐานแสดงไว้ชัดขอบพระคุณท่านพระครูสังฆราชกิตติทัศน์กิติโสพนเมธีเนอะได้มาช่วยการช่วยงานทั้งตะวาวันนี้เพื่อจะมีภาระไปที่บ้านห้องต่อนะครับตอนนี้เมตตาปรมีธรรมในท่านอาจารย์นะครับพระมหาเอกพลชุตินทโรรองเจ้าวัดเสาหินผู้ช่วยเลขา
นุการเจ้าคณะอำเภอเมืองละปูนนะครับเมตตาขึ้นธรรมาสเป็นที่เรียบร้อย พี่น้องที่อยู่ตรงนี้ก็ดีตั้งบ้านก็ดีนะตั้งจิตตั้งใจสดับรับฟังเนอะสำหรับคนที่นะครับเกิดปีเมาปีกระต่ายปีขาดปีกระต่ายนะครับปีเถาะนะครับตั้งจิตตั้งใจเนอะตานะกันตังปริโยสานังเลยยังสุดบะเสียงเศษบัดนี้ก็มาถึงห้องเหตุวันณประเวทสีสายเรื่องที่งามบทเศร้าสามสี่ตาก็รอดกูแก้วยอดปันนะสาลาอ่านวิษณุกรรมเทวบุตรลงมาเนรมิตไว้เต้าอาจได้บำเพ็ญสมณธรรมมีตั้งมากรรมและไม่ตาอันเป็นเครื่องราศีเจ้าอยู่ภาวนา กาถามีบอกคลาด57 บาทบังคมขอท่านอาจารย์มหาเอกพลลูกศิษย์พระโคดมตนผ่านเผาขึ้นนั่งธรรมาสแก้วแล้วละเตดฮือศรัทธาหมู่ข้าเจ้าได้เงี่ยงหูฟังธรรมังอนุกัมปิมังปะจังอาราธนังกะโรมามหาโมลาสัทธาตังลายโนติปกันโนยังมหาจาตเวสสันดรกาผูก
สีใสบ่เศร้ามหาศรัทธาปอกและแม่ออกเก้าขอแป่งใจนิ่มและนอฟังธรรมปุกกาละหูใดได้ฟังวันประเวทกาก็จักมีอานิสงส์บ่ใจน้อยบดเดียวป้ออาจารย์ป้อนนั้นป้อนน้อยก็ได้นอย่อมืออาลาดทานธรรมขออานิสงส์ตั้งหลายนี้นั้นจุงบังเกิดแก่ศรัทธาจุใหญ่น้อยหนอใจยิ่งมีอายุหนอยืนนานยาวร้อยสาวว่าสาปนยังสัพพทุกโศกโลกาเหมือนกันนอกู้คนมีใจมีโจกเข้าสู่หาตอเหมือนกันศรัทธากุคนใหญ่น้อยอาตมามอนน้อยมอนน้อยขอใหญ่น้อยจุงอดใจฟังไปก็มีด้วยประการดังกล่าวมานี้แลนะนะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะเตปันติปันเทอังฉันเตมนุสเศรษฐิสวังกุหิงวันตาปะพะโตติปุญชันติลำดำธรรมติสันนามาเถิง
ส่วนว่ากรานสันตาสีตนก็เอากันอองจางพรากเมืองไปหันคนตั้งหลายตั้งไปแน่จริงทำว่าดูลาเปื่อนตั้งหลายเขาวงกฏปามตาคิลีมีที่ใดนั้นจะมันสาอันว่าคนตั้งหลายกฎหมายรู้แล้วเจ้าพระญาเวสสันตาตนผ่านแพ้ก็เจียนจากภาคเมืองแม่หัตถามือไว้ว่าเตพข้าแด่พระแก่นไทยภูมิเข้าวงกลคิลีปามให้มีที่ไก่นังแล้วว่าอันเตตาลกาอันว่าเจ้าจาลีและนั่งกันแห่ตั้งกูหันดอกไม้และลูกไม้อันตั้งอยู่สองตลาบข้างตั้งไปก็มีใจใครใดจริงร้องไห้วอนขอเตว่าลูกข้าก็เอ็นดูส่องแก่นไทยจริงฮือกิ่งไม้น้อมก้มลงมาปล่อยหัดหายุบถือเอาใดหาสันเจ้าก็บินเอาดอกไม้และลูกไม้ฮือลูกแก่นไทยส่องเล่าลาส่วนนางลามัดที่ตนทันลงอิทธิลังคันนางงามทวนบ่ยอนหันกิ่งไม้พรก็บังเกิดสาธุการไม่กอมกันลงแม่ปุณอาจจันลำเลิศอโหวัตตะโอยโนโดยมีแต่แลไม่ตั้งหลายอันหาจิตบ่ได้อาศัยซึ่งอันให้แห่งกุมารก็บันดาลอ่อนน้อมก้มลงมาก็โดยอานุภาวะแห่งพระญาเป็นเจ้าจอมเจียงเงาลาจาอัศจันอันนี้แน่บอกเคยมีเมื่อก่อนกวนคนปองสยองเส้นคนลุงก้องเกิดในโลกนี้แล้วว่าอันว่ามหาสัจเจ้าก็เตียวไตไปแม่ยังดอยอันมีชื่อว่าสุวรรณคิลีมีแม่น้ำชื่อว่าโกติมาลามีไปแน่ใดหาโยจันการนายังมีบ้านพรามผู้หนึ่งชื่อว่านลีตันตกามเป็นสถานที่ยังนั้นใส่มาตาวันใด30 โยชการนาเทวดาก็แม่หนตังนั้นฮือสันเหตุดังอันมหากษัตริย์เจ้าสีตนจริงเดินหนมาถึงแม่ตุตละนกรบ่นอนคราวต่างไปวันเดียวก็ลอดเจ้าตั้งหลายสี่ยอดกษัตริย์ก็ไปลอดมาตุตละประเทศอันอยู่ในคงเขตราชบุรีอันอุดมสมลินที่หมู่คนอันมากดามเต็มไปด้วยบ้านน้อยใหญ่เหลื่อมประมาณบัวลิมวนโดยจินป่าอาหารเขาเหล่าหาสัตว์เจ้าก็เข้าสู่เวียงใจยังอยู่ในศาลาที่ไกลประตูเวียงที่นั่นแลส่วนว่านางลาจามัทธีก็ปันฝุ่นพงทุลีอันเต็มปาตังกูแห่งพระอยู่เนื้อหัว
จริงขันนิ่งใจว่ากูจักหือคนต่างลารู้เหตุอันระยะเวทสันดรเข้าแม้ตึกว่าอันส่วนว่านังก็ไปยืนอยู่ไกลประตูศาลาอันมายิงเจ้าเจตุตลาดหันนางนาดลาจมาทีผู้มีลังคณะงามดีจุงแงเขาก็มาแห่ห้อมเป็นปาลิวันแล้วกองเก่าโอวาททำข่าวคาแต่พระแม่เจ้าเทวีเจ้าเคยอยู่ดีสุขมากบ่ทุกข์ยากด้วยอันใดเคยไปไหนด้วยย่อยยานบ่พรากสีกายคำหักนำไปว่าบัดนานี้เจ้าก็แม่เดินตั้งไก่ในป่าเจ้ามาที่นี่โดยเหตุใดจะมนุษย์นาสาอันว่าคนตั้งหลายมีมวลมาเขาก็ลีลาดไปสู่ยังที่เต้าพระญาติเจตัลัทธาบอกขีญาอันมาแห่งเวสสันตละเจ้าแก่พระญาเจตัลลาตั้งหลายได้ยินคำคนบอกกล่าวฮือลูกข่าวแห่งพระญาเวสสันตละแก่นไทยเขาก็แม่ปากันให้ไปแม่เขาก็เข้ามาสู่ศาลาตันเต้าร้องให้เก่าปานใสว่าข้าแต่สัมมิติเทวราชตั้งปัจจานันลาดภัยบ่มีประญาติโลกาบ่โศกาเดือดร้อนบ่ทุกข์ข้อนใจสะอันลือจุมลีปนมีมากจังแม่หลุดแหกลวงลายไปในที่แห่งตำบลใดตามไปบ่ขาดสันใดจริงใดจากเมืองแม่อันจะลือพระมหาสัตว์เจ้าจังบอกเหตุอันแก่พระญาเจ้าเจตัลาดว่าดูแลเพื่อนตั้งหลายเฮาอยู่ในเมืองสุขมากบ่ทุกข์ยากอันใดบ่มีภัยอามพาตบ่มีพระญาติกังวลอันเกิดกรรมตนพิตาทิลาตั้งภัยลาดสี่ปีโดยมีและเฮาจ้างมงคลตัวเสดเป็นตาลอันงามเลิศลายลามตันแก่พรำกันลิงกันลาดเจ้าเมืองเขาอำนาจโกธาขับเฮาไก่กระออกจากปรัดปรากเมืองแม่เฮาจังปากันไปอยู่ที่เขาวงกลคู่สิ่งพุ่นแลตินนาเต้าพระญาเจตลาดจริงโอกาสกำงามว่าข้าแต่พระมหาราชเจ้ามาโดยดีบ่มีอันมาร้อนไล่ว่าข้าขอเจ้าอย่าใคร่นิกายจงอยู่ในเมืองเจตัลาดเสวยอำนาจเมืองมูลเป็นเต้าคุณตนใหญ่แห่งเจ้าไพรเจ้าเล่าเจ้าจักบรรเทาทุกข์ร้อนบ่อโศกค้อนโศกาตั้งกินป่าอาหารมีมากนำเพิงมิ้นหลากเลือนลายเจิญอยู่สบายเจ้าว่าข้าขอเจิญเข้าสู่เวียงใจแดดเวสันตโลอะหาพระญาเวสันตลาเจ้าจริงเก่าว่าดูแลเจ้าตั้งหลายสิ่งอันใดมวลมากอันเจ้าหากนำแม่เฮาก็ลำเอาแต่แลกเป็นของแขกปูจาพิตาทิลาดคำเล่ากาดเมืองแม่เฮาจังไปอยู่ปามตาคิลีจะแลต
ตูตั้งหลายตั้งสี่ควรไปอยู่ในที่ใดเจ้าตั้งหลายจุงฮือโอกาสเต้าพระยาเจตลาดก็โอกาสกำจาว่าพระราชาจุงโอกาสผู้ข้าขออนุญาตซึ่งพระปิตาธิราชสนใจเมื่อใดคนใจไปตันแม่ขอพระราชาไปสู่ในที่อื่นเจ้าเจตลาดจังจมจืนโสมนัสสาจังปากันแม่ลิงน้อมแวดล้อมเป็นปาวันเจ้าจังเดินจรไปสู่เจตุตลาดเป็นเจ้าอาวาส4 ปีดังเก่าลือดีลีและแนมแห่สัตโตอันว่ามหาสัตว์เจ้าได้ยินพญาเก่ากำงามเจ้าบ่อ่านจังตำอยู่ใดเจ้าตะเก่าไทยไข่จ้าว่าดูลาเจ้าตั้งงานลายเฮาบ่คงควายเฮาบ่ใครเป็นใหญ่เป็นเจ้าแก่ภัยปัญญาเป็นเต้าพระญาสอนปัญญาลาดเจ้า4 ปีคำเล่ากราดจากเมืองแม่พิว่าเราอยู่สะเวยลาดเจ้า4 ปีและเสนาปาโลหิตาจังติเตียนตามมาเกียรติใหญ่จังได้พิษเทียงกันกามเนื่องนั้นจังมีแม่กรรมอันนั้นแหกบ่เปิงใจเราจะไปสู่ในที่อยู่วงกฏจะแลที่นั้นเต้าพระญาเจตลาดได้ยินกาดกำจาแห่งพระญาเวสสันตานเป็นเจ้าเขาก็การตำกันปูจาเต้าพระญาตั้งหลาย60,000 ตนก็สั่งนอดสะปนนอไทยสั่งเสียงหนตังได้10 โยจากะนาก็อยู่ในป่าหิมปันติดนั่นแลเอวังเตเต้าพระญาเจตลาดกันโอกาสเก่าหนตางอันไก่มาตลาว่าใด10 โยจันแก่พระมหาสัตว์เจ้าเขาก็ลำเปิงยังในใจว่าข้าเสิงผู้ข้าใดอย่าใดกาดการตำลายแก่เจ้าลาด4 ตนคือเป็นโอนตะลายตายกว่าเขาก็ตั้งลูกพันป่าชื่อว่าเตเจตบุตรอันสั่งสอนดีตั้งไว้ฮือรักษาประตูป่าไม้หิมมาปานว่าตันจุงปีนจานาการในนอกคนเขาออกไปมาตันจุงรักษาอยู่เฝ้าอย่าฮือเป็นทุกโศกเศร้าแก่เต้าเจ้าเวสสันตันเติกมาอันก็คืนสู่ยังที่อยู่แห่งตนก็มีแลเวสสันตาโลปิส่วนพระญาเวสสันตลากับปิญาลาจากันไปลอดเข้าคันธมาศแล้วตนแก้วก็ไปอยู่ดินนั้นเสียงคืนและวันพุ่งเจ้าเขาจำพรนาสู่หนเนื้อก็ไปเข้าวิปุลดินนั้นก็ไปถึงแม่น้ำเหตุมาตียามเมื่อสุริยาลังสีแดดกราเจ้าก็ปากันนั่งอยู่ดิ่งไกลฝั่งนาทีอันใจยินดีคอนขิงลำยิ่งเลือนลายก็มาปากันเบยเข้าน้ำโพจันนาหันมีหวานอันพรำป่าหักฮือแล้วเจ้าก็ฮือปิ่นคามแ
แก่พรำป่าไว้แล้วก็อาบองค์ทรงเกตแล้วก็มาดื่มน้ำอิ่มเพียงใจความร้อนกะหายดับกว่าเจ้าก็เข้าถึงป่าไม้เถิงยังเก้าไม้นิโคทะใหญ่อันตั้งอยู่จอมดอยตัดมิงคะเนยามนั้นนะพระญาอินตาอันเป็นต้นพิเศษรู้แจ้งเหตุว่าพระญาเวสสันดรใดเดินจรอยากไล่เข้าสู่ป่าไม้หิมพานต์ก็องค์การต้นเป็นใหญ่จริงรีบได้ปิดลานนากันอินตาลำเปิงสันนีแล้วเต้าตนแก้วก็แห่มายังวิสานกรรมเตมามูลตนเศษว่าเจ้าจุงเนลมิตเพศลงสู่เขตเมืองโคนเนลมิตอาสาโลมาบทตีอยู่อันกวนกูสนุกใจในประเทศต้องห้องเขตเขาวงโคตแล้วจุงมาเตโสสัตติสัมปันติจิตัมวาวิสันุกรรมเตวบุตรตนใจกว้างก็ลำเอากรรมเก่าอ้างแห่งอินตาก่อนเนลำยังศาลาตั้งกูเป็นที่อยู่เมื่อวันและคืนแล้วก็มาเขียนหนังสือว่าการลาผู้ใดใครปวดตะลงพระนวดเป็นลาสีจุงเอาบาลีขันดีพุ่งนี้แล้วจึงบวชสร้างพระนวดสะแหวงบุญเตวิสานุกรรมตนองค์อาจก็ขับผีปิศาจตั้งหลายคือหลีกง่ายนี่ไก่เนื้อและนองตั้งหลายทางสลืดอันมีเสียงพืชปงกัวก็มาฮือเอาตัวหลีกนี่ไก่กำไปสู่ยังอยู่แห่งตนก็มีแลมหาสันโตอันว่ามหาสัตว์เจ้าก็เข้าไปด้วยหนอันเตียวปอผู้เดียวอันเตียวไตเต่าใดก็ไปหือน้องไทยและลาจะพุตาเข้าไปสู่ปันศาลานั้นแล้วตนแก้วจริงลำเปิงใจว่าอาทินี้เป็นอดีอาศัยแห่งนักบวชตั้งหลายสร้างหนวดพาวันแน่เจ้าก็ไขปันตูปันศาลาเข้าสู่ในแก้วกูไปนายเล่งไปหันหนังสืออันสนุกรรมเขียนไว้เต้าลวดไทยยินดีว่ากูนี่แนมอยู่ในป่าอินตาเจ้าฟ้าหากลูกดันเต้าหันกูจักตกยากลำบากด้วยภาวันนาเจ้าก็ยิงฮือวิสันกรรมแม่แต่งสร้างยังแห่งห้องปันศาลาก็มีจะแลว่าอันแล้วเจ้าก็เข้าไปสู่ปันศาลาเอาเป็ดเป็นตาปะลาสีนี่จื่นจ้อยแล้วก็ฮือกุมารน้อยกุมารน้อยตั้งสององค์ในตะลงตนเป็นนักบวชสร้างหนวดเป็นจีคันติ
ละสิพ่อแม่และลูกเต้าก็เข้าอยู่ในแห่งห้องต้องเข้าวงกฏคิลีก็มีวันนั้นแลมหามูลสัทธาตั้งหลายเฮ้ติดได้ปะกันเลยมานินั่งอยู่นอฟังธรรมวันนะประเวทนาการใหญ่บทใหญ่น้อย57เหลี่ยมมาลอยกะถามหามูลสัทธากุคนก็ได้มีจิตมีใจอันเป็นกุศลย่อประนมนอปูจาฟังอาตมามอนน้อยมอนแน่น้อยเสียงปอปวานสู่แม่พ่ออาจารย์และกู้ห้อยนอคนฟังวันมหามูลสัทธาตั้งหลายนี้นั้นจุงมีใจโจกกว้างมีรางวัลถูกหวยได้เป็นพระเจ้าอาจารย์ตี1 2 3เหมือนกันนอกู้คนขออาตนาเอาตังบุญกุศลเป็นสัพเฝ้าดำโยนติดตัวสัทธาหนุ่มเท้าคือมีอายุวัดเตียงตา100 ความเข้าสัพพทุกโศกในตนขอหือหนีไปมหามูลสัทธาตั้งหลายได้กุศลเหมือนกันมูลสัทธาใหญ่น้อยอาตมาก็มาขอ
มีรัตนแก้วอันใสจืนแน่จอยจุงเป็นแสงเป่งปอยประดับปัญญาใหญ่น้อยศรัทธากู้คนก็มีโดยประการดังกล่าวมานี้แลวันนาปะเวสันนากันตังที่ตังขิญญาสั่งวันนาจาห้องเหตุวันนาปะเวทอันประดาไปโดยกาถาว่าได้57 บาทประกาถาก็บังคมสมเลสเสด็จเต้านี้ก่อนแล สาธุสาธุสาธุขับวันประเวทกันท่วนสี่นะครับเมตตาประมีในท่านอาจารย์พระมหาเอกพลชุตินทโรปริยนธรรม3 ประโยคขับรองเจ้าวัดเสาหินสีบัวบานอำเภอเมืองละปุนและผู้ช่วยเลขานุการรองเจ้าคณะอำเภอเมืองจังหวัดละปุนได้ติดลงไปแล้วจบลงไปแล้วไวยสาโอ้นี่ค้างทำท่านหนึ่งเนาะตัวแทนนี่แม่คนเลยปีที่มาได้ถวายได้เรียนเชิญเลยครับนะคนที่นั่งเนี่ยนี่เชิญเลยอันนี้เจ้าปีมานี่มันนั่งกับเจ้าละนะครับมาถวายท่านอาจารย์พระมหาเอกพลนะครับสำหรับคนที่เกิดปีนี้นะครับปีเสือหรือว่าเป็นเจ้าปีนี้ปีเมานะครับปีเมาปีกระต่ายปีเถาะถวายเลยเนอะนะครับก็จะเอาทำครับลุกยืนก็ได้ครับลุกยืนเลยเข้าไปเลยเอาสาธุสาธุสาธุปิกเป็นนั่งที่เก่าเนอะจะได้นะครับพับปอนจากท่านอาจารย์พระมหาเอกพลชุตินทโรเป็นลำดับต่อไปศรัทธาตั้งหลายวันนี้อาตมาภาพได้รับเมตตาจากท่านอาจารย์พระมหาประสิทธิ์ธรรมาภินันโทประธานหน่วยอบรมประชาชนประจำตำบลมะกอกเนาะเจ้าวาดวัดจังกำพระนักเผยแผ่พระนักพัฒนาได้นิมนต์ตนอาตมาภาพลูกวัดเสาหินจังหวัดละปูนมาเป็นองค์แสดงพระธรรมเทศนากันวันณประเวทกันนี้ก็จบลงไปด้วย57 บาทพระคาถาศรัทธาพี่น้องญาติโยมตั้งหลายกันนี้วันณประเวท57 พระคาถาเนอพี่น้องที่ฟังอยู่ในวิทยุก็ดีฟังจากตังบ้านตังจองฟังใน YouTube ฟังที่ไหนที่หนึ่งก็ดีกันที่4วันณประเวท57 คาถาถ้าเฮาเรียงกันง่ายๆก็457ศรัทธาญาติโยมพี่น้องต่างหลายวันนี้ก็ขออนุโมทนาในบุญในกุศลกับบรรดาศรัทธาญาติโยมทุกคนทุกท่านรวมถึงพ่ออาจารย์นาน7 ศรีวันนี้ก็พ่ออาจารย์นานอินสมเตปินได้มาเป็นพ่ออาจารย์ตั้งแต่กันตัสปรก็จะเป็นไปจนถึงกันนกรก็ต้องขออนุโมทนาศรัทธาญาติโยมทุกคนทุกท่านเนอไผมีน้ำญาติก็เตรียมน้ำญาติใหม่ตานฮับปอนเนอยะถาวะลิวะหาปุลาปลิปุเรนติสากลังเอวะเมวะอิโตทินังเปตานังอุปกัปปติอิจิตังปฏิตังตุมหังคิปะเมวะสมิชันตุสเพปุเรนตุสังกปาจันโทปนะละโสญธามณิโจติละโสญธาเอวังโหตุดีและบัดนี้ไม่มีสมณะศรัทธาและมูลศรัทธาตั้งไปในและไปนอกไปในบังเกิดใดไม่มีท่านอาจารย์พระมหาประสิทธิ์
ธรรมาภินันโทปริยนธรรม8ประโยคเจ้าอาวาสวัดจังกำเป็นเก้าเป็นประธานพร้อมโดยพระภิกษุสงฆ์สามเณรพร้อมโดยตรังไปนอกไม่มีสันนิบันตันเข้าเท่าแก่ยิงใจก็ได้ปากันสนงคงควายตกแต่งยังเครื่องปิมแป้งปูจาขีญาไตยวัตถุดานปูจาพระธรรมเทศนาวันณประเวทกันทวนสี่อันประดับประดาไปด้วย57 บาทพระคาถาแม้นว่ากรรมะกัมภาธนาของมูลศรัทธาสัมมณศรัทธามีมากน้อยประการฉันใดสมิฉันตุจุงปันอุดมสมสระวุธีจุยังจุภาการนั่นจุงจักมีบัตรบาลีว่าอายุวัฏโกธนวัฏโกสิริวัฏโกยสวัฏโกพัลลวัฏโกวันนวัฏโกสุขวัฏโกโหตุสัพพตาทุกขโลกาพยาเวลาโสกาสันจุจุปัฏวาอเนกาอันตลายาปิวินาสันตุจเตจะสาจญะสิทธิทานังลาพังโสถีภาคยังสุขังพลังสิริอายุจวันโนจะโภกังวุถีจะญะสวาสัตตวสาจะอายุงจะชีวสิทธิภวันตุเตสปีติโยวิวาจันตุสัพพโลโกปินาสันตุมาเตภวตวันตลโยสุขีทีคายุโกภวะอภิวาตานาสีลิสนิจังวุธาปัจจายโนจัตตารโอธรรมาวัฏันติอายุวันโนสุขังปะลาสาธุสาธุสาธุวันตามิพันเตสัพพังอปะระทังคัมมาทะเมพันเตมะยากะตังปุญญังสามินาอนุโมติตพังสามินากะตังปุญญังไมหังตาตพังสาธุสาธุอนุโมทามิจัตตาโลธรรมาวัฏันติอายุวันโนสุขังปะลาสาธุสาธุสาธุกับกระผมในนามของท่านอาจารย์พระมหาประสิทธิ์ธรรมพินันโทคณะสงฆ์และก็คณะศรัทธาวัดจังกำและศรัทธาสาธุชนทุกคนทุกท่านกราบนมัสการขอบพระคุณในเมตตาบารมีธรรมในท่านอาจารย์พระมหาเอกพลชุตินทโรกับรองเจ้าวาดวัดเสาหินสีบัวบานผู้ช่วยเลขาธิการรองเจ้าคณะอำเภอเมืองลำปูนนะครับได้เมตตามาแสดงพระธรรมเทศนานะครับกันทวนสี่วันประเวทจบลงไปแล้วนะครับก็ขอกราบนมัสการขอบพระคุณเนอะก็ปีหน้าคือสอบประโยค4ได้โวยๆเนอะนะครับขออนุโมทนาสาธุปีหน้าก็จะได้ดุษฎีบัณฑิตตัวนะครับเป็นด็อกเตอร์พระมหาเอกพลชุตินทโลนะครับก็ขอบพระคุณเป็นอย่างยิ่งนะครับแล้วก็การต่อไปนี่เป็นการปีเกิดของท่านอาจารย์พระมหาประสิทธิ์ธรรมาภินันโทจะได้จุดเทียนทูปแห่งรอบหนึ่งในโอกาสปีเกิด59 ปีเนาะอาจารย์เนาะกับ59 ปีปีหน้าก็จะแซยิด60 ปีจะมีงานใหญ่งานหลวงบอกบุญไว้ล่วงหน้าเนาะจะเดือนประมาณเดือนสิงหาคมนะจ๊ะเนาะ31 สิงหาคมหรือว่า31 สิงหาคม 2567โอกาสแซยิดครบ5 รอบ12/5/60ของท่านอาจารย์พระมหาประสิทธิ์หมู่เฮาก็เตรียมเนื้อเตรียมตัวเตรียมจิตเตรียมใจนะที่จะได้มาถวายมุทิตาสักการะจิตนะครับวันนี้ก็กันทวน5นี่กำลังเดินทางนะครับเกาลานนานหลวงนะครับคือท่านพระครูวินัยธรบุญยเชษฐ์สันตมโนกับเจ้าอาวาสวัดสันทรายอำเภอหางดงจังหวัดเชียงใหม่นะครับจะได้เทศทำกันชูชกหรือว่ากันตุจกจำนวน75 79ใช่ไหมครับพระคาถาเนอะนะครับปีสำหรับคนที่ปีหนักเนาะปีมะโรงปีงูใหญ่ปุ่นอยู่จังกำละปูนแต่ได้ไปมีพระธาตุปีเกิดอยู่ที่วัดพระสิงห์หลวงนะครับวรมหาวิหารอำเภอเมืองเชียงใหม่เนอะพี่น้องเนอะ
กลับจากนี้ไปจะได้กราบไหว้สาราธนาท่านอาจารย์พระมหาประสิทธิ์ธรรมพินันโทนะครับจะได้ได้จากับพี่น้องศรัทธาที่อยู่ตังวัดก็ดีก็จังกำเขานี่นะครับก็ที่ฟังตังสถานีวิทยุนะครับคลื่นหลายคลื่นโดยเฉพาะคลื่นที่ถ่ายทอดสดนะครับก็คือคลื่น 104.50 เมกะเฮิรตซ์เมตตาปรมีธรรมในท่านพระครูสมุวิสุวัตวรกิจโจนะครับผู้อำนวยการสถานีคลื่นฝ่ายหิน 104.50 เมกะเฮิรตซ์ครับจากนี้ไปพบกับท่านอาจารย์พระมหาประสิทธิ์ธรรมาภินันโทก่อนที่ท่านพระคุณเจ้ากันที่5จะได้เดินทางมาถึงกราบปรารถนาครับก็ขอโอกาสเจริญพรกับบรรดาท่านสาธุชนที่ฟังอยู่ทางบ้านภาคเจ้าตั้งแต่ตีสี่โดยประมาณอาตมาภาพก็ได้ยื่นโยงองค์การอาราธนาครูบาอาจารย์เทพาฮักแม่ธรณีเจ้าที่รักษาวัดจังคำก็ดีตลอดจนโหราชาถาในสาธุชนคนดีทั้งหลายที่ได้บูชาเทียนก็ดีบูชากันเทศก็ดีสละข้าวสารอาหารแห้งฟักแฟงแตงเต้าบะทัวบะเขือตามที่เราหาได้ด้วยวิริยะอุตสาหะกายกรรมตั้งกายบัชีกรรมกรรมอู้มโนกรรมกรรมกึศอาตมาภาพก่อนนิมันตนาครูบาอาจารย์ตั้งแต่เจ้ามืดมามีท่านอาจารย์พระครูสมุสังฆะพระครูสังฆรักษ์กิตนิธิทัศน์กิติโสภณเมธีชื่อยาวหน่อยตัวนี้นะทุเจ้ายาวทุเจ้าสูงทุเจ้าเพิ่นมีวิสัยทัศน์กว้างไขตนที่1วัดผูงน้อยซึ่งก็เป็นกัลยาณมิตรช่วยเหลือจุนเจือกันมาตั้งแต่ศูนย์นะมาจนกระทั่งถึงปัจจุบันได้10 กว่าปีทัศนั้นมาก็ท่านอาจารย์พระครูประหลัดกิติพงศ์กิติโสพโนอันนี้ก็กัลยาณมิตรรุ่นหลังขางนะรองเจ้าวาดวัดสันขยอมสันทรายน้อยซึ่งก็เป็นพระหนุ่มรุ่นใหม่ไฟแรงจบด็อกเตอร์มาก็ทำงานเพื่อการอบรมคุณธรรมจริยธรรมหลายที่หลายทางท่านนั้นมาก็ท่านอาจารย์วัดดงฤาษีก็เทศนาธรรมนี่ก็ถือว่าเป็นพระหนุ่มรุ่นใหม่ไฟแรงเอาทั้งจารีตฮีทอยประเพณีพิธีกรรมทั้งหลายต่างๆเป็นพ่ออาจารย์โดยเป็นพิธีกรรมหลายๆอย่างก็ถือว่าเป็นที่น่าชื่นชมอนุโมทนาที่ท่านเมตตากับวัดจังคำมาโดยตลอดท่านนั้นมาก็ท่านอาจารย์ท่านพระอาจารย์เอกพลจุตินทโลนี่ก็มาหาก็จะได้พ่วงด็อกเตอร์โดยในวยเนี่ยนะก็ถือว่าท่านมีความตั้งใจที่จะสืบต่ออายุพระพุทธศาสนาเต่าที่เพื่อนมีภูมิปัญญาภูมิหูภูมิธรรมและความเป็นไปได้ญาติโยมที่เป็นครูอุปถากแต่ละวัดก็แต่ละตนที่ว่ามันนี่ก็รักษาคือดีเนาะของบาเขียมหายากนะแล้วก็บนบาเข้าบาตากต่ำปึกคนอู้ลึกนี่มันอู้นานหูจบนานเข้าใจดังนั้นอาตมาภาพในนามของประธานหน่วยทำงานเพื่อหน่วยอบต.ของมะกอกมาโดยตลอดอาศัยญาติโยมได้ช่วยกันแม้จะมีเจ้าภาพเป็นลักก็ดีว่ามีเจ้าภาพเป็นลักก็ดีเนี่ยก็ทำไปถ้ามีศรัทธามีความเชื่อทุกรูปทุกตนทุกคนทุกท่านทำได้หมดแต่มันจะมีคำถามว่าจะทำหรือไม่แค่นั้นเองอันนี้ทำมาโดยตลอด16 ปีศรัทธาญาติโยมเพิ่นก็ส่งเข้าส่งหน้ามือเอาเพิ่นได้หู้ว่าทุกเจ้าเพิ่นก็ทำแต่สักวันหนึ่งไอ้เพลงไอ้ก๊อดมันนึงบอกว่าต้องมีสักวันนะมันถึงจะมีอย่างไรลังทางเทมานะเพราะฉะนั้นการที่1เขาก็อู้กันเรื่องของทศพรพร10 ประการที่ครูบาอาจารย์เพิ่นได้นิสนาเอาไว้พร10 ประการที่นางพุทธดีขอเพื่อจะได้ลงมาเกิดว่าขอให้พระนางนั้นประทับในปราสาทพระเจ้าศรีวิราชขอให้ดวงพระเนตรของนางนั้นมีสีดำประดุจจะลูกตาเนื้อทรายพรข้อที่3ก็คือมีกิ้วขนงคิ้วเขียวเหมือนสร้อยคอนกยูงนะข้อที่4ก็คือมีพระนามว่าพุทธดีข้อที่5ก็คือพระโอรสทรงพระเกียรติยิ่งกว่ากษัตริย์ทั้งหลายนี่พระราชศรัทธาในพุทธศาสนา6ขอคืออย่าได้มีต้องใหญ่เวลามานแล้วนะข้อที่7อย่าให้ได้ถันหรือนมหย่อนยานเหมือนสตรีชาวบ้านทั่วไปนะเหมือนกับบ่มีลูกบ่มีนมไม่ได้เนาะข
อฮื้อเส้นพระเกศาดำพระเป็นพระดุจจะปีกแมงค่อมทอง แล้วก็ข้อที่9ก็ขอฮื้อชวีพระละเอียดเหมือนดังทองคำธรรมชาติข้อที่10ก็ขอฮื้อทรงมีอำนาจปล่อยนักโทษประหารคือพ้นจากการถูกฆ่าถูกฆ่าฟันบั่นแทงอันนี้เป็นต้นพร10ประการอันนี้ก็ถือว่าสิ่งต่างๆเหล่านี้ได้เกิดขึ้นกับธรรมเทศนากันที่1ได้เทศลงไปโดยท่านพระครูสังฆลักษณ์กิตินิทัศน์กิติโสภณเมธีการที่2ก่อนการหิมพานต์เกี่ยวกับจะได้เข้าป่าเข้าดอยขึ้นเข้าลงห้วยไปบำเพ็ญคุณงามความดีของพระคุณท่านของพระเวสสันดรอันนี้ก็ถือว่าเป็นเรื่องที่กล่าวไว้ในตำราท่านต่อกันมาเป็นว่าคนดีเกิดมาคือโลกร่มเย็นโลกคงถึงกาลพินาศถ้าปราศจากการเสียสละสังคมแห่งการอยู่ร่วมถ้าเขาเสียสละโดยมันมีหลักแห่งสารานิยธรรม6กว่ายากอยู่เนาะเพราะฉะนั้นการบำเพ็ญของบางสิ่งบางอย่างสมมุติสงฆ์และอริยสงฆ์กับครูบาอาจารย์ที่ผ่านกันมาเช่นครูบาเจ้าสรีวิจัยนักคนว่ามารบ่มีบารมีบ่เกิดมารยิ่งมีบารมียิ่งแก่กล้าอุปสรรคคือปัญหาเป็นที่มาแห่งความสำเร็จอันนี้ก็การหิมพานต์กันที่2การต้านนักขันก็เรื่องการต้านตึงหลายๆอย่างสัตตะตานก็คือตานพิเศษในจำนวน7อย่างละ700เอาท่านทั้งหลายก็คงจะทำได้ยากอย่างน้อยๆก็ขอคือทำอย่างต่อเนื่องบันนักบันน้อยก็ขอคือทำแล้วบ่เดือดร้อนเฮาเปิ่นตานจ้างจำนวน700เชือกม้าจำนวน700ตัวรถจำนวน700คันสตรีจำนวน700คนแม่โคนมเมืองแขกในเบิ่นเลี้ยงนมโคนมเนาะงัวนมจำนวน700ตัวทาสพ่อคนรับใช้หรือทาสชาย700ทาสหญิง700นะรวมแล้ว 4,900 สิ่งด้วยกันอันนี้ก็ถึงว่าทานขันธ์รักของแม่ยิ่งใหญ่กว่าสิ่งใดความห่วงใยของแม่มีคุณมีค่ารักและห่วงใยทั้งปวงยิ่งในอุราพันธนาการตัวและหัวใจยิ่งหญิงไม้มักจะถูกประนามยามเหยียบหมิ่นดูถูกดูแคลนว่าสังคมจะรอบข้างประเพณีโบราณในบางประเทศถึงต้องจบชีวิตเพราะตนเองจบลงโดยการอัตวินิบาตข้อที่3เป็นประโยชน์ส่วนรวมถึงยอมเสียสละประโยชน์ส่วนตัวข้อที่4ยามบุญมีวาสนาเขาก็ยกบุญมีวาสนาเขาก็ยกยามตกต่ำละกรรมเขาก็เหยียบก็ย่ำนะผลห้องว่าเหยียบย่ำซ้ำเติมได้เกิดความลำบากใจชีวิตมนุษย์มีถึงข่มขืนและชื่นชมคนที่ทำความดีก็จะถูกคนทั้งหลายในโลกทั้งโลกทั้งเปลี่ยนไปบ่ได้เมื่อระลึกนึกถึงคุณงามความดีสิ่งต่างๆเหล่านี้ก็จะเกิดให้เป็นประโยชน์กับส่วนรวมอันนี้เป็นเรื่องของทานขันธ์วันการทานขันธ์ขันธ์ที่4ที่จบไปตะกี้ก็คือวัณประเวทเข้าไปป่าเนาะพระเวสสันดรก็ถือศีล5สมัยนั้นพระฤาษีเพิ่นก็ถือศีล5ขันมดต่างแต่พระเวสสันดรถือศีลเข่งครัดคือบ่เกี่ยวข้องในเรื่องเพศสัมพันธ์ครับใกล้ชิดสนิทสนมกับคนอันเป็นที่ฮักคือมเหสีภริยาของพระองค์ท่านโดยพระเวสสันดรก็บวชเป็นฤาษีสมาทานศีล5อย่างคือเว้นฆ่าสัตว์เว้นลักทรัพย์เว้นกับนอนกับสตรีเว้นข้อมุสาเว้นดื่มน้ำล่อยาเมาศีลของพระเวสสันดรนั้นผิดกับศีล5ของชนทั่วไปเพราะศีล5นั้นผู้สมาทานศีลยังคุกเคล้าคุกคีกับภริยาอันเป็นผู้ฮักผู้ชีวิตโดยแต่พระเวสสันดรไม่เป็นเช่นนั้นนะข้อคิดประจำกันที่จบไปตะกี้คือวัณประเวทก็คือยามทุกข์ยากเป็นใจยามเจ็บยามจนยามจากเป็นยามที่ควรจะได้รับความหันใจความเหลียวแลจากหมู่กัลยาณมิตรทั้งหลายข้อที่2มิตรดีก็คือบ่ทอดทิ้งในยามเพื่อนมีทุกข์ยามปลอบปลุกยามเมื่ออ่อนล้าช่วยแก้ปัญหายามเมื่อตกต่ำเพื่อนตกต่ำก็ช่วยชูช่วยค้ำนะเพื่อนขึ้นที่สูงขึ้นได้ที่3ก็น้ำใจของคนดีคือหากหู้แน่ชัดว่าคนหมู่นักจะตั้งอยู่โดยปกติสุขก็เพราะการเสียสละ
เพราะฉะนั้นถ้าเราบ่เสียสละก็อยู่โดยการยากที่เพิ่นมีคำกลอนสอนใจเอาไว้ว่าเมื่อมียศเขาก็รับนับว่าญาติมีอำนาจยกเป็นนายให้ใช้สอยคราวสิ้นยศหมดอำนาจญาติมิตรก็ล่องลอยเหลือบุญคอยช่วยชูผู้เดียวเอ่ยเมื่อมีทรัพย์เขาก็นับว่าเป็นค่าพึ่งอำนาจวาสนาให้ใช้สอยเป็นสาวกยกยอสอพลอยคราวทรัพย์น้อยเขาก็หลบไม่พบผ่านอันนี้เรื่องของการอยู่ในสังคมฉะนั้นธรรมเทศนาภาคเจ้าที่กำลังผ่านหูเข้าไปนี่ก็4 ผูกลูกผูกที่5ก็ชูชกซึ่งเป็นกันที่ปีมะลงงูใหญ่ปี2566นี้เจ้าภาพเป็นลักเป็นแกนเป็นจะแล้วบ่ค่อยมีเพราะว่ามันเศรษฐกิจก็อย่างที่เขาเข้าใจกันเขาก็บ่เป็นหยังญาติโยมตมาก็ภาพครับเจ้าภาพการชูชกจำนวนหนึ่งที่ได้ปัจจัยบูชากันเทศสตุปัจจัยทุกบาททุกสตางค์ที่ท่านทั้งหลายได้หอมมาตั้งแต่ต้นปีมาจนถึงปลายปีก็เก็บมาเนาะการจัดกิจกรรมงานทั้งหลายเราเนี้ยมันเป็นเรื่องที่ประเกิดด้วยศรัทธาความเชื่อที่เขาว่าจากนี้เขาทุกข์เขาตกละคำลำบากเขาก็ไม่ต้องไปย่อท้อทุเจ้าก็แต่ละวัดทุกวัดทั่วพระราชอาณาจักรเนี่ยทั่วสังฆมณฑลมีตนละ1 บาทเหมือนกันหมดพระพุทธเจ้าเพิ่นนึงบอกว่าเวลาฮือการอุปสมบทแล้วทุกอุปชาเพิ่นจะบอกว่าเนี่ยบาทของเธอเนอะถ้าไปซ่อหากินถ้าซ่อว่าหากินได้เต็มบาทก็พอละนะบาท1ก็คือปัญญาเนี่ยคือ1อายันเตปัตโตก็คือบาทถ้าหาด้วยวันละ1 บาท1 บาทนี่ก็ดีแล้วนะอันนี้เป็นเรื่องของกุศโลบายในพระเจ้าในพระพุทธเจ้าของเราซึ่งเป็นบรมครูเนาะฉะนั้นการจัดกิจกรรมถึงต่อมาเรื่อยๆอาตมาภาพนี้ทำการบ้านโดยตลอดครูบาอาจารย์ที่มาเทศน์เขาแต่ละรูปก็เพิ่นบางคนเพิ่นบางรูปเพิ่นก็พดระวังนะเพิ่นพดระวังเพราะว่าเสียงเพิ่นบ่ฮือละสุขภาพบ่ฮือโดยเสียงจะแตกปลายก็จะหยุดอย่างวัดหลวงพ่อวัดวังที่คำนี่เพิ่นก็ขออนุญาตท่านอาจารย์ไกรราชรัตนวันโนพระครูรัตนวันสาธรบสดดอนตองนี่เพิ่นก็ขออนุญาตนอกนั้นก็ทำลายตนมรณภาพไปก็มีอย่างทุลุงคำมูลวัดโสภณารามเนาะนี่เพิ่นเคยมาทุลุงบุญตันหรือหลวงพ่อพระครูอินทรอาทรวิสุทธิคุณวัดหนองตองนี่เพิ่นก็ขออนุญาตถ้าเทศบ่ได้นี่ก็ได้อยู่ฉะนั้นบาอาจารย์แต่ละตนก็ถือว่าสร้างบารมีร่วมกันจัดหน้าเขาอาจจะเกิดจะเป็นเจ้าฟ้าเจ้าแผ่นดินที่ไหนหมู่นะเป็นเจ้าฟ้าเจ้าขุนมูลนายที่มั่งมูลตุนเท่าโดยบุญบารมีทั้งนี้ทั้งนั้นการจัดตั้งธรรมมหาชาติบัดถึงขั้นเต็มร้อยแต่ก็คงจะเกิน 70% ที่สถานที่พระเทศเจ้าภาพคันเทศและก็สิ่งประดับประดาทั้งหลายเหล่านี้อันประกอบไปด้วยฟักแฟงแต่งเต้าแต่ก่อนนี้ก็คนมันก็ช่วยกันหลายคนรุ่นนั้นก็เริ่มห่างหายกันไปเนาะเดี๋ยวมันมีคนเฒ่าแล้วมันมีกับคนแก่หรือสวทั้งหลายช่วยประดับประดาอันนั้นอันนี้ก่อนที่จะเทศนามหาราชแต่ละปีนี่ก็จะต้องเพิ่นว่าลงพื้นที่ไปทางพี่น้องอำเภอแจ้ห่มอำเภอแม่พริกโยมแม่สมหมายศรีวิชัยบ้านแม่พริกลุ่มแม่พริกบนไปหับข้าวสารเพิ่นก็ร่วม2 ถังเอามากวนตะคืนนี่นะกวนตะคืนนี่ได้ประมาณ200 กว่าชุด200 กว่าห่อจะได้เอาแจกถ้าใครมาต้องการถามเราก็ให้นะวันที่1นี้ก็คงจะแจกหมดวันพุธนี้ก็จะมีงานอยู่ในวัดระบบที่เป็นงานใหญ่จากแม่พริกก็ไปแจ้ห่มจากเนี่ยแจ้ห่มก็ไปเมืองปานจากเมืองปานก็ไปวังเหนือเสร็จนะก็พริกมาวัดเพราะคนขับรถเพิ่นมีงานด่วนก็ต้องพริกมาอย่างก่อนรุ่งขึ้นแห่งวันก็เดินทางไป อำเภอเวียงป่าเป้าโยมแม่เกี่ยงคำสุภามูลเนาะหอมน้ำมาจำนวน1หอมจิปาทะคุณโยมศรีดาคนงามเวียงป่าเป้าเนาะแล้วก็แฮมหลายท่านที่อยู่เบื้องหลังแห่งงานตั้งธรรมมหาชาติแม้บางทีบางครั้งเราไม่ได้เดินทางไปมาหาสู่กันแต่เราก็มีความเคารพในน้ำใจการเสียสละซึ่งกันและกันมาโดยตลอดทัดนั้นมาก็ขึ้นไปบ้านโยมแม่บุญนามทองเลื่อมไปฮับเอาอันฟักแก้วฟักเขียวเสร็จจากวัดบนดอยบนสะเมืองมาแม่ขานแม่สาบแล้วก็ลงมา
อาสันโปงแม่ริมก็มีพ่ออ้ายแม่แก้วลูนหีบทองนะตลอดจนญาติโยมในเชียงใหม่เนาะโยมนากาแฟก็แค่มาแต่เนอะแต่ว่ามันมีรถมาส่งเพิ่นโดยภาระธุระเพิ่นก็เอาไว้ก่อนโยมแม่สีทรพุ่นตังพวกป่าไผ่สันทรายโยมแม่กรองพันบ้านสันขยอมก็หอมกันมาเนี่ยตลอดจนรวมกรุงเทพหอมกันมาคนละเล็กคนละน้อยมาโดยตลอดการจัดงานบุญนี่มันมีอยู่2-3อย่างหนึ่งอยู่ตัวคือบ่ได้อันพวกเราว่าน้ำท่วมถึงบัดเต็มไหนะมันอาจจะอยู่ตัวก็ดีมันอาจจะเหลือเป็นทุนในโอกาสต่อไปก็ดีมันอาจจะวิทย์จะจวดก็ดีอันนั้นเป็นเรื่องธรรมดาถ้าเขากลัวอยู่3อย่างนี่นะอยู่ตัววิทย์หรือบะปอยนะก็นักแก่ก็ถือว่าเขาคงจะทำมาได้ทุกสิ่งทุกอย่างการใช้กิจกรรมเนี่ยแต่ละวัดต้องมีรายจ่ายที่คงที่เนาะเช่นรายจ่ายเรื่องไฟประจำแต่ปีนี้เดือนนี้ก็รู้สึกว่าลดลงเยอะเพราะว่าจากเดิมเดือนละ 3,500 ค่าไฟนี่นะเดือนนี้ก็เหลือ 2,100 เดือนเนี้ยก็แพงดีลดเยอะใครให้มันลดตลอดไปนะอันนี้ก็แล้วแต่ทางหน่วยงานก็เพราะว่าไฟฟ้าเพิ่นก็จะว่าไปตามนั่นแหละเพราะฉะนั้นมีรายจ่ายเดือนละ 10,000 สำหรับที่วัดจังคำนี่นะทุกเจ้าก็มี5รูปขึ้นโดยประมาณนะในหนึ่งตนหนึ่งทุกปีก่อนจะกฐินนี่ก็จะมีทุกเจ้าอยู่5รูปเวลาจะได้กฐินก็ดีบ่ได้กฐินก็ดีเขาก็บอกว่าแต่มันก็ต้องมี5รูปไว้ก่อนนะมีการมีงานอย่างอันเกิดขึ้นเขาก็จะได้สบายสำหรับวัดจังคำนี่ก็ญาติโยมที่ฟังอยู่ทางบ้านนี่ก็อาจจะเคยได้มาเนาะอาจจะพอทาง Facebook ไลฟ์ถือถ่ายทอดสดถ้าได้มาก็จะมีอย่างหลายๆอย่างคือเกิดขึ้นสัมปฏิทินก็เหมือนกันนะก็เพิ่งมาร่วมปฏิทินปีนี้ทำ30,000 ชุดนะชุดละ2ชุดละ20 บาทเอา20ไปคูณ3,000ก็แล้วกันคงจะเป็นบวกลบคูณหารนะเพราะฉะนั้นมันจะมีการกันนี่เตรียมไว้ตั้ง130,000 140,000นี่นะต่อปีในการจัดเอาจะไปคำนึงว่าโอ้มันจะมีก็ฮะมันจะมีเจ้าภาพของบ่ถ้าไปคือคำนึงถึงข้อนี้นี่ทำบ่ได้นะเพราะฉะนั้นอย่างเขาไปการทำงานเพื่อส่วนรวมเนี่ยเหมือนไปเป็นลูกเขยป่ะนะพอไปเป็นลูกเขยป่ะเนี่ยว่าเมื่อใดก็จะเอาเงินพ่อเมียแม่เมียมันก็ไปทางหน้านะเพราะฉะนั้นต้องมีงานต้องทำให้เขาเห็นทำให้เขาสัมผัสได้นะทุกทีทุกครั้งแต่หลายที่หลายห้างนี่เพิ่นมีหน่วยงานสนับสนุนเช่นอปต.ก็ดีเทศบาลก็ดีแต่อันนี้ก็เสนอเรื่องไปมันก็ยังว่านะเข้าคลีบเมฆไปหมดนะแต่ก็ไม่ได้ว่าอันนั้นก็แล้วแต่ดุลพินิจวิจารณญาณนะบวชพระบวชเนนก็เหมือนกันปี17เหมือนกันนะส่วนมากนี่ก็จะ10 ปีขึ้นนั้นการจัดกิจกรรมของวัดจังคำคือไม่ได้เป็นสมรักนะไม่ใช่โม้นะแต่ทำจริงนะถ้าสมรักนี่มันมาทำมันโม้เข้าเพิ่นจะพ้นยับไปอย่ามันโดนปั๊บโดนยับครับเยาวชนเนาะเด็กอายุต่ำกว่าเท่านั้นเท่านี้อย่างที่เขาออกข่าวโซเชียลนะนั่นเป็นเรื่องของเพื่อนอันนี้เป็นตัวอย่างที่ว่าเพราะว่า เหตุที่เขาแสดงให้เขาเห็นแต่เขาไม่ได้เป็นจำนวนนั่นก็ถือว่าเขาก็อยู่ทำระบบหนึ่งเนาะดังนั้นเขาทำงานแล้วสบายใจทำไปเถอะครูบาอาจารย์ท่านเจ้าและญาติโยมทั้งหลายถ้าคิดจะทำนะถ้าคิดจะทำมันถึงได้แต่ว่าเราคิดไม่ทำแม้แต่คิดจะทำก็ไม่ทำมันก็คงไม่เป็นชิ้นเป็นอันนะการทำงานทุกอย่างมีภาพถ่ายมีโครงการมีการแสดงถึงเป็นกิจลักษณะถ้าทำได้ยินดีและถวายคำแนะนำทุกงานที่ทำมางานเผยแพร่ก็เหมือนกันเขาจะไปทำงานเราไปหวังอันนั้นอันนี้หวังจะได้ตาลพัดเกียรติยศเราไปหวังอันนั้นนะทำบางความดีว่าชาตินี้เขาผสมบูรณ์ในบางสิ่งบางขอให้สุขสบายก่อนเถอะมีเงิน1 ล้าน 2 ล้าน 3 ล้าน 7 แสน 8 แสนถ้าสุขภาพดีนี่โอ้อยู่อย่างยังสบายกว่าเพราะฉะนั้นทุกเจ้าที่ทำงานเนี่ยมักจะเป็นโรคอยู่โรคหนึ่งคือโรคทรัพย์จางนะทุกเจ้าทำงานทุกที่ทรัพย์จางคือไม่มีปัจจัยเท่าไหร่นักแต่ก็มีเมื่อหมุนไปเท่านั้นนะโรคทรัพย์จางนี่ทุกเจ้าที่ทำงานถ้าทุกเจ้ามาทำงานนี่มีเพื่อนเขาว่าโรคทรัพย์สมบูรณ์สมบูรณ์พูนสุขนี่ก็ถือว่าเป็นกิจกรรมที่ต่อเนื่องวันนี้ก็ถือว่าเป็นงานที่ทำแล้วสบายใจเวลาจะมีงานอาตมาภาพนี่ตี 2 ปลายมันถึงสะดุ้งตื่นนะ
แต่เจ้านี่ก็นึกว่าพ่อนางพ่นถ้าอย่ารับม่วนมาอยู่วัดจังกำมันเป็นกลางต้งอากาศมันเย็นนะทางแถวนี้นะรักหูเย็นใจดีดึกดึงกลางคืนมาก็ได้ยินนกแสกเนาะเพิ่นว่านกผีสิงอย่างนั้นที่เขาเข้าใจกันนะนกแสกมันเพราะว่าเก้าตานมันมีเยอะแถวเนี้ยมันอยู่ที่สูงพวกไปถึงโรคไปกวนมันอ่ะเพราะฉะนั้นดึกดึงกลางคืนเขาสะดุ้งตื่นมาก่อทุเจ้าก็มีสวดโยสวดมนต์ภาวนาศึกษาเหล่าเรียนเนาะภาคเพียรปฏิบัติยิ่งแขกไปมานี่ก็เหมือนกันท่านมาเขาก็เลี้ยงน้ำเลี้ยงข้าววัดจังกำเลี้ยงก๋วยเตี๋ยวตลอดงานเนอะวันนี้ก็เหมือนกันละแต่ว่าก็ก๋วยเตี๋ยวตลอดงานเรื่องหมูเรื่องลูกชิ้นเรื่องนั่นก็โยมแม่โยมบุญทรัพย์โยมมาลีสาวบุญตันบ้านเจดีย์บ้านนั้นหนองเกิดสันผาขามนี่ก็ถวายความอุปถัมภ์อุปถากมาโดยตลอดเรื่องชิ้นหมูก็ดีอย่างก็ดีเอามาเป็นในการใช้ในการบริการน้ำแข็งก็เหมือนกันโยมเพิ่นก็หอมมานะที่วัดจังกำนี่ก็ทำอย่างนี้แหละญาติโยมที่เพิ่นมาร่วมเพิ่นได้มาก็มาบางคนเพิ่นก็มาชะตาไปชะตามันคนเฮานี่มันบ่เหมือนกันปัจจัยที่ตั้งอยู่นี่ก็เหมือนกันเอามาตั้งไว้ต้นละ 2,000 เพื่อจะได้เป็นเพิ่นเฮาว่าอันเป็นนกตั้งเนาะนกตั้งส่วนพระใจที่ถวายพระนี่ใส่พระใจปีนี้ได้ตะกร้าพุ่นได้จากแม่ขจารมานะกวาเทศธรรม4ผูกก็เป็นผ้าห่มผ้านวมเนาะ4ผืนถวายท่านไปปฏิทินก็เป็นปฏิทินที่บอกวันเดือนปีวันดีวันเสียอันเนี้ยเป็นเรื่องที่ทำกันเดี๋ยวสบายใจถึงเวลามันถึงทำเขาคิดว่าบางทีว่าอาจจะมาทำก็อินดูเพิ่นตั้งใจจะฟังเสียงน้ำเสียงธรรมนี่แหละเป็นเสียงที่เป็นเสียงสวรรค์เนาะปีละ1 เตื้อปีแล้วนี่โดนคอมเมนต์เยอะเลยเพราะว่าเปิดเสียงดังเกินไปของคนส่วนมากถ้าเป็นคนมาเป็นไปเป็นเขยบ้านพระบาทบ้านบ่อหินบ้านประมุ่นนี่เพิ่นมาเป็นไปเป็นเขยเพิ่นบ่เข้าใจเนาะก็ย่อมจะมีการคอมเมนต์และคนที่คอมเมนต์โดยมากบ่ค่อยเข้าวัดเท่าใดยามอยู่สุขสบายบ่ค่อยถามหาตุหาพระนะใกล้จะมรณะซ้อหากะพระกะตุนะมื้อนี้นะอันนี้มันเป็นเรื่องธรรมชาติของมนุษย์นะมันมีหลายอย่างพระพุทธเจ้าบอกว่ามันมีคน4 จำพวกหรอกง่ายฟังยากยากฟังง่ายบ่ฮู้เรื่องเฮ็ดเลยอย่าฮือก็ได้คำเดียวก็ฮู้เรื่องก็มีเนี่ยอันนี้เป็นเรื่องที่เกิดขึ้นกับสังคมมันมีมาเมินแล้วนะพระพุทธเจ้าเพิ่นเหลือเฮาก่อนอุบาสีวิชัยก็เหลือเฮาก่อนกว่าจะมาถึงวันนี้ถือว่าห้องเพลงไอ้ก้อนไปเรื่อยๆนะต้องมีสักวันเมื่อเหตุการณ์บ้านเมืองเปิดห้องฟ้าย่อมจะมีฟ้าสดใสนึกถึงภาสิทธิคติธรรมประจำใจตนแต่ละคนว่าลุกขึ้นแต่เช้านะก้าวไปข้างหน้าทำงานแข่งกับเวลานะเพื่อพัฒนาที่อยู่ที่อาศัยและที่สำคัญคือพัฒนาใจอย่างท่านทั้งหลายเป็นเจ้าภาพการมาญาติมาหลายปีนักน้อยบางคนก็การละ20 บาท10 15 13กันเนาะ14 15ถึงพระเจ้าประทานบางคนก็15กันบางคนก็คนละ50 บาท50 ครั้ง15 ครั้งก็ได้ไปตามนั้นบางคนก็เอาข้าวสารมาบางคนก็เอาขนมนมเนยมาเนี่ยจากกี้ก็โทรศัพท์มาแถมหลายคนอีแม่จะทำอันนั้นบอกโยมอันขอเบรกไว้ก่อนนะเพราะว่ามันของมันนักแล้วก็ยิ่งวันพุธเนี่ยพวกก็จะเริ่มต้านกันเข้ากันนะแถวนี้นะต้านกันเข้าเดือน4เพิ่นจะต้านกันเข้าใหม่กันวันที่1เพราะว่าลูกเต้าเราหลานก็เริ่มจะทยอยปิกกันเนี่ยแถวตำบลอำเภอป่าซางแล้วก็เพิ่นก็จะมีการต้านเข้าใหม่กันเนาะเดี๋ยวมันเนี่ยนาเข้าสารเนาะมันจะเนี่ยนาเข้าเปลือกเข้ายางตะกอนแล้วก็เทศกาลเข้ากำอำเภอป่าซางนี่เข้าจะทุกตำบล3 วันพ่อง7 วันพ่อง10 วันพ่องตำบลมะกอกก็จะเข้าวันที่6อาตมาภาพในนามปนานหน่วยหลวงพ่อรองเจ้าคณะอำเภอเพิ่นเป็นเจ้าของสถานที่จะเข้าวันที่6เข้าวันที่16เข้าวันที่6ออกวันที่13เพราะว่าทุกปีเวียนมาที่วัดบ้านมะกอกเข้าวันที่6แมลงเพิ่นก็จะตานตูบตานปางกันแล้วก็วันที่13ก็จะออกกับ7 วัน7 คืนก็ทำกันมาอย่างต่อเนื่องตำบลเหนือตำบลใต้บางตำบลเพิ่นมีเพิ่นเฮาว่ามีลูกพักน้อยเพิ่นก็บ่เข้าเอาเป็นพระป่ายะอันนี้ก็แล้วแต่ความสมัครใจเพราะฉะนั้นถือว่าถ้าทำมันก็ดีเป็นการเอาเงินเข้ากองทุนหน่วยพัฒนาการเผยแผ่พระพุทธศาสนาไปตามลำดับ
ฉะนั้นวันนี้เป็นวันที่เฮาท่านทั้งหลายได้มีโอกาสเปิดวิทยุรับฟังคลื่นวัดฝ่ายหินก็ดี Facebook ไลฟ์ก็ดีใครกินใครทานก็ร่วมทำบุญกันมาได้บ่ต้องทำนักขอให้ทำหลายๆเนาะบ่ได้ทำนักขอให้ทำหลายๆหมายความว่าเฮามี100เฮาก็ห้อมให้สัก10 บาทเฮามี200เฮาก็ห้อมให้สัก20 บาทได้ก็เฮาได้เงินมา600ก็ทำบุญเนี่ยสัก100ต่อเดือนได้700ก็ทำบุญเนี่ย100ต่อเดือนมันก็จะมีทุนมีรอนเนาะมันบ่จะเสียหายบุญมันเป็นเรื่องความสบายใจถ้าเราทำแล้วแต่คิดแต่ขวงแต่ว่าบางคนก็ว่าทุเจ้าหาเงินไงนะบ่ใช่เป็นเรื่องนั้นนะเงินมันก็มีไว้จ่ายหรอกเพิ่นถึงเขียนข้างธนบัตรว่าชำระหนี้ได้ตามกฎหมายหรอกเพิ่นบ่ใช่ว่าเอาไปนอนกอดนอนกกเงินถ้าเขาเพิ่นถึงมีคำไว้ว่าเงินตกใส่ดินก็ดินอย่าตกใส่หญ้าก็หญ้าตายตกใส่ควายก็เป็นลาภตกใส่บาปก็เป็นบุญตกรุนก็ได้ก่อนนะอันนี้คือเรื่องของเงินที่เราสามารถพัดเปลี่ยนหมุนเวียนไปตามนั้นและแถมอย่างหนึ่งเพิ่นว่ามี100จ่าย100ก็หมด10นะมี100จ่าย10ก็เหลือหลายมี100จ่าย1,000ก็วอดวายนะรู้ใช้รู้จ่ายสบายหรือยังไม่รวยอยู่อย่างคนรวยจะไม่มีวันรวยนะยังไม่จนอยู่อย่างคนจนจะไม่มีวันจนอันเนี้ยคำต่างๆเหล่านี้เอามาตีให้มันแตกมันให้เข้าใจความหมายมันมีเนื้อแท้อรรถสาระคนแต่ก่อนนี้เป็นอู้ง่ายฟังง่ายอู้ง่ายเข้าใจง่ายคนปัจจุบันมันโลกโซเชียลมันเยอะนะญาติโยมทั้งหลายวันๆเราโดยเฉพาะหาเรื่องที่มันบดีก็เยอะแยะถ้าเราเสาะหาเรื่องดีก็มีหลายบางคนก็ใส่ใจแต่เรื่อง Facebook ไล่พอหั่นพอนี่วันค่ำล่าตามล่ากินเข้าพอกับเข้ากับป่าที่จะเอายันเข้าปากตักเข้าปากยังมาถูกปากก็ดีบางคนก็ใส่ใจไปทางหน้าติ๊กๆญาติโยมฉะนั้นการทำบุญในทางพระพุทธศาสนาก็ได้ถ้าเอาหูคนทำบุญทำไปเถอะมีน้อยก็ทำน้อยไปก็ไม่ได้ว่าอย่างนะถ้าทำนักก็มันก็จะเดือดร้อนเอาเนาะคนว่าจะปลูกพืชก็ต้องเตรียมดินนะจะกินก็ต้องเตรียมอาหารนะจะเดินทางก็ต้องเตรียมแบงค์นะหน้าแล้งก็ต้องเตรียมหน้าแล้งก็ต้องเตรียมน้ำนะถ้าเอาบัตรเตรียมไว้มันก็เดือดร้อนกับเดินทางไปไหนก็เหมือนกันถ้าเราเข้าไปโดยนะต้องไปคำนึงจะไปขี่นั่นอันนี้มันก็อย่างเดียวนะคือมันสบายใจสบายกายมีทำแล้วสบายใจทำไปเถอะไม่ต้องไปแข่งตัวเฮานี่แหละเฮาจะไปมองคนนั่นสูงกว่าเฮาเขารวยกว่าเฮาลูกบางเนี่ยช่วงปีใหม่เนี่ยมันเป็นเรื่องที่วัดค่าว่าเฮามีลูกมีหลานก็เหมือนกับเขานั่นแหะแต่เขาก็มีลูกมีหลานเหมือนกับเฮาแต่ว่าลูกเต้าเหล่าหลานของเขายังมาอยู่ถ้อยฟังคำเอาใจใส่พ่อเอาใจแม่เอาใจใส่พ่อเมียแม่เมียเอาใจใส่พ่อผัวแม่ผัวเพราะอย่างเพราะเพิ่นสร้างมีเพิ่นเฮาว่ามีคุณธรรมอยู่ในจิตใจก็ทำให้เป็นที่สะกดกัดกั้นคนที่เพิ่นว่ากึศบ่ดีบ่งามทั้งหลายนะคือเป็นเกิดที่ดีเพราะนั้นช่วงนี้เป็นช่วงเทศกาลยุทธวันที่29 30 31ที่1เดี๋ยวเสร็จจากงานวันนี้ประมาณอย่างเวยก็ทุ่มเกินอย่างจ้าก็2 ทุ่มก็นอนฟังเพลงแล้วมันถึงทึ่งแหละบ้านเหนือบ้านใต้เนี่ยทุกปีญาติโยมเพราะวัดจังคำนี่ไก่บ้านเนาะไก่บ้านดักหูเย็นใจดี6 โมงก็ปิดประตูวัดฟังดนตรีต้องไปเปิดเตียวในบริเวณในวัดนอกวัดรอบซึ่งว่าเขาได้อยู่อากาศได้ดีนะเพราะฉะนั้นในเทศกาลงานทำบุญตั้งธรรมมหาชาติพี่น้องศรัทธาที่กำลังเปิดมาฟังเปิดมาเปิดมาปะหรือฟังกันเป็นประจำแล้วก็ให้กินให้ทานก็ร่วมทำบุญได้เนอะโอนเข้ามาที่ธนาคารกรุงไทยโลตัสป่าซางก็ได้กองทุนเข้าล้นบาทหยาดพระธรรมนำชีวิตคนละเล็กคนละน้อยนะบ่ต้องนักแต่ขอฮื้อหลายๆนะมีเพื่อนบอกเพื่อนสหายเฮ้ยเพื่อนตั้งทำวัดจังค่ำเอาร่วมเป็นเจ้าภาพอาหารข้าวสารอาหารแห้งน้ำดื่มนะวันเกิดเขาวันนี้ก็วันเขาได้โบนัสจากหั่นจากนี่มาเอามาทำบุญอย่างน้อยนิดหน่อยเพราะว่าจะรวบรวมปัจจัยบูรณะห้องน้ำยังขาดแถมประมาณ50,000เนาะ50,000โดยประมาณถึงช่างการอย่างเนี้ยก็ได้หั่นได้นี่มาเยอะห้องน้ำ5 ห้อง10 ห้องละ5,000เนาะถ้าเป็นเจ้าภาพเป็นห้องถ้าบ่เป็นเจ้าภาพเป็นห้องก็เอาที่สบายใจห้องละ10 บาทก็ได้ห้องละ20 บาทก็ได้ก็จะได้รวบรวมเปิดห้องว่า
มันกระจายเขาก็จะทำให้มันเป็นกระจุกปีแล้วนี่ได้หลังคากับเล็กประตูเข้าออกปีนี้ก็คงจะแล้วก็มั่งเนาะเพราะฉะนั้นมันมีจุดขายบางคนเพิ่นท่านที่เกิดปีชงเนาะอย่างที่ว่าอยู่บ่อยๆเมื่อคืนได้ว่าอยู่บ่อยๆว่าท่านใดที่เกิดปีจอหมาปีจอหมานี่เต็มร้อยนะให้ระวังนะระวังยืนเดินนั่งนอนกินดื่มทำพูดคิดเนี่ยต้องระวังอย่างเดียวนะถ้าบ่ระวังมีปัญหาแน่ถ้าบ่อย่างใดอย่างหนึ่งแต่วันก่อนก็มีคนมาทำบุญเกิดปีหมาไปขายยาบนดอยวะนะปรากฏว่าเพิ่นอยู่ทางอันลำปางวะเสริมงามไปขายยาบนพระบาทหัวเสือตำบลบ้านหลวงเอารถไปจอดไว้พอดีแล้วเปลี่ยนยาจัดยาใหม่บนดอยเพิ่นยืมรถไปปรากฏว่ารถมันไปจนดีมันแบบเสียหายแต่ถ้าคนบ่เคยยืมรถนี่เพิ่นอาจจะโดนอุบัติเหตุก็ได้ถามว่าผมเกิดปีหมาว่าน่ะมันเป็นเรื่องที่น่าคิดนะอยู่ดีกินได้ที่วัดนี่เหมือนกันนะคนอายุเบญจเพสจะบวช2 ปีก่อนก็เป็นคนขับรถขึ้นเนี่ยเอารถไปจนพุ่นชนบุรีพุ่นจบวิศวะไฟฟ้ามหาวิทยาลัยเชียงใหม่เปิดมาทำเรื่องจะบวชกับเพื่อนเปิดปรากฏว่าเพื่อนบวชแล้วก็ซึกออกมาไปเป็นข้าราชการก็ทั้งนั้นเกี่ยวกับช่างของโรงพยาบาลตะปูนมียศมีขั้นมีเงินเดือนขึ้นส่วนตัวของโยมที่เพิ่นบวชเนี่ยรถจนเนี่ยทรมานเป็น2 ปีวะนะในที่สุดก็ถึงแก่กรรมลงเนี่ยเบญจเพสก็มีเยอะว่าพอใจไม่ยิงเพิ่นนิยมบวชบางคนนี่บ่พร้อมในการโกนหัวก็บวชเพิ่นห้องว่าบวชชีพราหมณ์ก็ได้เอาเผื่อว่าถือสัจจะเนาะถือสัจจะบัดฉันเนื้อบัดทานเนื้อในช่วงอายุลงท้ายด้วย1 3 5 7 9ก็ดีปีชงก็ดีก็จะเป็นมงคลแก่เฮาอาตมาภาพนี่เจอหลาบ3เตื้อละอายุ17อายุ25อายุ55เนี่ยเกือบมรณภาพเหมือนกันนะเพราะว่าอุบัติเหตุเกิดขึ้นได้ทุกขณะฉะนั้นสิ่งละอันพันละน้อยเหล่านี้อาตมาภาพได้อู้ไปทุกรายการของเสียงธรรมก่อนหลับตานะนะ1:05 นาทีถึง2 ทุ่มขึ้น104เมื่อแรงก็เสียงธรรมนำสุขดีนาวเรดิโอนี่ก็ประมาณ6:10ถึง2 ทุ่มถึง1 ทุ่มแล้วก็วันจันทร์วันการวันพุธบ่าย 2 ถึงบ่าย 3นี่ขึ้น96อู้ประเมินภัยแล้วก็ไม่ภัยเหมือนแล้วอัตลักษณ์ภัยอัตลักษณ์มันบางคนเพิ่นโทรเข้ามาก็อู้ได้ฮับก็อู้ได้ฮับก็ฮับอยู่บ่ได้ฮับก็อย่างว่าบางทีเอาข่าวสารงานบุญการคณะสงฆ์พ่องข่าวสารงานบุญเหนือใต้ใกล้ไกลพ่องเอกเอามาอู้เอิญเจริญพรเหมือนกับว่าแลกเปลี่ยนเรียนรู้นะซึ่งกันและกันฉะนั้นวันนี้ก็มีโอกาสได้อู้เอิญเจริญพรญาติโยมที่ฟังอยู่ทางบ้านอยู่แม่ครูเหรียญทองเนาะก็อยู่เบื้องหลังแห่งงานเหล่านี้มาโดยตลอดช่วงที่เขากำลังรอท่านพระครูวินัยธรบุญเขตวัดท่านสันทรายอำเภอหางดงนะรองเจ้าอาวาสวัดสันทรายอันนี้เพื่อก็ไปแปลงกุฏิพุ่นที่เมืองเจียงดาวเขาแล้วก็โดนไฟไหม้ไปช่วงนึงเดี๋ยวนี้เพื่อจะรออันพญาพรหมโวหารนะที่วัดสวนดอกเนี่ยอันนี้ได้ตั้งอธิษฐานขบวนไว้ว่า10,000เนาะยังไม่ได้ไปห่วมเลยวางก่อนนี่มันได้ไปห่วมขบวนหลายงานเพราะเขามีงานตั้งแต่วันที่15มาเนี่ยมีแก่งานญาติโยมงานคณะสงฆ์พ่องกันยังพ่องตะวาก็ปล่อยป่าเดี๋ยววันก่อนนั้นก็ปล่อยป่าของคณะสงฆ์ฝ่ายสาธารณสงเคราะห์ที่วัดร้องทานก็ได้พระใจก็หลายแสนอยู่เพื่อเป็นการบริหารงานคณะสงฆ์งานเหล่านี้เป็นงานที่อาศัยเนื่องด้วยซึ่งกันและกันถ้าเราช่วยกันนะเพราะเราอยู่กันอย่างพี่หรอกดีกันอย่างน้องนะปรองดองกันเหมือนญาติชาติประเทศก็จะเจริญพุทธศาสนาเอาก็จะรุ่งเรืองฉะนั้นญาติโยมที่ฟังอยู่ทางบ้านใครมากินมาทานว่าอยู่ในอำเภอป่าซางก็ดีหรือทางยังใหม่ก็ดีที่บ่ได้ไปไหนติดเตียงก็ดีเนาะฟังได้ขอฟังใครกินใครทานลูกหลานโอนเข้ามาได้เนาะคนละน้อย2น้อยตั้งแต่1 บาทจนกระทั่งนักกว่านั้นก็ได้แล้วแต่ถ้าบ่สบายใจก็บ่ต้องทำเนาะแต่ถ้าทำใจสบายใจทำไปเถอะบูชาทุกการละ10 บาทก็130 150 บาทอันนี้ก็บูชาพระธรรมเทศนาได้เทศผ่านไปแล้ว4 ผูกเนาะรอผูกที่5ก็ชูชกการนี้อาตมาภาพเป็นปีมะลงพระท่านเจ้าวัดพระสิงห์หลวงเมืองเชียงใหม่ไปเกิดปีเดียวกันใครห้อมขินห้อมตาลก็โอนเข้ามาได้พร้อมเพย์ก็ได้เนอะพร้อมเพย์ก็061 547 6539
061-547-6539 หรือธนาคารกรุงไทยโลตัสป่าซางก็79800218894 อันนี้ก็น้ำเอิญเจริญพรเนอร์โทรกันเข้ามาได้ส่งแล้วถ้ามีไลน์มีอย่างก็ถ้าโอนเข้ามาก็แจ้งมาทางเฟซทางไลน์จะได้ประกาศอนุโมทนาใกล้จะจบจีนครบจานก็จะยื่นโยงองค์การหยาดน้ำเมียดหมายตานั้นเป็นข้านตาลคือเทวบุตรเทวดาคู่กรณีหรือศัตรูหมู่อมิตรผู้คิดปองลายคือเฮาท่านทั้งหลายได้อยู่กันสบายแบบคนไทยทั่วไปเฮาเป็นไทยเฮาไม่ได้เป็นทาสเนาะนี่ก็ถือว่าเป็นกิจกรรมต่อเนื่องวันพรุ่งนี้ก็เป็นการจัดกิจกรรมส่งท้ายปีเก่าสวดมนต์ข้ามปีภาคทุ่มถึง2 ทุ่มเนี่ยอาตมาภาพจะไปแสดงพระธรรมเทศนาที่วัดทากาศวัดเจ้าคณะอำเภอเพิ่นขอนิมนต์ไปเนาะอันนี้ก็จำเป็นต้องไปภาคกลางวันก็มีงานหลายที่ 2-3 ที่เกี่ยวกับงานทำบุญในหมู่บ้านนะ100 วันพ่องอันนั้นอันนี้พ่องอันนี้ก็น้อมเอิญเจริญพรได้ช่วงนี้ก่อนที่ท่านผู้เทศน์ตุจกจะเดินทางมาถึงขอพ่ออาจารย์นันที่สีอู้ต่อภัยแถมน้อครับกราบนมัสการขอบพระคุณในเมตตาบารมีธรรมของท่านอาจารย์พระมหาประสิทธิ์ธรรมพินันโทนะครับเจ้าอาวาสวัดจางกำป่าซางเวรุคามเวียงเวรุคามป่าซางประธานอบต.มะกอกนะครับตำบลมะกอกป่าซางข้าพเจ้ารอท่านพระครูกับวินัยทรบุญญเขตหรือว่าบุญญเชษเนาะสันตมโนเกาลานนานหลวงเนอะใครที่อยู่ต่างบ้านเป็นแฟนรายการของเกาลานนานหลวงเดี๋ยวสักกำหนึ่งถ้าเดินทางมาถึงก็จะได้เทศนาธรรมคนที่เกิดปีมะโรงปีนะครับงูใหญ่นะเป็นงูใหญ่นี่โอ้โหพุ่นอ่ะวัดพระสิงห์วรมหาวิหารเป็นพระธาตุที่จังที่ปึ่งเป็นตัวปึ่งตัวเกิดนะครับปีสีเนาะเพราะเป็นปีเมืองเขาเป็นปีสีปีภาคกลางว่าปีมะโรงงูใหญ่หรือว่าปีมังกรทองครับปีหน้าพอดีเนาะปีหน้าที่จะถึงเนี่ยปีนี้ผ่านไปแล้วก็จะเป็นปีงูใหญ่ปีมังกรทองฮับโจกฮับใจวาสนาบารมีนะอย่างที่ท่านอาจารย์เพิ่นบอกว่าอาจรู้จักบ่าวดียามมีกิจนะครับญาติสนิทยามสมัยภัยให้ผลมิตรก็เช่นเดียวกันในวันจนภรรยาสามีตนในวันที่ทรัพย์ลับสูญไปยามจนจะเห็นใจมิตรยามฆ่าศึกประชิดจะเห็นใจทหารยามให้กู้ทรัพย์สารจะได้หันใจผู้ที่มีความสัตย์ซื่อใจมือสะอาดยามทรัพย์สินพินาศจะได้หันใจสามีภรรยาพวกพ้องนะครับยามทุกข์ยากนี่นะครับเป็นเวลาที่สำคัญจะได้หันใจกันก็ตอนนั้นว่าภัยฮักภัยเอ็นดูภัยเมตตาปราณีภัยมอบอย่างเงาพ่องในช่วงนั้นเป็นช่วงที่สำคัญและวันนี้ก็เช่นเดียวกันครับการตั้งธรรมหลวงเป็นประเพณีถ้าเป็นสุรพลสมบัติเจริญก็บอกว่า16 ปีแห่งความหลังแต่นี่ยังไม่ได้เป็นความหลังมันเป็นเขาเรียกว่าเหตุการณ์ที่มันสืบเนื่องมาได้ขาดตอนของบรมครูเพลงลำดวนสมบัติเจริญหรือว่าคุณครูสุรพลสมบัติเจริญราชาเพลงลูกทุ่งกับเมินละ16 ปีของพวกนี้เป็นความหลังอย่างแท้จริงแต่16 ปีแห่งความหวังอยู่ที่วัดจังกำนะครับอยู่ที่ป่าสางแห่งนี้ท่านอาจารย์พระมหาประสิทธิ์ธรรมพินันโทได้ดำเนินการมาคู่ปีกับพ่อนาน7 สีก็ได้มีโอกาสเป็นปีที่4แล้วนะครับที่มาถวายงานก็จะมีการขาดช่วงในช่วงที่มีโควิดเนาะนะครับประมาณ2 ปีที่ผ่านมาแต่ก็ไม่ใช่เป็นอุปสรรคอันสำคัญนะครับปีนี้ก็ได้มาจัดกันแห่งครั้งหนึ่งกับวันนี้ก็
เริ่มทยอยกันมาพี่น้องอยู่ตั้งบ้านตั้งจิตตั้งใจฟังเนอะเพราะว่าการฟังธรรมนี่มันไม่ใช่มีมาวันนี้วันวานะครับมันมีมาตั้งแต่สมัยเทินละตั้งแต่สมัยพุทธกาลมีเรื่องชาดกเปิ้นกล่าวไว้ว่าครั้งหนึ่งที่พระพุทธเจ้ากำลังทรงแสดงพระธรรมเทศนาอยู่นั้นปรากฏว่าคนที่ฟังเนี่ยนะครับมีพฤติกรรมแปลกๆหลายอย่างบางคนก็เขาเรียกว่าฟังแล้วปิกฟังแล้วปอกฟังเหมือนนกกระจอกฟังเหมือนนกเก๋านี่แหละบางคนก็ลับห้องบางคนก็ไปพอตองบนฟ้าแงนหน้ามองดูดาวตาดูดาวเท้าติดดินนะครับก้นนั่งกับปืนปอละแม่บางคนก็มือมาเป็นซุกแย่เปื้อนบางคนก็ขีดเขียนเล่นห้องนี่นะโอ้บางคนก็ฟังด้วยความเคารพนอบน้อมเนาะเขาเรียกว่าด้วยความนอบน้อมหลังจากที่จบพระธรรมเทศนาแล้วนี่ก็มีพ่อจายหรือว่ามหาอุบาสกคนหนึ่งเข้าไปกราบทูลถามพระพุทธเจ้าเกี่ยวกับพฤติกรรมเหล่านั้นของคนเหล่านี้พระพุทธองค์ก็ตรัสว่าคนที่นั่งหลับเวลาฟังธรรมนี่นะจากก่อนนี้เกิดเป็นงูเหลือมนะครับบ้านห้องบางคนก็ห้องงูเหลือมบางคนก็ห้องงูเหลือมเนาะนะครับเพราะงูเหลือมนี่เป็นอย่างครับหลังจากที่มันกินอาหารเรียบร้อยแล้วมันอิ่มจนท้องมันเต็มแล้วเนี่ยมันก็จะหลับพี่น้องส่วนคนที่พอฟ้าพอดาวจากก่อนนี้เคยเป็นหมอดูเป็นนักพยากรณ์ดวงชะตาราศีคนที่ชอบแย่เปื้อนตลอดเนี่ยจากก่อนนี้เกิดเป็นลิงก็เลยอยู่มาเป็นซุกคนที่แย่คนนั้นคนนี้ทีนี่เป็นคนที่ขีดเขียนดินเล่นก็เกิดเป็นขี้เดือน นะครับดังนั้นส่วนคนที่ฟังธรรมด้วยความเคารพนอบน้อมก็เป็นนักปราชญ์ราชบัณฑิตจิตเปื้อนถึงสถิตตั้งมั่นนะครับฟังธรรมด้วยความเคารพนอบน้อมก็เรียนเชิญเนอบรรดาพระพี่น้องที่มาถึงแล้วจะเลือกเป็นอย่างก็แล้วแต่นะฮะก็ตั้งใจไว้แต่อยู่จะฟังอยู่ทางบ้านอย่างที่ผมเคยบอกว่าอานิสงส์ของการฟังธรรมนั้นได้ฟังเรื่องเก่าได้เล่าเรื่องใหม่ได้หายข้อข้องใจและทำความเห็นได้ถูกต้องและจิตเฮาก็จะผ่องแผ้วยินดีอัตสุตังสุนาติย่อมได้ฟังในสิ่งที่ยังบ่เคยฟังสุตังปริโยทเปติสิ่งใดที่เคยฟังแล้วปิกมาฟังซ้ำแหมนี้ก็จะเข้าใจแจ่มแจ้งแดงแจ๋ชัดเจนยิ่งขึ้นกังขังวิหารติสามารถแก้ข้อข้องใจที่มันอิกขลิกใจก็จะบรรเทาความสงสัยในเรื่องนั้นๆได้ทิฏถิงอุชุงกโรติทำความเห็นให้ถูกต้องตามทำนองคองธรรมสุดท้ายจิตมัสสะปสีทตินะครับจิตใจย่อมผ่องใสคือสะอาดสงบและสว่างเขาเรียกว่าเป็นธรรมัสวรรณใหม่บุญสำเร็จด้วยการตั้งจิตตั้งใจในเวลาฟังธรรมนะครับดังนั้นก็ขออนุโมทนาสาธุการกับบรรดาพ่อแม่พี่น้องทุกคนทุกท่านเนอะที่ได้ตั้งจิตตั้งใจฟังธรรมมหาชาติตั้งแต่กันที่หนึ่งกันทศปรกันทศปรนี้เปิ้นบอกว่าไผ่ได้ฟังแล้วนี่ได้ปูจากันทศปรนี้แล้วก็จะได้รับทรัพย์สมบัตินะครับตามที่ปรารถนาถ้าเป็นไม่ยิงก็จะได้สามีที่เป็นที่ชอบเนื้อเจริญใจพ่อใจก็จะได้ภรรยาที่พึงประสงค์เนาะบ่มีโลก2 ใบ 3 ใบนี่นะครับแล้วก็จะได้ลูกเต้าเข้าปั้นบอกว่าจะเป็นแม่ยิงพ่อใจเป็นคนว่านอนสอนง่ายมีรูปกายงดงามมีความประพฤติดีกิริยาวาจาเรียบร้อยทุกประการนี่อันนี้เป็นกันทศปรกันที่หนึ่งส่วนกันหิมปาน
นะคนใดได้ฟังคนได้ปูจากันหิมปานก็ย่อมได้ในสิ่งที่ปรารถนาทุกประการเมื่อตายไปเรียบร้อยแล้วก็จะได้ไปบังเกิดในสุคติโลกสวรรค์เสวยทิพยสมบัติอันโอฬารมีบริวารแวดล้อมนะบำรุงบำเรออยู่เป็นนิจครั้นจุติคือตายนะลงมาเกิดจากสวรรค์ได้ลงมาเกิดนะก็จะได้บังเกิดในตระกูลคัตติยะมหาศาลหรือว่าตระกูลพราหมณ์มหาศาลอันบริบูรณ์ด้วยทรัพย์สิ่งสลิงคารบริวารนักหนาป่าป้านมีจ้างม้างัวควายรถลาโอ้พาหนะยวดยานเงินทองหับนับประมาณบ่ได้มีความสุขกายสบายใจทุกอิริยาบถเหมือนกับอาจารย์พระมหาประสิทธิ์ว่ายืนเดินนั่งนอนกินดื่มทำพูดคิดนี่มีแต่ความสุขอยู่ตลอดเวลาส่วนกันมาตานขันธ์นะคนใดได้ปูจากันนี้แล้วพูดว่าจะบริบูรณ์ด้วยทรัพย์สินเงินทองแก้วแหวนเงินคำคนใจเนาะญาติสนิทมิตรสหายสัตว์สี่เท้าสัตว์สองเท้าสี่ตีนสองตีนนี่เนาะตายไปแล้วก็จะไปเกิดในสวรรค์ชั้นหกนี่เขาเรียกว่าชะกามาพระจรสวรรค์นะครับมีนางเทพอัปสรแวดล้อมนักหนาปาป้านเสวยสุขในปราสาทแก้ว7ประการอันนี้เป็นกันตานนขันธ์นะครับแล้วก็ใครได้ปูจากันวรรณประเวทนี่ที่เขาติดจบไปแล้วนะท่านมหาเอกพลติดจบไปแล้วนะครับก็จะมีคนมาปูจานะครับกันวรรณประเวทนี้จะได้รับความสุขถึงโลกนี้และโลกหน้าจะได้เป็นบรมกษัตริย์ในชมพูทวีปนะครับเป็นผู้ทรงปรีชาเฉลียวฉลาดนะครับสามารถปราบอริราชศัตรูให้ย่อยยับไปนี่กันวรรณประเวทส่วนกันของท่านอาจารย์พระมหานะครับประสิทธิ์ธรรมพินันโทเจ้าของจตาปีเกิดปีงูใหญ่ปีมะโรงปีสีได้ปูจากันจูชกที่ท่านพระครูวินัยทรบุญญเชษฐ์สันตมโนนะครับจะได้มาเทศนี่นะครับก็จะได้บังเกิดในตระกูลกษัตริย์ประกอบไปด้วยสมบัติอันงดงามมากกว่าคนทั้งหลายนะครับจะเจรจาปราศัยไพเราะสนอโสดก็จะแม้จะได้มีสามีภรรยาบุตรธิดาก็ล้วนแต่เป็นคนที่มีสวดทรงองค์เอียวงดงามนะครับแล้วก็เป็นสุวัจโจเป็นผู้ว่านอนสอนง่ายนี่นะครับอันนี้กันจูชกหรือว่ากันตุจกใครได้ปูจากันจุลพลป่าน้อยเนี่ยป่าน้อยกับแม้จะบังเกิดในภพใดๆก็จะเป็นผู้สมบูรณ์ด้วยทรัพย์สิ่งสลิงคารบริวารพวกพ้องมีอุทยานอันดารดาษไปด้วยดอกไม้หอมตลบอบอวนไปไกลมีสระบุครณีเนาะอันเต็มไปด้วยปฐุมชาติดอกบัวดอกปานโอ้ยงามบัวลอยก็มีคันตายไปแล้วก็จะได้เกิดในนะครับไปเสวยทิพยสมบัติในโลกหน้าสืบไปส่วนกันมหาพลหรือว่ากันป่าใหญ่นะครับคนใดได้ปูจาได้ฟังแล้วก็จะได้เสวยสมบัติในดาวดึงเทวโลกและจะได้ลงมาเกิดเป็นกษัตริย์มหาศาลมีทรัพย์สิ่งสริงคารบริวารพวกพ้องญาติพี่น้องเต็มแน่เต็มหลังนะครับมีอุทยานและสระบุครณีอันเป็นที่ประภาสเป็นผู้บริบูรณ์ด้วยศักดานุภาพเฟื่องฟุ้งขจรกระจายไปทั่วสักการะชมพูทวีปแหมจักจะได้กินอาหารนะครับทิพย์นี่เป็นนิรันดร์อันนี้เป็นกันมหาพลส่วนกันกุมารกันใหญ่กว้างครับคนใดได้ปูจากันกุมารก็จะประสบความสำเร็จในสิ่งที่พึงปรารถนาขันตายลงไปแล้วก็จะได้กำเนิดในสวรรค์ชั้นหกนี่6สวรรค์ชะกมาพจรนี่นะในสมัยที่พระศรีอานหรือว่าพระศรีอริยเมตไตรพระพุทธเจ้าองค์ต่อไปจะได้มาอุบัตินะ
หมู่เฮาเกิดมาเมื่อใดก็จะได้มาปะมาพบศาสนาของพระองค์เด้อจะได้ถือปฏิสนธิในตระกูลใหญ่ตระกูลกษัตริย์พราหมณ์นะครับสคุยเศรษฐีเนาะตลอดจนได้สดับรับฟังพระสัทธรรมเทศนาของพระศรีอานแล้วก็จะได้บรรลุพระอรหันต์นะครับหรือว่าอรหัตตผลพร้อมด้วยปฏิสัมพิทาทั้งสี่ด้วยบุญญาราศีได้อบรมบ่มเอาไว้นี่เป็นกันกุมารนะครับส่วนกันมาทีโอ้ไวสาเนอท่านพระครูวินัยทรบุญเชษฐ์สันตมโนเกาลานนานหลวงมาแล้วนะครับเพิ่นเดินทางไก่กำลังเตรียมงานปล่อยหลวงนะอาจารย์เนาะนะครับกำลังเตรียมงานปล่อยหลวงเนอวัดเนี่ยก็สันทรายนะครับวัดสันทรายห่างดงนี่นะไม่ใช่สันทรายที่ไหนเนอะสันทรายตั้งน้องอย่างก็น้องแก้วเนาะจะห่างดงเจียงใหม่มันแรงมาที่เขาจะได้ฟังเปิ้นเหล่าเจียพ่องกาข้าวห่ำกำจ้อยกำซอมีสปะสเปดวันนี้ได้มาปรากฏจดเจือตัดนาที่นะครับวัดจางกำป่าสร้างเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับให้ติดหนาวลูกเจียงใหม่ห่างดงมาด้วยนี่ เตรียมตัวเรียบร้อยนิมนต์ท่านอาจารย์พระมหาประสิทธิ์ธรรมาภินันโทได้จุดธูปเทียนแห่งครั้งหนึ่งเนื่องจากว่าเป็นวันเกิดนะเป็นปีเกิดไม่ใช่วันเกิดเป็นปีเกิดนะครับของท่านพระคุณเจ้าตัวไผ่ที่เกิดปีนี้ก็ปูจาครับปุ่นนะครับหลายคนหลายท่านเกิดปี 2507 นี่นะครับอยู่ที่กันชูชก75 79พระคาถานะครับสำหรับคนที่เกิดปีมะโรงปีงูใหญ่นะครับวัดพระสิงห์วรมหาวิหารเป็นตัวปึ้งนะครับตอนนี้ท่านพระคุณเจ้าได้ขึ้นธรรมาสน์เป็นที่เรียบร้อยนะครับแล้วก็ท่านอาจารย์พระมหาประสิทธิ์ธรรมาภินันโทก็ได้จุดเทียนนะครับก็ได้ไหว้พระหับสิงแล้วเพราะว่าเทียนมันหมดพอดีพอมันตัดปีเกิดเพื่อนเขาก็ขอนิมนต์เพื่อนได้ไหว้ได้จุดแถมเตื้อนึ่งงูใหญ่เนี่ยเพื่อนว่าปีงูใหญ่นี่นะครับอยู่ที่วัดพระสิงห์นะครับก็เรียกว่าปีสีทัดมานาคาอยู่วัดเปิ้งนาคปากตัวลายจุธาตุที่วัดจีชัดขยายพระสิงห์เนนายเวียงพิงมิ่งแก้วเอาละนะครับวันประเวทกันตังนิติตังปริปุณังสุดเสียงบทเศษบัดนี้ก็มาถึงห้องเหตุจูจะกากันทวนหาจะโดยปู่พี่บากรวมเมียเหี่ยวว่านางเนเสียบ่อยู่จุปู่เท่าไปตายเพื่ออุบายเมียนมปู่เท่าก็มาเยะนะจุมอยู่เมยมาว่ากูปีจักไปแสวงหาข้ายิงใจมาเล่นใจสองหอมันจึงแปลเอาทงกับห่อเขาถือไม่เต้าโกงลังไปโดยหาพระจอมไทยธิราชเพื่อจะขอเอาสองน้อยแนดและบุตรตามีกาทาปอแป
ง79แห่งบาลีขอลูกศิษย์พระมุนีโตนวิเศษนามว่าบุญญเชษฐ์สันตมโนสิทธิพุทโธโตนผ่านแผ่วขึ้นธรรมาสแก้วแล้วเตสแนพามขอปอใส่ละบามกาบเก้าบ่หายแล้วก็ใส่กาบไปแด่หมู่ข้าเจ้าที่ได้ตั้งใจมนิดนองเต้าย้อนมีใจเฝ้าอยู่ได้ฟังธรรมังอนุกัมปิมังปะจังอาราธนังกะโรมาโสนาโตจากเล่าใครจากตืดมหาเวสันดรจะโดกดังซึ่งเคยมีมาแล้วนั้นหลายจอนปูญาตยายมาเถิงบาดโจบานเนยังมี
ศรัทธาวัดจังกรรมตั้งหลายก็บ่อยู่ดอมได้มาต้องทำหลวงธรรมหาจาตุเวสสันดรยังเป็นที่สืบชะตาผู้ที่เกิดปีไหนนั้นนาจากตานไว้ดังได้มีความสุขเลิศนาลาแก่สถากูโหลโคลอาตมาจะกล่าวต่อไปนี้ผู้เกิดปีชั่วใจของได้ยอดเดินไปจากมีสลีโจกใจปนข้อภัยนั่นผูกได้สอบนาสำหรับผู้ที่เกิดปีเป้าสลุงจากบนจากความชั่วจะเกิดมารูปชมงามทำกันที่สามนั้นชื่อว่าตานะขันปีนี้เสือเนื้อเจ้าหาได้ตานไว้แล้วเงินทองจากไหลหลังเข้าโดยมาการได้เสียนั้นชื่อวันปเวทมี57กาถาถ้าปีกระต่ายนั้นกาหรือว่าปีเมาถ้าได้ตาทำหูกนี้แล้วจากได้พ้นจากลูกโลกาหกทวนที่หานั้นมี79พระกาถาทำจูจกาปีงูใหญ่ว่าผู้ใดได้ตานไว้นั้นจะมีเมตตามหานิยมดังพอ
สาวจีเป็นกู้ชีวีของเรือนดังอ่านหามหูกต่อไปนะชื่อว่าจุลโบลผู้ใดได้ตาลาวกับตัวกับตนจะเป็นมงคลโยกใจบอดน้อยเป็นธรรมเจตาปีเกิดงูน้อยปากเมื่อประโยชน์ช่วยบวชฐานลงธรรมต่อไปนั้นชื่อว่ามหาปุณกันภูกละผู้ใดได้ตานเหมือนอยู่วิมานภาศาสแก้วจากมีความสุขใสผ่องแผ้วเริดเรื่องงามหกที่แปดนั้นชื่อว่ากุมารบัลกันว่าเป็นธรรมประจำปีแปะเนื้อเจ้าผู้ใดได้ตานธรรมหกนี้แล้วว่าจะได้อานิสงส์อาจนับบทได้เลยนะหกเตกานะชื่อมาทีโสกาผู้ใดตานไว้นั้นนะจากพ้นจากความโศกาโศกเศร้าเหตุธรรมประจำปีศาจนาแล้วจากพ้นจากข้อหมู่ภัยหกที่สิบนั้นเป็นธรรมชะตาปีไก่นั้นนาสักกะบันว่าจากได้เข้าของเงินทองเหล่านี้โชคลาภมาใจดีจากได้ลาภยศที่สมศักดิ์ศรีปางเมื่ออินตาคุณนางมาดีแก่เวทสันดรเจ้าการได้เสเบ็ดนอนแล้วจื้อมหาราชลุงลวงลอยผู้ใดได้ตานทำหกเนียแล้วจากได้สิ่งที่สมใจดังพญาสีสนใจไทยเอาสองล้านนอนน้อยหาฐานะเป็นนายลอย
จะได้เป็นเถิงในพานหกที่12นั้นและชื่อว่าสักติกันความสำเร็จกู้อันจะเกิดไปเป็นดังทำหกนี้นั้นละเป็นน้ำเพิ่งปีกุลผู้ใดได้ตาแล้วสมบัติมั่งมูลอุดหนุนกุศลผลบุญมีแม่บ่อนน้อยทางยิ่งใจป้อนนานป้อนน้อยอยากจะได้สุขใจกูเยืองกูหกที่13นั้นและชื่อว่าละครกันปางเมื่อประเวทสันดรกับคืนแห่งห้องจากได้เปื้อนปองกูสิ่งใดเข้าของสิ่งทราบจากได้สมใจบ่มีโลกภัยมาเบียดกายมีลูกหลานสายจากสอนอยู่ด้วยวังกามขอนิทรงธรรมหาจากนี้จุงได้รับเหมือนกันถึงบอกว่าคนฟังนั่งอยู่ที่วัดจางกามและฟังถ่ายทอดสดวิทยุที่อยู่ต่างบ้านขอมีจิตใจเจยบานเหมือนกันจูงคนขอได้รับอาเนโสสมเจตนาจูคนก็มีวันนั้นแลนะนะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ
ตากะลิงกะลันเตตุนาวิตาพรามนากามวะเสจูจักโกนาบาปามโนพิงขาจาลิยากะหาปนาสดังลาปิตวาเอกาสมิงพามมาเนกุเลทาเปตัวปันนาตานังปัลลิเยนาทายากาโตติลำดำธรรมเทศนามาถึงจูจางกากันต้วนที่หาส่วนว่ามหากษัตริย์ตั้งสี่พระองค์พ่อแม่ลูกออกไปปลูกสร้างเป็นเลเสอยู่ในวังคิลีป่าไม้ในกาลเมื่อใดตาในกาลนั้นยังมีพามบูดึงชื่อว่าจุงจางกาอยู่ในสาวัตเทนกลาเมืองใหญ่ไฟผู้ไม่เกหาเสียผู้ขาเครื่องบริโภคเป็นทุกโศกเศร้าโศกเดินมาถึงลัทธาเมืองกาลลิงกาลาลาก็มาสร้างกาวาดในบ้านนั้นชื่อตุนาวิทางกามาอินติวุนตาปากาเลนะก็มีด้วยภาการดังกล่าวมานี่แลฟังละฟังเต้นนาปอออกไม่ออกศรัทธาทั้งหลายล่มดำธรรมตือสันนามาถึงผูกดวนหาลำดับมาถึงเผาก็บ่เหือไปหาอุ้ยตือก็บ่ปันไปหาอุ้ยจันก็กูไปหาอุ้ยบัวก็บดได้หอยก็บ่ฮือมันเกิดเพราะมันมีปัญหาลำดับธรรมเทศนามาถึงผูกทวนห้าได้เกินหัวไปก่อนละขึ้นเสียงใหญ่จะดีเดี๋ยวนี้เสียงออกหูดังละมะผู้พามนี่ก็ตั้งเสียงใหญ่จัดดีเข้าน้อยลงขนาดเจสีวะนี่แม่ย่ำมานั่งตั้งหน้าไปเฮาก็ไข่หันหน้าเหมือนกันลูกพออยู่กันเนี่ยตั้งหลังกุ้มล้ำเหลือมาถึงการร่วนห้าการจูจักะปู่พามเท่าปีนี้มาเป็นปีที่3ปีนี้มาศาลาใหม่นี่เหมาะด่าแม่ด่าปีแล้วเอาหน้าวิหารปีนี้มาศาลาบาทพระนี่มี108 องค์เนาะมาถึงการร่วนที่5ชื่อว่าการจูจักะหรือว่าการจูจกปู่พามนี่เป็นปู่พามนี่มันเป็นคนขี้ขอพระขอเกิดกับไผ่ก็มาได้เกิดเมืองมนุษย์ก็มาได้เกิดที่ไหนก็มาได้ศรัทธาญาติโยมทุกท่านเปิ้นถึงว่าจูจักะธรรมะก้อนไก่กันจูจกได้79 กาถาพามเท่าจูจกวันนี้พกนี้นากู้คัดศาสดาเดิมมาว่าอันสืบสาวเรื่องราวมันยาวบ่สั้นมีความผูกพันห้างเหือเกิดมากู้หนคนละเผาเจื้อพักไซไฟเอื้อกู้ยามปู่พามจูจกเงินงกปุ่มลามหุ่นแห้งบ่งามแต่มันมีเงินเนื้อเจ้าปู่พามนี่มันหุ่นบ่งามแต่ว่ามันมีเงินนะท่ามันมีเงินจากอย่างเพราะปู่พามมันเป็นคนขี้ขอไปปะไผ่ที่ไหนมั่งขอบดมาจ้างกำนี่มันก็จะขอมาได้5ก็เอา10มาได้10ก็เอา20นิสัยปู่พามนี่เป็นคนขี้ขออีกเพราะฉะนั้นปู่พามนี่มันเป็นคนมีเงินเนื้อเจ้าเป็นคนขี้ขอมันไปขอเข้าได้ก็เอาเงินมันฝากไว้กับเปื่อนบ้านมันเป็นคนตุกไร
หลายปีก็พามได้หายไปเกิดว่าตายแล้วบ่ได้ตั้งใจเอาเงินจ่ายไปจนซ้ำจนเสี่ยงปู่พามปิกมาหน้ามองมนเมี่ยงเงินมดก็หมู่มึงต้องใจเอาเงินคืนมาตีข้าฝากไว้ถ้าว่าบ่ได้หันดีขอเตอะพรามอย่าเครื่องขี่ลูกสาวข้ามียังเป็นสาวน้อยว่าจูโจกนาจะได้เศร้าส้อยถ้าเถอเงินจ่ายไปจนหมดอมิตตานั่นนาสาวสดลูกสาวเปื้อนหั่นยังมีฮือไปหับใจอย่าได้โศกีลูกข้านั่นดีหูกุลว่าอันปัดกวาดบ้านเฮือนบ่ฮืออยากกันฮือลูกข้ามันหับใจดีใจล้นหลามปู่พามขี้ไล่ที่ได้เมียน้อยคนงามคนหมู่บ้านนั้นเล่าลือล้นหลามจูจกเมียงามหน้าข่อยแต่ใบเมียพามทั้งหลายเดือดร้อนฮ้อนไม่สามีเขาไปออกนักว่าเมียปู่พามหน้าตาหน้าฮักหูจักการบ้านการจองปฏิบัติหัวนั้นบ่มีสองไผได้ครอบครองเป็นบุญบ่น้อยอมิตตานั้นนาเศร้าส้อยมีคนมาคอยต้าน้ำเมียพามทั้งหลายมากมายเจนล้ำมาลุ่มด่าย่อตึงวันว่าเหงาว่าเสอะตามึงบ่หันปู่พามตัวมันห้องบางงามแต่ใบหน้าจังแต่นาอย่ามาอยู่ใกล้มันหมู่จันไรผียักษ์หัวกูลงใดในตัวมึงนักตักน้ำฮะหน้าสกรรมเกิดมาจากนี้เป็นเวรเป็นกรรมก็นำความในก็ไปบอกพามเท่าปู่พามนี่เป็นคนที่ขออู้ไปถึงตอนตะกี้ยมมันขอจน ได้เงินได้ทองเนี่ยเอาไปฝากไว้กับเพื่อนของมันซึ่งเป็นสองผัวเมียแล้วมีลูกสาวงามอยู่คนชื่อว่านางอมิตดามันให้หามาไปขอมาได้จะได้ก็เอาเงินนี่ไปฝากไว้โจรมันนี่เตียวขอทานไปหมูถ้ายังลูกยังไม่กับพดป่าซางไปคนยังไม่ก็ขึ้นว่าปู่พามนี่ไปหลายปีขึ้นว่าตายละโยมเพราะปู่พามเท่าแล้วลูกเงินที่มันเอาไปฝากไว้นั่นคนที่ห้ามฝากเพื่อนปู่พามก็คือว่าปู่พามตายละเหมือนเฮาเนี่ยกะมีคนเอาเงินมาฝากทำไปได้เป็น10 ปีละเขาจะเอาไปใจก็เขาคิดว่ามันตายละก็เลยเอาเงินเนี่ยไปจ่ายจนเสี่ยงจนหมดเอาจ่ายมือซื้อกินถึงวันปรากฏว่าบอกกองว่าจ่ายมือซื้อกินจนเงินนี่เสี่ยงหมดลึงเงินนี่เสี่ยงหมดลึงอยู่มาวันดีคืนดีปรากฏว่าปู่พามนี่ปิกมาบ้านก็เลยมาหาเพื่อนเนี่ยว่า สูเงินข้าที่ข้าฝากไว้น่ะมีไหนข้าต้องการที่เอาไปใจแล้วนะเมื่อเพื่อนได้ยินดังอันก็ปรากฏว่าโอ้ปู่พามข้าก็นึกว่าสูนี่ตายไปแล้ว สูนี่ก็ยังปิกมาบ้านอยู่เนาะเอาบอกเงินทองเงินคำที่สูฝากข้าไว้นะข้าใจเอาจ่ายหมดละข้าก็มีอยากจะไปเสาะไปหาที่ไหนมาใช้สูก็ทำมีละแต่ข้ามีลูกสาวอยู่คนหนึ่งมันเป็นสาวแท้ๆนะปู่พามชื่อว่านางอมิตดาจะยกคือปู่พามมองก่อนปู่พามโมไข่หัว หันข้ามงามมีข้าจะได้เมียงามนู่นี่ด่านางอมิตดานี่เป็นคนงามลูกพามดีใจพึงมาได้เงินก็ได้ลูกสาวไว้เป็นเมียเขาละดีอกดีใจปู่พามดีใจที่ได้เมียสาวปู่พามนี่ก็ อยู่บ้านแปลงเฮือนตาทาญาติโยมบ้านปู่พามนี่มันใช่หลังใหญ่หลังสูงหลังใหญ่หลังใดนะปู่พามนี่บ้านมันจะหานักหานาอย่างบ้านปู่พามนี่เพื่อนบอกว่า มีเสา4 ต้นนะบ้านปู่พามนี่มีเสา4 ต้นมาว่าไม้ก็ไม่ใช่ว่าไม้ดีนะเอาไม้แปลงนะ
เอาไม้บงไม้ช้างนี่แปลงเสาหรอบ้านปูพามเนี่ยมาเป็นนั้นนะปูพาม ได้นางอมิตตาจะเอาไปอยู่บ้านตัวปูพามก็บอกคือกับพ่อกับแม่ของนางอมิตตาปูพามมันเป็นคนเจ้าเล่ห์เป็นคนอู้ดีลูกมีวาทศิลป์มีคารลมคมคายปูพามนี่บอกว่าน้องไปอยู่กับอ้ายเถอะรับรองว่าไปอยู่กับอ้ายเลี้ยงน้องได้สบายมากน้องอยากกินอันใดอ้ายจะหามาฮื้อของบ้านอ้ายนะมีเปลือกน้องนะเสียงรอใส่ป่อใส่แม่ใส่นางอมิตตาเพื่อหลอกล่อเอานางอมิตตาไปอยู่ด้วยบอกว่าบ้านอ้ายนี่โทรู้น้อง วิจิตรอลังการงามอยากกินอันใดมีเปลือกของกินบ้านอ้ายอะไรอย่างของว่าง ผู้พาว่าของว่างมีเปลือกของกินบ้านอ้ายนางอมิตตาก็ผู้พามก็ซุยเป้านางอมิตตาจะเอาไปเป็นเมียละกับพ่อกับแม่พ่อแม่นี่มีปัญหานะเพราะว่าเอาเงินผู้พามไปใจจนมดจนเสี่ยงจำเป็นได้ยกลูกสาวหื้อแต่ว่านางอมิตตามาหันผู้พามเท่านี่ใจหนึ่งก็ยังบ่ใครไปแต่ด้วยดีว่าพ่อกับแม่นะเอาเงินของผู้พามไปใจมดเสียแล้วจำเป็นจะต้องได้ตอบแทนคุณเข้าคุณน้ำของพ่อของแม่ก็คือยกนางอมิตตาเนี่ยไปเป็นเมียของผู้พาม ผู้พามก็ซุยแหละซุยมีอันใดก็มดนะปะตุกปะเสียงกำมีอย่างใดเล่เหลี่ยมมีจะได้ซุยเอาจุนางอมิตตานี่ใจอ่อนซุยเอาจุนางอมิตตานี่ จนใจอ่อนเพราะว่าผู้พามนี่เปิ้นบอกว่าบ้านอ้ายนี่สบายมากน้องบ้านอ้ายสบายมากเพราะว่าอ้ายนี่เอาฟ้าเป็นมุ้งเอายุงเป็นเปื้อนน้องผู้พามนี่เอาฟ้าเป็นมุ้งเอายุงเป็นเปื้อนเพราะบ้านมันมีอย่างดูเสาซีต้นยังเป็นไม้บัวแม่ฟ้าก็มีหืมก็มีลมเข้าทั้งสี่ทิศสี่ทางอย่างหน้าหนาวเร็วนี่ก็ปวดท้องนอนงอก็ง่องกับบ้านผู้พามในมันจูนางอมิตตาว่าพอเตอะบ้านอายมีกู้ยังเครื่องอำนวยความสะดวกมีกู้ยังน้องอายุด้วยอายเถอะนางอมิตตาตกลงโปร่งใจ เอาละอายนี่ถ้าจะมีเงินแต่ลงคาลมผู้พามก็จำเป็นจะย้ายไปอยู่กับผู้พามที่เมืองกะลิงกะลาดกุแหละเพราะว่าเมืองกะลิงกะลาดนี่เป็นเมืองที่แห้งแล้งลูกน้ำก็มีจะตักจะต่ำเข้าอย่างต้องไปลู่กันที่ต้าน้ำปู่พามนี่ก็เอานางอมิตตาปิกคืนสู่เมืองกะลิงกะลาดไปอยู่โดยเป็นกู้หัวตัวเมียกันมาขอว่านางอมิตตาไปถึงบ้านปู่พามก็จี้พอไอ้ มาด้วยกันก็ได้เป็นเกิงวันแล้วนะบ้านอ้ายมีไหนเดียวเนี่ยบอกเนี่ยลายวัดจ้างกำเนี่ยหลังกำแพงเนี่ยบ้านอ้ายหมดเนี่ยพอบ้านหลังงามๆเนี่ยหลังวิหารวัดจ้างกำนั่นน่ะบ้านอ้ายนางอมิตตาว่าโอ้บ้านมันหลังใหญ่แท้ๆด่าพอดูเป็นบ้านไม่ซักหลังบันเละบันเล่นปู่พามเล่าไข้หัว เนี่ยบ้านอ้ายเตียวไปหำหน่อยมันใจสักกรรมตูบมันอยู่ลับหลังหลังบ้านหลังวัดวิหารวัดจ้างกำแท้บ้านปู่พามเป็นตูบเสาสี่ต้นเนี่ยแน่นางอมิตตามาจ้างเนี่ยใด ก็เลยจำเป็นละได้มาโดยปู่พามละจำเป็นนึกว่าปู่พามนี่มันมีเงินก็จำเป็นที่ต้องอยู่กับปู่พามละเพราะบอกบ้านปู่พามนั่นมันเป็นไม้แปลงเฮียนไม้เฮียโดลาฟังเต้นนาขึ้นว่าบ้านปู่พามนี้กามันเป็นเมืองแห่งแล้งเป็นเมืองกาลลิงละกาลาลาไม่ก็บ่เมอันยังก็บำไม่ขนาดเอาขี้งัวขี้ควายมาแป่งลัวดู
ขนาดแปลงหลัวนึ่งเข้าเอาขี้งัวขี้ควายตากแห้งมาแบ่งหลัวบ้านปู่พามมันตุกมันมีอังแท้นะเอาขี้งัวขี้ควายมาแปลงหลัวมันก็ไปแปลงเฮียสี่สาวเนาะแยงมาขึ้นแก่งห่างก็ไวแมวคุณก็ไอก็เสื่อมท้องคำลอยเฮากันหน้าปนาบ่มมีที่ซ่อนที่ไฟเลยเอาไปฝากไว้กับมาบ่แม่ของนางอามิตานั้นนาก็ย้อนว่าบ้านปู่พามมันเป็นบ้านที่มันสมบูรณ์แบบย้อนว่าบ้านปู่พามมันมีเสาสี่ต้นฝาถืมยังกับมีเจ้าเงินเอาคำไปไว้ได้กับเจ้าตะวันหันมัดมีอย่างมาเกิ้งมาบังนางมิตรดาก็ว่าโอ้เกิดมาเป็นเมียปู่พามมาตุกแตะตุกว่าปู่พามก็จำเป็นนะน้ำใจน้ำกินน้ำอาบก็มีถามปู่พามน้ำกินน้ำใจน้ำอาบมีไหนบ้องปู่พามก็เลยบอกว่าปุ้นให้น้องจะไปตักน้ำต้องไปต้าน้ำของหมู่บ้านปุ้นต้องไปเลี้ยงคิวกันเข้านะนางอมิตดาด้วยความที่เป็นคนที่ทำหน้าที่ก็ทำหน้าที่ดีที่สุดจำเป็นที่ไปตักน้ำล่ะมาไว้บ้านไว้จองไว้ฮื้อปู่พามอาบไว้ฮื้อปู่พามกินนางมิตรดาปู่พามก็แต่งเครื่องไว้การน้ำคู่คือนางมิตรดาไปหาบน้ำมานางมิตรดานี่เป็นคนงามหนูโยมงามหนึ่งโยมเนี่ยงามอย่างเดียวกันเนี่ยนางมิตรดานะงามป่าก็ว่าไปตักน้ำที่ต้าน้ำนี่เมียปู่พามทั้งหลายในเมืองกะลิงกะลาดนั่นเกิดความมาพอใจเพราะอะไรอย่างเพราะผัวของนางทั้งหลายที่ในเมืองกะลิงกะลาดไปมักเมาเมียปู่พามเหี่ยมดกองว่านางมิตรดาไปตักน้ำผัวของ ปู่พามเนี่ยผัวพามที่ว่าเมียพามเนี่ยพามก็จายในเมืองกะลิงกะลาดไปพกพอนางอมิตรดาตักน้ำอาบน้ำมดติตาน้ำมาได้การได้งานหนึ่งสักอย่างเมียพามทั้งหลายก็เลยโคตรแหละจ้างเนี่ยได้ก็เลยไปจี้หน้าด่านางอมิตรดาเป็นตามึงนะอมิตรดาเกิดมางหามกอกหัวกูเลยมาหลงมดมาอยู่มาพกพอมึงอาบน้ำนี่ถึงวันหนึ่งวันตักน้ำดำเข้าเขาก็มาลักพกพอมึงมาได้การได้งานอย่างสักอย่างหมู่เมียพามทั้งหลายนั้นปากันด่านางอมิตรดาจี้หน้าด่าพ่องว่าพ่องด่าอย่าได้ก็มีชาติเสียเสียด่าเสียหายจุนางอมิตรดานี่ฮับได้ให้ปิกบ้านน้ำคุไม่การเอาสักอย่างให้ปิกบ้านไปหาปู่พามให้ไปถึงปากประตูบ้านปู่พามว่าน้องเป็นอย่างให้อย่างน้องอยากกินอย่างกะแล้วไอ้จะเสาะหามาบ่ใจนะไอ้นางมิตรตาให้ปู่พามถามน้องเป็นอย่างน้องใครได้อย่างบอกไงนางมิตรตาให้ดิกจนปู่พามซุยถามว่าน้องเป็นอย่างก็ก้อยอู้ก้อยจ่าจะมาให้บอกเพิ่งไอ้ก็ได้รู้นางก็เล่าว่าน้องอยู่มาได้ละเนอะมาเร็วนี้อยู่จะได้ถึงได้ละจำเป็นจะต้องปิกบ้านปิกจองเพราะว่าเมียปู่พามทั้งหลายในเมืองกะลิงกะลาดนี่เขามาจี้หน้าด่าน้องว่าน้องนี่งามกว่าเขาเกิดมางามกว่าเขาผัวเขามาหลงมาฮักเมามาเป็นการเป็นงานถึงวันนี่ผัวเขามาได้การได้งานสักอย่างเขามาจี้หน้าด่าไล่น้องนี่ปู่พามว่าถ้าว่าจะฮื้อเนี่ยอย่าได้จะฮื้อเนี่ยอย่าได้บ่เดียวนี่จะฮื้ออ้ายเนี่ยใหญ่น้องฮื้อน้องก็ก้อยอู้ก็ก้อยจ่ากำอ้ายปู่พามแปลงเสียงรอใส่นางอมิตรดานางอมิตรดาว่าเอาอีถ้าอ้ายใครฮื้อน้องอยู่กับอ้ายเนี่ยฮื้ออ้ายไปเสาะคนใจมาฮื้อน้องไปฮื้ออ้ายไปเสาะคนใจมาอยู่เป็นกู้น้องไป ผ
ผู้พามก็นอนกึดจ้างเนี่ยใหญ่ เขาจะไปหาไผ่ที่ไหนมาเป็นคนใจคือกับเมียเฮาคือกับนางอมิตตานางอมิตตานี่หูแล้วว่าพระเวสสันดรนี่ปั้มเปงบารมีธรรมอยู่ในป่ามีกันหาจารีมีลูกกันหาจารีแล้วก็นางมัทีอยู่ฮับใจนางอมิตตาก็เลยบอกปู่พามว่าพระเวสสันดรเนี่ยอยู่ในป่าคีรีเขาวงกฏบุตรตาลมดมีจ้างตาลจ้างมีม้าตาลม้ามีราชลุดก็ยังตาลราชลุดมีเมียก็ยังตาลเมียนะพวกนั้นพระเวสสันดรนี่ตาลมดเพราะนั้นข้าจะบอกคือสู่ผู้พามสู่ไปพอไปขอเอากับพระเวสสันดรก็ได้ไปขอกันหาจารีมาคือข้าก็ได้ผู้พามว่าอันกาสู่อันข้าก็จะไปขอกันหาจารีมาเป็นคนใจกระสูว่าได้ดังอันโยมนางอมิตตาก็เลยอย่างห่อเข้าห่อน้ำมือปู่พามนี่เดินทางเข้าสู่ป่าไม้ดงหนาป่าคาดงนี้เพื่อไปขอกันหาจารีเพื่อไปขอกันหาจารีนะนางอมิตตานี่ก็ห่อเข้าห่อน้ำใส่บอกไม้สมัยละก่อนนี่มันมีถุงยางเช่าย่ำเดียวไอ้ลูกห่อเข้าใส่บอกไม้ ห่ออย่างก่อนนางอมิตตานี่ห่อป่าสลากแห้งตัวเดียวใช่บอกไม้คือปู่พามปู่พามห่อเข้าห่อน้ำมือปู่พามเอาป่าสลากแห้งใส่บอกไม้คือปู่พามสปายเข้าป่าไปเสาะไปขอเอากันหาจารีเมื่อได้เตรียมเข้าของเงินทองเข้าของเครื่องใจคือปู่พามเสร็จปู่พามนี่จะลานางอมิตตาเข้าดงป่าไม้ละลูกโยม ท่านทั้งหลายท่านผู้ฟังที่ฟังอยู่ดังบ้านปู่พามนี่จะลาเมียเข้าสู่ป่าไม้ดงหนาป่าคาดงทีละ ปู่พามก็เลยจะลาเมียอันเป็นที่ฮักแล้วก็เมียที่งามปู่พามมันลาว่าใดโยมมุกอ่ะปู่พามมันลาเมียว่าไรมันบอกว่าแก้วตาหันมาฟังพี่จะบอกเจ้าจงตั้งใจฟังไว้ให้ดีความรักที่พี่มอบไว้ให้นี้เป็นอย่างก้าทายทอดโสดาอันนี้ปู่พามห้องนะแจ้ห้องปู่พามมันเป็นคนสั่งลาเมียมันแก้มนี่อย่าให้ใครมาจับแม่มือนี่อย่าให้ใครลูบคำแทนน่ะปู่พามสั่งนางอมิตตาไว้ฟังอยู่ทางบ้านที่ว่ากันเหนือนี่ปู่พามเป็นคนสั่งลาเมียมันจะเข้าป่าไหมมองว่าปู่พามสั่งเมียมันเรียบร้อยแล้วปู่พามจะเข้าสู่ป่าไม้ดงหนาป่าคาดงขี่ปู่พามก็สปายบอกไม้เข้าสู่ป่าไม้ไปตะกี้ลงโลดมาย่ำตันเข้ามานี่นะกันที่กันจุลโปนมารออะไรแม่มันก็เลยมันดักใจเขาเนี่ยจะเล่านักเงาไปมันปีแล้วมันได้นะเปิดประตูรถปั๊มจูโจกแล้วละกะ โอ้กำลังมาถึงว่าเดียวเนี่ยเนาะ ปู่พามนี่ก็เลยสปายบอกไม้นี่เข้าสู่ป่าเพื่อจะไปขอกันหาจารีแต่ว่าก่อนที่จะไปเข้าโรงป่าไม้นั้นเดี๋ยวกันจุลปนเพื่อนที่จะฟังว่าไปปะอย่างบอกแต่ว่าก่อนที่ปู่พามเข้าโรงป่าไม้นี่มันก็ไปปะตึงพานเจตบุตรพานเจตบุตรนี่เป็นคนรักษาป่ารักษาประตูป่าบ่ฮื้อไผ่ที่ไปรบกวนพระเวสสันดรเอาโยนย่อว่าปู่พามนี่หัวมันดีเพราะนานเจสีมันบอกพามเจตบุตรว่าเฮาเนี่ยจะมานิมนต์พระเวสสันดรไปฮับราชสมบัติเนี่ยเจ้าเมืองเนี่ยบอกคือข้าเอาราชสารในบอกไหมซอยป่าสลากแห้งในบอกไหมขันลุกหาว่าเป็นราชสารจากเมืองเจ้าเมืองเอามาขอพระเวสสันดรปิกคืนสู่เมือง
ผู้พามเรานี่มันลวกเจพานเจตบุตรนี่ยังอินดูเลี้ยงดูปู่เสียเสาะหาน้ำเพิงถลายคำเอาจีนตากแดดผสมน้ำเพิงฮื้อปู่พามเท่ากินพอปัดปู่สลีที่นอนฮื้อปู่พามนอนพักกับพานเจตบุตรนำคืนฮื้อพักพอพานเจตบุตรนี่ยังใจดียังจะไปมัดหมา32 ตัวเห็นไหมปู่พามไม่จุได้จุดีนะก่อนที่มันจะไปพรานเจตบุตรนี่หมานี่ก็ไล่เข้าปู่พามนี่ขนาดละในป่านั่นปู่พามนี่ตะยะต่างอย่างขึ้นเก้าไม้วิดเก้าไม้ขึ้นเก้าไม้ลงเก้าไม้จนหูระใดละจนสุดท้ายปู่พานเจตบุตรนี่ ได้จุได้สุยว่าข้านี่จะมาขอพระเวสสันดรไปคืนสู่เมืองเพื่อห้าราชสมบัติข้าได้ห้าราชสารมาขอพานเจตบุตรไปส่งข้าจี้หนทางบอกที่อยู่พระเวสสันดรข้าได้ก่อนในขณะนั้นพานเจตบุตรลงเชื่อลงกำอู้ปู่พามก็เลยจะมัดหมาแหละใช่ไหมมัดหมาเลยจบมาเนอะโบราณวันนี้นะจุลโบนมารอฮันละนะปีนี้เอานักได้เฮ้ยยามนั้นนาพานเจตบุตรอันเป็นนายฮักสาบดูบานายมีมา32 ตัวหากเป็นบริวารมาตั้งหลายก็เอากันมาเวทล้อมเลยเราให้เราเฮาหอมเฮาเราเก่ากว่าตายเมื่อพามีลายเรื่องไว้32ก็เลยไล่บุกหน้าบุกหลังตัวหนึ่งชื่อว่ามาปูแก้วห่างเกตมันติดบุกหน้ามันเป็นมาเป็นกาเคยคบตัวหนึ่งชื่อปูตูบตัวหนึ่งชื่อปูตาบตัวหนึ่งชื่อปูแดงหยับหากินตัวหนึ่งชื่อปูดำมอยห่างปุกข้างไปตัวป่าเสียงตัวป่าลอยเทตัวหนึ่งชื่อไอหูลีห่างดอกตัวหนึ่งชื่อปูตอกมันจางซอกได้ล้อมหล่อนหันสันมามันย่อมไล่กันเข้าไกลเปล่าเปิบเอาตัวหนึ่งชื่อว่าดาวสละเด่นแม่นลงป่าได้7 วันมันก็ขึ้นมาลอดตัวหนึ่งชื่อผู้ชื่อผู้ว่าหยวงแห่งการมันหุ่มจังซอมลอยตัวหนึ่งชื่อผู้ดำมอยมาเก่ามันจังเฮาหาแลนตัวหนึ่งชื่อผู้แปงดำบนบุเก้าหวกดุลามตัวหนึ่งชื่อผู้แห่งหลังแงเต้นพับจอดมัดคาตัวหนึ่งชื่อตำหามาใหญ่เท่าแล้วไปลอยแรงตัวหนึ่งชื่อปูแปงหุ่มเฮาตัวหนึ่งชื่อปูเป่าใจกัดตัวหนึ่งชื่อปูปัดใส่สอยห้อยคอนางเป็นมารำแห่งดอยหันบามเท่าถอยเลยบุกไว้เข้าใกล้เปิดป่าเอาตัวหนึ่งชื่อปูขอดหัวแหวนตัวหนึ่งชื่อปูตาแล้วแม่นกาเกือมันยอมไล่เนื้อติดกายมันเฮาอันใดย่อมโคมยอมกาบอ่านกันใดกาบแล้วก็บ่สวะบ่วางเอาผ้างางกลางก็จิ้งออกตัวหนึ่งชื่อว่าปูตอกตับกวางหูหางมันสิกยำย่อยกันเจ้ามันปล่อยก็เล่นไล่เนื้อแก่นตัวกายตัวหนึ่งชื่อว่าอีใจไฟมันหันอันใดก็คบหยาบเล่นกันกับยามเดียวตัวหนึ่งชื่อว่าไอซับเหลวจึงเล่นแก่นหูหอยกอยหูตาเจ้ามันเรียกตัวหนึ่งชื่อว่าไอขาเล็กตีนเต้าหาง
หากเป็นมาเท่าแต่เดิมมาเล่งมากะก่อยแม่น่ะใจรู้แก่นหนตางผ่านลวกเล่ยางสาปายแจกหบกับแบกตกดอยตัวหนึ่งชื่อว่าอีดำมอยหมุนหม้อเป็นมาหอแต่หลังมาตัวหนึ่งชื่อว่ามณีกาหางการหันหมู่มันและเมงไตตามเล็งซับตามมาเสียงลางหลับไล่กันกับติ้งตายตัวหนึ่งชื่อว่าไอ้ขาลายแข้งเต้าหากเป็นมาเท่าถอยลอยแรงเจ้ามันแปลงเลี้ยงวอยกับหัวกันได้มันหันอันได้แล้วก็บอกไว้กันกับบ่ได้บอกวางตัวหนึ่งชื่อว่าไอ้ขังยางมาเก่าเจ้ามันหักเต้าสะมือใจมันได้ไปบ่เปล่าตีนมันย้ำเต่าปากมันเห่าหาแลนตามันแงนหาหังพึงหังหอกหางมันสุกซอกเขาหูหนูหูมันฟังเจ้ามันเรียก หูมันฟังเจ้ามันเรียกว่าโอ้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 ตัวหนึ่งชื่อว่าปูตาบงูหมาหมุนตัวหนึ่งชื่อว่าก้นห่างจิตหันอันใดย่อมไล่ตินเลยไล่กันหันไก่ย่อมกันกาบฮือตายตัวหนึ่งชื่อว่าแสนตาบวมตัวหนึ่งชื่อว่าแสนตาบงไววาวัดตัวหนึ่งชื่อว่าสายฟ้าฟาดธรณีหมู่มามี30 ตัวก็มาละวงเวทล้อมหอมล้อมปู่พามเท่าเล่าเก่ากัวตายก็ตะกุยตะกายขึ้นเก่าไม้ยามนั้นพรามเจตบุตรยามนั้นพรามเจตบุตรก็ยังได้บอกไว้ว่าหันมา32 ตัวเฮามาพอโอ้พอปู่พามนี่จะว่าลิงก็มาใจจะว่าก้างก็มาใจเป็นแมงอะอย่างตะยะต่างย่างขึ้นเขาไม่ปู่พามนี่มันกลัวหมา กลัวหมา32 ตัวพามเจตบุตรวิดขึ้นเก้าไม้ขึ้นเก้าไม้กลางปางย่างขึ้นเก้าไม้หัวตะยะต่างย่างโสดไปใส่กิ่งไม้แห้งตะย่ำจันได้ขึ้นเกาะว้าทุ่มปูปามหยวดังตุ๊บมา32 ตัวไล่เห่าปูปามมาไล่เห่าวะกลัวปูปามเอาไม้เต้ามันวักไปทางหลังเอาไม้เต้าวักไปทางหลังสัวใส่หูดังหมาน้อยโดนใส่หูดังหมาน้อย หมาน้อยมันสะดุ้งมาเต้าปู่พามก็ล่นไปหาพามเจตบุตรพามเจตบุตรล่นมาบอกปู่พามว่านี่ล่ะข้าเนี่ยเป็นตัวแทนของพญาเจ้าเมืองของพระเจ้ากรุงสนใจเนี่ยคือข้าเอาบอกคือเอาราชสารเนี่ยมาทูลกับพระเวสสันดรคือปิกคืนสู่เมืองพามเจตบุตรหันดังอันอย่างที่บอกไปว่าเชื่อกับปู่พามก็เลยจำเป็นจะต้องได้มัดมา32 ตัวไว้บอกกองว่าพานเจตบุตรลงเชื่อมัดมา32 ตัวนี้ไว้แล้วเลยชี้โหนทางบอกคือกับปู่พามเข้าสู่ป่าไม้ไปสู่ที่อยู่ของพระเวสสันดรแต่ว่าจะจี้ไปจะเข้าป่าไม้อย่าปะมาปะน้องไปฟังกันวันที่6ชื่อว่ากันจุลปนมุนเนอะวันนี้มาถึงช่วงตายแล้วสถาปีนี้เป็นปีที่3แล้วนะมาวัดจ้างกรรมปีนั้นมาปะพวกนั้น74เหมือนกันนะปีนี้ก็มาปะปีแล้วครูอ้วนเนาะปีแล้วพวกนั้นก็มารู้เนาะ2 คน วันนี้ถ้าถึงช่วงปลายของ
จูจกจะเข้าสู่การร่วนที่6โซนานโตฮอนโตสัทธาตังลาตั้งหญิงและชายที่มาฟังเทศน์มหาจารย์แก้วเพื่อเป็นตีแล้วได้อานิสงส์เหมือนกันจูคนขออานิสงส์กันจูจกในแล้วว่าจุ้งเป็นภาลวะปัจจัยปกห่มเกศาใส่เก้าเฮือหมู่เฮาเตียฟังอยู่ที่วัดจังกำและฟังติดตามอยู่ทางวิทยุขึ้น104ของวัดฝ่ายหินเหมือนกันจู้ผู้ขอเทวดามารวมมารู้ปันโจกงับใจงามขอสุขสามภากานมีนิพพานเป็นที่แล้วเธอวิมานแก้วเกิดว่ายอดอมดามาเนลาปานเหมือนกันจูคนก็มีวานนั้นแลนนาจูจังกาปาปังนิทิตังขีญาสังวันนันจะห้องเหตุอย่างจูจักะกันจูจุกมี79พระคาถานิทิตากบังคมสมเลศสาเดอันทะมยังสาธุกรังกะโรมะเสสาธุสาธุสาธุจูจักรพาม79พระคาถาปีมะลงนะครับปีสีปีงูใหญ่ปีนาคปีมังกรทองนะครับจบลงไปแล้วเป็นที่ละเมาเอาใจเมตตาธรรมใดท่านพระครูนะครับวินัยทรบุญเชษฐ์สันตมโนเกาลานด่านหลวงเจ้าวาดวัดสันทรายห่างดงเจียงใบจากนี้ไปกราบพระธนาท่านอาจารย์พระมหาประสิทธิ์ธรรมาภินันโทเจ้าของชะตาปีเกิดนะครับเขาน้อมถวาย
นะครับกันเตศครับแด่ท่านพระคุณเจ้าท่านพระครูวินัยทรนะครับเอาสาธุสาธุแต่แล้วก็ได้ฮับปอนเป็นลำดับต่อไปเนอต่อไปก็ตั้งใจฮับปอนหยาดน้ำเด้อปอมาออกศรัทธาที่อยู่ทางบ้านก็ฮับปอนไปพร้อมๆกันเด้ออันนี้ท่านอาจารย์พระมหาประสิทธิ์ธรรมาภินันโดได้ตั้งธรรมหลวงเป็นปีที่16ที่วัดจางกำเขาก็มานี่3 ปีละอยู่ทางบ้านฟังก็โมทนาสาธุการไผ่มามได้ก็ให้หอมกันมาไผ่เป็นแฟนครับรายการท่านอาจารย์พระมหาประสิทธิ์ก็โอนเข้ามาเขาเปิดเอาเนอะถ้าโอนได้ก็โอนนึกเฮาก็ได้ลูก เดี๋ยวกุ้มกันน้ำมันพริกจังใหม่กะตั้งอกตั้งใจฮับปอนหยาดน้ำเนอะ ยะถาวาริวหาปุราปาลิปุเรนติสากลังเอวเมวะอิโตทินังเปตานังอุปกปติอิสิตังปฏิตังดุมหังกิปเมวะสมินจันโตสัพเพปุเรนตุสังกัมปาจันโตปนาลโสยะถามณิโชติระโสยะถาปณิไม่มีเจ้าสมณะสัทธาท่านอาจารย์พระมหาประสิทธิ์ธรรมาภินันโดเจ้าอาวาสวัดจางกำ พร้อมด้วยคณะสันนิบาตตานเข้าจู้หนุ่มเท่าใจหญิงได้ปากันตกแต่งแบ่งพร้อมน้อมนำมาย่างตั้งทำหลวงเวทสันดรจะตกมาถึงผูกต้นที่5ชื่อว่ากันจูโจกบันนี้ก็บัวละมวลปริปุนางแล้วเพื่อจะเอาพละอานิสงส์ผลบุญกินผลบุญทานนี่ไว้กับตนกับตัวไว้ภายภาคหน้าว่าสันนี่แต่ดีหลีเจโตปณิธานะแม้นว่ากรรมกรรมภาธนาของสมณะศรัทธาและมูลศรัทธามีด้วยภาการสันใดสมินจันตุของจุ่งสมสลาพุทธิไปจุเนื่องจุภาการนั้นจุ่งจะมีเตียงแต่ดีหลีสัพพิติโยวิวัตชันตุสัพพะโลโกวินาสันตุมาเตปวัตวันตรโยสุขีติคายุโกภวาพิวาตนาสีลิสนิจังวุธาปจายิโนจัตตาโลหัมมาวัฏันติอายุวโนสุขังพลังจตุปัจจยนังธรรมเทศนานังนิพพานังปะละมังสุขาสาธุสาธุสาธุวันตามิพันเตสัพพังอปะระทังคัมมะทะเมพันเตมะยากาตังปุญญังสามินาอนุโมติตพังสามินากาตังปุญญังไมหังตาตพังสาธุสาธุอนุโมทามิสัมปทุกข์สัมปโศกสัมปโรคสัมปภัยสัมปเคราะห์เสนียดจังไรวิวัจจโยอายุวันโนสุขังปะลาสาธุสาธุสาธุก็เป็นที่ละเมาเอาใจเก่ากระผมในนามของท่านอาจารย์พระมหาประสิทธิ์ธรรมาภินันโทเจ้าวัดวัดจังกำนะครับประธานการดำเนินงานเทศมหาชาติปีที่16นะครับพร้อมกับคณะสงฆ์คณะศรัทธาสาธุชนกราบนมัสการขอบพระคุณในเมตตาธรรมของนะครับท่านพระครูวินัยทรบุญญเชษฐ์สันตมโนเจ้าวาดวัดสันทรายหางดงเชียงใหม่ที่ได้มาเตะกันตุจกในวันนี้นิมนต์ฉันพัฒหารเพลเนอร์ของดีที่ศาลาเด้อนิมนต์เอาขยมมาเอาสั่งเด้อครับเอาสั่งเด้อแล้วก็กราบถวายการต้อนรับนะครับท่านพระคุณเจ้านะครับเพิ่นได้ฉายาว่าจำรัดสองก็คือจำรัดทัตศิริปัจจุบันก็คือพระเดชพระคุณหลวงพ่อพระเทพรัตนนายกนะครับเจ้าคณะจังหวัดละปูนวัดพระธาตุริพุนชัยนั่นก็คือท่านพระครูอุภัยปริยติวิธานนะครับท่านเป็นเจ้าอาวาสวัดแม่สารบ้านลุกอำเภอเมืองจังหวัดละปูนนะครับได้เมตตาเดินทางมาถึงตะกี้แล้วเนาะนะครับในช่วงที่ท่านพระครูวินัยทรบุญญเชษฐ์ได้เทศธรรมนะครับกราบไหว้สารัตนาหลวงพ่อพระครูอุภัยนะครับปริติวิธานวันนี้จุลปน
ป่าน้อยจะเข้าป่าน้อยก่อนเนาะ35 พระคาถาคนที่เกิดปีไส้ปีมะเส็งปีงูน้อยนะครับพุทธคยาประเทศอินเดียหรือว่าวัดเจ็ดยอดเนอะเป็นที่จังที่ปึ่งนะครับไวยสารัตนาเนอะครับกราบนมัสการขอบพระคุณครับกลับมาแล้วนะครับท่านพระครูอุภัยปริยติวิธานนะครับพอไปพอมาเหมือนกับท่านเจ้าคุณพระพรหมบัณฑิตคล้ายๆกันเลยนะเมตตาเดินทางมาถึงแล้วครับอันนี้เป็นปีไส้เนาะแต่กี้ปีสีปีไส้เปิ่งงูดูงามผ่องแผ้วจุโพธิแก้วสไลคำที่ตรัสรู้ปัญญานำพุทธคยาตำอินเดียพุ่นเจ้าครับมาเรียบร้อยแล้วนะครับได้กราบไวยสารัตนาขึ้นสู่ธรรมาสแก้วจากนี้ไปจะได้อาราธนาธรรมจุลพลนะครับสำหรับคนที่เกิดปีไส้ปีมะเส็งเป็นงูน้อยเนอะนะครับตั้งจิตตั้งใจปูจาทั้งที่อยู่ตังวัดจังกำแล้วก็อยู่ที่บ้านฟังวิทยุนะครับฟังการถ่ายทอดนะครับณบัดนี้โจจะกะปะปังนิทิตังเลยสุดเสียงบทเศษบัดนี้ก็มาถึงห้องเหตุจุลปนกันน้อยน้อยมาจากที่ถอยโดยหมู่นกน้อยนกงาน้อยลาบินบนบินโซนดอกไม้ที่ปลายบนตระวารำมาเววนเอียงแอนฝนตั้งเข่าต้นและนกตู้นกเก้าและยางเฟยหิมมาปานเลยก็มันนั้นมีกองด้วยเสียงนกร้องชื่ออื่นนะจนเจยผู้พรามมาผู้หัวงอกไปรอดพรามเจตบุตรก็บอกคนต่างไปถึงปางที่อยู่เจ้าอจุตรสีก็ถ้ามีบอกขาด35 บาทวางลงขอลูกศิษย์พระพุทธองค์ตนผ่านแผ่วนั่งธรรมาสแก้วแล้วเตสะเนธรรม
ขอจะไปว่าศรัทธาผู้ค่าเข่งขนาบครับจะขอได้เมตตาใส่กาบทำสัก2 3 4 5 6 7 8 9บ้างกันว่าท่านพระครูของเฮาอิดในก็อ่อยยอบมายังแล้วก็ไอ้ตั้งนะโมไปธรรมังอนุกัมปิมังปะจังอาราธนังกโรมาตันศรัทธาตั้งหลายจุงฟังดีที่ถ้อยตั้งเด็กขายิ่งใจอย่าอายน้อยเท่าแก่จะราชมมาฟังธรรมพระพุทโธอย่ามีใจมองตั้งจิตมโนอย่าได้ไหววันเสื่อมอย่าได้อิงฝ่าเติกนาเกปังเอกนอฟ้าธรรมอย่าได้บิดนาเป็นลางตาทำกิริยังไปหลายแบบเบาควรเอาสองศอกงาตาก้มกราบฟ้าธรรมอย่าเมื่อ10 นิ้วต่างบนศีรษะระลึกตามธรรมไปจนสุดบาทท้อยตั้งตนเถิงอาสอยตั้งใจหนอดี
หาวมาปั้มแปงอย่าได้ใจนี้สำรวมอินทรีย์ของตัวมันอย่าได้กลาดนาวาไปหนอตาอังใดมังกาอันนี้ได้สายใจจำสินยอดตาลฮือมดใสส่องแจ้งภายอย่าได้สะอาแมเจ็บหลังและเจ็บมาปั้มเป่งมากะอันนี้ฮือไปจนแพ้ตามเรื่องเล่าแนวหนทางมี8 เส้นป่าประธรรมจักมานีบนาเกณเสียมืดมัวไปศาสนาเกิงคอนแล้วภัยอย่าได้หวานวายตั้งมโนไม้ใจเตียงมันอันเมืองนิพพานนั้นเป็นที่สุขจืนเจือบานดังปลากล่าวแจ้งบอกขายสาว่าเมืองนิพพานบ่มีน้ำขวากสิบ่ได้ดับจาดน้ำเหมือนโลกจุมปูอันโลกหานี้ไปหน้าเหมือนกันผู้ใดกินต้านเอาปฏิบัติไปใจยอมบ่ทุกข์ยากอะไรทุกสิ่งน้อยทางโลกนี้ไปหน้าเหมือนกันย่อมบ่ไรยังสมบัติเอียงมันหาวปามเป็นจักตามตัวไปต้านปามเป็นแล้วอย่าได้
สงสารพระผัวในต้านไข่กาวเกหากว่าแม่นนาเตบ่จุหลอกลวงพรางต้านพระองค์นั้นอินดูสัตว์หลายภากาพระองค์จริงประทานดาไหลดวงแก้วเพื่อให้สำเร็จนั่นแล้วแก่ผู้ปั๊มเป็นต้านประทานว่าบ่ได้กังขาปั๊มเป้งมาทุกคนแต่ใสต้านได้กล่าวว่าแล้วแต่เจตนาเลยเมื่อหาวพบแล้วบอกควรเพิกเฉยกระใจไว้ไว้ปั๊มเป่งไปใจใจบอกควรละศาสนาเองได้เปล่ามองได้บอกควรละป่าวสามทะไรลัดไปลาปุกระยิ่งใจเมื่อจำชื่อได้แล้วบอกควรลาปางเปล่าก็มีด้วยประการนี้แลนะนะโมตัสสะภะคะวันโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะเอวังเจตปุณโตพระมนังโพเจตวาปะไดยสัทธายามันตุโนตุมปันเจวัมปังกีมังกาสัตถินจาตัตวามังเกตัมเปตวาตังขีนารัตถังองค์คิมปิตวามหาสันตวัสโนกสังอาจิกันโตอาหาลำดำธรรมเทศนาส่วนว่าพรานเจตบุญผู้ใจงาม
ยังจูจังกำพามปูดเอาเหืออิ่มด้วยข้าวน้ำโภชนะอาหารแล้วก็เหือตุ่มป้าอันใหญ่อันเต็มไปด้วยน้ำเพิงขาดาระเนื้อสุกแห้งใสบ่อสาวเพื่อจะเป็นข้าวไตและข้าวทงผ่านเนื้อผู้จงใจกว้างจังบอกยังตีอยู่พระเจ้าจังกษัตรา ชิงโยกมือขวาไกวกวาดจีวาวาดแก่จินนาพามจางบอกสาลางามกว่ากวางแห่งพระเจ้าจังเวทสันดอนก็ย้อนยังอาทิก่อนตันต่อไหวนาโลลานจะมังกาก็กล่าวว่าดุราปราเมผู้บอกกลัวขามต้านพรามจุงมาเนกูจักบอกจีรู้ที่อยู่อาสารมเขานันกลมงามเลิศแล้วเตียนย่อมเต็มไปด้วยหมู่แก้วและหินผาชื่อว่าเขากันดับมาตนาปัญญาเวทสันตาลาลาเจ้าจังโยเสพสังกตำพลนะด้วยเมียตนเลิศแนวกับทางสองแก้วอุดมในอาสาลมบนต้านจุงเข้าไปกว่าตามตั้งนี้เตอเอเตสังกุณนาอันว่านงตั้งหลายงามเรียงลายเสียงกองเสียงมีกองมัวเมาเขามีหัวใจจมเจินนักกว่าหมื่นลายเศษมาจุแดนจุดาวจำปลายเป้าและปลายตาลมีตังเสียงหวานใจจ้าเหมือนดังเสียงคำทิพย์แห่งนางฟ้าอันอยู่ในแหล่งลาชื่อว่านันทวันอุดญาณนั้นแลดูแลท่านพรามอันว่าป่าไม้ดูงามส่องสายผายป่องเต็มไปด้วยดอกไม้ยองเรียงลายแม้นคนตั้งหลายฝุ่งได้ไปรอดที่นั้นในป่านั้นก็ยินดีเป็นที่สนุกดีแสนเต่าแม้นคนอยู่เก่าก็ยินดีอาสะโมอันว่าอาสาลมบทดันไทยอันอินตาธิราชแต่งไว้ดูงามบอกกว่าคำเข้าสู่เหมือนที่อยู่แห่งเทวดาเจ้ายะเจเวสสันตโรราชาส่วนพระญาเวสสันตระเจ้าแก่นไทยอยู่ป่าไม้วงกฎมีใจอดกระทำเปลี่ยนจุคำเจ้าเนื้อบอดเศร้าส่องสายงามมาต้านพรำไปหลอดทันแล้วในที่นั้นก็หากจากหันพระธาลงทำตนสักสวัสดอันอยู่กับด้วยนางราชเทเวกับเจ้าจารีและกันหาลุงเต่าครั้งดันดาวดงรีวราศีตนบุญกว้างสินบ่มั่งอยู่ภาวนาดาเรนโตท่านก็ทะลงพันนวิเศษเอาเป็ดเป็นราศีถือขอกันรีเย้ายืนมวนเก่าจืนเป็นจันดาโยมือสาจมจอบไว้นบนอบกองไฟแสงใสบ่อเศร้าโจคำเจ้าเป็นวัดแห่งเจ้าราศีและพระเมยพระเมดุราตันพามผู้หัวงอกโคจังบอกด้วยดีหมากม่วงมีสองจำพวกมีตีไก่โบกกรณีวันนะเมพระลาดเป็นดังเขียนปานเขียวงามอาโถบรังการหนึ่งอันว่าป่าไม้ที่นั้นเต็มไปโดยไม่ตัดลันสะสู่ไม่เป้าอยู่ใหญ่ๆก็มีเต็มไปตุกตาปุ่มเป่งป่าเป็นนามรุ่งเรืองงามใจน้อยเ
เป็นดังคนหากร้อยหากรองไม่ตั้งพองฟุงเป็นดอกมีตั้งขังขอกมักกาสูงไกลตาสุดพอเหมือนดังไปจอไปตุงนั้นแหละพรามเอ๋ยดูราท่านพรามผู้เท่าท่านจุงเข้าใจฟังบงกรณีอันประเสริฐดอกบัวเกิดแก้มอุบลนะจังก่อนสนเสือปางการตั้งดอกปานและดอกบัวเครือหล่นตั้งเนื้อแก้มบัวบงโหลดสวนสูงแก้มใบกลานตกไปหลายซ้ำเกิดเป็นน้ำหอมหวานดูเจียงกันใจแจ้เหมือนบกกรณีฝากฟ้าอันอยู่เขตลงลาของสวรรค์นั้นและพระเมยดูราตันพรามเท้ากูจะกล่าวมือเจ้าอุดมคืออาสลมเจ้าจ้างอันอยู่ในป่ากว้างประนมภายเรียลายไปทุกขอกแดนดาวขอกหิมมาวาลมจ่อยไปมาบ่ไรปัดแต่ไปไตตักกินาแล้วปัดไปหนปัจฉิมาสายส่องปัดเข้าป่องตามต่างประการหนึ่งสวบกครเนอันมีตินันนามีตังหมู่ป่าฟ้าและเต่าน้ำเหือกงาทำและมังกรผู้หอยนอนแรบฟังนากะน้ำกังในวังป่าดุกยังมีมากป่าน้ำอากยินดีเงี้ยงมันมีปิดมากเต้นพระภาคในวังมีตั้งป่ากังและป่าขานตื่นเต้นละยินดีก็เกิดมีในโบกกรณีนั่นแลสกุณนาอันว่านงตั้งหลายม้วนมากอยู่อันหากหลายประการลองเก่งคำเสียงมวนแม้พร้อมส่วนศาลาเขาเกิดมาสองคาบเกิดมาจากท้องสกุณาและเกิดมาในไข่ตัวน้อยใหญ่เสมอกันนะเขาเกิดมามีวันนะลายหลากเป็นดังตานหากใดหันมาปะกันตาราเกิดกองเลี้ยวร้องนาถึงท้องเสิงกันไปมาโมตันติก็จมเจิญยินดีสะสู้กับด้วยนกกูตัวเป็นนกหัวเป็นเมียร้องเสียงเสียสะสวากองตัวป่าตั้งมวลและประเมยพระเมดุราตันพามอันว่าปรัญญาเวสสันตละเก่นไทยอยู่ป่าไม้แดนใดท่านพรามไปก็จักหาบ่ญาจะเล่นนาท่านจุงเข้ามาสู่ป่าดงตานท่านทะลงพันนาวิเศษผู้เก่าเกตเป็นราศีถือขอกันลีเกี่ยวใดยังลูกไม่เป็นเครื่องปูจาจามาวาสีตานุ่งนางเสือลายสนที่นอนเนื้อติธรณีตั้นยออัญจุรีนมัสการตามโบราณบทสาวาทุกคำเจ้าหากเป็นวัดแห่งเจ้าราศีตั้งหลายนั่นแลอันว่าที่อยู่ปรัญญาเวสสันตระเจ้านานอันพรันเจนตามบนบอกไว้ดูงามว่าดูลาท่านพามจูจังกับพามมันก็ได้ยินคำแห่งพันเจตบุตรนำออกกล่าวถอยบอกหนตั้งไปก็มีหัวใจอันฉลาดพรามใบบาปจักพาสลายยังกรรมอันเปิ้งใจจริงกล่าวว่าดุราในพันใจต่อเจ้าจักมอลันโกส่วนว่าเข้าสัตตูนาลายดวงใหญ่น้ำเพิงใส่จูอันว่านางใจหวานดวนที่แปลงปีปามามีต่างเขาเด็กงาเล็กก็นมเขาก่อนน้ำอ้อยหวานจืนจ้อยเจียงจินเป็นของกินแห่งคนเท้า
ปู่ก็จักหือเจ้าอุใจกว้างขวางบอกหนทางแก่ปู่ทำปู่เฒ่าปู่ก็ลูกกุญเจ้าอยู่เหนือหัวและลานเฮยตั้งสุตวาเจตาพุทโธประมาณเจตบุตรใจยินดีพรามกล่าวแล้วจะใจทำหาอันว่ากากรรมมาวจาวาจาสะนองตอบกล่าวกรรมขอบกรรมพามบดุราตันพามผู้มีใจบอกงามแปดอาแห่งอาตันเท่าโป้นแป่งเหลือคนเดินไพสนป่าไม้ก็หากบอกไว้จุอันอานาท่านจุงเลี้ยวปันเที่ยวกว่าเดินไพราดงกลางไก่ส่วนของกินอันใดเปิงใจปอแป่งหากตานหากแบ่งไว้หือตนกูคือเก่าศัตรูก่อนศัตรูย่อยกินแล้วก็แรงมามีตังข้าวนมแดกงาและข้าวก่อนน้ำอ้อยหวานจืนจ้อยถนัดใจกูก็บอกเอาไปในถงตานจักไว้แก่ตานผู้เดียวอันจักเตียวไปนาเข้าสู่ป่าไม้ดงไก่นั่นแหละพระเมดุราตันพามอันว่าหนทางเดินป่าไม้พอไต่เท้าตนเดียวผู้จักเตียวเข้าสู่ที่เท้าอยู่เป็นเจเป็นหนทางดีปันลอดเกี่ยวสามสอบกิริลานยินดีจริงได้บอกแม่นผู้เจ้าจักออกมาจากศาลาตันเต้าภาคดันดาวดงเขียวหนทางก็เส้นเดียวสื่อนักประการหนึ่งมีเจ้าราศีอยู่เสพสางกลางป่ากว้างดงรีจิวะอจุนตาราศีตนสร้างสวัสดเตียนย้อมกินลูกไม้อาจหัวมันเป็นของฉันทุกคำเจ้าบ่โศกเศร้าหิงสาการตำเมตตาภาวนาทุกเมื่อใจเชื่อยินดีบวชเป็นจีเสพสางแฝงไฟข้างต่างเตียวผมบ่เขียวสักเส้นบ่ตื่นเต้นโมหะมีอันตันตาปลำพ้อมเขียวบ่ยอมส่องเข้างามมีหัวติดตามไปด้วยฝุ่นบ่ซ้ำคุณการได้ถ้าลงสินใสสาโลดต้านเข้าบวชก็สดใสต้านใส่ใจเป็นพระเต็มองค์อาจหมวดเกาวาดเป็นจนาจามมาวาสีนุ่งดังเสือลายสนทียาวยิงล้วนปวานอนเหนือดินหน้าบ่มีศาสตร์ใบไม้ลาดเหนือดินสัทธายินจมจอบไว้นบนอบกองไฟมีเปี่ยวใสเรื่องลาบอันนี้หากเป็นวัดแห่งเจ้าราศีตั้งหลายนั่นแลดุราตันพรามจุ่มก่อยเข้าไปกากดต่างเกณฑ์กดก็เข้าไปสู่เต้าองค์กะงามแล้วจุงทำทุกสลอกแดนเดาขอกมักกาส่วนว่าเจ้าราศีตนนันนาจักบอกเล่าไปไว้แก่ตันพามบญญาจะลนาส่วนจูจ้างกับพามผู้เฒ่าแก่เชื้อจาแต่พงพามได้ยินกรรมมาใส่งามมาสนาอันพรามหากบอกอยู่ตีอยู่เต้ากษัตราผาตังขีนังกัดตัวมันกะตำวัดปะดักสินใจยินดีจมชื่นนบน้อมนื่นอัญจุรีเจ้าอาจุนตาละสีตนบุญกว้างอยู่เสพสางมันก็เข้าไปตินั่นแลก็มีด้วยประการดังกล่าวมานี่แลขอเจริญพรศรัทธาญาติโยมอันนี้ก็เป็นการจุลปนนะจุลปนนี่เป็นการสนทนาของพานเจตบุตรกับผู้พามเท่าเนาะ
หลังจากที่ปู่พราหมณ์เท่านั้นมาติดกับดักพรานเจตบุตรก็คือโดนหมา32 ตัวนั้นไล่ครบขึ้นก็ไม่พบตันอันพรานเจตบุตรเนี่ยอยู่เมืองเจตราชพญาเต้าพญาเจตราชนั้นมีคำสั่งปงอาทยาคือกับพรานเจตบุตรนั้นเฝ้าหนตางศรัทธาญาติโยมเฝ้าหนตางบ่ฮื้อไผไปรบกวนพระยาเวสสันดรพร้อมด้วยพระนางมัทธีจารีกันหาตีเปิ่นอยู่ปุ่นบนเขาวงกฏกิรีปุ่นเปิ่นเสพสร้างกระทำเปลี่ยนอยู่บนเขาปุ่นอันนี้ก็ทางเส้นเนี้ยนะมันจะเป็นหนทางที่จะเข้าไปสู่เขาวงกฏจะใดจะหนึ่งพรานเจตบุตรนั่นก็เฝ้าหนทางพอคนเข้าคนออกนะผลสุดท้ายก็ปู่พราหมณ์เท่านั้นก็เดินทางไปที่ปากทางที่จะเข้าไปอันนั้นเป็นเปิดห้องว่าจุลปนนี่เป็นป่าน้อยมหาปนนี่ป่าใหญ่ป่าน้อยนี่ก็หมายความว่ากำลังลัดเลาะตีนดอยเข้าไปเนาะเข้าไปกับน้อยกับหน่อยกับหน่อยปรากฏว่าโดนพรานเจตบุตรนั้นเกิดไว้กลัวปู่พราหมณ์เท่าไปรบกวนพญาเวสสันดรเปิ้นปั่มเพียงกับทำเปลี่ยนอยู่ที่เขาวงกฏกิรีมันก็ปล่อยหมาเนาะ32 ตัวไล่ครบไล่เห่าจนปู่พราหมณ์เท่านั้นขึ้นบนก็ไม่แต่ปู่พราหมณ์เท่านี่ศรัทธาญาติโยมมันก็มีดีของเปิ้นเนาะความเฉลียวฉลาดของเปิ้นก็มีอยู่โธ่ป้อมตันเหมือนกันหลังจากนั้นก็หมาไล่เห่าขึ้นบนก็ไม่จักบอกพริกบอกเกลือออกมานะพรานเจตบุตรขึงธนูจะยิงแล้วนี่ตามหูภาพศรัทธาญาติโยมกำลังจินตนาการว่าจะยิงละก็นึกว่าเป็นอะไรอย่างคนก็ปัจจัยสัตว์ก็ปัจจัยเพราะว่าลิงเท่ากับมีห่างนะเป็นบอกเป็นกลางก็มีหนวดอยู่ผลลักษณะนั้นผลสุดท้ายศรัทธาญาติโยมปู่พราหมณ์เท่านี่มันฉลาดลักเหลี่ยมนักมันก็ยอมือขึ้นแล้วก็ถือบอกเกลือเนี่ยบอกพริกบอกเกลือมันขึ้นเนี่ยโอ้ยาหยุดก่อนตันนายพรานตีข้าพระเจ้าเข้าป่ามานี่นาเดี๋ยวนี้เนี่ยพระราชองค์การอยู่ในเนี่ยจะได้ไปอัญเชิญพญาเวสสันดรกับพระนางมัทธีจารีกันหานั้นเข้าบ้านเข้าเมืองเต้าพระยาสริสนใจนั้นเปิ้นพระราชทานอภัยโทษคือแล้วนะคือปิกบ้านปิกเมืองมันได้นะเป็นราชทูตนะถ้าหากว่ามาฆ่ามายิงฆ่าคือตายเนี่ยนายพรานนี่จะเป็นโทษนะสู่จะเป็นโทษนะบอกคือมันได้เพราะนั้นอย่างใดอย่างหนึ่งนั่นจะต้องยุดเนี่ยศรัทธาญาติโยมผลสุดท้ายนี่ปู่พราหมณ์เท่าใจวาทศิลป์หลอกล่อพรานเจตบุตรก็เลยตายใจนะลงกำเจือกำพามโอ้ยก่อยเจิญปู่พราหมณ์เท่าลงมาสปะสเปดมีของกินอันใดดีอันใดนำอยู่ในถงในไต่มัดหมาไว้เรียบร้อยไว้ก็งอบอันน้อยๆผลสุดท้ายศรัทธาญาติโยมก็ไทยถามเนาะการไปการมาจนกระทั่งว่าหูละเดี๋ยวนี้ปู่พราหมณ์นั่นเพื่อจะเข้าไปหาพระยาเวสสันดรหลังจากนั้นศรัทธาญาติโยมพรานเจตบุตรในฐานะเป็นผู้ที่หู้ป่าเนาะหู้ตีไปตีมาโอ้บอกเป็นยังพ่อผู้ถามก็ถามว่าหนทางที่เขาจะเข้าไปนั่นมันมีความไกลมากน้อยเพียงใดรถเลี้ยวเขี้ยวคดเอาจะไปทางใดโอ้ป่านั่นเป็นป่านั่นโอ้พรานเจตบุตรนี่พรรณนาเอาจนศรัทธาญาติโยมจนหันภาพว่าจะต้องไปทางนั้นนะโอ้ไปนี่ก็จะพดไปถึงก่อนที่จะถึงพญาเวสสันตรานี่จะต้องไปปะอจุตราสีก่อนเนอะโอ้ฤาษีนี่นะพุทธโธเปิ่นกะตำเปียนอยู่พุ่นในป่าลึกป่าใหญ่อันนี้จะเป็นของมหาพลนะศรัทธาญาติโยมอันเนี้ยศรัทธาญาติโยมพรานเจตบุตรนั้นลงเชื่อกำพามด้วยวาทศิลป์อันเยี่ยมยอดผลสุดท้ายศรัทธาญาติโยมก็
เป็นคนที่ถูกผู้พราหมณ์หลอก โดนหลอกแล้วยังพอเข้าของอันใดที่จะเป็นของกินเข้าใต้เข้าถงฟ้าผู้พราหมณ์ไปแถมอันนี้ก็เลยเปลี่ยนไปลักษณะนี้ก็ศรัทธาญาติโยมนั่นก็ติดตามเนาะกันมหาปนต่อไปว่าผู้พราหมณ์เท่านั้นจะไปปะอย่างแถมพ่องนอกจากจุลปนเป็นป่าน้อยเชิงป่าเชิงดอยเนี่ยแล้วเข้าไปพระเวสสันดรอันนี้ก็ถือว่าเป็นการจุลปนท่วนหกต่อไปนี้ก็จะได้ใส่กับเก้าสถากับป่ายเนาะคือสถาฟังแบบสักเล็กสักน้อยแล้วก็จะได้จบบริบูรณ์ของการเทศน์ธรรมจุลปนฟังลาจุงฟัตันสัทธาตังตั้งยิ่งใจหนุ่มเท่าตีปากันมานั่งฟังธรรมแต่เจ้าต่างก็มีใจเหงาจืดน่าเจอบานธรรมอาจารย์เวสสันดรเป็นธรรมมีสาระดีเหมือนกันผู้ใดตั้งใจฟังดังอันก็จักได้ร่วมศาสนาพระศรีอริยเมตไตรเจ้านั้นเตียงแต่หนอเนขอศรัทธาเจ้าอย่าได้ยกอย่างหนอไปนาจุงตั้งใจฟังเถิดเจ้าปากันตั้งใจฟังตั้งแต่ผู้กาไปถึงกันนะก่อนใจเมื่อหาวเสียงบนไปแล้วจักได้หันพระตนแก้วสีอริยเมตตาอันอยู่เวียงใจแห่งห้องด้วยอานิสงส์ที่ศรัทธาพี่น้องได้พาธนาคนเฮาเกิดมา
กันว่าดับชีวิตไปแล้วบ่ตายก็พาวบ่ว่าตันและเอาดังอันบ่มีไผคนใดนะจักรอดได้หนอสักคนบอกว่าจะรวยทุกการอยากอาบโยนบ่เหลือสักคนเนอเจ้าแม้แต่องค์พระมุนีตนเป็นนาคาก็ยังนิพพานมโนนปุถุชนคนหาวนี้อันอยู่ในโลกโลกาจักมีไผนาลอดได้ศรัทธาจดจำเอาไว้เป็นไม่ไต้ส่องทางเดินการเลี้ยงชีวิตของคนหาวนั้นมันยากเหลือเกินปากันจำเริญในศีล5 เส้นจงปากันหลีกเว้นหนทางแห่งบายของศรัทธาเจ้าตั้งหลายนานแสนได้สมใจปรารถนาใดๆสมใจดังอันได้อยู่กินตานกรรมโจศาสนาเตียงมันย่อยไปเลยนะจุลปนปะปังนิทิตังขิญาสังวันนานาวิเศษจาองเหตุจุลปนอันประดำพดาไปด้วยกัตว่าได้35 กัตถาก็บางกลมสมเด็จสาเดหันทะมยังสาธุกรังกะโรมะเสสาธุสาธุสาธุจุรวรรณาหรือว่าจุลพลป่าน้อยกันที่35 บาทพระคาถาคนที่เกิดปีไส้นะครับปีมะเส็งงูน้อยงูเล็กนะครับพระธาตุเจ้า7 ยอดต้นสลีมหาโพธิ์นะครับที่พุทธคยาประเทศอินเดียเนอะเมตตาปรมีธรรมเป็นที่ระเมาเอาใจของท่านพระครูนะครับอุภัยปริยติวิธานเจ้าอาวาสวัดแม่สารบ้านลุกเมืองละปูนได้ใส่ตึงกาบเก้านะครับได้เดินระบำธรรมแล้วก็ใส่กาบปายเป็นที่เรียบร้อยจากนี้ไปเรียนเชิญคุณจินตนาถาวงเนอะนะครับได้เข้าน้อมถวายกันเทศแด่องค์ธรรมกถึกกันที่6นะครับสาธุสาธุสาธุเดี๋ยวได้ฮับปอนจากท่านพระครูอุภัยปริยติวิธานเนอะ
ยะถาวาริวหาปุราปริปุเรนติสาขลังเอวะเมวะอิโตตินังเปตานังอุปกปปติอิจิตังปฏิตังตุมหังคิปะเมวัสมิจตุสเพปุเรนตุสังคปาจันโทปนารโสยถามณิโชติรโสยถาดีและอาจนัยวันนี้หากเป็นวันดีสลีสุประมังกละบัดนี้หมายมีท่านพระมหาประสิทธธรรมาภินันโทประธานจัดการสาธุชนบ้านพระบาทตักผ้าบ้านป่ามุนและบ้านบ่อหินรวมทั้งศรัทธาตายกตายิกาขึ้นวิทยุ FM 96.00 เมกะเฮิรตซ์ของวัดพระธาตุดอยสุเทพจังหวัดเชียงใหม่ขึ้นวิทยุ FM 104.50 วัดฝายหินจังหวัดเชียงใหม่ขึ้นวิทยุดีนาวอำเภอเวียงหนองล่องจังหวัดลำพูนขึ้นวิทยุลูกทุ่งเชียงใหม่อำเภอป่าซางจังหวัดลำพูนขึ้นวิทยุเจสัมพันธ์จังหวัดลำพูนขึ้นวิทยุออนไลน์ไลฟ์สด Facebook ปริญญาเอกวัดราชทั้งหมดทั้งมวลก็ได้ตกแต่งแปลงพร้อมน้อมนำมายังจตุปัจจัยทยธรรมของกินของทานทั้งหลายมวลพรุ่งนี้มัทปนาถวายถึงพระแก้วเจ้าทั้งสามประการกัมจูปูจายังทำกันจุรปนวาสนันเตเดลีบัดนี้ตนตัวแห่งเราอันเป็นลูกศิษย์แห่งพัตตสะปนตนพิเศษก็หากมีธรรมะเมตตาอ่อยหน้ารับเอาแล้วของกินของทานทั้งหลายมวลพรุ่งนี้เพื่อให้แล้วเสียยังกรรมกรรมภาธนาเจโตปณิธานาโตอันเจ้าเก้าเจ้าศรัทธาใดละนึกกึดใจแล้วไหลหลังทางออกปากมีโดยพระการสันใดสมิจตุขอจุงปันอุดมสมสระบุติจุเยื่องจุประการนั่นจุงจักมีเตียงแต่ดีหรืออายุวัตโกมีอายุมั่นยืนยาวสุขยิ่งธนวัตโกมีเข้าของหมากพร้อมทุกสิ่งอุรันสิริวัตโกมีสิริแปดพระการงามครบถ้วนอย่าสวัตโกมียศหลับล้วนควรชมพระวัตโกมีกำลังอุดมตั้งไปในและไปนอกวรรณวัตโกมีผิวพรรณวรรณะงามถูกหมอกปอตาสุขวัตโกมีความเจริญยิ่งสุขาโหตุสัพพตาตุการะตุภาวะจาโรคาพยะโศกขาดสูญหายสัพเคราะห์กังวลอนทรายวินาศสันตุขอจุงวินาศจะได้มากับกายขอให้มีบุญสมปานหลายไปกุจาดขออย่าได้กลัดได้กลานั่นจุงจักมีสัพพิติโยวิวัตชันตุสัพพโรโควินาสตุมาเตภวตวันตรโยสุขีตีคายุโกภวะอภิวาทนาสิริสนิจังบุตตาปจายโนจัตตารโอธรรมาวะทันติอายุวันโนสุขังปะลังสาธุสาธุสาธุวันตามิพันเตสัพพังอาปะระทังคัมมาทะเมพันเตมยากะตังปุญญังสามินาอนุโมติตัพพังสามินากะตังปุญญังไมหังทาตพังสาธุสาธุอนุโมทามิสัพพพุทธานุภาเวนะสัพพธรรมานุภาเวนะสัพพสังฆานุภาเวนะสัทธาโสธีภวันตุเตสาธุสาธุสาธุกับในนามของท่านพระมหาประสิทธิ์ธรรมาภินันโทเจ้าอาวาสวัดจังกัมและคณะสงฆ์ศรัทธาสาธุชนนะครับกราบนมัสการขอบพระคุณในเมตตาธรรมของหลวงพ่อพระครูอุภัยปริยติวิธานนะครับเจ้าอาวาสวัดแม่สารบรรลุเมืองลำพูนที่ได้เมตตานะครับมาแสดงพระธรรมเทศนามหาจาตุกันที่6จุลพล35พระคาถาขอขอบคุณในเมตตาบารมีธรรมของหลวงพ่อเป็นอย่างยิ่งนะครับมันรอพอสมควรเนาะพี่น้องศรัทธาเฮาจากนี้ไปก็กินข้าวน้ำข้าวตอนกันเนอะนะครับเนื่องจากว่าองค์ที่จะมาเทศต่อไปนี่นะก็เวลาเพื่อนก็อันนี้อยู่แล้วเนาะนะครับเพียงแต่ว่าเพื่อนติดศาสนกิจตัวนะครับก็เดี๋ยวสักกรรมประมาณเที่ยงครึ่งนะครับคงจะได้เริ่มนะกันที่7นะครึ่งทางนะครับครับแล้วก็จะมีมาโดยมาเรื่อยๆเนาะวันนี้ก็จบประมาณ6 โมงปลายก็จบละนะครับเขาก็จะได้ฟังไปเรื่อยๆนะครับยังมีแหมหลายกันอยู่ในพี่น้องเนอร์นะครับ
กราบนมัสการขอบพระคุณเมตตาบารมีธรรมหลวงพ่อเด้อกลับไปในต่อกันเนาะครับกับปีนี้ปีที่16ละอันนี้ก็16เตื้อโอ้มาในครั้งแรกเลยเนาะโอ้หลวงพ่ออุภัยมาตั้งแต่ครั้งแรกมาจนถึง16ปีนี้นี่เต้าก็ว่าเป็นตั้งแต่เป็นบ่าวน้อยเนาะใหญ่แล้วเดี๋ยวนี้16ปีนี่ใหญ่แล้วนะครับเฮียนพอดีจบละนะครับก็กลับนมัสการขอบพระคุณครับก็เรียกว่าเป็นรุ่นบุกเบิกแรกเริ่มเดิมทีวันนี้ก็ยังมาเตะเสียงก็ดีเหมือนเก่านะครับจากนี้ไปนิมนต์ท่านอาจารย์พระมหาประสิทธิ์ธรรมพินันโทได้อู้ได้จากับบรรดาพ่อพี่น้องคณะศรัทธาทุกคนทุกท่านแห่งครั้งหนึ่งเด้อก็ขอโอกาสท่านสาธุชนที่ฟังกันอยู่ทางบ้านเนาะช่วงนี้ก็รอครูบาอาจารย์ที่จะเดินทางมาเทศนากันที่7ท่านพระครูวิจารณ์ธรรมทัศน์วัดบ้านไร่พัฒนาหนองผำอำเภอดอยหล่อเพราะว่าวันนี้ท่านติดศาสนกิจงานขาวดำในหมู่บ้านเนาะก็จำเป็นจะต้องดูเพราะว่าเจ้าบ้านไม้ก้นถึงบ้านต้องเพี้ยววัดตรงเมืองน้อยก็กุมารก็กำลังจะล่องมาแล้วก็การมัดซีหรือมัดทีพุ่นต้าไข่ก็กำลังจะล่องมาเพราะว่าช่วงนี้มันเป็นงานช่วงปีใหม่ด้วยแล้วก็บางบ้านเพิ่นก็มีงานขาวดำต้องเร่งเผากันวันนี้เนาะวันนี้วันพุธก็จะเริ่มมีงานท่านงานนี้กันนี่กันของเขาก็ถือว่าถ้าเพิ่นบ่มีงานขาวดำในหมู่บ้านแต่ละบ้านนี่เพิ่นก็มากันหมดนะแต่วันนี้เขาได้เริ่มเจ้ามืดตั้งแต่ตี 4 กึ่งก็บรรดาญาติโยมสาธุชนก็ร่วมบุญกันมาตะกี้พี่น้องเมืองศาสตร์ก็มาเนาะพี่น้องเมืองศาสตร์ก็มาร่วมโยมแม่ไลนันตะเมืองศาสตร์หลวงก็ร่วมทำบุญมาหลายสิ่งหลายอย่างห้องน้ำห้องส้วมแต่เจ้ากับพี่น้องตั้งในเชียงใหม่เนาะมาทำบุญกันเพิ่นได้มีโอกาสใครมาได้ยินได้หันได้ยินได้ฟังก็ใครมาทางนี้ทางนั้นก็ถือว่าเป็นบุญเป็นกุศลคือท่านทั้งหลายได้ร่วมพี่น้องที่เดินทางมาฟังธรรมเทศนาก็ไปทานข้าวเนอะกินข้าวน้ำข้าวตอนเนี่ยแล้วก็ข้าวติ๊บเนาะข้าวติ๊บตะคืนเนี่ยก็ควรกันก็เอาไปแจกลูกแจกหลานที่เพิ่นได้มาก็ดีเขาจะได้แจกกันวันพุธที่เพิ่นมาสวดมนต์ข้ามปีพ่องวันที่1พ่องวันที่1ถ้าจะมาร่วมพิธีก็มีอยู่2 รอบแรกก็9:39รอบที่2ก็ประมาณบ่ายโมงครึ่งถ้าว่ามีเนาะช่วงเช้าเพิ่นจะมีการตานขันเข้ากันนะวัดไผ่วัดมันทางป่าซางนี่เพิ่นจะตานขันเข้าตานนั้นเข้าใหม่กันเป็นส่วนใหญ่นะแล้วก็เข้ากรรมกันช่วงนี้นะฉะนั้นวันนี้ก็ถือว่าได้ร่วมทำบุญกันทุกปีเขาก็จะอย่างเวยก็ทุ่มเกิงอย่างจ้าก็ประมาณ2 ทุ่มก็คงจะปริปุณนังเรียบร้อยถ้ามาตันเรื่อยๆนี่ก็ถือว่ามันเป็นงานที่ต่อเนื่องได้ตั้งเวลาไว้ท่านพระครูอุภัยปริยัติวิธานี่ประมาณบ่ายโมงนะตามกำหนดเดิมท่านพระครูวัดบ้านไร่พัฒนาหนองผำเป็นพระครูใหม่พระครูวิจารณ์ธรรมทัศน์อาจารย์สมชายธรรมทิโนซึ่งเปิดกรรมเตศรุ่นเดียวกับท่านพระครูอุภัยนี่แหละ10 กว่ารุ่น10 กว่าปี16 ปีที่กำลังจะผ่านไปเนาะก็ทำไปเรื่อยๆญาติโยมวันใดที่หมดลมหายใจก็หมายความว่าจบนะเป็นจบในวัดจังกรรมนี่เทศธรรมนี่ตั้งรอบวัดไปหันไปนี่อยู่เรื่อยๆก็บ่คือมันได้จุกกระจุกอยู่ที่เก่ามีสถานที่อันใดอันหนึ่งถ้าฟ้าฝนมันมาค่ำก็จะต้องลบจะต้องเลี่ยงไปที่มันแบบมีฝนมีอย่างเพราะนั้นปีหน้านี้อาจจะเป็นศาลาอาจจะเป็นอันรอบน้ำนะสระนอกวัดนี่ก็เป็นไปได้อยู่เนาะแล้วแต่เพื่อนจะมาช่วยบูรณะสระคือมันเย็นดีอยู่ใกล้น้ำอากาศก็ธรรมชาติวัดจังกรรมนี่ก็ถือว่ามีที่จอดรถตั้งหน้าวัดหลายศรัทธาอุปถัมภ์ก็มาช่วยกันหลายๆคนหลายๆท่านในที่ทั้ง4งานต่างหลายเหล่านี้ก็เลยเป็นไปด้วยดีเงียบสงบดีเนาะบางคนเพิ่นก็มาอยู่หลายปีบางคนก็เมินๆไหนมาเอาแล้วแต่สะดวกสบายวันนี้นี่มีคนนั่นก็จะเอาแกงอันนั้นมาคนนี้ก็จะเอาแกงนั่นมาเพราะว่า
มันคงจะบ่ไหวเอาเพื่อว่าเลื่อนไปก่อนเนาะถ้าบ่ได้ซื้อวัตถุดิบอย่างมาเตื้อก็บ่ต้องทำมาเตื้อเพราะว่ามันช่วงปีใหม่วันพรุ่งนี้ก็งานทำบุญ100 วันในหมู่บ้านเนี่ยเมื่อคืนก็จะต้องไปเทศนาธรรมวัดอากาศเนี่ยวันที่1นี่สืบชะตาบ่มีงานไหนโดนขึ้นต้นเดือนหน้าก็มีงานวันที่6ก็เมืองปายวันที่7ก็เมืองปายเนาะเมืองปายก่อนที่จะไปเมืองปายก็ไปเทศนาธรรมอยู่ก่อนที่วัดอันส้มปล่อยเนาะตำบลแม่กาอำเภอสัมปะตองเนี่ยเข้ากำวันรองสุดท้ายเนี่ยปรากฏนิมนต์มาเป็นเดือนเหมือนกันเนาะเพราะว่ามันแบบมีบ่อยแต่ว่าถ้ามันได้มีก็ไปเรื่อยช่วยกันประคับประคองแต่ว่าท่านพระครูภาวนาโสภิตก็นิมนต์วันที่21เดือนหน้าพุ่นปุ่นพะเยาพุ่นบ้านแม่ต่ำว่าแม่ต่ำดงพุ่นผลงานทำบุญมังคลาภิเษกอันสมเด็จพ่อหัวรัชกาลที่5เพื่อนไปตั้งสถานที่ปฏิบัติธรรมก็เคยไปมาหาสู่พี่น้องทางอยุธยาก็จะขึ้นกันมาหลายพระก็นิมนต์ไว้เป็นเดือนนะเพราะฉะนั้นทุเจ้าในบางทีบางครั้งยิ่งเท่ายิ่งยุเมินนี่พอจะใจติดๆกันนะนิมนต์ไปหั่นไปนี่ปันศีลปันปอนนะญาติมาภาพแต่ก่อนนี่ก็อยู่วัดจังก้ามนี่ก็ไม่ค่อยมีใครจักเท่าใดนักเพราะว่าได้อันเพราะฉะนั้นจะเดินพรต้อนรับแม่บุภาจันเที่ยงเนาะพี่น้องแม่ริมพร้อมด้วยกัลยาณมิตรเนาะวันนั้นก็ไปร่วมทำบุญทอดกฐินเพิ่นช่วงนี้งานการก็หลายคนหลายท่านชาวบ้านศรัทธาญาติโยมพี่น้องเพิ่นก็ลูกเต้าเหล่าหลานมาจากบ้านมาจากกรุงเทพเนาะบางคนก็จะทยอยพลิกบางทีบางครั้งก็มาเยี่ยมพ่อเยี่ยมแม่เพราะว่าหลายปีที่เขาได้เพิ่นเฮาว่าเก็บกดกันไว้เราไม่ได้ปลดปล่อยความอิสระทางอารมณ์ทางจิตใจไปหั่นไปนี่ก็ยังแควนน้อยผ่อนคลายสิ่งต่างๆเหล่านี้ทางวัดจังกำก็ได้มอบธรรมเทศนา1,000 พระคาถาคือเป็นพลังบุญพลังบารมีคือท่านทั้งหลายที่ฟังอยู่ทางบ้านแม้บางคนไปไหนสะดวกสบายก็ลูกหลานก็เปิดวิทยุคือฟังเนาะฟังสดหันหน้าหันตากันอยู่เป็นประจำก็ถึงอนุโมทนาสาธุการไว้ณที่นี้โดยเพราะฉะนั้นพี่น้องทางเวียงหนองร่องก็กำลังโทรมาเด้อครับก็ขอต้อนรับนะครับแม่นายบุภาจันเที่ยงจากแม่ริมปกติแล้วเพิ่นจะมาวันพรุ่งนี้แต่ว่าพรุ่งนี้เพิ่นติดกิจหลายที่ก็เลยแจ้งมาว่าจะมาวันนี้ก่อนมาวันไหนก็ประสำคัญขอให้มาเนาะเดี๋ยวขึ้นมาตังศาลาพิเตอร์นะครับแม่บุภาจันเที่ยงพร้อมกับทีมงานกับขออนุโมทนาสาธุการกับบรรดาพวกพี่น้องคณะศรัทธาทุกคนทุกท่านเด้อนะครับที่ได้ตั้งจิตมาแต่ไกลตั้งใจมาแต่บ้านตั้งใจอยู่กับบ้านนะครับที่จะได้รับฟังพระธรรมเทศนามหาชาตินะครับ13 กันวันนี้ผ่านไปแล้ว6 กัน7 กันถึงอานิสงส์เวสสันดรเดินมาเกิงต่างละครับเดินมาเกิงต่างก็ทางด้านเจ๊เพื่อก็ได้เตรียมอย่างก็ฝุ่น5 แก้วโปรยทานคุณแม่มาลีนะครับเพื่อนได้เตรียมโปรยทานเอาไว้ในช่วงกัน13 กันละครกันที่พระเวสสันดรและก็หมู่กษัตริย์ทั้งหลายได้ปิกบ้านปิกจองปิกมาของบ้านของเมืองเป็นเมืองเป็นครั้งที่2เนาะก็ตั้งเทวพระอินทร์เนาะเพื่อกับ
ยฝน5 แก้วตกลงมาในช่วงที่ท่านพระอาจารย์ปริญญาธิตธรรมโมวัดหางดงโอ้นี่เสียงเซนเซอร์ราวปกติเพื่อจะเทศธรรมมหาราชนะครับแต่วันนี้เคลื่อนย้ายไปเป็นกันละครกันที่13กันรวมหมู่เนอะกันสามัคคีกันหน้าหมู่นะครับท่านเพื่อจะเทศช่วงหนึ่งว่ามีฝน5 แก้วตกลงมาโดยพระอินทร์หมู่เขาก็จะได้โปรยกันนะเมตตาธรรมในท่านอาจารย์พระมหาประสิทธิ์ก็จะได้โปรยทานเนอะก็ถ้าโปรยแล้วก็เกียมเนอะเกียมเครื่องดูดฝุ่นให้เรียบร้อยเพราะว่าตกวันพรุ่งนี้เขาจะต้องใช้สถานที่ในการสวดมนต์ข้ามปีกับเสร็จแล้ววันที่1ก็จะได้สืบโหราจาตาแบบเราเบาล้านนาป่าซางละปูนนิมนต์พระสงฆ์องค์เจ้าได้มาเจริญพระพุทธมนต์สืบโหราจาตาถ้ามีเวลาก็จะได้ห้องเข้าเอาขวัญปัดเคาะเลาะภัยปัดเคาะนี่เขาปัดตั้งแต่ตะคืนมาแล้วนะครับเรียนเจิญนะแม่นายบุภาจันเที่ยงนะครับเพื่อมันแล้วใจเหียน้องไก่ น้องไก่ก็มาครับเรียนเชิญขึ้นมาน้องแดงบอกฟักเรามาก็น้องแดงฟักทอง มาก็มาเรียนเชิญมาแล้วมาเนาะขึ้นมาตังบนให้น้องไก่ขึ้นมาตังบนเนอโอ้ตู้ลูกก็มาอาจารย์จากวัดป่าแพ่งเมตตามาตัวนิมนต์นั่งบนอาจารย์เนอะนะครับนิมนต์นั่งตังบนนะครับมาเรียบร้อยแล้วนะครับเดี๋ยวแป๊บหนึ่งเนี่ยมันสะบัดได้เพราะว่าเพื่อนถ่ายทอดครับเพื่อนมีการถ่ายทอดอาจารย์กับผู้ก่อนเดี๋ยวผมเคียมเดียวแม่บุภาจันเที่ยงกัลยาณมิตรมาจากเชียงใหม่เจ้าไว้เถอะนี่มันประเคนนะ3 ตุ้มมันบัดเต้าเต็มปีสาธุน้ำยาดมาน้ำยาดมาเลยมีนี่ก่อนยาดตั้งหลังนั่งมีก่อนมันรีมีห้างกังน้องบ้านน้ำยาดนะมีก็นาบ้านนั้นมันรีมีห้างหลังเค็มอ่ะตลาด108มาใหม่แล้วฮะจะมาปี60แล้วคนแล้วเจ้าไม่ได้เข้ามานี่น้องได้เข้ามาตั้งใจหยาดน้ำเนอยะถาวาลิวหาปูราปาริปุเรนติสาขลังเอวเมวะอิโตทินังเปตานังอุปกปติอิจิตังปฏิตังทุมหังคิปะเมวะสมิจจตุสเพปุเรนตุสังกปาจันโตปนรโสยถามณิโชติรโสยถาบัดนี้หมายมีอุปาสกะอุปาสิกาหมายมีโยมแม่ผู้ผาจันเที่ยงพร้อมด้วยโยมประสัทประสบพรคุณทอง
พร้อมด้วยกัลยาณมิตรผู้คนทุกท่านมีกุศลเจตนาตกแต่งพร้อมน้อมนำมายังจตุปัจจัยผลหมากละไม้และภัตตาหารมาถวายเป็นพุทธบูชาธรรมบูชาโมทนาสาธุการงานทำบุญตั้งธรรมมหาจาตุเวสสันตระชาดกบูชาพระธรรมเทศนาเป็นปีที่16ยุจอดรอดถึงตันยังท่านทั้งหลายบุญขินบุญทานจงพายแผ่ถึงพ่อเกิดไม่เกิดเจ้ากรรมในเวรเจ้าเขนชะตาเทบุตรเทวดาเทพาอาหักที่สัมพิทักษ์รักษาปกปักรักษาคุ้มครองรักษาดูแลรักษาขจัดปัดเป่าโพยภัยอันหมายมีข้อผีข้อเดือนข้อวันข้อยามเพื่อห่างหายโดยอำนาจแห่งรัศธรรมเทศนา1,000 พระคาถาคือเป็นชัดแก้วพิดานคำครี่มุงบังควัดไขว้ควัดแข่งเอาทุกโศกโรคภัยในตัวนอกตัวคือเป็นโสมะเป็นลาภะเป็นชั้นต้นชั้นกลางชั้นปลายคือเป็นสิริมังกละหิพันมาหาพันได้ขึ้นเหนือล่องใต้ประสบความสำเร็จอย่าได้ติดอย่าได้คัดอย่าได้มีอุปทวะกังวลมาพ้องลัคนาชาตาคือรุ่งเรืองคือรุ่งโรจน์คือการกุ่งรุ่งเรืองไปใจนั่นจุงจักมีเที่ยงแท้ดีหลีใจยะตุภวังใจยะสุภมังกรังใจยะสวถีภวันทุโวอายุวันโนสุขังปะลังกับขออนุโมทนากับแม่นายบุภาจันเที่ยงกับน้องไก่แล้วก็ท่านอาจารย์เนอร์นะครับที่ได้เมตตามาร่วมทำบุญท่านอาจารย์ปฐมอาจารย์วิปัสสนาจะธรรมดาครับจากวัดป่าแพ่งครับเป็นเหมือนกับเป็นลูกบ่าวของแม่นายบุภาเป็นลูกพระนะครับได้เมตตากับครอบครัวของแม่บุภามาตลอดนะครับกราบนมัสการขอบพระคุณท่านอาจารย์ปฐมนะครับเดี๋ยวแม่บุภาเพื่อจะเราไม่นู้นบุญเขาก็เลี้ยงกับคนเพื่อจะมาช่วงเมื่อคืนช่วงบ่ายนะครับเอาขยมคนไปลูกก็พี่น้องศรัทธาที่จังบ้านก็รอแห่มสักกรรมเนี่ยนะครับรอท่านพระคุณเจ้ากันที่7ท่านพระครูใหม่ครับเพื่อนจะได้มาติดกันที่7คือกันมหาปนกันหลวงกันใหญ่กันกว้างนะครับกับแล้วแม่บุภาเพื่อนจะไปฮอดมีภารกิจหลายที่นะครับขอบพระคุณอนุโมทนาสาธุขอเดินทางโดยสวัสดิภาพและปลอดภัยถึง1 รูปและ2 ท่านนะครับท่านอาจารย์ปฐมนำทีมกับพี่น้องศรัทธาที่อยู่ทางบ้านล้อแห่มสกรรมเนอร์นะครับกราบนมัสการขอบพระคุณไปยังเมตตาปรมีธรรมของท่านพระครูสมุวิสุวัตวรกิจโจเจ้าวาดวัดฝ่ายหินผู้อำนวยการสถานี 104.50 เมกะเฮิรตซ์นะครับวัดฝ่ายหินที่ได้เมตตานะครับถ่ายทอดไลฟ์สดกับตั้งแต่คืนมานะครับเมื่อตะวาเราได้ทำพิธีสะเดาะนพเคราะห์นะครับตอนนี้ก็มีการบันทึกภาพนะพี่น้องอันนี้ก็ออกไปหมดเลยไม่บุภาเนอะตึงรูปตึงเสียงนะครับไปทางบ้านไปทั่วโลกตัวเองกับกราบนมัสการขอบพระคุณท่านอาจารย์ปฐมครับเพิ่นจะไปที่อำเภอฮอดต่อนะครับก็ไผกึดใจได้ไล่ใจตึงมาบัดถึงวัดจังกำก็ขอให้เป็นบุญออนไลน์เนอะบุญออนไลน์ตามหมายเลขนะครับที่ท่านอาจารย์พระมหาประสิทธิ์ธรรมพินันโทแจ้งเอาไว้เนอะนะครับจะมาพร้อมเพย์ตามเบอร์โทรก็ได้นะครับถือว่าตามบัญชีธนาคารที่ท่านอาจารย์มหาพระได้แจ้งไว้เนอะพี่น้องเนอะบุญนั้นถึงทุกที่ทุกคนบุญเป็นชื่อความดีของชีวิตบุญคือจิตน้อมไปในกุศลบุญคือความหลั่งไหลในใจตนบุญคือผลกรรมดีที่ทำมาบุญเป็นแหล่งความหวังพลังจิตบุญคือมิตรเคียงคู่สู่พบหน้าบุญคือแหล่งความสุข
ทุกเวลาบุญคือค่าประทับใจกำไรตนนะครับทำบุญได้มีแต่กำไรเพราะนั้นสั่งสมความบุญนำมาซึ่งความสุขความเจริญนะครับแม่บุภาก็เลือกเต็มที่เนอะนะครับไม่ขณะที่แม่บุภาได้เดินไปเดินมาจากภาพมันออกไปหมดเลยนะครับตึงภาพตึงเสียงนะครับไปทั่วโลกเลยนะครับอันนี้เป็นความก้าวหน้าของเทคโนโลยีเนาะกับอยู่ที่ไหนก็สื่อสารหากันได้พี่น้องอยู่ฟังตั้งบ้านก็มาหลายปีดีดักได้หูจักกับท่านอาจารย์พระมหาประสิทธิ์ธรรมาภินันโทก็โดยบุญญาปรมีของท่านพระมหาวิษณุจารุธรรมโมนี่แหละพ่อครูอ้วนตัวเนาะนะครับเราก็ได้มาหูจักกันแล้วก็กลายเป็นปิยมิตรนะครับเป็นลูกศิษย์ลูกหาไปในตัวท่านอาจารย์เพิ่นเป็นพระมหาที่มีปรริยนธรรมสูงเป็นปรริยนธรรมเอกนะครับปรริยนธรรม8ประโยคนะครับมีความตั้งจิตตั้งใจเป็นอย่างดีในการที่จะได้ทำนุบำรุงพระพุทธศาสนาได้เผยแผ่น้ำธรรมคำสอนขององค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้าในฐานะเป็นศิษย์ตถาคตที่ดีนะครับที่เดินตามรอยพระพุทธบาทบ่ฮือได้คาดได้คาขับข่าวสารในต่างๆก็ได้รับรู้นะครับส่วนเรื่องต่างๆที่เกิดขึ้นแปลว่าจะเป็นเรื่องก็ตามแต่มันเป็นเรื่องของปัจเจกนะครับปัจเจกเรื่องขององค์กรใครทำอย่างลงไปก็จะต้องรับผลไปตามนั้นนะครับถึงแม้ว่านะครับจะเป็นอาบัติเล็กน้อยของพระคุณเจ้าเนาะนะครับแต่ถ้ามันเป็นโลกวัชชะเจ้าโลกเพิ่นตีเตียนเราก็จะต้องมาปรับปรุงแก้ไขเปลี่ยนแปลงนะครับเพราะว่าชีวิตของตู้เจ้าพระนายในฐานะที่ผมก็เคยอยู่ในภาคกาสาวพัฒน์อยู่ในดงขมิ้นยุทธจักรขมิ้นมาก่อนเนาะก็เข้าใจดีนะครับอันใดที่สามารถอนุโลมอันใดที่สามารถที่จะนะครับปยอมกันได้ก็บ่มีปัญหาอันใดที่สามารถที่จะตักเตือนกันได้ต้องพอเป็นลายบุคคลไปแต่อันใดที่มันเกินแล้วก็ทำซ้ำๆเป็นอาจินกรรมสั่งสมกันบ่อยครั้งบ่มีสามัญสำนึกที่จะรู้รับผิดชอบชั่วดีนะครับบ่ฮู้สมณวิสัยนะครับบ่ฮู้กิจของตัวเก่านี่นะครับอันนั้นก็ปล่อยเป็นเรื่องของผู้หลักผู้ใหญ่นะครับผู้ที่จะมีอำนาจในการตัดสินแต่สังคมนะเพื่อจึงตัดสินไปก่อนละนะครับยิ่งคนห่างวัดยิ่งน่ากลัวกว่าคนที่อยู่ใกล้วัดเนี่ยพี่น้องเด้อคนอยู่ใกล้วัดหมายถึงว่าคนที่เข้าวัดเข้าวาเพื่อนผู้จักธนุบำรุงพระพุทธศาสนานะครับเปิ้นก็จะเข้าใจบริบทต่างๆขอบคุณอนุโมทนากับแม่บุภาจันเที่ยงน้องไก่แล้วก็กราบนมัสการขอบพระคุณท่านอาจารย์พระปฐมเนอะนะครับขอเดินทางโดยสวัสดิภาพและปลอดภัยถึงที่จุดหมายปลายทางนะครับโดยสวัสดิภาพก็อันนี้ก็ครับขอบคุณน้องไก่นะครับก็วันพรุ่งนี้ทางวัดจังกรรมก็จะจัดกิจกรรมสวดมนต์ข้ามปีแต่น้องไก่ถึงแม่บุภาเพื่อก็มีพิธีของเพื่อนเหมือนกันนะครับเพื่อก็จะสวดมนต์ข้ามปีที่บ้านนะครับอันนี้ก็อนุโมทนาสาธุตัวนะครับก็บ้านไผ่บ้านมันใกล้วัดไหนไปวัดนั่นเนอะนะครับประจำเป็นต้องมาเจ้าจังกรรมประกาศวัดเจ็ดลินประกาศวัดฝ่ายหินประกาศวัดพระธาตุดอยสุเทพประกาศจะต้องไปเหี่ยกุฏิกุตังดูที่ไหนอยู่ป่าซางเพ่นะครับอยู่ปุ้นจังหวัดตากปุ้นนี้นะครับก็อยู่ที่ใกล้ๆวัดไหนเปิ้นสวดถ้าวัดมาสวดเฮาสวดคนเดียวครับสวดคนเดียวเอาหนังสือนะครับแต่งตัวอยู่ในห้องพระเนาะอยู่ในห้องพระนุ่งขาวห่มขาวหรือว่าแต่งกายให้สุภาพ
นะครับก็สามารถที่จะนะครับสวดได้ใครอยากจะโชว์ก็ไลฟ์สดได้หรอกของอีไผ่ถึงจะว่าอย่างนะครับไลฟ์สดออกก็ได้เพราะว่าเฮาก็มีช่องทางของเฮาอยู่นะแล้วแต่ความพึงพอใจถ้าไลฟ์สดในทางที่ถูกต้องในทางที่ชอบทำบ่ไปเบียดเบียนตัวเก่านึ่งละบ่ไปเบียดเบียนคนอื่นนึ่งละทำแล้วตัวเก่ามีความสุขทำแล้วคนอื่นบ่มีความทุกข์คนอื่นบ่เป็นเว้นบ่เป็นภัยตัวบ่แจ้งบาดด่าบ่ว่าอย่างเฮานะโอ้เยอะไปนะครับมันจะเป็นสิ่งที่ดีเป็นสิ่งที่เป็นมงคลอย่างยิ่งนะครับดังนั้นก็ฝากไว้กับทุกคนทุกท่านตัวครับรอท่านพระคุณเจ้านะครับแหมสักครู่หนึ่งจะได้เดินทางมานะครับที่จะมาแสดงพระธรรมเทศนากันท่วนเจ็ดนะครับตะกี้เลาะป่าน้อยมาละจะเข้าป่าใหญ่จะเข้าไปสู่บรรณศาลาที่พระเวสสันดรพระนางมัตสีก็ดีจารีกันหาก็ดีนะครับอยู่นะก็ผ่านมาหลายที่เหมือนกันครับสำหรับชูชกนะก่อนที่จะไปสิ้นสุดอวสานของชูชกก็คือไปที่กันมหาราชพุ่นนะฮะหลังจากที่ได้ตัวของจารีกันหาไปเรียบร้อยแล้วตึงบุกตึงตีตึงเคียนสะพะสะเป็ดมันเป็นการพิสูจน์เนาะพิสูจน์หลายอย่างนะครับที่จะนอกจากทานนบารมีของพระเวสสันดรแล้วนี่ก็ยังขันตีเนาะความอดทนความอดกลั้นอย่างต่างๆตัดหักถอนลักหักชังหลายอย่างลูกเต้าเขาปั้นก็ให้ต่อหน้าต่อตาแม้แต่เมียแปลงลูกนะครับก็จะเอาถวายเหมือนกันแต่พระเท้าสักกะพระอินทร์นี่เพิ่นฝังขืน นะครับแต่ว่าสองกุมารนี่จำเป็นต้องเดินไปตัวเตียวไปตัวผู้พราหมณ์มาจนถึงที่สิ้นสุดของผู้พราหมณ์ก็คือมาที่กันมหาราชนะใกล้จะสุดแล้วมหาราชประมาณ11เนาะนะครับก็ผู้พราหมณ์ก็ได้เข้าของเงินคำหลายสิ่งหลายอย่างที่พระเจ้าสนใจผู้เป็นปู่เนาะได้นำมาเขาเรียกว่าเอามาไถ่เอามาถอนนี่นะครับเอามาไถ่เอามาถอนฮือซองนะครับกุมารกุมารีเนี่ยได้พ้นจากความเป็นทาสฮือเป็นไทยนะครับคราวนี้ก็เป็นทีของผู้พราหมณ์แล้วก็มันใครกินอย่างก็กินใครเนี่ยอย่างก็เนี่ยนะครับใครกินอย่างกินแบบบ่สนใจเพราะว่ามันบ่เคยกินอีมาเมินเนาะบ่เคยกินกันนะครับก็เลยใส่จนมุมมามนะครับปัดต่อสุดท้ายก็ต้องแตกดังต้มทุเจ้าบุกก็ถึงจะว่านะครับท่านที่พระคุณเจ้าที่เปิ้นเตศกันมหาราชเพื่อก็จะบอกว่าอวสานของผู้พราหมณ์นั้นเป็นจะใดคนบัดดีนะแม้แต่ตายไปแล้วก็เดือดร้อนไม่ใช่เดือดร้อนกับตัวเก่านะขี้ปุ่มแตกนี่นะพวดเต้ามันไส้มันก็คงอย่าอยู่ระตีระตางขอสุมาอภัยพี่น้องที่กำลังกินข้าวกินน้ำกันอยู่นะครับโอ้ยมันก็เดือดร้อนฮ้อนใจก็ไปจะไปไว้วัดไหนจะไปเผาที่ไหนไผก็มีตู้เจ้ามาสวดก็เขียมเอานะครับไผก็บ่ฮับนะจะไปวัดเหนือวัดใต้นะครับก็ตึงบ่ฮับเพื่อตึงบ่เอาเพราะมันเป็นคนกาลากินีเป็นคนที่น่ารังเกียจเดียดฉันเป็นอย่างยิ่งนี่คือมันเป็นเขาเรียกว่ามันเป็นคำสอนมีปริศนาธรรมอยู่ในตัวนะถ้าคนดีนี่ไปไหนนะครับก็กลิ่นมันทวนลมเป็นสัตบุรุษนะครับเป็นคนดีไปทางไหนกลิ่นทวนลมแต่ถ้าคนบดีอย่างปู่พราหมณ์นี่นะครับเปิ้นตึงบ่ฮักเปิ้นตึงบ่หุมเปิ้นตึงบ่จอบนะครับไปไหนก็มีคนรังเกียจเดียดฉันเพราะจะไปสร้างความเดือดร้อนฮ้อนใจกับคนอื่นศีลธรรมประจำใจนี่จึงบ่มีแต่ไหวพริบปฏิภาณนี่มีอยู่แต่เอาไว้ใจในทางที่บ่ถูกบ่ต้องในทางที่บ่ควรมันก็บ่จีรังยั่งยืนพี่น้องถ้าเรามีความรู้มีปัญญาเฉลียวฉลาดมันก็ต้องเอาไปใจในทางที่ถูกที่ต้องที่ควรสร้างความเดือดร้อนให้กับตัวเก่ามาสร้างความเดือดร้อนให้กับสังคม
นะครับโดยส่วนรวมประเทศชาติเนี่ยอันนี้ก็จะเป็นประโยชน์แต่ผู้พราหมณ์นี่มันบัจจัยแบบนั้นมันเป็นตรงข้ามกันเนาะมุ่งประโยชน์กับตัวเก่าก็แค่มันจะไปเอาจารีกันหาเนี่ยกับวิสนองตันหาตัวเก่าเพราะว่ามีเมียสาวมีเมียน้อยหมายว่าอายุน้อยนะมีเป็นเมียเป็นสาวน้อยจำเป็นต้องเอาใจทุกสิ่งอย่างในเนื้อธรรมนี่มันแฝงไปด้วยปริศนาธรรมและคำสอนซึ่งบางครั้งนี่เราอาจจะไปหลงกับความม่วนนะครับของเนื้อธรรมมีการตลกพกฮามีมุกเป็นเตื้อออกมาเนี่ยแต่ในขณะเดียวกันมันมีนะครับปริศนาธรรมที่แฝงมาตัวกับเนื้อธรรมเหล่านี้ให้เราได้คิดให้เราได้พินิจให้เราได้พิจารณานะครับมันมีนักกว่าที่จะรู้ว่ากันนี้ใครเป็นเจ้าของชะตาปีเกิดต้องไปที่ไหนต้องไปพระธาตุพนมต้องไปเมืองจ่อแฮครับที่ฮันที่นี่ต้องไปพระธาตุลำปางหลวงต้องไปพระธาตุสีจอมตองต้องไปดอยตุงอย่างนี้นะครับมันก็ถือว่าเป็นความรู้แต่สาระที่มีอยู่ในเนื้อธรรมนี่มันมีประโยชน์กับจิตใจเฮานักกว่าถ้าเฮาจะไปมุ่งนะครับเอาเนื้อหาสาระแล้วเอามาเป็นเขาเรียกว่าสารณะเอามาเป็นที่พิจารณาของตัวเก่าดังนั้นเวลาเฮาฟังก็ดีเฮาทำอย่างก็ดีนะครับเปิ้นให้ใจปัญญาเข้ามากำกับดูแลตัวการจะฟังการจะเชื่ออย่างสักอย่างนี้นะครับเปิ้นเลยให้ใจหลักกาลามสูตรนะครับหรือว่าเกสะพุทธสูตรนะครับที่เปิ้นแต่งออกมาเป็นภาษาบาลีแล้วมันจะหูเรื่องยากเนาะเพื่อก็เลยแต่งออกมาเป็นกลอนนะครับให้หมู่เฮาได้รับฟังกันไว้ว่านะครับกาลามสูตรอย่าพึงปักใจเชื่อนะครับไม่ใช่ว่าบ่ฮื้อเชื่อนะพี่น้องไม่ใช่บ่ฮื้อเชื่อนะเปิ้นถือว่าอย่าพึงปักใจเชื่อหรือจะไปเชื่อไปเลยบ่ได้นะครับต้องใจเหตุใจผลพิจารณามันมี10ข้อภาษาบาลีก็บ่ต้องใจละนะครับบางเตื้อเขาก็บ่เข้าใจแต่ถ้าเขาแต่งออกมาเป็นกลอนเนี่ยอันนี้เขาเรียกว่าด็อกเตอร์นะคุณนวรัตน์นะครับนวรัตน์พงษ์ไพบูลย์นะครับซึ่งเป็นศิลปินแห่งชาติบางคนประกอบได้นับถือว่าเป็นกวีรัตนโกสินทร์แล้วก็ยังเป็นสมาชิกนะครับวุฒิสภาด้วยนะหลายสมัยแล้วก็เนี่ยเนาะเคยเป็นหลายๆอย่างเนาะนะครับคนก็แต่งเอาไว้นะครับในสมัยที่ยังบ่มีสีเท่านะครับยังบ่มีสีเท่านะครับแต่ปัจจุบันเนี่ยมันมีสีนั่นสีนี่เข้ามาทำให้คนนี่เกิดความคิดเห็นแตกต่างทางด้านการเมืองนะครับมันก็เลยกลายเป็นพวกนั้นพวกนี้โดยที่เขาไม่ได้ไปเอาความรู้เอาปัญญาที่คนนั้นมีเพราะเขามีอคติอยู่ในใจว่าคนนั้นไม่ใช่พวกของเราคนนี้เหมือนกับเป็นศัตรูของเรานะครับดังนั้นเรามาฟังนะครับหลักกาลามสูตร10ประการเพื่อนบอกว่า1ฟังตามกันมาอย่าไปเชื่อ2ทำอยู่ทุกเมื่อเชื่อไม่ได้3ตื่นข่าวเปล่ามาอย่าเชื่อไป4อย่าไว้ใจแม้แต่ตำรา5อย่าเชื่อเพราะเดาเอาเองเล่น6เพราะกฎเกณฑ์คาดคะเนไว้ล่วงหน้า7เพราะนึกตรึกตรองหรือตรวจตรา8เพราะว่าต้องตามตำราตนมันตรงกับตำหาของเขาเชื่อเลยว่ามันจะต้องเป็นอย่างเนี่ยอย่างวันนี้นี่เป็นวันโจกวันใจวันเสี่ยงกลุ่มเสี่ยงก็จะอยู่ตามข้างถนนหนทางข้องกาที่นะกลุ่มเสี่ยงนี่มันได้หมายถึงว่ากลุ่มเสี่ยงจะเป็นโควิดโรคติดต่อจะอันจะไม่ใช่กลุ่มเสี่ยงก็คือกลุ่มเสี่ยงดวงนะครับที่มีอยู่ตามถนนหนทางโดยเฉพาะวันนี้เนี่ยปัดมันมีนักเนื้อกลุ่มเสี่ยงนะไม่ใช่เสี่ยงอุบัติเหตุอย่างเสียงอะ
เป็นเสี่ยงดวงเพราะฉะนั้นนะครับต้องตามตำราตนครูบาอาจารย์ที่ท่านว่าเลขนี้เด็ดว่าเลขนี้เด่นเลขนี้มาแน่นอนนอนมานะครับขายต้งขายนาขายให้รับรองว่าได้กำไรอย่างแน่นอนนี่นะครับนี่ต้องตามตำราตัวเก่าอันนี้เป็นข้อที่8ข้อที่9อย่าเชื่อนะครับเพราะเพื่อควรเชื่อเขาส่วนสุดท้ายก็10ครูเราแท้ๆมาแต่ต้นก็ใช่จักเชื่อได้น้ำใจคนจงเชื่อผลเชื่อเหตุสังเกตเถินนี่หลักกาลามสูตร10ประการเอามาเป็นกลอนฟังแล้วจะเข้าใจง่ายมากยิ่งขึ้นนะครับฝากไว้กับบรรดาพ่อพี่น้องศรัทธาสาธุชนพุทธบริษัททุกคนทุกท่านนะครับที่มาแอวก็ดีเดินทางไปไหนก็ขอให้ปลอดภัยเนอะพร้อมกับรับโชคใจนะครับในวันส่งท้ายแต่ก่อนส่งท้ายปีเก่าแล้วก็จะต้อนรับปีใหม่นะครับในเทศกาลนี้นะครับแอวฮือม่วนอกฮือม่วนใจจะไปตังใดนะครับตามถนนหนทางภูเขาลำเนาไพรก็ขอฮือไปโดยสวัสดิภาพและปลอดภัยมีอวัยวะครบถ้วนทั้ง32ตึงไปตึงมาไม่ว่าจะที่ไหนก็ตามแต่ถ้ามาวัดมาวาก็ช่วงนี้มาปีที่ไหนไปที่ไหนก็บอกว่าจะไปที่ไหนก็มาที่วัดจางกำเนอะนะครับจางกำเวลุคามป่าสางมะกอกนะครับมีการตั้งทำมหาจาตุเทศมหาจาตุปีที่16สวดมนต์ข้ามปีนพเคราะห์สะเดาะไปแล้วเมื่อตะวา12ราศีที่จันทร์อังคารพุธพฤหัสศุกร์เสาร์ราหูเกตจตุโรคเสงสีนพคาตตั้งเก้านักขัตฤกษ์เจ้าสาว7นี่มาเรียบร้อยละพ้นไปละกลายเป็นโสมะไปหมดละมันจะนำมาโจกปีโจกเดือนโจกวันโจกยามอายุปีอายุเดือนอายุวันอายุยามไปใจนะครับพี่น้องก็จะอยู่มีแต่สัพพสิริสวัสดิ์พิพัฒนมงคลอุดมพุนผลนะครับโดยจตุรพิธพรชัยเหมือนทุเจ้าเปิ้นฮื้อปอนกระเพราอายุวันณะสุขภละปฏิพานธนสารสมบัติเจโตปณิธานการงานการเงินการดำเนินชีวิตแม้แต่จะคิดสิ่งใดที่บักแคล้วคลาดนะครับจากทำนองครองธรรมบพิษกฎหมายบ้านเมืองความปรารถนาอันนั้นก็จะประเทืองสมอารมณ์หวังเหมือนกันจุผู้จุคนยิ่งได้ฟังธรรมนิสงส์นะครับมหาจาตุแล้วจนครบ13กันนี่ก็เรียกว่ามันสุดที่จะพรรณนาเนอะสำหรับอานิสงส์ของเปิ้ลนะครับก็พี่น้องที่อยู่ทางบ้านเนอะครับตั้งจิตตั้งใจถ้าท่านพระคุณเจ้านะครับเปิ้ลมาแล้วนี่เราก็จะได้นะครับฟังเทศนะครับในกันที่7นะครับแต่เนื่องจากว่าเวลามันไปก่อนนะครับเพราะว่าเขานิมนต์เปิ้ลนิมนต์เปิ้ลบ่ายโมงเนี่ยอย่างพระครูอุภัยปริยติวิธานเนี่ยแกนะครับเปิ้ลในหนังสือนิโมนี่นะครับเวลา13 นาฬิกานะแต่ว่าเดี๋ยวนี้เปิ้ลเทศไปเรียบร้อยละยังตันฉันเพนอยู่นะครับเพราะฉะนั้นตอนนี้เวลาเที่ยงกว่าเนาะเที่ยงกว่ากับเที่ยงกับ32 นาทีซึ่งเวลาที่เขานิมนต์ท่านพระคุณเจ้าที่จะมาเทศกันที่ก็เรียกว่ากันที่7นี่มหาพลนี่นะครับเวลา14 นาฬิกาเพื่อนอาจจะมาก่อนหน้านั้นนะครับอาจจะมาก่อนหน้าสักหน่อยเนื่องจากว่าเพื่อนก็ติดภารกิจเช่นเดียวกันนะครับทุกเจ้าช่วงนี้นี่มันใกล้นะครับปีใหม่มีงานนักครับบอกว่าจะเป็นงานปอยหลวงปอยล้องานแต่งงานขึ้นบ้านใหม่ห้องเข้าห้องขวัญตาลจะตานเข้าใหม่จะมีแหมหลายอย่างนะสืบโทราจาตาสะเดาะเคาะนะครับวันหนึ่งนี้ท่านพระคุณเจ้านี่ต้องไปหลายที่หลายต่างนะครับไปหลายงานตัวนะครับดังนั้นก็ที่วัดจังกำนี่ก็ต้องรอนะครับแหมสักน้อยหนึ่งนะครับถ้าท่านพระคุณเจ้ามาแล้วนี่เราก็จะได้เริ่มประกอบพิธีนะครับในการที่จะได้ฟังธรรม
นะครับมหาจาตุนะครับกันที่7นะครับมหาพลนะครับหรือว่ามหาวรรณามหาพลนะครับขอบคุณอนุโมทนาล่าสุดนี่แม่ทองคำเนาะที่วงคำคุณสิริพรกล้าแข่งนี่กะได้ร่วมทำบุญกับท่านอาจารย์พระมหาประสิทธมาพินันโทแห่ง200 ปรมีอนุโมทนาสาธุเนอะเนี่ยถ้ามาบัดได้นะที่วัดจังกำก็ส่งบุญตังออนไลน์นะมาหรือว่าตังเบอร์ก็พร้อมเพย์ของเปิ้นก็จะสำเร็จเรียบร้อยนะครับเทคโนโลยีนี่ถ้าเฮาใจนะครับคือมันเป็นประโยชน์มันก็จะเป็นประโยชน์ในขณะเดียวกันเหรียญมันมี2 ด้านพี่น้องนะครับเหรียญมันมี2 ด้านเมื่อมีขาวมันจะต้องมีดำนะเมื่อมีแดงมันก็จะต้องมีอย่างหลายอย่างนะฮะดังนั้นนะครับมันจึงมีเหรียญ2 ด้านแล้วก็ทำให้เรามิจฉาชีพช่วยโอกาสนะครับใจความสะดวกสบายทางเทคโนโลยีที่มันจะต้องมาพร้อมกับความโลภความอยากได้ใคร่มีของคนความประมาทเลินเล่อความบ่หูตัวเอง มันมาหมดนะครับอาศัย3-4 อย่างเลยนะครับมันก็เลยทำให้เกิดแก๊ง call center มาถึงมาผมนี่ก็โดนแต่ใครทุกวันนะครับแต่เขาหันละเขาแต่งเปิดดูเห็นหน่อยมันต้องไปอู้กับมันครับเพราะมันว่าจากไปรษณีย์ไทยนะคะอีน่านะครับอีน่าปิดเลย ปิดเลยบางเตื้อเบอร์แปลกมันก็เป็นอาจจะเป็นเบอร์คนที่เฮาหูจักบางคนแต่บางคนก็ปลอมเสียงได้ตัวนะ IO ของมันหัวนะครับเราต้องไปฟังละนะครับว่าใครจะเอาตังมาฮื้อเฮาเป็นแสนเป็นล้านมันมีที่ไหนในโลกโดยเฉพาะของฟรีนั้นมันมีในโลกลงทุนนะครับ300 3,000นี่มันจะขึ้นเป็นแสนมันมีที่ไหนครับกล้าแหงนะขอขึ้นกล้าแหงพี่น้องยังพอเหรอเฮาเนี่ยการวันค่ำงกเงินเลยครับกว่าจะขึ้นกล้าแหง2 ถึง 16 บาทได้เนี่ยเป็นตุ๊กเป็นยากเทียงกันปากก็จะฉีกถึงหัวนะครับตกลงได้2 ถึง 16 บาทเอาไปซื้ออย่างใดพี่น้องเอาง่ายๆนะครับขนาดเนี่ยการวันค่ำเปิ้นขอขึ้นกล้าแรงสัก50 บาทยังมาได้ครับ6 บาท 16 บาทนี่มันได้อย่างสักอย่างพักกาดได้มัดป่ายกันเนาะ นะครับพักปังพักกาดจีนนี่มันต้องถามหามาได้แน่นอนก๋วยเตี๋ยวก็กินมาได้นอกจากมากินก๋วยเตี๋ยวนะครับที่วัดจังกำเท่านั้นนะครับเพราะว่าเป็นโรงทานแจกฟรีถ้าเป็นก้าแรงที่ขึ้นมานี่นะมาได้สักอย่างพี่น้องแต่ได้อย่างเดียวก็คือเพื่อนจะขึ้นสินค้าไปก่อนล่วงหน้าแล้วสำนักเดือกเก่าไปเติมน้ำมันตามปั๊มน้ำมันก็มาโดนโกงหัวใจแหมดินะมันมีไผ่จะมาเอาตังค์ให้เขากำแสนกำล้านนะคุณมีนั้นเข้านี่คุณมียอดตังค์เข้านะแต่คุณจะต้องโอนสตางค์มาก่อนเนี่ยสักน้อยเนี่ยจะหื้อ4 แสน 5 แสนมันไม่มีในโลกเนี่ยเพื่ออาศัยความโลภความบ่หูของคนพี่น้องก็ต้องระมัดระวังอันนี้เป็นเทคโนโลยีนะครับอย่างเขาโอนมานี่ก็เป็นอย่างว่าหูจักมาคูณกันมาจักมาคูณกันแต่ถ้าจะโอนมาแล้วบอกว่านะครับจะเอาตังค์ให้คุณ3 ล้านแต่ขอคุณโอนมา100,000ก่อนเนี่ยอันนี้ call center แน่นอนมาในรูปแบบต่างๆแม้แต่การลงทุนเหรียญท่านเหรียญนี่บิตคอยบิตจนเอวเข็ดเอวรู้หมดก็จะได้พี่น้องเพราะฉะนั้นมันของฟรีไม่มีในโลกเขาฟังอย่างต่างๆแล้วเขาต้องนะครับสื่อสารนะครับฮือกับปู่ย่าตายายคนเฒ่าคนแก่คนที่เปิ้นบอกหูมันไม่ใช่ว่าก็คนเฒ่าคนแก่จะโดนคนเดียวแม้แต่ข้าราชการระดับครูบาอาจารย์ระดับพนักงานธนาคารระดับผู้ประกาศข่าวตำรวจใหญ่ก็โดนมาแล้วพี่น้อง
นะครับมันไม่ใช่ธรรมดาอาศัยความโลภของคนเนี่ยแยะได้หมดหลอกได้หมดดังนั้นฟังธรรมแล้วนะครับบัหลอกลวงแน่นอนฟังธรรมแล้วมีแต่ความปราบปลื้มปิติซาบซึ้งตรึงใจได้คติสอนใจอยู่ที่ไหนก็มีความสุขดังนั้นไผ่มามีเวลาไปที่ไหนก็มาที่วัดจังกำป่าสางแล้วก็มีแหมหลายที่เนี่ยที่เปิ้นทำกันนะอนุโมทนาสาธุกับเจ้าอธิการสมปานของวัดนั้นๆอย่างวัดจังกำก็มีท่านอาจารย์พระมหาประสิทธิ์ธรรมาภินันโทเนี่ยเป็นผู้ริเริ่มได้ถึง16 ปีแล้วพี่น้องวันนี้เขาต้องนะครับเป็นกำลังใจนะถวายกำลังใจให้ท่านอาจารย์ได้ดำเนินการต่อไปจนกว่ายาวจีวังจนกว่าชีวิตจะหาไม่และคนต่อไปจะสืบสานต่อไปหรือไม่นั้นนี่ก็คือมันเสี่ยงสุดที่เราทำจนสุดซ้อยนะครับอันนี้ก็ต้องกราบนมัสการขอบพระคุณในเมตตาปรมีธรรมของท่านอาจารย์พระมหาประสิทธิ์ธรรมาภินันโทตลอดจนถึงบูชาน้ำใจอนุโมทนากับน้ำจิตน้ำใจอันเป็นบุญเป็นมหากุศลของเศรษฐีใจบุญนายทุนผู้ใจดีเนาะมหาอุบาสกมหาอุบาสิกาผู้ประพฤติธรรมจารีทั้งหลายทุกคนทุกท่านนะครับที่ได้ช่วยกันแต่ว่าพ่อครูอ้วนเพื่อกับมาหอมนะหอมตะไดกับหูแต่ป้าแนน74นี่ร่วมทำบุญโดย1,000 บาทไม่ใช่มาเป็นผู้จานบดายนะครับมาทำบุญตัวเนอะมันถึงได้มากุปีมาทำบุญสืบบุญนะครับบุญสืบบุญต่อกันไปเรื่อยๆนะครับมันเป็นทำได้มันสบายใจนะครับบุญเป็นความสบายใจส่วนกุศลนั้นเราได้มาพอเปิ้นยะเราได้มาพอเปิ้นทำว่าเปิ้นยะจะใดเปิ้นทำจะใดมันก็เกิดกุศลแปลว่าความฉลาดพี่น้องนะเราไปเอาวัดไปวานี่ต้องได้ทั้งสองอย่างนะบุญนี้ได้แน่นอน1,000,000%ได้แน่นอนถ้าเราทำถูกต้องด้วยจิตใจนะพ้องแผ้วยินดีบ่ไปติดอ่วงกับตาลที่เราทำไปแล้วเนี่ยเอามาตาลเอาขันเข้ามาตาลเอานั่นเอานี่มาตาลบ่ต้องไปอ่วงไปคล้องว่าตุเจ้าพระนายเพื่อนจะฉันก็เพื่อจะเอาไปเนี่ยอย่างหาตางเขาที่มาร่วมทำบุญเนี่ยเอาไปเนี่ยอย่างหาอันนั้นนี่ได้บุญก็ได้อยู่แต่มันได้บ่นักละเพราะว่าจิตใจเขายังอ่วงข้องการฮื้อตานี่มันเป็นการตัดมัจเฉรธรรมมัจฉริยธรรมความตรณีในเบื้องต้นคือความโลภนี่แหละความโลภของเขานี่นะครับถ้าเราได้ฮื้อตาลมันฮื้อตาลไปเรื่อยๆมันก็จะสั่งสมปุญญาบารมีต่อไปจะฮื้อโดยที่บ่ต้องเสียดายจะฮื้อโดยที่บ่ต้องได้คิดเลยแต่คิดเห็นน้อยนะว่านะครับมันเกินฐานะกำลังของเขาก็เขาทำบุญไปแล้วเดือดร้อนก็นี่เพิ่นบอกว่าอย่านะครับทำบุญนะครับอย่าเป็นเขาเรียกว่าอย่าทำบุญจนกินคอทานอย่าเข้าโรงพยาบาลเพราะรักษาศีลนั้นอย่ายากจนเพราะให้ทานอย่าเข้าโรงพยาบาลเพราะไปรักษาศีลและอย่าไปเกิดความบ้าบินเพราะการภาวนามันต้องห้อมต้องหูนะครับว่ามี100 บาทตาลตะใดเฮาถึงจะอยู่ได้มี100 บาทตาล100 บาทก็คงบ่เหลืออย่างสักอย่างละมี100 บาทตาล90 บาทเหลือ10 บาทแต่หัวไปเนี่ยอย่างเพราะนั้นมี100 บาทตาล20 บาทเหลือ80 บาทยังมีโอกาสได้ทำแห่มหลายเตื้อมันต้องชาญฉลาดพี่น้องกับรักษาศีลตัวเก่าเป็นโรคกระเพาะอยู่แล้วนะครับเอาไปรักษาศีลข้อที่6นี่ก็จะได้ห้ามส่งหงยานะมันต้องดูตรวจดูสภาพแต่ถ้าเราตัดสินใจแน่วแน่ว่าถวายชีวิตนี้แล้วอันนั้นก็ไปเห็นเรื่องหนึ่งนะบางคนก็ไปนั่งภาวนาไปเพ่งพินิจพิจารณาบ่ถูกต้องตามหลักที่ครูบาอาจารย์เปิ้นเคยสอนเปิ้นบอกไปยึดกับนั้นยึดกับนี่แต่เราไปนั่งภาวนานี่มิตหันอันนั้นนี่มิตหันอันนี้ธาตุแตกกลายเป็นผีบ้าส่วนปรุงไปอยู่4 ธัญญาพวกเนี่ยอันนี้ก็มันบันเข้าหลักเป็นไงดังนั้นเปิ้นว่าอย่ายากจนเพราะให้ทาน
อย่าเข้าโรงพยาบาลเพราะรักษาศีลอย่าเกิดความบ้าบินเพราะภาวนามันต้องรู้หลักการของมันนะครับ ดังนั้นก็ฝากไว้กับบรรดาพ่อพี่น้องทุกคนทุกท่านตัวถ้าตั้งเครื่องเสียงมีเพลงที่จะบรรเลงไปกับช่วงนี้ขอเชิญก่อนเนอนะครับเพราะว่ามันหนักละนะครับมันหนักมาหลายเพราะว่าสถานีที่เขาบอกเพื่อถ่ายทอดเนี่ยนะเขาบอกเนี่ยมันก็จะดักจึกกือนะครับมันก็จะบดีนะเพิ่มขอให้ฟังต่อเนื่องถ้ามีเพลงบรรเลงก็นิมนต์หลวงพี่แล้วก็เชิญเจ้าของเครื่องเสียงก็ได้เปิดเพลงคลอไปก่อนเนอะเดี๋ยวพนานเจสีจะขออนุญาตทำภารกิจอย่างน้อยหนึ่งนะครับกับถวายการต้อนรับท่านพระครูวิจารณ์ธรรมทัศน์ท่านอาจารย์สมชายธรรมทินโนกับเจ้าอาวาสวัดบ้านไร่พัฒนาอำเภอดอยหล่อจังหวัดเชียงใหม่เมตตาเดินทางมาถึงเป็นที่เรียบร้อยจะได้เทศธรรมกันที่7 มหาปนจำนวน80 พระคาถากับคนที่เกิดปีสงานะครับหรือว่าปีมะเมียหรือว่าปีม้าพระชาติเจ้าชเวดากองประเทศพม่าประเทศเมียนมาหรือว่าเมืองตะกงหงสาม่านเมงนะครับก็ช่วงนี้ไปยากก็มีการสู้รบก็เขาก็ไปตามที่เปิ้นมีเนอะมีหลายวัดหลายวาที่มีครบถึง12 ราศีนะครับเมตตาปรมีธรรมหลวงพ่อนะครับอาจารย์สมชายธรรมทินโนหรือว่าท่านพระครูวิจารณ์ธรรมทัศน์เนาะเมตตาเดินทางมาถึงแล้วนิมนต์ท่านอาจารย์พระมหาประสิทธิ์ขึ้นมาตั้งบนกันเนอะเปิ้นหลวงพ่อเปิ้นจะได้ตานตัวก่อนนะครับกับแสดงว่าหลวงพ่อได้ทำเวลามาก่อนนะครับจะได้เลิกเจ้าเนี่ยหลวงพ่อเนาะช่วงนี้มันค่ำเวยนะครับการนิมนต์ท่านอาจารย์พระมหาประสิทธิ์เนอะนะครับได้ขึ้นมาฮับนะครับทับบุญก่อนเพราะท่านหลวงพ่อเพื่อจะได้ทำบุญตัวนะครับเรียนเชิญบรรดาพระพี่น้องคณะศรัทธาเนอะ
ที่อยู่ต่างบ้านต่างจองไผ่ที่เกิดปีมะเมียหรือว่าปีม้าหรือว่าปีสง่านะครับปีนี้บัจเจชงเนี่ยม้านะสบายเลยเป็นม้านี่วิ่งเล่นนะครับเพราะปีเดียวก็พ่อหนาน74นะครับเดี๋ยวจะได้เติมกันเทศให้เนอะหลวงพ่อเนอะนะครับวันนี้นะครับปีเดียวกับพ่อหนาน74นะครับปีม้าหรือว่าปีสง่าเขาไปไก่หน่อยพุ่นน่ะพระเจ้าทัดเจ้าชเวดากองก็ของเมียนมาตะกงหงสาม่านเมงนะครับนี่มนต์หลวงพ่อขึ้นก่อนก็ได้หลวงพ่อเนอะเดี๋ยวเขาก็ตานไม่รุนก็ได้ครับนะครับไผ่ที่อยู่ที่จะมาฟังเป็นกำลังใจหลวงพ่อก็เรียนเชิญเนอะเพื่อกำลังช่วงกินข้าวก็อยู่แต่มาเป็นอย่างมีคนฟังอยู่ทั้งบ้านเลยหลวงพ่อเนอะถ่ายทอดไปยังนะครับหลายสถานีโดยเฉพาะสถานีคลื่นวัดฝ่ายหินนะครับ104.50 เมกะเฮิรตซ์นะครับเมตตาบารมีธรรมในท่านพระครูสมุวิสุวัตรวรกิจโจมาพอดีแล้วไปอย่างเดี๋ยวก็ตานกันแล้วกับตอนนี้หลวงพ่อขึ้นไปนั่งธรรมาสน์เป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับกันที่7นะครับเรียกว่ากันมหาพลป่าใหญ่ตะกี้ป่าน้อย35คาถาป่าใหญ่มี80คาถานะครับก็เรียนเชิญได้สดับรับฟังกันจากนี้ไปเนอะนะครับไผ่เกิดปีม้านี่นะครับพุ่นต้องไปไก่ต้องไปพม่าพุ่นนะครับเกิดปีม้าปีสง่าเนอเลิศเลอบะเศร้าปึ้งม้านะครับตัวเฮาคึกคักจุธาตุหงสาตะกงใหญ่นักเมืองม่านด่านดาวเจ้ามอนนะครับหลวงพ่อมาแล้วนะครับอาจจะได้รัตนาธรรมเป็นลำดับต่อไปเนอะโจละวันนานิทิตาปริปุณนาเสียงบทเศษสมเร็จแล้วจึงบังคมบัดนี้ก็มาเถิงมหาโพธิ์กันยาวยืดเจ้าอาจุตราศีก็มาจ้าด้วยป่าไม่มืดจุอ่อนรุกขะตันเพวไผ่น้อยใหญ่สร้างบงลุกขะกลมไกวแกว่งคอมเนือกอ่อนน้อมนอดโตยลมมีแต่สละตมโบกครณีแต่เพียงดีมีดอกปานและจังก่อนบานเป็นสันธานผ่านพ่อพระฤาษีท่านเจ้าบอกหนตางบักคากาถาปกขนาด30 ตัดบอกคราดเต็มตอนขอลูกศิษย์พระองค์ขมาโตนผ่านแผ่วขึ้นนั่งธรรมาสแก้วแล้วเตสนาธรรมธรรมังอนุกัมปิมังปะจังอาราธนังกะโรมาพุทโธเมนะโธ
ตนเป็นที่กำกาเอาไว้ฝูงหมูป่าป้าทำเวรลานุเวรกรรมขอจะได้เป็นนิวรณ์ธรรมอันมามัวดำมืดนาเศร้าคุณพระพุทธพระธรรมพระสงฆ์เจ้าโปรดได้คุณนาหนึ่งทาลาฟังลาฟังลาสัทธาเปโนจุคุณคนนายบานเดวเดวนี้อาตมามอนน้อยก็ได้รับนอนนิมนต์ได้มาโปรดเมตตาเตสนาธรรมของพระผู้มีพระภาคเจ้าก่อนและเดนะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะขันจันโตโสภาลันตวะโสอันตัสสะอาจุตังเอสังเทสวานาตังภาลันตวะโสสัมโมเตเอสินาสหสาทะโวโดลาสัพปุเลสัตังหลายตังยิ่งใจน้อยใหญ่ผู้มักไฟตังธรรมได้จำติดต่อบ่ขาดข้อลำดับมาส่วนอันว่าพรำปาลาบาปบ่อยก็ลัดป่าไม้ดงดานตามอันพรานเจตาบุจิบอกก็เตียวตามขอบหินผาก็ไปลอดศาลาตานเจ้าบุญบ่อสาวหันโจนตันลาสิมันยินดีจื่นยาวจึงฟังเป่าไปหาแล้วยอมมืออาสาก้มเก่าไว้ซึ่งเจ้าละสิก็ไขว่าตีโอกาสเป็นบทบาทกัตถาวาการจิโนโพโตโกสังลังการจิพนโตหะนามาอย่างดังนี้เป็นตนว่าข้าแด่พาติวายและสิมาอยู่ดงลีป่าเศร้าอย่างสุขทุกข์เล่าสันใดโลคาภัยพาญาติบ่มาปาดนายตนสัตว์ไพศาลป่าไม้บ่มาใกล้เบียนขีเสียงอินทรีบ่ยากจุมหัวจากหัวมันตังปอชันตังเขาจานเลือเมื่อนั้นตาปัสสา
อาจุกะลาสีฟังไขวาตีพามเท้าจังตอบเล่าไขจาจึงเก่ากันทาวากุศลันเจวะเมพัมเมดังนี้เป็นต้นว่าดูกะลาต้านพามมาเราอยู่ดงลามป่าไม้บ่อเมื่อยใครดาวในโลคาพายใหญ่น้อยบ่จองหอยกาญาสัตว์ดงนาไล่โหดเมตตาแล้วลวดหนีไปและนาพามเฮยปะโหนิวันสาภูกานิดูกันลาต้านพามเราอยู่ดงลามปากกว้างปั้มเป่งสร้างป่าลามเมนับเดือนปียาวนานเราสุขบานยิ่งโยดบ่เจ็บปวดกาญาจุ้มผาลามีมากหาบ่ยากปอฉันพามไผ่พันมาสู่เถิงที่อยู่อาสรมมาพามและผาลมมาจอบเหล่านี้ขอบใจพามต้านดันดงรามป่าไม้มาลอดใดคนเดียวท่านจุงได้เตียวไปสู่อย่างที่อยู่อ่างน้ำจำลาพัมปาตาแล้วมาสู่ศาลาจากกันตาดูการลาต้านพามตินนาตุกานิปิญญาลาเนอันนี้มากำตองกินฝาดกับตังมาหาดส้มสอยตอยมากเป็นดอยลูกน้อยวันยิ่งอ้อยเมืองโคนต้านเตียวโหนป่าสาวเจิญต้านพามเทาวากินตามใจอิตามปิปานิยังสิตังโดลาต้านพามน้ำอันเนสายยิ่งเย็นชื่นจอยไหลมาแต่ต้องน้อยดอยเกี่ยวเราหากเตียวไปแอบตั้งแล้วหาบนำมาอันผาลาลูกใหม่กินอิ่มได้ตามใจน้ำเย็นใสมากดาวจืนด้านพามเทาดูดกินและนาเมื่อนานจูจากกาพามจื่นยกมือยื่นไวลาสีไขวาติกล่าวถอยว่าคาแด่เจ้ายอดจอยบุญนาเครื่องปูจาแขกแก้วคาลับเอาแล้วจำเลินใจว่าคานีมาไก่แต่เหล่าย้อนไข่หันยังเจ้าผู้ทอนเจ้าเวสสันดรบุญใหญ่ลูกดาวไทยสันใจอันเจ้าไต่ไพร่ฟ้าขับภาคนาดีมาบวชเป็นตาปัสสาอยู่สร้างในป้ากวางดงพรายต่างจับไปหาเจ้าขอบอกเล่ากล่าวต่างแดดที่นั้นตาปัสสาลาสีจักไขวาตีบอกจีฮือลูตีต่างไปก็จะไขโอกาสเป็นบทบาทกัตถาวานะปาวังเอติปุญญัตยังสีวิอัลลาสัจจตัสสนางดุกาลาต้านพามต้านดันดงรามมาบอดจอบพาบ่อผักกอบการบุญเต้าวังหันคุณเต้าทายวังใกล้ใดสิ่งอันใดเหล่านี้ล่ำเปิงใจดูหลอดว่าลอยไกลได้ยอดมาเหสีผู้มีศีลดีเลิศแล้วกับตังสองดอกแก้วเวสสันดรอันหนึ่งต้านก็จะไปวอนกล่าวถอยขอเอาลูกหน่อยสองสีเจื้อจันเลน้อยนาดกำดังงาแก้วอาจกันหาจากพระราชาเจ้าฟ้าจักติตอนนาลาจาต้านอยู่ดงนาป่าไม้ทุกยากไรบ่มีสังและนาเมื่อนานจูจังกาพามนาเท่าจากไล่ยังเจ้าลาสีเป็นกรรมดีวิเศษเพื่อบ่หือเคียงงา
เครื่องเกียรติโกธาเก่าเป็นกัทาวาอาปูธาลูปาหังโพโตนะหังยาจิมุมากาโตดังนี้เป็นเกาวาดูกาลาตันเจ้าและสิตนอันวิเศษเจ้าอย่างใดเกียรติพิษใจข้าเดินดงไพรทุกเมื่อบ่เตาเพื่อมาขอข้าหากคันนิ่งใจปอข้าคอยว่าใครหันหน้าหนอผ้ายอดซอยละจากรรมโบราณจะแต่ก่อนเช่นปู่มอนสอนปานว่าการอันใดหันผู้มีบุญย่อมเป็นกุลอันมาข้านี้หากพระสงฆ์อดเดินดงมาลอดย้อนไกลหันนายอดคุณธรรมอันไพ่ฟ้าจำนีพรากเฮลาจากเสียเมืองว่าแต่เจ้าสีเหลืองอย่างรู้ที่ตนเต่าอยู่ภาวนาขอเมตตาบอกเก่าราคาลูกข่าวตั้งไปแด่เธอโสตัสสะวาจานังสุตวาเจ้าอาจุตะลังสีได้ยินคำดีพรามเก่าแก่ว่ากรรมอันนี้มีแต่ดิลีพระลังสีเป็นเจ้าก็คือพรามเต่านอนคืนหนึ่งแล้วตาปัสสะแก้วลังสีนำไปสู่ที่กลางกูมากายกมือขวาสุดศอกอันจะบอกคนตั้งเตียวในข่าวเกี่ยวกู้จากกับพัมปูเทาวาเอสะเสโลพัมเมปัปปะโตกันทามาตะโนดังนี้เป็นตนดูกาลาพรามโดยดวงลามส่งโยธหันแต่โคดหินผาชื่อกันตามาตนาปุนพอหินผากอกองการพระจอมขวัญเมืองมิ่งอยู่สร้างสิ่งปาลามีกะตำวัดดีเลิศแล้วตั้งนางแก้วราศีนีขอถือขอกันทีเกี่ยวลูกไม้หมวดเก่าไว้เป็นจันดาเอตินิลาดุกัลลาด้านพาไม้ดงลามลายแหลออกลูกแผ่เลือดตาพ่องหล่นมาบ่พรพ่องสุกอ่อนปูนกินตกบนดินเลียลาดไรนิวาสถานในดงดานหรือไหลไม้สะเกียนต้นใหญ่บ่แฝกไม้ตะแบกหูกวางไม้ต้นยางสูงเป็นจอตั้งต้นพอย่อยยาตางมีไม้เต่งลางมีกังป่าไม้บักค่าเต็มโดงล้มจอยลงกิ่งกอมมาอ้วนอ่อนน้อมหันงามดังใจลามกินเหล้านั่งล้อมเฝ้ากันที่เดียวนั่นแหละโอปาลิหุทวานาปาลิเยสุกุลกาสกุณานกทั้งหลายมีมากสะสาวหากเหลือใจแล้วบินไปมาเสียวสอดบนต้นไม้ยอดสูงเลี้ยวร้องเสียงเสียวทุกแห่งเหมือนเสียงขับติมแต่งปุ่นฟังลาไผ่ดกลองดังเสียงจื้นกาวเบาตื่นตามทางบินขันควางกิ่งไม้ตีมีไก่อาลามนั่นแลเมื่อนอนพระจิลมานนอตาวเหลือตัวดาวทอนลันนีบวชเป็นจีชื่นจอยกับลูกน้อยสองคนตั้งใจตนอดกันในที่นานอยู่ภาวนานั่งเสือนาลายฟังปอยกายาอยู่ปูจาไฟบ่ขาดใจมุ่งมาดผาดตะนาเอาสัพพัญญูเราเลิศฟ้าและพามาเฮยอันป่าไม้อัมปาจัมปูปาติธาจานิเจปังกาไม้ม่วงงาวิเศษจุมปูเทศลายหลากมาปิดแหกเจือจามมักเดือวานแต่เรามีลูกเต่าเกิด
ถึงไปในดงไหลทุกกรรมมีแม่น้ำกินบานใสงามมาบานเลิศแล้วเหมือนดังแก้ววิตูลมีป่าสูนปุงเต่าลอยเล่นลาวอยู่ไปมาอันว่าโบกกลนิตลาใหญ่กว้างมีที่ข้างอาจันลมมโนลมเหลียงลาบเตาวาอาบเย็นใจจังก่อนเต็มไปทุกขอดอุบลดอกเขียวงามเหมือนอารามแต่ฟ้าทวนนาชื่อว่านันตาวานุญญานันแลโคมาวาตันทาปตุมาเตเสสะโตขันที่สิเยหิจะดังเนดูกาลาจานพามบัวเอางามมีตังหาข่าวดังผ้าไข่มาหันเลือดตาแต่การตั้งดอกปานเปื่อนเปื้อนจังก่อนตั้งมาพักตบซอนมาพักขาบดูเรียงลาบเหลือตาในดงนาจุกรำมาข้างแม่น้ำหมดจะเลนกลุ่มไพลีเรียกลุ่มพิลาจักเคและปาคามังกรล่าไปมามีตั้งปลาดุกและเต่าน้ำข้าข้ามมาเล่นตามกันดูกันลาพามมาดอกบัวงามพงขี้หาเตียสุดบอดใดซ้ำในกลางกำตุกปลายแม่เพิ่งใหญ่บินมาจอดต่อเต่าลอดในดงมีบุกพงป่ากวางเด่นแต่ข้างอาลาไม้ประจิตงามเป็นโยมมีใบพุ่มแฝงกันไม้หมักตันและปากาจากไก่อาวาสเวสสันดรและพามอุตาการตันสามเองดูกาลาตันพามน้อยดงลามีจุกกรรมแต่ฝั่งน้ำตุกไปดอกบัวยายงามสะพูพงบุงอยู่ว่าเป็นกอถั่วตาเสือลอนและถั่วก้างอยู่ตามข้างอารามพักตบงามเป็นดอกผิวเหลืองมอกซอยต่อยตามลาวดอยสะอาดเหมือนอากาศใสงามกุงกลลามต้นดอกไม้หอมลอดได้7 เดือนกินหอมเจือนไปตุกหอกลมปัดลอดพับดงและนาดูกะหาลาตันนาพามหมากฟักงามมี3 สิ่งใหญ่แต่ยิ่งกินหวานคือสันทานริมแห่งหานในที่นานเจอหมดจะเด่นมีเหนือดินปานไปมีตังลูกใหญ่แต่เต่าละให้ตาลมีตังประมาณหลายเผ่าใหญ่แต่เต่าให้ลามมีหลายลามหลายซ้ำใหญ่แต่พร่ำตังมวนมีตั้งส่วนภากาศไก่อาวาสเวสสันดรหอมเตรียมซ้อนหอมบัวอันมีตัวเต่าลาวไผ่ปอบิดใจโถงปลาและพรามดูกาลาพรามญาห่างจังดูวิเศษสะเอมเทศหอมไก่มีตั้งในไผ่ตุกขอกซ้อนหอดอกหอมไก่เกี้ยวลำไปเกาะกอดเลือนมุงยอดเถิงไปเก่าเกลือใหญ่เกาะกอดไม้เกี้ยวแต่ล่มไตใบบนนั่นแหละมุปาเนจาดอกไม้อันกูวามิในป่าหิมมาปานมาทุจาปะการเนืองเราเต่ามีลังเพิงกินวันนับแก่อันตัวแม่จ้างบินนีสัตตบุตรมีทุกสิ่งลดหอมยิ่งกินบานสาละผีบานดวงใหญ่ตักกันควายเจือจานสมุลเพศวานทุกสิ่งกินนักยิ่งเป็นยาเนียมภาษีนาคหม้อโกดสอดอกเหลืองลายดอกคำนายมีเหลือแหล่นอดนำมาแก่กังดงขมิ้นคำลงอาราม
อ่อนลานดานงามทุกแง่กรรมมาคุณแก่แพ้เต็มภัยวัดนาภัยปานีนามีทุกสิ่งอย่าติบยิ่งเหลือใจและพามเอ่ยสี่หาพัญญาคาจะส่วนวาลาจะสีและเสือโคงเสือเหลืองคงหลังนอนอันมีตั้งปังปอนเป็นโมแม่จังกู้ตัวไปอันว่าสะไออันเห็นนาเห็นมีมากเห็นหักเร็วละบังเตียวเป็นโมฟันเหลืองอยู่เลี้ยงลายและนาสุโนเปจะมาดำมาดังมาลังตัวกันข่าวตัวเก่าจนห่างยาวยกกันย่างมีตังแบวบางนางนี้ต่างจุงกันนี้ยะยุ่นดิงล่อนสุนจากกันกวางเขาอันเป็นก้าแม่เนื้อกว่าจมกันตั้งมีอันมีแห่งสานนาควายเถื่อนดันก่อบงแมวเถื่อนโดงเล่นหกวิ่นเต้นเป็นโมอยู่เป็นคู่ผัวเมียก็ได้เจียเป็นหมู่ฝังแรงจับอยู่สองขาสักดงหนาน้อยใหญ่เสือลายเปียวลายกบป่านกยงนันนามีในเถื่อนทองสีตูดลองเป็นตัวขวาสีขาวดีมัวหมุนมูดอ่านว่านกกาพูดหางแดงนกกกแก่งเขาไม่นกเอียงไล่ยาจิกกันร้องกลางวันยามเตี้ยงเสียงบิดเบียงปูนฟังมีตังนกเกียนยงแจ้งฟอนนกอดอ่อนร้องคอเสียงดังกร้องเวทมีตังนกปิดและสาลิกานกไปเกี่ยวมาในเถื่อนบินลอยเลื่อนไปมาและพามเอ่ยดูการลาดานบาแม้นจากไตไปสู่อาสมแมงเต้าอุดมเวสันตลาลาดการจักรากราดนาเตียวมาเป็นอันชื่อนักหนาบอกกดขอดคนใดไปลอดแก้วกุเตเขาบ่มีความอดอยากกินอิปากต่อเต้าที่คาอันมีลดจนาลายลากบอดลำบากในใจเจ้าจอมใจนอดาวอันอยู่ในด้านดาวดงเลกับเทวีและลูกน้อยอยู่แดนก้อยดอยคำดันถาลงธรรมอันวิเศษอยู่แสงเพศเป็นจีขอกันตีแต่งไว้เกี่ยวลูกไม้นำมานุ่งนางเสือนาแต่ใจนอนล่มไม้เหนือเด่นกันนามักใจยินดีทุกเมื่อใจเจ้าเชื่อนิพพานก็มีแลพามเลยตามทางปะกาเซนโตสัทธาอาหาอิทางสุตตวาพัมมานาปันตุงอิสิงกัตวาปันทักกินังดังนี้เป็นกาวพระพุทธเจ้ากล่าวว่าภิกขเวดูลาภิกขุทั้งหลายจงฟังนิยายนิโสดส่วนว่าโปรดจูจกอาปามได้ยินกำงามแห่งเจ้าและสี่หักกล่าวได้ลูกข่าวตั้งไปมันดีใจบ่น้อยกับโดยพระยอดซอยละสี่พัมมาดีมีใจหุ่มกว่าเดินเข้าป่าดงดำมันก็กระทำปัทักษิณาเบียนล้อไหวนนอบละสีจากกำดีบอกเล่าลาด้านเจ้าตาภาษารีบไก่กาจะใจเข้าป่าไม้ดงพายไม่จะใจไปลอดสู่ในที่อยู่ภาเวสันตลาลาก็เมวานั้นแหละนามหาวันนานิติตังกิญาสังวันนามหาปนอันประดับประดาไปด้วยคาถาว่าได้80คาถาก็บังกมสมเลสเดอันทมยังสาธุกรังกะโรมะเสสาธุสาธุ
สาธุป่าใหญ่มหาพลกันที่780พระคาถาเมตตาธรรมในหลวงพ่อท่านพระครูวิจารณ์ธรรมทัศน์หลวงพ่อสมชายธรรมจินโนเจ้าวาดวัดบ้านไร่พัฒนาโดยหล่อเชียงใหม่เทศลงไปแล้วนะครับเดี๋ยวผมจะขออนุญาตประเคนปีเกิดพอดีนะครับใครมีน้ำหยาดก็เตรียมหยาดน้ำไหมตาเนอยะถาวาลิวหาปูลาปาลิโกเลนติสาคลังเอวเมวะอิโตตินังเปตานังอุปกัมปติอิสิตังปฏิตังตุมังคิปะเมวะสมินสันตุสัพเพปุเรนตุสังกปาจันโทปนาลาโสยะถามณิโจติลาโสยะถาดีและอาจารย์ในวันนี้หากเป็นวันนี้นิถีอันมีเศษเหตุนั้นไม่มีเจ้าสมณะศรัทธาและมูลศรัทธาทั้งหลายทั้งไปในและไปนอกไปในไม่มีท่านพระมหาประสิทธิ์ธรรมาภินันโทเจ้าอาวาสวัดจังกรรมประธานผู้จัดการนั้นชุมสาธุชนทุกคนทุกท่านและผู้ลูกอุปถัมภ์ศรัทธาญาติโยมวัดจ้างกรรมทุกผู้ทุกคนทุกใหญ่น้อยใจยิงพร้อมเพียงการน้อมนำมาตุปะบุพาราจาดวงดอกข้าวตองดอกไม้มาปุจจาฟังพระธรรมเทศนามหาเวสสันดรชาดกในกันที่7ว่าสนีเตียงแต่ดีลีบุญญะไลศีดีลำยิ่งได้ก็เก่งเฮเป็นตาลจงเป็นพละสารไปภายหน้าแม้นว่าจะได้ภายแผ่กุศลผลตานทั้งหลายนี้ไปถึงยังเทวบุตรเทวดาอินทร์พรหมยมมลักคุณนักน้ำตำใจไอสวรรค์เจ้ากรรมนายเวรก็เกิดไม่เกิดชันใดก็ดีก็ขอให้พละผลบุญตานทั้งหลายได้ไปภายแผ่ถึงเขาเจ้าทั้งหลายร้อนได้รับผลบุญตานแล้วจงได้มาปัตตานุโมทนาพี่พักรักษาปัญจกปัญใจอำนวยอวยชัยเจ้าสมณะศรัทธาและมูลศรัทธาทั้งหลายจงได้มีความสุขความเจริญนึกคิดสิ่งหนึ่งประการใดสมความมุ่งมา่ปรารถนาทำธุรกิจการประการหนึ่งประการใดก็ขอให้มีความเจริญรุ่งเรืองสมใจไฟอ้างหายทุกโศกโรคภัยอันตรายทั้งหลายจะได้มาต้องมาไกลยังตนตัวได้อยู่ดีมีสุขอายุมันยืนยาวกามจูยังวรพุทธศาสนาไปเสี่ยงจิตและการยาวนานนักนั้นจุงจึงมีใจยสิทธิทานังลาภังโสติปะกายังสุขังพลังสิริอายุจะวันโนจะโพคังวุธีจะยัสวาสาตวาสาจะอายุจะชีวาสิทธิภะวันตุเตภวะสัพพิติโยวิวัจจันตุสัพพะโลโกวินาสตุมาเตภวะตวันตรายโยสุขีที่กายุโกภวะอภิวาทนาสีลิสานิจังบุธาปจายโนจัตตาโลธรรมาวันติอายุวโนสุขังภาลาสาธุสาธุสาธุวันตามิพันเตสัพพังอปะระทังคัมมาธัมเมพันเตมยากะตังปุญญังสามินาอนุโมติตพังสามินากะตังปุญญังไมหังตาทพังสาธุสาธุอนุโมทามิธรรมาวทันติอายุวโนสุขังภาลาสาธุสาธุสาธุกับในนามของท่านพระมหาประสิทธิ์ธรรมพินันโทพร้อมกับศรัทธาสาธุชนนะครับขอกราบนมัสการขอบพระคุณในเมตตาปรมีธรรมของท่านพระครูวิจารณ์ธรรมทัศน์หลวงพ่อสมชายธรรมทินโนเจ้าวาดวัดบ้านไร่พัฒนาอำเภอดอยหล่อจังหวัดเชียงใหม่ที่ได้เมตตามาแสดงพระธรรมเทศนามหาจาตกันที่7มหาพลจบลงไปแล้ว80พระคาถาขยมก็เอาสั่งไปได้เลยนะครับกับถวายการต้อนรับท่านพระครูจันทสรการนะครับหลวงพ่อชาญณรงค์จันทสโร
เจ้าวัดวัดตุ้งมืนน้อยประธานอปตนะครับหนองหานเนาะนะครับได้เมตตาเดินทางมาถึงเป็นที่เรียบร้อยเสียงดีเหมือนกันหลวงพ่อสมชายก็16 ปีเนาะพ่อชายเนาะรุ่นบุกเบิกนะ รุ่นบุกเบิกนะครับเสียงใจได้อยู่นะครับครับไปตามยุคตามสมัยนะพ่อเนาะยังใจได้อยู่นะครับกับหลวงพ่อสมชายกราบนมัสการขอบพระคุณเนอก็ต้องกราบขอประทานอภัยกับท่านพระคุณเจ้าพระองค์ธรรมเคยทุกรูปเนอมาก่อนเวลานั้นนะครับกลายเป็นว่าต้องก่อนเวลาเนื่องจากว่านะครับเขาจะทำเวลาตามนี้เนาะนะครับเดี๋ยวท่านอาจารย์มหาประสิทธิ์ก็จะได้ไปบอกแต่ละรูปแต่ละนามต่อนะครับกับตอนนี้เมตตาบารมีธรรมในท่านพระครูจันทสรการนะครับหรือว่าชาณรงค์จันทสโรเดิมเนาะนะครับก็เสียงดีแต่ก่อนเพิ่นเทศมาทีลดคีย์หน่อย มาเอากุมารละพันก็คีย์ใกล้ๆกันเด้อนะครับกับนมัสการขอบพระคุณหลวงพ่อพระครูวิจารณ์ธรรมทัศน์เนอท่านอาจารย์สมชายผู้รุ่นบุกเบิกเช่นเดียวกันนะครับจากนี้ไปจะได้อาราธนาธรรมกันกุมารบันหรือว่ากุมารบับ100พระคาถานะครับโอที่เกิดปีมะแม่ปีเม็ดปีแปะเนอพระธาตุเจ้าดอยสุเทพนะบรมธาตุเจ้าดอยสุเทพนะครับอำเภอเมืองเชียงใหม่เนอเป็นตีจังตีปึ้งนะครับกุมาลบานนาเลยอันว่ากุมาลบันกันใหญ่กว้างปางเมื่อพระเจ้าจ้างก็มาลูกเต้าเป็นตาแผ่นดินแดนก็พอไหววันก้องฟ้าก็มาวันร้องสนั่นกองนึงนานเวทสันตราตาก็ตอดพระเนตรเล็งหาสัพพัญญูตัญแยนพองแผ้วพระก็มากำเอาสองแขนลูกแก้วถวายตอดนาตีเอตา
วันว่าสองกุมก็มาสะอึกอื่นหายเกิดเติงแห่แม่มาทีออกเงาไทยตีไปป่าบาตันแม่ขอนิมนต์ลูกศิษย์พระสัทธาตนปิ่นเกล้าแนมว่าพระครูจันทะสรการนั้นเล่าเมตตาหมู่ข้าเจ้าแสดงธรรมขอจะไปว่าศรัทธาผู้ข้าน้อยผู้ข้ามอนแน่น้อยเคร่งขนาบครับจ้าขอเมตตาใส่กาบธรรมสัก1 2 3 4 5 6 7 8 9บังกันว่าท่านพระครูอิทหิวในก็ได้ย่อบมาเยอะแล้วก็อ่อยตั้งนะโมไปธรรมังอนุกัมปิมังปะจังอาราธนังกะโรมาฟังลาฟังลาตานใจ
ธาและมุลลาสัทธาตังลาตังเด็กขายิ่งใจทันลามแล้วแถวเท้าตีปากันมานั่งฟังธรรมนี้ก็อดแสเล่าฟังไปหาตามามอนนั้นจักเล่าจะหายยังเรื่องประเพณีและนาไทยตั้งทำหลวงว่าตีเฮาแตนตั้งหลายได้ช่วยการสืบสานมาซึ่งต่างวัดจังกำแปดแสงละปูนเฮาได้ช่วยกันหักษาได้สืบสานมาหักษาว่าซึ่งไม่มีท่านพระมหาประสิทธิ์ธรรมพินันโทแต่อันเจ้าพร้อมโดยคณะสัตยาได้ช่วยกันสืบสานมาธรรมหาจารเวสันดรยังเป็นธรรมสืบจาตาโอ้ได้
ได้ฟังไว้แน่สืบโหราจตาดังลำดับลำดามาถึงการกูแม่ละบานแล้วสืบจะแต่ปีแปะนอนเนได้ฟังแล้วบุญจักปกปักและนอหักษามุนลาศรัทธายิ่งใจหนุ่มเท่าแม้นพัฒนาอันใดแล้วจากสมใจเจ้าโกขอต้านตั้งหลายจุงได้โกศเหมือนกันกูคนใหญ่น้อยบัดนี้ตาแม่มอนจากได้เตสานาธรรมวานั้นและขอยกมือ10 นิ้วต่างกวางมาลาดอกไม้ถวายความเคารพนอบนบไวสาพุทธปิมปาสารูปเจ้าอันตั้งปฏิสถานอยู่ที่วัดจางกำอำเภอป่าซางจังหวัดลำพูนที่นี่ขอถวายความเคารพนอบนบไวสาไปยังท่านพระมหาประสิทธิ์ธรรมาภินันโทปรริยนธรรม8 ประโยคเจ้าอาวาสวัดจางกำอำเภอป่าซางจังหวัดลำพูนประธานหน่วยอบรมประชาชนประจำตำบลมะกอกศรัทธาญาติโยมสาธุชนท่านทั้งหลายที่ปากันมาร่วมกันฟังน้ำฟังธรรมมหาจาตุเวสสันดรจาดกปีที่16ที่หน่วยอบรมประชาชนประจำตำบลมะกอกได้จัดตั้งขึ้นโดยมีท่านอาจารย์ท่านพระมหาประสิทธิ์ธรรมาภินันโทเป็นประธานหน่วยได้จัดการจัดงานโครงการตั้งธรรมหลวงมาเมื่อหลายปีสืบต่อมาถึงปัจจุบันนี้ถือว่าเป็นการอนุรักษ์
รักษาไว้ซึ่งประเพณีวัฒนธรรมอันดีอันงามที่ใกล้จะสูญหายไปศรัทธาญาติโยมท่านทั้งหลายบัดนี้พระธรรมเทศนามหาจารย์เวสสันดรลำดับลำดามาถึงกันที่8กันกุมารบันมีพระคาถาว่าได้101พระคาถาเป็นธรรมประจำชะตาผู้ที่เกิดปีแปะจะได้สืบโหราชะตาไว้ตั้งคณะท่านเจ้าภาพในการตั้งธรรมหลวงนี้ซึ่งหมายมีท่านพระมหาประสิทธิ์ธรรมาภินันโทประธานการจัดงานร่วมกระตังคณะศรัทธาญาติโยมสาธุชนบ้านพระบาทตักผ้าบ้านป่ามุ่นบ้านบ่อหินร่วมกับตังคลื่นวิทยุ96.0 เมกะเฮิรตซ์วัดพระธาตุดอยสุเทพเชียงใหม่คลื่นวิทยุ FM 104.5 วัดฝ่ายหินจังหวัดเชียงใหม่คลื่นวิทยุดีนาวอำเภอเวียงหนองล่องจังหวัดลำพูนคลื่นวิทยุลูกทุ่งเชียงใหม่อำเภอป่าซางจังหวัดลำพูนคลื่นวิทยุดีเจสัมพันธ์จังหวัดลำพูนตลอดจนถึงคลื่นวิทยุออนไลน์ไลฟ์สดเฟซบุ๊กปรริญญาเอกวัดราชของท่านอาจารย์พระมหาประสิทธิ์ธรรมาภินันโทปรริญญาธรรม8ประโยคอละศรัทธาญาติโยมท่านทั้งหลายที่จบไปนั้นเป็นกับเก้าตามแบบเบ้าโบราณบัดนี้จะได้เทศนาเนื้อธรรมตลอดจนถึงกาไปเป็นลำดับต่อไปเจิญศรัทธาพ่อแม่พี่น้องได้ตั้งอกตั้งใจสดับรับฟังเป็นลำดับต่อไปนะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะโยจังโกปิงันจุนตาปังเสนากันทินตามังเกนากันโตญาวาจันโตรันสาโบคารันนิติลังปัตตวาจินเตสาธังโวฟังลาโสโตจันนาสัมปุริสาตั้งหลายอันสัมโมอันว่าอาสาลมบุตรแห่งพัญญาเวสันตัลลาอันไกลมันทันละเต้าใดโจจังกาพรามมันก็เตียวไปโดยหนทางอันไกลอันเจ้าอาจุดละสีใสแหกบอกเสียงตุงขอเคียงหนแตงเต่านั้นแล้วมันก็ไปถึงฝั่งแก้วโบคารานียันมีสีแจงจาตุรันเสมอกันมันก็แม่ลำเปิงในใจว่าอันจันในวันนี้ก็แหกเป็นการละวันนั้นคำแต่วันตรงต่ำลำดอยไปแล้วอันว่านางแก้วลาดมันที่ยันเป็นแม่สองสามน้องจังแม่ส่งห้องศาลาจันแลมาตุกรรมโมนำมาจืออันว่ามาตุกรรมโปยิงตั้งหลายนิยมมีกรรมท่านีบ่หูตีสละตานยอมบันดาลหายจากลาภแห่งญาโจกวานิผู้ทั้ง
ได้ดันเสวาในวันผูกเจ้านางนมเนาราชมัทธีอันเป็นแม่สองสามเข้าป่าในดาวป่าดงไพรโกย้ำไปเข้าโสติโยเต้าเวสันดรจะวิงวอนขอเอาลูกแก้วการได้อ่านแล้วก็จักเล็บดาเนแต่อันนางมันที่บ่มาลอดจังนำเจ้ายอดนิปัญจแลอาทัตสวิทุระโตนังปันนาเมื่อนั้นพรามจริงขึ้นโสงำดอยคอยโยพรามเท่าโปดันนอนหินผาปอนมามุนเป็นตีสนุกอุ่นกลางคืนและนาตังปานนาลัดติงในกลางคืนนั้นมาลอดนางแก้วยอดกัญญานอนในศาลากับลูกน้อยเมื่อยามเดิงคากลางคืนนางมันที่ฟึ่งฟานแหลกนิมินแหกปุนกว่าว่าเอโกปุริโสนังฝันว่ายังมีใจปูนนึ่งดำดำเนื้อมันกำกันมีเข้ามาโศกุนตีกังกาดนุ่งผ้าย้อมฝาดซองพื้นหนึ่งนุ่งไปหน่อยเพิ่นหนึ่งสามใบไปนอกคันดอกไม้แดงสองหูพอเล่งโดนหยาบมือเธอดาบเลี่ยมกันตาเข้ามาโซศาลานั่งแล้วก็มากำลาบนั่งแก้วมันที่ยับเอาเกศีหมวดกล่าวจังเอาเจ้าเต้านอนง่ายควังเอาแต่แม่นางตั้งผู้แล้วก็มาตัดเอาสองแขนนั่งแก้วนี่กว่ายงควานแผ่หัวอกมันป่องจกเอาหัวใจนางประเสริฐนางร้องให้เกิดติ้งตายกันมันถึงเอาวัตถุทั้งหลายได้แล้วยามเมื่อเลือดนางแก้วพงไหลตรงมันก่อนยกเอาแขนนางงามเตี้ยวกว่าเข้าป่าไม้ไปปันแลนาสาปั๊มปูดชิดว่านางมันที่ยังหลับบ่ทันจืนนางแก้วตื่นจากกำฟันนางบอกเคยฟันหันแหลกนางตกใจมากนั่งนานางพญากะนิ่งใจรู้ลอดถึงเต้าที่นอนตนมาแล้วห่มผ้าโลกแก้วบัวอ่อนจริงไปโสพระเวสสันดรว่าเวียงยามสร้างอันเตียงกลางคืนนางก็ไปยืนตีต่อยก้อยตีเป็นประตูศาลาเพื่อสัญญาเต้าตื่นเพื่อใครหูแจ้งเจอกามาฟันแล้ว
สันโตส่วนนั้นว่าพระมหาสันเจ้าส่วนนั้นนั่งอยู่เฝ้าภาวนาได้ยินประตูศาลาดังกากกูกากยินเสียงแหลกแต่นั่งนานางพญาพระมหากษัตริย์ทลาตนยนยิ่งเต้าจริงเป็นจลนาดูว่าภัยมาต่อยปันโตโกนิจาพิว่าผีก็ลังต่อยปริบนกันว่าคนก็ลังต่อยทำกังจังว่าสันตานดิฉันก็ลังต่อยไปตามเจ้าก็พรำโหว่าเสีคนนอพรันตาสะปนจริงถามว่าภัยมาต่อยปานโตกูนิจาพิษเมื่อเข้าแดนเมื่อนั้นนางมันที่ขันตอบว่าข้ามันที่มาเลพระเหนือหัวนั้นพระจอมเงาจริงจันจาจิมเจ้าเทวีว่าพันเตโดลานางมันทีแต่วันหัวทีที่เรามาบวชสังพันหนวดภาวนากูยังกำกัดที่กาตรงสิ่งนางน้องมิงจำเอาบันนี้นั่งลงเล่าป้อยมาสู่ที่อยู่ห้องกูศาลามีกาว่านางมั่งกำกัดที่กาเสียแล้วนั่งแก้วจริงมาแลนานนั่งมันที่จริงไว้พระบาทไทยผัวตนว่าข้าแต่พระตาสะปนเป็นเจ้าข้าน้องเนาเข้าโซศาลาบ่ใจว่าจังมาแฝงตนเอื้อมข้างกาผาเจ้าจ้าเผือกโตงามด้วยกิเลสกามจ้องจังแต่ข้าฝันให้นั่งแก่แต่ดิลีข้ามันที่ฝันแหลกนิมินหาคุณกัวจริงมาหาพระเหนือหัวเก่าแก่หูที่แต่สวนสาดีข้ามันที่มาพิษมือเพื่อว่าข้าฝันให้เมื่อกลางคืนนี้แลนาเต้นหีเมื่อนั้นพระมหาสันเจ้าจริงแถมแนงนอนเนาฟันสันใดจุงแก้ไขแต่ไปนอกที่ข้างขอกศาลาปุ่นเตือนนั่งมันที่จริงเล่านิมิตเก่าอันโตนาฟ้าแก่พระนางธรรมนางกล่าวพระบาทเจ้าฟ้าโดนนั่นแหละนาเมื่อนั้นพระมหาสันเจ้าจริงถือเอานิมิตเก่าอันตนปานเจ้าก็แหกไปตันหูลอดโดยพระญาณยอดเมธีอันว่าตานาปาลามีจังมวลละมวน
แก่กูเต้าในด่านดาวหิมมาปานนี้แลนาวันผูกเจ้ารอยว่าญาติโจกจังเข้ามาสู่คอเอาลูกแก้วกูตั้งสองเพิ่งมีเจ้าแลนากันเต้าแขวก้นไม้หูแล้วต้นแก้วจริงกันนิ่งโดว่ากูจังลมเล่ายังนางนมเนาราชมันที่ฮือขึ้นดีเมื่อก่อนแล้วสู่นอนกำลูกแก้วกูตั้งสองแห่งนางเตอพระมหาสันเจ้าลำเปิงดังนี้แล้วเมื่อนั้นตนแก้วจริงเล่าล้มนางว่าดูลานางเมื่อก่อนนางเคยนอนที่นอนอันสะอาดดูสีวิลาศเลื่องไหลเจือไปโดยแสดอ่อนกำตังพาผ่อนโกเจ้าสลีนงเล่านาดนองทาลงเครื่องย่องย่อมจังคานเคยกินอาหารลายหลากจีนป่ามากน้ำมาใส่ผ้าจันนาคำแดงแปงกาบันนี้นางมาอยู่ในป่าดงแม่ก็มาทาลงนั่งเสือลายสนที่นอนเนื้อตีดินได้ตุกเลือลาเดือดไหมกินลูกไม้ใส่เนื้อตองนอนเนื้อดินได้บ่มีสาดบายลอนอนเมื่อแต่งมอสอดกล้าวเป็นตุกจิ้มเจ้าจอมพางรอยว่าธาตุนางความเขือกอารมณ์เยือกปุ่นกลัวแม่อย่ามัวโศกเศร้าจงไปนอนกับลูกเต้าสองระเตอพระมหาสันเจ้าเล่าลมนางดังนี้แล้วก็ทรงนางแก้วกำสู่ศาลาดังเก่าหันและนาสาวิภาตาในเมื่อกลางคืนนั้นและลุงสายฟ้าปุ้งขึ้นมานั่งพญาก็มาเธอเอายังเสียมกันเราบ้องจอดกาเศร้าสอดด้วยกันดินแล้วก็หนีไปหาลูกไม้อย่าร้องไห้ก่อนอย่าหนีไปน้ำตาไหลจากเบาให้เข้าสู่ดงไพรวันนั่นแลตันตาโจจังโกในกาลนั้นโจจังกาพรามโปเท่าตื่นลุงขึ้นเจ้ากินง่ายมันก็สะไปทงคมเต้าพรามเท่าก้อยลงมานี่จากพาปากทำกินน้ำอิ่มเพียงใจมันก็กันนิ่งใจรู้ลอดว่านางเต้ายอดเทวีจังหนีไปสู่ป่าแล้วและลูกแก้วอยู่ศาลามันก็เที่ยวไปโดยมักกะอันใหญ่พรามเท่าก้อยไต่ไปตามข
เข้าโซอาลามป่าไม้ตีพระเงาท้ายโยกตาธรรมวันนั้นแลตั้งสนตามหาสันโตเมื่อนั้นพระมหาสันเจ้าได้ยินพรำเท่าเก่าขอแตนมีใจบานจุ่มเจิญใจต้องตื่นโดยยินดีมีศรัทธาเลิศแล้วจริงได้ลูกแก้วเป็นตาลพระผู้บานโศกเศร้าลองให้เข้าโซสาลาควันคุณนามากดังพระมหาสันเจ้าจริงลองลำให้เลโลนว่าโอยน้องกาลาปางนินาก็เป็นกาลาวันนั้นคำตะวันต้องต่ำคำลำดอยไปแล้วสองโลกแก้วตั้งกูจังร้องให้เข้าโซคนใดว่าพ่อแม่จอมใจออกเจ้าเพื่อข้าอยากเข้านักแก่แต่ดิลีวันนั้นปุงกาลาคนใดจังมีใจไฟอินโดลูกเต้าจังมีไผ่เล่าแม่ปั้นเก่าใส่มือขวาจังมีไผ่แน่จังแม่บิดป่าใส่มือซ้ายจากเลียกโลกเอ้ยไอ้ปอว่ามาว่าอันจานน้องดูแลจารีปีวันนี้ครอให้ก็แม่ถูกต้องตนและพระมารดาก็แม่ย้ำคำเกี่ยวคำโดยปนเวลาแม่ลอยคงควายหาได้ยังโลกไม่แลหลังโจวันขอให้แม่มาตันย้ำคำเกี่ยวคำโดยเวลาเนเตอร์ของอันใดอันแม่ใดคือลูกไม้และหัวมันแหกเลื่อมมาพรำปันลาก็แม่ตีไปใจเข้าป่าไม้ดงแน่แม่พาญาบ่หุ่นใดเต้าคงควายหาลูกไม้ดังโจวันขอให้แม่มาตันย้ำคำโดยเวลานิดของอันใดอันแม่ใดคือลูกไม้และหัวมันมาปั่นพรำผู้เท่าอันอยากเข้าเล่าล้มใจกันมันได้กินอิ่มแล้วบ่อแรงจังบ่มตีลูกแก้วแม่ไปปันแลกสู้จานแนวาตาโนปาตาปาลังตาลานติพระมาโนอินติตถาวิลาปิโสโกมาลามัตตุกิตาทิโนพิงข้าเวดูแลพิงโคตั้งหลายนิยายอันนี้จังกล่าวถึงสองโกแม่นเจ้าอันพรำเท่าผูกป่าไปตีหลังใจจำกว่าตีตอนแน่พ่อและแจปุ่นคุณแน่ใจน้อยสองสาดีเหลียวหลังกันยาลองหายเหี่ยวว่าแม่ออกงาท้ายโต
มากันให้ให้หังแม่มองเทิงเต็มว่ากันนิ่งตึงก็หักแล้วมือแก้วลูกน้ำตาตีนหยาบลาตั้งสองที่สูงก็จังสูงเป็นนองที่ป้องก็จังป้องเป็นน้ำที่จำก็จำเป็นเลือดบ่หูแห้งเหือดสังยามพรำก็เฮงตีไปใจใจเต็มว่าลาร้องไห้มันก็บ่วางเต็มว่าละข้างมันก็บ่อยากเพื่อเขาพาตีไปญาพระไก่จากเจ้าแม่ลาจักมาโศกเศร้าโศกาหน้าตามองเลือลาเพราะว่าบ่ได้หันหน้านางน้องหน้ากันหาวันนี้ลานี่ไก่ตาบ่ตันสั่งบันนี้แม่ออกเจ้านั่งเลอว่าจังนอนส่องโพธรให้อ่อนให้ห่างแม่ไปมาลามลายแก่ป่าไม้หิมาปันเหติโวตาปากาเลนะโดภากาดังกล่าวมานี้แหละนะก่อนที่จะได้ใส่กาบปายจะได้สรุปเนื้อหาสาระธรรมที่ได้เตจจบลงไปในกันกุมารปันนี้ลำดับลำดามาถึงตอนที่พราหมณ์ชูชกได้หูหนตางจากอจุตฤาษีว่าเข้าไปทางใดออกไปทางใดประกองว่ามาถึงใกล้ที่จะถึงบรรณศาลาพราหมณ์ชูชกก็มากึดในใจว่าตอนนี้ถ้าเฮาเข้าไปแล้วมันค่ำละนางมัททีที่ไปเสาะหาผลไม้หลักไม้ก็คงจะปิกมาแล้วถ้าเฮาเข้าไปขอตอนนี้เนี่ยกันหาจารีจากพระเวสสันดรนางมัททีคงบ่ได้แน่พราหมณ์ชูชกก็เลยมัดผ้าแล้วก็นอนอยู่บนง่าไม้รอเวลาวันพุธนางมัททีเข้าป่าแล้วก้อยเข้าไปขอนี่มันหู้ถึงขนาดนั้นโตกมาเมื่อคืนนางมัททีรับกับลูกเต้าทั้งสองฝันให้เป็นลางนิมิตฝันว่าอย่างใดฝันว่ามีปัจจัยคนหนึ่งตัวดำขึ้นลึกไว้เลื่อมหมับมาหมับนุ่งผ้าสีแดงเอาดอกไม้เน็บหูกำมีดดาบมาตุยเตียวเข้ามาแบบพูดพร่ำทำเพลงยูนางมัททีตากหงายเอามือเอามีดผ่าหัวอกจกเอาหัวใจนางไปจกเอาแก่นตานางไปเอามีดผ่ากกแขนนางติ้วเข้าป่าไปโอ้ทอฟันให้ขนาดนางมัททีสะดุ้งตื่นขึ้นมาโอ้เหงื่อแตกพึกแล้วไปเนี่ยอย่างใดถ้าอยู่ในหัวในวังจะห้องโหลามาละมาถามละตายนิมิตกำฝันอยู่ในป่าอีเอาไผจะมาเป็นที่เปิ่งกึดใจได้หาพระเวสสันดรมีพระเวสสันดรเปิ้นต้องหูแน่นอนลุกขึ้นมาห่มผ้าให้ลูกทั้งสองแล้วก็ไปหาพระเวสสันดรไปถึงก็ต่อยประตูดังกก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 พ
ระเวสสันดรภาวนาอยู่ในศาลาได้ยินเสียงต่อยประตูกึดในใจว่าในธรรมเพิ่นบอกไว้ถ้าผีจะต่อยตังบนถ้าเป็นคนต่อยตังกลางถ้าเป็นสัตว์เดรัจฉานจะได้ยินต่อยตังต่ำพร่ำหูว่าเป็นเสียงคนเพราะมันต่อยตังกลางก็เลยถามไผมาต่อยประตูเมื่อค่ำเมื่อคืนนางบัดทีตอบมาข้าเจ้าน้องบัดทีมาอย่าผ้าเหนือหัวมาอย่างหยังเด็กดื่นกลางคืนลืมกติกาไว้ละกะว่ามาอยู่ป่าจะมาหากันเมื่อค่ำเมื่อคืนนางบัดทีก็เลยบอกว่าบัดใจมาเพราะกิเลสตัณหาราคะแต่ว่าข้าน้องน่ะฝันหายนักแก่แต่ฝันอย่างใดอยู่ตังนอกขันเหล่ามาเถอะมาต้องเข้ามาอยู่คนหลายประตูเล่ากำฝันนางบัดทีเล่ากำฝันตั้งแต่ต้นถึงปลายพระเวสสันดรหู้ทันทีว่าวันพุธมาเจ้าต้องมีคนมาขอเอาลูกไปแน่นอนเพราะว่าอย่างแก้วตาดวงใจของแม่ก็คือลูกนางโดนควักแก่นตาผ่าหัวอกจกเอาหัวใจอันอย่างที่มันคือหัวอกหัวใจของแม่อันอย่างมันคือแก้วตาดวงใจของแม่นั่นก็คือลูกพระเวสสันดรหู้เลยว่าต้องมีคนมาขอลูกเต้าไปแน่ก็เลยจุนางเล่าโลมนางว่ามามียังนางบัดทีเฮ้ยนางเคยรับเคยนอนตีสบายอยู่ในหัวในวังบัดเดียวมาตุกมาญาติทาสก็เลยคว่ำเขือกไปหน่อยเป็นอย่างอะปิกไปนอนเต้อเนอมาต้องกึดนักละไปนอนเต้อนางบัดทีก็เบาใจไปน้อยหนึ่งจำเป็นได้ปิกไปนอนพระเวสสันดรเปิ้นยืนยันว่าอย่างนั้นก็เลยปิกไปนอนกับลูกเต้าแจ้งมาฝ่ายงามก็เอาลูกเต้ามาฝากกับพระเวสสันดรอยู่กับป่อเนอลูกเนอจะไปแอวไก่แม่จะไปเสาะหาผลหมากหลากไม้ละนางบัดทีก็เข้าป่าไปถึงนั่นถึงนี้นะให้ตัวน้ำหูน้ำตาไปเพราะพระเวสสันดรได้ลูกเต้ากันหาจารีแม่บัดทีมาฝากไว้โตกดีฝ่ายงามมาชูโชคมาแล้วชูโชคเดินตางมาขอเอากันหาจารีมาขอได้ยินกันหาจารีได้ยินเอาว่าชูโชคจะมาขอโอ้กลัวฝังไปลงหนองสาระเอาใบบัวบังหัวไว้บะฮื้อปู่เท่าจีพรามหันพระเวสสันดรหันอย่างนั้นก็ฝังคนห้องว่าชูโชคถามนะชูโชคถามว่าลูกเต้ามีไหนทรงซิกกันกะเพื่อหนีเพื่อมอบกันเนี่ยพระเวสสันดรก็จำเป็นได้ไปตวยเสาะหาลูกทั้งสองขึ้นมาเตอะขึ้นมาห้องลูกเต้าขึ้นมาเป็นสะเปาเฮือป่อเนอป่อจะได้ทลัดพัญญาสัพปัญโยเป็นพุทธเจ้าในปลายภาคหน้าตัณหาจารีก็ย้อมเป็นสะเปาเฮือป่อได้ข้ามฝั่งพ้นโอกวัฏสงสารก็ได้เล็ดหยาดน้ำตกเหนือมือพรามยกกันหาจารีขึ้นไปพรามโชโชคได้กันหาจารีปุ๊บบ่อู้นักละเอาเครือเข่ามัดมือลากไปจันส่องหน้าส่องตาพระเวสสันดรก็กึดฮือนอแล้วจะเอาคืนก็บ่ได้จะเอามีดในดาบสลีกันใจในศาลามาฟันอย่างนี้กันนะกึดในใจผู้เลี้ยงมาตั้งแต่น้อยอมปล่อยบ่เคยบุกเคยตีพรามโชคประกองได้ละเอาเครือเขาฟาดขันนังหลักไปตัวน้องทั้งสองก็ให้แตกให้แตนเนี่ยลากไปอันนี้เป็นเนื้อหาแล้วก็กันหาจารีเพิ่นก็ห่ำไฮลาป่าลาไม้ลานกลาหนูแล้วก็จบลงกันกุมารเพียงเท่าอี้กันเดียวจะได้ฟังกันมาทีต่อไปต่อไปนี้จะได้ใส่กลับไปเนี่ยสักเล็กสักน้อยฉลองศรัทธาของท่านทั้งหลายเป็นลำดับต่อไปโอ้โธแม่นาโธขอเอาพระพุทโธเป็นที่ตั้ง
กับตังพระธรรมพระสงฆ์เจ้าเป็นที่เปิ้งก่อนสิ่งอาจจักแล้วสมดังกำแพทนาแก่มุลลาศรัทธายิ่งใจหนุ่มเท่าตีปากันมานั่งฟังธรรมตั้งแต่ตัดเช้าโอ้สมใจเจ้าโกโคขอศรัทธาตั้งหลายจงได้กุศเหมือนกันกูคนหนุ่มเท่าบัดนี้อัตมานี้จักว่าปังนิทิตังขีญาสังวานาวิเศษจาห้องเหตุยังกูแม่ลาบันอันผาดำผาดาไปโดยกาถาว่าได้ร้อยกำแถมหนึ่งพระคาถาก็บังกมสมเรศเดอันทะมยังสาธุกรังกะโรมะเสสาธุสาธุสาธุกับเมตตาพระบิธรรมในท่านพระครูจันทสรการนะครับเจ้าวัดวัดตุ้งหมื่นน้อยสันทรายเชียงใหม่ประธานอบตหนองหานนะครับเมตตาแสดงพระธรรมเทศนากุมารบันกันทวน801พระคาถาเป็นที่เอาอกเอาใจแล้วก็เป็นที่หมู่เฮาทั้งหลายที่เกิดปีมะแม่ปีแปะปีเม็ดนะครับปึ่งพระธาตุโดยสุเทพเจ้าฝั่งปิงนะครับได้จบลงไปแล้วจากนี้ไปจะมีการถวายกันเตศเนี่ยมี3ท่านจะเข้าไปถวายกันเตศพ่ออุดมทรัพย์มโนสมุทรแล้วก็คุณพ่อประสิทธิชัยหรือว่าพ่อนานใจเนาะพ่อนานไวเนาะแล้วก็คุณแม่สุมาลีกัลยาบ้านน้ำเพื่อพระบ้านโฮงเนอะช่วยกันเข้าไปถวายเลยครับแม่เข้าไปตัวเรียนเชิญครับพ่อครับไปช่วยกันเลยถวายกันเลยจะได้บุญนัก
ยกตัวกันเลยยกตัวกันเลยแม่ก็ยกตัวเลยแม่ก็ยกตัวฮะละสาธุสาธุสาธุแล้วก็ปิกมานั่งที่เก่าเนอก็เกี่ยมน้ำหยาดนะครับที่จะได้รับพรจากท่านพระครูจันทสรการอาจารย์ชันนรงค์นะครับคนเดิม เสียงเดิมเสียงดีมีพลังตลอดเวลาศรัทธาญาติโยมสาธุชนท่านทั้งหลายตั้งอกตั้งใจฮับปอนเนอยะถาวาริวหาปุราปาริปุเรนติสาคลังเอวะเมวะอิโตตินังเปตานังอุปกัปปติอิชิตังปฏิตังตุมหังคิปะเมวัสมิชันตุสเพปุเรนตุสังกปาจันโทปนะระโสยะถามณิโชติระโสยะถาเอวังหุนตุดีและอาจจะในวันนี้ก็เป็นวันดีสรีสุภมังกละอันประเสริฐล้ำเลิศยิ่งกว่าวันและยามทั้งหลายเหตุว่าเป็นวันตั้งธรรมหลวงฟังเทศน์มหาจารย์เวสสันดรจาดกปีที่16โดยหน่วยอบรมประชาชนประจำตำบลมะกอกณวัดจังกำอำเภอป่าซางจังหวัดลำพูนว่าสันนี้แต่ดีรีบัดนี้หมายมีสมณะศรัทธาและมูลศรัทธาตั้งภายในและภายนอกภายในหมายมีท่านพระมหาประสิทธิ์ธรรมาภินันโทปรริยนธรรม8ประโยคท่านเจ้าอาวาสวัดจังกำประธานหน่วยอบรมประชาชนประจำตำบลมะกอกพร้อมกับโดยอันเตวสิทธิโยมจุตนจุองค์โหนแห่งห้องภายนอกไม่มีคณะศรัทธาอุบาสกอุบาสิกาคณะศรัทธาสันนิบาตตานเข้าจุหนุ่มเท่ายิงใจได้ปากันตกแต่งล้อมนำมายังดอกไม้ถูกเทียนจตุปัจจัยไตรยตานเครื่องปูจากันเทศมาถวายเป็นตานปูจาพระธรรมเทศนาเนื้อมหาจารย์เวสสันดรจาดกกันทวน8มีชื่อว่ากุมารบันสืบโหราจตาผู้ที่เกิดปีแปะตลอดจนถึงทุกปีเกิดได้ห่วมฮับฟังในวันนี้ก็ดีณสถานที่วัดจังกำก็ดีฮับฟังออนไลน์ก็ดีฮับฟังอยู่ต่างบ้านต่างสถานีวิทยุก็ดีจงได้อนุโมทนาซึ่งส่วนบุญส่วนกุศลอันเกิดจากการสดับรับฟังในวันนี้แม่นว่ากรรมกรรมภาธนามีด้วยประการสันใดดังอันก็ดีก็ขอให้ปันอุดมสมสระบุตรีไปจุนอย่างจุภการเพื่อได้อยู่กินอยู่ตานอยู่ดูแลกำจูปุจจายังถาวรพุทธศาสนาขององค์สรีสัพปัญโยพระพุทธเจ้าไปเสี่ยงจิรการนั้นยืนยาวนานนับนั้นจงจักมีใจยตุภวังใจยมังกาลังใจยะโสธีภวันตุเตสปีติโยวิวัชชันตุสัพพโรโควินัสสตุมาเตภวะตวันตรายโยสุขีติคายุโกภวะอภิวาทนาสีริสานิจังพุทธาปจายโนจัตตารโอธรรมาวัฏันติอายุวันโนสุขังปะลังสาธุสาธุสาธุวันตามิพันเตสัพพังอปะระทังคัมมะทะเมพันเตมยากะตังปุญญังสามินาอนุโมติตพังสามินากะตังปุญญังไมหังตาตะพังสาธุสาธุอนุโมทามิจัตตารโอธรรมาวัฏันติอายุวันโนสุขังปะลังสาธุสาธุสาธุขับกราบนมัสการขอบพระคุณในเมตตาปรมีธรรมของท่านพระครูจันทสรการนะครับหลวงพ่อหลวงพี่ชาญรงค์จันทสโลนะครับเจ้าวาดวัดทุ่งหมื่นน้อยอำเภอสันทรายจังหวัดเชียงใหม่ประธานหน่วยอบรมประชาชนประจำตำบลหนองหานเมตตาแสดงธรรมกันกุมารทวน801พระคาถาเป็นที่ระเมาเอาใจเนอะนะครับเสียงท่านยังดีเหมือนเดิมครับเพิ่มเติมก็คือปรมีธรรมที่นักขึ้นแต่หลวงพ่อหลวงพี่ก็จะไปจัดตั้งธรรมหลวงเหมือนกันนะครับที่วัดของเปิ้ลนี่วันที่31คือวันพรุ่งนี้จะลวดส่งท้ายปีเก่าสวดมนต์ข้ามปีด้วยนะหลวงพ่อเนาะครับก็พรุ่งนี้ใครว่างก็ไปที่วัดตุ้งหมื่นน้อยสันทรายเนอะนะครับไปฟังธรรมกันครับกราบนมัสการขอบพระคุณ
วายการต้อนรับเด้อท่านพระอาจารย์ใบดิกาไกรสอนกิติเวทีกับเจ้ารองเจ้าวัดตะไคร้แม่ริมเชียงใหม่นะครับตุเจ้าเสียงดีนะครับวันนี้จะมาเตะมาซีกันทวนเก่าตอนนี้เราเหลือเวลาเหลือแฮมประมาณ4ผูกเนาะ4ผูก5ผูกนะครับ5กันจะจบวันน้อยนะครับอาจารย์มหาประสิทธิ์จะได้พักผ่อนพ่องนี่นะครับนิมนต์เนอร์ถ้าท่านไกรสอนมาแล้วนะครับนิมนต์เนอร์จะเตะมัดซีตะกี้นี่นะครับกุมบาลบันเป็นน้องมัดซีปีสันทัดมาปากกาเขินค้างปึ้งวอกแก่นก้าตาคมว่องไวไขว่คว้าสู้ซ่าถาถมจุธาตุพนมอีสานแคว้นกว้างนครพนมนะครับคนจมอวดอ้างนับถือลือชาเอาอดนี่เรนูนครนะครับสาวเวียงพิงแห่งเด่นอีสานอาจารย์พ่อครูสุรินทร์ภาคสิรินะครับบรมครูเพลงแห่งท่านหนึ่งได้แต่งเพลงหนาวลมที่เรนูแต่งยามเนี้ยครับหนาวลมที่เรนูนะครับแต่งฮือสอนคีรีศรีประจวบนักร้องเสียงหวานตำนานเพลงดังได้ฮ้องไว้นะครับเพิ่นเอ่ยถึงสาวเวียงพิงแห่งแดนอีสานแสดงว่าคนนครพนมนี่มีผิวพรรณวันนะคล้ายกับสาวเวียงพิงแล้วก็ส่งตั้งเหนือตัวนี่กันมัดซีเนอร์นะครับคาถาเปิ้นนะครับ90 พระคาถา90 พระคาถาคนที่เกิดปีวอกปีสันปีลิงนะครับพุ่นไปจุธาตุพนมเนอนะครับใครที่อยู่ตั้งบ้านเป็นเจ้าของชะตาปีเกิดปีนี้ก็นะครับเตรียมปูจาเนอ90 บาทพระคาถานะครับกับพอรอสกรรมนะครับรอท่านพระอาจารย์ไกรสอนกิติเวทีนี่ปุ่นตาไข่แม่ริมพิมพ์ป่งแยงต่างขึ้นป่งแยงนะครับเดี๋ยวสกรรมก็คงมาถึงก็อยู่ใกล้ๆกับท่านอาจารย์ชันนรงค์และอาจารย์ชันนรงค์จะใกล้กว่าน้อยหนึ่งนะครับเดี๋ยวก็คงเดินทางมาถึงนะครับก็90 พระคาถาเรียนเชิญเนอบรรดาพี่น้องที่มาถึงที่วัดจังกำแล้วครับขออนุโมทนาสาธุเนอที่มาร่วมทำบุญกับเงินทุกบาททุกสตางค์เป็นพราณานิสงส์ได้สืบสารประเพณีวัฒนธรรมได้สืบสารความตั้งอกตั้งใจของท่านพระมหาประสิทธิ์ธรรมาภินันโทเปลี่ยนธรรม8 ประโยคนะครับเจ้าอาวาสวัดจางกำนะครับเวรุคามป่าซางบกกอกประธานอบตบกกอกตุยนะครับเดี๋ยวท่านจะได้ไปสอบอุปชาเนี่ยนะครับคนตั้งจิตตั้งใจเป็นอย่างยิ่งนะครับมีคนฟังบ่มีคนฟังแต่ขอฮื้อได้จัดนะครับนี่คือปณิธานของท่านพระมหาประสิทธิ์ธรรมาภินันโทจัดแล้วก็คนฟังอยู่ตั้งบ้านพ่องกานะครับคนอยู่ตั้งที่ไหนก็ตามแต่ฟังตั้งคลื่นตั้งอย่างต่างๆเนาะนะครับก็จะได้รับเขาเรียกว่าความบันเทิงจิตบันเทิงใจนะครับเป็นธรรมะบันเทิงโดยก็มีเนาะเพราะว่าแลหรือว่าการที่เพิ่นนะครับมีทำนองมหาจ้านะครับเวลาโดยเฉพาะกาบนี่นะครับฟังแล้วมันม่วนแต่ละกันแต่ละผู้เกาะแตกต่างกันไปที่ใกล้เคียงก็คือกุมารละบันนะครับกับมัดซีนี่เพื่อจะใกล้เคียงกันหนึ่งเสียงละอ่อนกุมารละบันนี่เป็นเสียงละอ่อนชาลีกันหาคือละอ่อนถ้าพระนางมัดซีที่จะถึงจากนี้ไปเนี่ยนะครับก็เป็นไม่ยิง
แต่ก่อนนี่ก็เพิ่นต้องฝึกกับขนาดเด้อขึ้นไปแต่ก็เพิ่นใจธรรมาสหลวงเวลาจะเทศธรรมนะครับเสียงออกจากธรรมาสหลวงนี่นะครับหลักกังกิ่งน้อยๆเนี่ยมันดังติ๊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 งนะเพิ่นฮอเพิ่นเทศฝึกเทศธรรมกับแต่ก่อนนี่นะครับโดนมาละแต่ก่อนนี่นะครับแต่ว่าด้วยความขี้อายนะครับมันแบบประสบความสำเร็จเนี่ยนะครับก็มอกถูไทยไปได้นะครับมาฟังคนรุ่นใหม่นี่โชคดีนะแต่ว่าโชคดีก็โชคดีนะครับที่ได้มีครูบาอาจารย์นักแต่ก่อนนี้บอกให้มีนะพี่น้องบอกให้มีนะโตเบทีมีไหนจะต้องไปตัวไปนั่งเฝ้าลักเอาความหูเนาะครูพักลักจำนะครับประเดี๋ยวนี้ต้องค้นหาใน YouTube ออกมาลุบต้องการอย่างใดได้อย่างอ่านว่าลุงกูจะบอกคือมดนะฮะเกือบจะ90%นะลุงกูเพื่อจะบอกว่าแม้แต่ที่ท่านชันนรงค์นี่ก็มีนี่ใน YouTube นะครับขั้นไกรสอนกิติเวทีพระเดชพระคุณหลวงพ่อท่านเจ้าคุณพระเทพรัตนนายกนี่ก็มีหลายคนหลายท่านนะท่านอาจารย์พระมหาสกุลมหาวีโรทั้งพุ่นก็มีท่านพระอย่างหลายคนหลายท่านที่เพิ่นดังๆนะครับที่เพิ่นเทศธรรมเนี่ยนะครับแล้วก็คุณนาชากาแฟได้ร่วมทำบุญมา100เนาะนะครับตะกี้ของแม่อย่างก็ที่แม่ทองคำส่งมานี่ก็200 บาทนะส่งที่บัญชีอาจารย์ลืมชื่อแล้วได้เปิดพอลืมชื่อไปแล้วตะกี้เห็นกี้ก็แถม101ที่ในซองข้างในนะครับเพื่อเป็นคนที่ไหนเพิ่นมาร่วมทำบุญอีกลืมไปแล้วฮะปีนี้อยู่เนี่ยนะครับบัญชีนะครับคนบัญชีได้มาร่วมทำบุญแถม100 บาทอนุโมทนาสาธุเด้อครับอันนี้เป็นนาบุญตามศรัทธาตามกำลังศรัทธาความจริงแล้วนะชากาแฟนี่ต้องเอากาแฟเนาะมาตั้งเนาะแต่ว่าพวกคงจะมีภาระนะครับภารกิจหลายที่หลายต่างช่วงนี้เป็นหน้าบุญอ่ะมันเป็นหน้าเทศกาลบุญแล้วก็ใกล้สิ้นปีใหม่สักปีเก่าต้อนรับปีใหม่ตัวงานมันถาถมเข้ามาหลายที่หลายต่างซึ่งเขาก็เข้าใจนะครับก็แบ่งกันไปเด้อครับอย่างไรก็กราบนมัสการขอบพระคุณท่านพระคุณเจ้าหลวงพ่อพระครูสมุวิสุวัตวรกิจโจนี่ได้ไปไหนอะเฝ้าสถานีนะครับดูแลการถ่ายทอดตั้งแต่กับปี2-3 ที่ที่เพื่อไทยนะครับก็ช่วงนี้ก็มีหลายที่หลายตังด้วยกันครับงานเด้อนะครับที่วัดจังกำเฮานี้ก็หลังจากที่เฮาได้เทศธรรมจบในคืนนี้วันพรุ่งนี้ก็จะมีการเขาเรียกว่าสวดมนต์ข้ามปีก็คงจะเริ่มประมาณ3 ทุ่มครึ่งเนาะ3 ทุ่มครึ่งเป็นต้นไปแล้วก็วันที่1ก็จะเจริญพระพุทธมนต์สืบโหราจาตาต้อนรับปีใหม่ปีหน้าปีงูใหญ่นะครับปีมังกรทองก็จะได้มีแต่โชคแต่ลาภแต่วาสนาเงินไหลนองทองไหลมาเต็มบ้านเต็มวัดเต็มวาถ้ามันเต็มบ้านมันถึงเต็มวัดนะครับถ้าบ้านบ่มีวัดก็บ่มีเหมือนกันแต่วัดนี่ก็มีน้ำใจมีบุญเพื่อพี่น้องได้มาทำอยู่ตลอดเวลาวัดก็ต้องมีกิจกรรมซึ่งกิจกรรมเป็นการเชื่อมเป็นการประสานอันนี้ก็คือว่าพระสงฆ์นี่เพิ่นต้องมีหน้าที่แบบนี้นะครับเป็นการเสริมบุญให้ศรัทธานะครับสาธุชนได้ประกาศเกียรติของพระศาสนาให้เกริกไกรเสริมบุญให้ศรัทธาสาธุชนเวลาเขาจะมานี่เขาก็นะครับพุ่นนะครับจะได้นอบน้อมตั้งแต่พระพุทธพระธรรมพระสงฆ์กับตลอดถึงนะครับครูบาอาจารย์ต่างๆที่ได้สั่งได้สอนมานะครับดังนั้นมาที่วัดนี่มีร่มเงาของพระพุทธเพิ่นว่าร่มเงาไม้เย็นผ่อนหายร้อนอาดร่มเงาญาติเย็นสบายหายเงียบเหงาร่มพ่อแม่เย็นสุขทุกบางเบาเกิดเย็นกล้าวเคล้าคลุกอยู่ทุกยามร่มอาจารย์กันเขลาเกิดเชากล้าร่มราชากันศัตรูรู้เกรงขามร่มพระพุทธนะครับเย็นกันร้อนผ่อนลุกลาม
ให้โลกสามเย็นชื่นกว่าอื่นใดนี่คือร่มพระพุทธกลับมาถึงนี่ก็มาร่มพระพุทธแล้วนะครับตั้งใจตั้งจิตตั้งใจตั้งกายตั้งวาจาฮือบริสุทธิ์พุทธพองนิ้วน้อยค่อยประจงกราบลงตรงบาทพระศาสดาแล้วก็กราบพระธรรมโอ้มาแล้วพระเอกประจำรายการนะครับท่านพระอาจารย์ใบดีกาไกรสอนกิตติเวทีรองเจ้าอาวาสนะครับวัดตาไคร้นะครับอำเภอแม่ริมจังหวัดเชียงใหม่นะวันนี้คนที่เกิดปีลิงปีวอกปีสันเนาะนะครับ90 บาทพระคาถาเนอพระธาตุเจ้านครพนมนะสู่ซาถาถมนครพนมปุ้นแห่งแดนอีสานเรนูนครนะซึ่งมีผิวคล้ายกับสาวเวียงพิงแห่งแดนสวุแห่งอีสานเชียงใหม่เขานี่นะครับวันนี้กันที่เก้าแล้วเนอะ90 พระคาถา990ยังมีเวลาอยู่เนอะพี่น้องนะครับเดี๋ยวจะได้อาราธนาธรรมนะครับเป็นมัตสีเสียงดีนะครับวันนี้รับรองว่ามาสร้างความผิดหวังคือกับพ่อพี่น้องอย่างแน่นอนนะครับขึ้นไปแล้วธรรมะแก้วเมตตาธรรมในท่านพระใบดีกาไกรสอนกิตติเวทีนะครับเพื่อนขอปิดพัดลมได้เลยเสียงนะมาทำให้มีเสียงเนาะนี่เขาปิดพัดลมแล้วเอาน้ำมาถวายเถอะเนอะน้ำฮ้อนน้ำชามีนะเดี๋ยวแป๊บหนึ่งนะฮะอาจารย์เนอะต้องเอาน้ำฮ้อนเนอะขยมเนอะเอาน้ำอุ่นๆมาถวายท่านอาจารย์เนอะเนาะเพิ่นมีแล้วเพิ่นมาแล้วเพิ่นเอามาคนเดียวมืออาชีพต้องมาคนเดียวจากนี้ไปตั้งจิตตั้งใจเนอะพี่น้องศรัทธาที่อยู่ที่วัดจังกำและพี่น้องศรัทธาที่อยู่ต่างบ้านต่างจองรับฟังต่างวิทยุต่างการชมกันถ่ายทอดทั้งเสียงและภาพเด้อจะได้อาราธนาธรรมมาทีกันทน90 พระคาถานะครับสำหรับคนที่เกิดปีสันปีวอกปีลิงนะครับมัทธิแม่มัทธิราบัดนี้ก็มาเธอมัดที่วอนกันทวนเก่าแปงมือพระเวสสันดรตาได้หือตานสองลูกเต้าแก่พลำจาพระนางมัทธิก็แม่ริรำให้แสนโศกาเวทนาโศกโศยระบัดได้หันแน่ลูกน้อย
ลูกงานน้อยล้นเล่นอยู่ในศาลามัทธินุจนานาทายจึงเตียวเข้าไปถามหาว่าจะลีกันแห่หายไปไหนจะเจ้านางก็ซ้ำรำร้องไห้คืนแถมแล้วเมื่อหูว่าพระเวสสันดรเจ้าได้ฮือลูกเต้าตอดนาเตตานขอนิมนต์ลูกศิษย์พระผู้บานโตแผ่นแผ่วคือตุปีใบดีกาไกสอนกิติเวทีขึ้นธรรมาแก้วแล้วเตเตสานธรรมขอจะไปแวบป้นแนน74เข่งครับจะพอขอได้ใส่แกบทอมสัก1 2 3 4 5 6 7 8 9บังกันว่าตุปีของเฮาอิดหิวในก็ก้อยย่อมาแล้วก้อยตั้งนะโมไปธรรมังอนุกัมปิมังปะจังอราธนังกะรุมาโสน
ฟังและจงฟังและท่านเจ้าสมณะสัทธาและโมลสัทธาทั้งหลายตั้งเด้งยิ่งใจถ้าลามแล้วแผ่วเท่าที่ได้ปากันมานั่งฟังธรรมมหาจารย์นี้แล้วจงก้อยโหดสาฟ้าไปถามมหาจารย์เวสสันดรนี้เป็นธรรมเสื่อมหอละจาตาโพได้ฟังไว้นอนนาเป็นธรรมเสื่อมจะตาวานถามพองนี้มีเจอว่ามันเทนะโพได้
ตาจังปนจางสกาโศกเศร้าเป็นธรรมเสืบจัตตาโพติเกิดติสารนางนาโพดใดได้ฟังแล้วเล่าจังมีอายุมันหนอยาวนั้นมีโลกเต้าบุติบุตตาเลนลากดยังฟังกรรมโยธอยบอกว่ายิ่งใจใหญ่น้อยจุดหนอคนวานนาเลนาขอนอบน้อมซึ่งกุลของพระรัตนตรัยอันมีพระพุทธพระธรรมพระสงฆ์ว่าเป็นสรณะติเปิ่งสูงสุดของข้าพเจ้าและหมู่เฮาเจ้าข้าทั้งหลายขอยกมือสาธุการในล่มปรมีธรรมตันประจารย์มหาประสิทธิ์ธรรมาภินันโทตันเจ้าอาวาสวัดจังกัมผู้เป็นต้นเป็นประธานในถ้ำกลางสงฆ์ที่นี่ด้วยความเคารพนอบนบบูชายิ่งขอความผาสุกในธรรมจงบังเกิดมีเกพระเมตสทาญาติโยมตันสาธุชนผู้ใฝ่ธรรมทุกคนทุกท่านติได้น้อมจิตน้อมใจได้ตั้งจิตมาแต่ไกลได้ตั้งใจมาแต่บ้านปากันมาห่วมสร้างกองกาลกุศลคุณงามความดี ฝากไว้ในเทศกาลส่งท้ายปีเก่าต้อนรับปีใหม่ซึ่งถือโอกาสได้สร้างบุญเปิ้นห้องว่าสร้างบุญต่อบุญสร้างดีต่อดีซึ่งในวันนี้นั้นตัณสาธุชนญาติโยมพุทธบริษัททั้งหลาย